จะต้องตั้งกรรมการวินัยร้ายแรงและให้ออกแต่ว่าไม่มีเพราะว่าตายกูไม่ทำแต่ที่ของไอ้โจ๊กนะทำทันทีเลยขนาดไม่มีพยานฐานเส้นเงินนะทำการให้ออกเลยแต่ของพบศักดิ์ชี้มูลแล้วก็ให้ชี้แจงอีก3ตอนนี้คุณต่อศักดิ์ยังอยู่ในเมืองทราบว่าอยู่ต่างประเทศรวมทั้งพี่กูไก่ด้วยทราบว่าอย่างนั้นทั้งครอบครัวอยู่ต่างประเทศทราบว่าอยู่อังกฤษมึงแนวโน้มไม่กลับก็คงจะไม่กลับเลยถูกกลับแล้วเพราะว่าวุ่นหมดแล้วตอนนี้ถูกไหมทีนี้เนี่ยก็คือเป็นสาเหตุแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมก็ต้องเรียนว่ามันก็ย้อนไปที่องค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะวันนี้มันเสียหายมากแล้วก็เสียหายรุนแรงอย่างหนักนะครับนะวันนี้ผู้กำกับต่างๆไม่ว่าจะเป็นแก๊งผู้เฒ่าหรือว่าผบ.เนี่ยจะต้องทำความโปร่งใสเรื่องแรกคือเรื่องคดีสงขลาไม่ยากก็ไปเอาสำนวนมาดูลูกน้องมันกลับคำให้การจริงไหมถ้ากลับจริงก็ต้องดำเนินคดีไล่ออกนะครับดำเนินคดีอาญาติดคุกติดตารางไปแต่ถ้าไม่กลับคำก็ต้องแถลงข่าวให้ประชาชนข้อหาสงสัยนะเหมือนกันกองบัญชาการไซเบอร์คุณรับเงินจริงไหมจากเว็บพนันนะถ้ารับจริงนะก็ต้องดำเนินคดีแต่ถ้าไม่รับจริงผบ.ต้องตั้งโต๊ะแถลงเลยไม่มีหรอกแต่วันนี้ไม่มีใครมาพูดอะไรนะครับมีแต่มาด่าผมอย่างเดียวนะว่าผมทำลายองค์กรบ้างผมทำลายจำนวน200,000 เผาบ้านคือถามว่าวันนี้พี่ปองผมเนี่ยรักองค์กรนี้วันนี้เห็นไหมตำรวจมันเสื่อมศรัทธาประชาชนเสื่อมศรัทธาจนกระทั่งสภามีมติอนุมัติเป็นเอกฉันท์ว่าให้ตำรวจเราเนี่ยโอนไปอยู่กับผู้ว่าเห็นไหมเห็นอย่างทำหน่วยงานต่างๆตม.ไปอยู่กระทรวงมหาดไทยดีอะไรไซเบอร์ไปอยู่กับกระทรวงดีตำรวจโรงพักไปขึ้นกับผู้ว่าผมก็ถามโรงว่านะเมื่อกี้ว่าท่านโรงแล้วผบ.ตร.จะไปทำหน้าที่อะไรอยู่ตรงไหนก็ได้เขาบอกก็เปลี่ยนเป็นเลขาผมถามว่าผมรักองค์กรนี้แต่ผมอยากให้องค์กรนี้อยู่ยั้งยืนยงเพื่อผมเหลือ5 ปีเกษียณรุ่นน้องๆจบจากโรงเรียนล้อมตำรวจมันจะได้มีที่ยืนแต่ถามว่าคุณทำแบบนี้มันจะเหลืออะไรไม่ให้รุ่นหลังล่ะมันก็เหลือแค่ซากปรักหักพังถูกไหมครับเวลาผมพูดเนี่ยโอ้ไปเอาตำรวจ200,000มาเกลียดผมคือตำรวจ200,000มาเกลียดผมเฉยๆเพราะผมไม่ได้เป็นตำรวจแล้วแต่ว่าผมพูดเนี่ยอยากจะให้องค์กรมันดีแต่ว่าวันนี้เห็นไหมพี่ปองพรบ.อุ้มหายอยู่ๆออกมาได้ยังไงไม่รู้เห็นไหมครับออกมาได้เพราะอะไรเพราะประชาชนไม่เชื่อมั่นการทำงานของตำรวจมันถึงออกพรบ.อุ้มหายมาโดยเป็นมติเอกฉันท์วันนี้ก็อีกไม่เกิน2 ปีเดี๋ยวก็เรียบร้อยหมดนะตำรวจไปอยู่ผู้ว่านะแล้วผบ.ตร.ไม่มีการเป็นเลขามันจะเหลืออะไรให้คนรักตำรวจผมถามว่าตำรวจที่เกษียณไปแล้วเนี่ยเขาก็เสียดายแล้ววันนี้แก๊งผู้เฒ่าเนี่ยทำไมไม่คิดแบบผมคือวันนี้แก๊งผู้เฒ่าจะเกลียดผมไม่ว่าแต่ว่าเรื่องอย่างนี้ต้องเห็นตรงกับผมบ้างนะครับนี่ผมเป็นข้อเท็จจริงพี่บองค่ะเอาล่ะเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กต้องไปอีกที่หนึ่งนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาเป็นแขกของเรานะคะค่ะเดี๋ยวเราไปส่งเดี๋ยวพี่ไปส่งศาลเพื่อการประชาสัมพันธ์โครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบอุโบสถวัดป่าแดงมหาวิหารมติคณะกรรมการบริหารวัดป่าแดงมหาวิหารครั้งที่ 4/2567 ได้เห็นชอบและอนุมัติให้ดำเนินโครงการใช้เงินบริจาคและเงินสะสมของวัดเพื่อพัฒนาปรับพื้นที่ของวัดป่าแดงมหาวิหารจึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมพัฒนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลถวายพระเจ้าสามฝั่งแกนและพระเทวีพระเจ้าติโลกราชพระเมืองแก้วและอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าแดงมหาวิหารมีพระญาณคัมภีร์พระมหาสวามีโพธินันทะครูบาเจ้าศรีวิชัยพระอธิการอิ่นแก้วอรินทโรครูบาอ่องขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธามีเจตนาร่วมในข่าวครั้งนี้โอนเงินผ่านธนาคารกรุงไทยสาขาสุเทพชื่อบัญชีวัดป่าแดงมหาวิหารเลขที่บัญชี5210647501สอบถามรายละเอียด
พื่อร่วมทำบุญได้ที่ 0818815690 ก็เป็นโครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบอุโบสถวัดประแดงมหาวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่โครงการนี้เริ่มดำเนินการท่านที่จะร่วมบุญร่วมกุศลร่วมอนุโมทนาได้บุญได้กุศลได้ความดีโดยทั่วหน้ากันเนื่องด้วยศาสตราจารย์พิเศษท่านประเสริฐอยู่เจริญดีได้จัดสร้างสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไว้ที่พุทธมณฑลอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ขนาดเท่าวงเวียนใหญ่กรุงเทพมหานครผู้ใดสนใจร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขามีโชคพลาซ่าบัญชีเลขที่66197074775ขอให้ผลบุญตามส่งให้บรรลุมรรคผลนิพพานในเวลาอันควรและหากยังไม่ถึงนิพพานเพียงใดขอคำว่าไม่มีอย่าได้บังเกิดขึ้นสาธุสาธุสาธุเนื่องด้วยศาสตราจารย์พิเศษท่านประเสริฐอยู่เจริญดีได้จัดสร้างสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีไว้ที่วัดรอมพระเจ้าตองอำเภอป่าตางจังหวัดลำพูนขนาดหน้าตักกว้าง16นิ้วประดับด้วยเพชรพลอยผู้ใดสนใจร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขามีโชคพลาซ่าบัญชีเลขที่661-9-70747-5ขอให้ผลบุญตามส่งให้บรรลุมรรคผลนิพพานในเวลาอันควรและหากยังไม่ถึงนิพพานเพียงใดขอคำว่าไม่มีอย่าได้บังเกิดสาธุสาธุสาธุขอเชิญพี่น้องชาวพุทธร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างห้องสุขาห้องอาบน้ำเพื่ออำนวยความสะดวกแก่คณะศรัทธาสาธุชนที่จะเข้าปฏิบัติธรรมกรรมฐานณวัดบ้านเราพระเจ้าตาเขียวพื้นที่126ตารางเมตรจำนวน23ห้องประกอบด้วยห้องน้ำหญิง8ห้องห้องอาบน้ำ4ห้องห้องสำหรับผู้พิการ1ห้องห้องน้ำชายแบ่งเป็นห้องสุขา5ห้องโถปัสสาวะ3โถห้องอาบน้ำ4ห้องและห้องสำหรับผู้พิการอีก1ห้องท่านผู้ใจบุญใจกุศลร่วมสร้างห้องน้ำห้องขาตารางเมตรละ 10,000 บาทหรือตามกำลังเจตนาศรัทธาติดต่อร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาป่าซางเลขที่บัญชี79800274865ชื่อบัญชีวัดบ้านเราหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูภาวนาโสภิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดบ้านเราพระเจ้าตาเขียวตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนโทรศัพท์0969525159ได้ทุกวันขออนุโมทนากับเจ้าภาพทางใกล้ทางไกลและที่ร่วมทำบุญทั้งภาพปกติและออนไลน์ได้บุญได้กุศลได้ร่วมอนุโมทนาโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพธรรมสาระวันนี้ผมกาเศษเพชรสำริดวิทยากรนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับข้อคิดหลักธรรมต่างๆมาฝากให้ท่านได้คิดได้พิจารณากันก็เรื่องราวของธรรมแล้วก็โลกเป็นของคู่กันเรียกว่าโลกธรรมมีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศมีสรรเสริญก็มีนินทามีสุขก็มีทุกข์เป็นของคู่กันอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างดังนั้นวันนี้หลายท่านกำลังประสบปัญหาภาวะเศรษฐกิจค่าครองชีพเดือดร้อนกันเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องรายรับรายจ่ายรายได้รายรับอะไรต่างๆที่มีผลพวงจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ระบาดมาเป็นปีที่2แล้วก็ถือว่าจะระบาดเมื่อระบาดไวรัสโคโรนา2019ระบาดก็ทำให้เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจในการเจ็บป่วยเยียวยารักษาหายบ้างไม่หายบ้างตายบ้างดีกว่ากันตาก็มีหน้าที่ดูหูก็มีหน้าที่ฟังจมูกก็มีหน้าที่ดมกลิ่นปากก็ทุกคนต่างรู้กันอยู่แล้วว่าการออกกำลังกายมีประโยชน์ต่อร่างกายและสุขภาพของเราแต่การออกกำลังกายสม่ำเสมอนั้นสิ่งที่จำเป็นที่สุดค
คือวินัยและเจ้าสิ่งนี้อาจเป็นเรื่องยากของใครหลายคนรู้หรือไม่ว่าเพียงเดินเพิ่มวันละ 1,009 ที่สามารถทำได้ง่ายๆและมีประโยชน์อย่างมากผลการวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ในวารสารจากการติดตามชีวิตกลุ่มตัวอย่างจำนวน 226,889 รายต่อเนื่องเป็นเวลากว่า 7 ปีโดยวัดผลจากการเดิน 3,867 ก้าว 5,537 ก้าว 7,370 ก้าวและ 11,529 ก้าวไปตามลำดับนั้นก็พบว่ากลุ่มที่เดินเพิ่มขึ้นวันละ500 ก้าวจะเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดลดลงกว่า 7% และอีกกลุ่มที่เดินมากขึ้นเรื่อยๆวันละ 1,000 ก้าวโอกาสเสียชีวิตด้วยสาเหตุโดยรวมลดลงกว่า 15% และส่งผลดีต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดสุขภาพจิตและการควบคุมน้ำหนักคุณสามารถเริ่มต้นด้วยการเพิ่มจำนวนก้าวทีละน้อยก็เป็นส่วนที่การเดินวันละ19,000ดีจริงหรือเป็นหัวข้อที่ให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบโดยทุกฝีก้าวนับเป็นก้าวย่างสู่การสร้างหัวใจแข็งแรงและทำให้อายุยืนยาวขึ้นยิ่งเดินมากยิ่งอายุยืนยิ่งเดินมากขึ้นหัวใจของเราก็ยิ่งแข็งแรงมากขึ้นการออกกำลังกายให้หัวใจแข็งแรงนั้นไม่จำเป็นต้องออกกำลังด้วยการเล่นกีฬาอย่างหนักแต่เป็นการออกกำลังเพื่อให้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ทำงานอย่างต่อเนื่องพร้อมกันซึ่งจะช่วยให้ออกซิเจนเผาผลาญอาหารหรือไขมันที่สะสมในร่างกายทำให้เลือดไหลเวียนสูบฉีดได้ดีช่วยเสริมระบบหลอดเลือดลดความดันโลหิตและเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลดีในร่างกายนอกจากนั้นการเดินยังดีต่อใจของเราด้วยในทุกย่างก้าวจะทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้นช่วยลดความเครียดเสริมสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มระดับการใช้พลังงานในร่างกายช่วยในการควบคุมน้ำหนักตัวและเพิ่มความคงทนของร่างกายในทุกวันด้วยข้อมูลจากสาขาวิชาอายุรศาสตร์ปัจฉิมวัยภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลระบุว่าจริงๆแล้วที่มาของคำกล่าวนี้มาจากคำโฆษณาของบริษัทญี่ปุ่นที่ผลิตเครื่องนับก้าวตั้งแต่ปีค.ศ. 1965และยังติดหูผู้คนทั่วไปอยู่จนถึงปัจจุบันจะว่าไปเป้าหมายการเดินวันละ19,000เพื่อสุขภาพที่ดีก็มีเหตุผลรองรับอยู่เหมือนกันเพราะคนวัยทำงานมักจะเดินได้วันละราวๆ 5,000 ถึง 7,000 ก้าวถ้าเพิ่มการเดินออกกำลังกายอีกวันละ30นาทีน่าจะได้อีก 3,000 ถึง 4,000 ก้าวรวมแล้วก็น่าจะใกล้เคียง 10,000 ก้าวต่อวันอย่างไรก็ตามมีงานวิจัยเมื่อเร็วๆนี้พิสูจน์ว่าการเดินที่ต่ำกว่าเป้าหมายวันละ19,000เดินให้ได้วันละ 7,000 ถึง 19,000 ก็ยังส่งผลดีต่ออัตราการเสียชีวิตของผู้ร่วมวิจัยไม่น้อยกว่าการเดินวันละ 19,000 เช่นกันดังนั้นการเดินให้ได้อย่างน้อยวันละ 7,000 ถึง 8,000 ก้าวน่าจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างแน่นอนข้อมูลยิ่งเดินยิ่งอายุยืนดีต่อสุขภาพยิ่งไปกว่านั้นยังมีงานวิจัยอีกหลายชิ้นที่พิสูจน์ว่าการเพิ่มจำนวนก้าวเดินให้มากขึ้นส่งผลดีต่อสุขภาพมากกว่าการเดินให้ถึงเป้าหมายเป็นจำนวนก้าวต่อวันด้วยซ้ำไปตัวอย่างงานวิจัยทำให้คนไข้โรคเบาหวานที่ให้คนไข้เดินเพิ่มขึ้นจากการเดินเฉลี่ยวันละ 5,000 ก้าวเป็น 6,200 ก้าวทำให้คนไข้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้นอีกงานวิจัยหนึ่งทำให้คนไข้หญิงสูงอายุที่มีไขมันในเลือดสูงที่ให้คนไข้เดินเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจาก 6,800 เป็น 8,500 ก้าวต่อวันพบว่าช่วยให้ระดับไขมันในเลือดลดลงนอกจากนั้นยังมีงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งเปรียบเทียบคน2 กลุ่มแรก
เดินน้อยกว่าวันละ 4,900 กับกลุ่มที่2เดินมากกว่าวันละ 8,900 พบว่ากลุ่มที่เดินมากมีอัตราการเสียชีวิตน้อยกว่ากลุ่มที่เดินน้อยข้อสรุปว่าถ้าท่านสามารถเดินได้ถึงหรือเกินกว่าวันละ 19,000 อยู่แล้วก็ขอให้เดินต่อไปแต่ถ้าท่านเดินได้น้อยกว่านั้นก็ไม่ต้องท้อขอให้ลองตั้งเป้าหมายและเดินให้ได้สักวันละ 8,900 เชื่อว่าสุขภาพของท่านจะดีขึ้นแน่ๆจำนวนก้าวที่เหมาะสมในการเดินต่อวันแตกต่างกันไปตามกลุ่มอายุโดยทั่วไปผู้ใหญ่ควรตั้งเป้าหมาย 8,000 ถึง 19,000 ต่อวันเพื่อให้ได้ประโยชน์ต่อสุขภาพทุกก้าวที่เพิ่มขึ้นก็ล้วนมีประโยชน์ต่อสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มจำนวนก้าวจาก 5,000 เป็น 6,000 ก็สามารถส่งผลดีต่อสุขภาพได้ก็มีคำแนะนำช่วงอายุผู้ใหญ่ 18 ถึง 59 ปีควรตั้งเป้าหมาย 8,000 ถึง 19,000 ต่อวันเพื่อลดความเสี่ยงโรคเรื้อรังผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป 6,900 ถึง 8,900 ต่อวันช่วยรักษาความคล่องตัวและลดความเสี่ยงสุขภาพเด็กและวัยรุ่นควรเดินมากกว่า 12,900 ต่อวันเพื่อรองรับการเจริญเติบโตเหตุผลดีๆที่ควรเดินออกกำลังกายนายแพทย์ธนาวุฒิเลิศเอกธรรมศูนย์กล้ามเนื้อกระดูกและข้อโรงพยาบาลพญาไท3ระบุว่าการเดินเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการออกกำลังกายที่ง่ายสะดวกและลงทุนน้อยเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยซึ่งการเดินที่ถูกต้องและสม่ำเสมอใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีแต่กลับสร้างเสริมสุขภาพที่แข็งแรงของเราได้ในระยะยาวช่วยให้ระบบต่างๆภายในร่างกายทำงานได้ดีมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นจนเราต้องประหลาดใจทีเดียวช่วยลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อเอ็นข้อต่อการเดินที่ถูกสุขลักษณะอย่างสม่ำเสมอสามารถเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนได้เพราะช่วยลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนชะลอการสูญเสียมวลกระดูกเพราะการเดินเป็นการออกกำลังกายแบบต้านแรงโน้มถ่วงโลกทำให้กระดูกถูกกระตุ้นให้ผลิตเซลล์ออกมามากขึ้นลองสังเกตคนที่นอนหรือนั่งทั้งวันจะพบว่ามวลกระดูกจะลดลงกล้ามเนื้อรีบเหลวไม่กระชับการออกกำลังเพียงวันละ30 นาทีจะช่วยให้กระดูกแข็งแรงขึ้นและลดความเสี่ยงรวมทั้งผลกระทบอันเกิดจากโรคกระดูกพรุนได้ด้วยแถมยังสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเอ็นที่ต้นขาเข่าน่องข้อเท้าช่วยกระชับหน้าท้องและสะโพกในคนที่เป็นโรคกระดูกพรุนรุนแรงหรือเคยกระดูกแตกควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่อาจเสี่ยงอันตรายควรปรึกษาแพทย์เพื่อรักษาที่ต้นเหตุเสียก่อนและเลือกกิจกรรมการออกกำลังกายที่เหมาะสมที่สุดส่วนท่านที่มีอาการปวดข้อเข่าข้อเท้าการเดินออกกำลังกายในน้ำก็เป็นอีกทางเลือกที่เหมาะเพราะช่วยลดแรงกดที่ข้อต่างๆและแรงต้านในน้ำจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อและเอ็นรอบข้อแข็งแรงขึ้นช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดสารพัดโรคร้ายผลวิจัยด้านสุขภาพสตรีมหาวิทยาลัยฮาวาดพบการเดินต่อเนื่อง 3-5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านมและมะเร็งมดลูกได้กว่า 54%ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ 20% อีกทั้งการเดินยังสามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ได้มากถึง 60% ผลการศึกษาพบว่าการเดินวันละ 10-15 นาทีทำให้อาการโรคเบาหวานดีขึ้นและยังเป็นการช่วยให้อินซูลินทำงานดีขึ้นร่างกายสามารถนำน้ำตาลไปใช้งานได้ดีขึ้นหมายถึงสามารถควบคุมเบาหวานได้ดีขึ้นนั่นเองนอกจากนี้การเดินเร็วติดต่อกันนาน21 นาทีต่อวัน 4-5 วันต่อสัปดาห์หรือ 2.5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์จะสามารถลดความเสี่ยงต่อภาวะโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจได้ถึง 31%
จึงมีคำกล่าวที่ว่าการเดิน1 นาทีจะทำให้ชีวิตยาวขึ้นอีก12 นาทีเลยทีเดียวชะลอความจำเสื่อมมีการทดลองว่าคนที่เดินไปคิดไปสามารถคิดงานดีๆได้มากกว่าการนั่งอยู่เฉยๆถึง 60%ในการศึกษายังพบว่าการเดินออกกำลังกายนาน40 นาที3 วันต่อสัปดาห์สามารถเพิ่มขนาดสมองที่เชื่อมโยงกับการวางแผนและความจำได้ทั้งยังช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดีและไปเลี้ยงสมองมากขึ้นการเดินไปในส่วนของผู้สูงวัยจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการหดตัวของสมองและสามารถรักษาความทรงจำได้นานหลายปีชะลอความเสื่อมของสมองในผู้สูงวัยได้การเดินทำให้หลั่งสารแห่งความสุขการออกกำลังกายด้วยการเดินเร็วต่อเนื่องจะกระตุ้นให้สมองเกิดการหลั่งสารเอนโดฟินสารแห่งความสุขสารเคมีธรรมชาติที่มีฤทธิ์บรรเทาอาการปวดและทำให้จิตใจสบายสดชื่นอารมณ์ดีคลายความเครียดลดความวิตกกังวลลดความซึมเศร้าทำให้นอนหลับง่ายหลับดีขึ้นเพิ่มภูมิคุ้มกันมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งศึกษาพบว่าการเดินต่อเนื่อง 30-45 นาทีต่อวันสามารถเพิ่มจำนวนเซลล์ระบบภูมิคุ้มกันร่างกายได้การเดินทำให้กระเพาะลำไส้มีการเคลื่อนไหวส่งผลให้การย่อยอาหารและขับถ่ายดีขึ้นการเดินลดน้ำหนักยังทำให้มีรูปร่างที่สมส่วนหุ่นดีอีกด้วยในผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากอาจใช้การเดินช่วยลดน้ำหนักตัวได้โดยเดินวันละประมาณ1 ชั่วโมงจะทำให้การเผาผลาญพลังงานในร่างกายเพิ่มขึ้นการเดินด้วยความเร็ว3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อเนื่อง30 นาทีจะเผาผลาญพลังงานได้ประมาณ75 แคลอรี่หากเพิ่มความเร็วเป็น 4-5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะสามารถเผาผลาญพลังงานได้99 แคลอรี่และหากเดินเร็วขึ้นเป็น6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะสามารถเผาผลาญพลังงานได้ถึง150 แคลอรี่สังเกตคนญี่ปุ่นจะสุขภาพแข็งแรงไม่อ้วนเพราะถูกฝึกให้ขยันเดินตั้งแต่เด็ก109ที่เราเดินเท่ากับ1 นาทีของการยกน้ำหนัก159ที่เราเดินเท่ากับ1 นาทีของการว่ายน้ำและการปั่นจักรยานการออกกำลังกายด้วยการเดินที่ถูกสุขลักษณะเดินปล่อยไหล่สบายๆไหล่ไม่ห่องุ้มไม่ก้มจนเกินไปสายตามองตรงไปข้างหน้าประมาณ 5-6 เมตรเดินลงน้ำหนักด้วยส้นเท้าแล้วค่อยวางเท้าลงจนเต็มฝ่าเท้ากดปลายเท้าและยกส้นเท้าขึ้นเพื่อส่งน้ำหนักไปที่เท้าส่วนหน้านิ้วเท้าจะช่วยผลักให้ก้าวเดินต่อไปได้อย่างสมดุลก้าวเท้าให้สั้นกว่าช่วงแขนตั้งฉากประมาณ1 ฝ่ามือไม่ก้าวยาวหรือสั้นเกินไปการเดินที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกายต้องเป็นการเดินที่ต่อเนื่องกันนานประมาณ30 นาทีขึ้นไปการเดินหยุดอาจไม่สามารถฝึกระบบหลอดเลือดหัวใจได้ความถี่ของการออกกำลังในด้านการออกกำลังกายควรเดินอย่างน้อย 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์และกระทำอย่างสม่ำเสมอเคล็ดลับการเดินให้มีประสิทธิภาพไม่บาดเจ็บประเมินร่างกายก่อนออกเดินผู้ที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนควรตรวจร่างกายว่ามีโรคประจำตัวหรือไม่มีทานยาหรือประวัติการดูแลพิเศษให้พกติดตัวไว้การเดินควรเริ่มจากน้อยๆก่อนเช่นเดิน5 นาทีแล้วสังเกตว่าร่างกายรับไหวหรือไม่แล้วค่อยๆเพิ่มเวลาให้มากขึ้นค่อยเป็นค่อยไปอย่าหักโหมเพราะอาจทำให้เกิดผลเสียได้เลือกใส่เสื้อผ้ารองเท้าสำหรับการออกกำลังกายควรเลือกสวมเสื้อกางเกงที่ยืดหยุ่นระบายเหงื่อได้ดีรองเท้าควรเป็นรองเท้าสำหรับออกกำลังกายป้องกันการลื่นหรือหกล้มไม่บีบนิ้วเท้าน้ำหนักเบากระชับข้อเท้าได้ดีพื้นมีวัสดุลดแรงกระแทกเพื่อช่วยกระจายน้ำหนักมีแรงส่ง
ในการยกเท้าทำให้เมื่อยช้าลงช่วยป้องกันการบาดเจ็บที่เอ็นฝ่าเท้าข้อเท้าเข่าหรือขาทำให้เดินสบายเดินได้ต่อเนื่องและนานขึ้นอย่าลืมวอร์มอัพคอนดาวก่อนหลังการเดินเพื่อออกกำลังกายควรอบอุ่นร่างกายด้วยการวอร์มอัพเบาๆยืดเส้นยืดสายกล้ามเนื้อข้อต่อก่อนการเดินเพื่อให้ร่างกายรับรู้ถึงการเตรียมพร้อมในการทำงานระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบไหลเวียนเลือดระบบหายใจกล้ามเนื้อข้อต่อนอกจากนี้ก่อนหยุดเดินต้องค่อยๆผ่อนแรงเป็นคอนดาวคือและยืดกล้ามเนื้อเบาๆจะช่วยลดอาการบาดเจ็บจากกล้ามเนื้ออักเสบหรือเป็นตะคริวทั้งยังเป็นการช่วยปรับระดับการทำงานของหัวใจปอดเข้าสู่ระยะผ่อนคลายหลังออกกำลังกายซึ่งมีความสำคัญมากโดยเฉพาะในผู้สูงวัยเพื่อไม่ให้เกิดภาวะระบบกล้ามเนื้อข้อต่อรวมถึงระบบหัวใจและหลอดเลือดหยุดกระทันหันแกว่งแขนเพิ่มแรงส่งและทำให้ระบบน้ำเหลืองทำงานได้ดีแรงเหวี่ยงเบาๆจากการแกว่งแขนจะทำให้มีแรงช่วยส่งให้ร่างกายไปข้างหน้าช่วยให้การเดินทรงตัวมีประสิทธิภาพและเดินได้คล่องแคล่วมากขึ้นที่สำคัญตำราแพทย์แผนจีนที่ใช้กันมานับพันปีเชื่อว่าในบริเวณรักแร้ขาหนีบเป็นจุดรวมของเส้นเลือดเส้นประสาทและต่อมน้ำเหลืองจากสมองไปยังอวัยวะส่วนต่างๆซึ่งระบบน้ำเหลืองไม่มีปั๊มเหมือนระบบเลือดที่มีหัวใจดังนั้นการเดินแกว่งแขนจึงช่วยกระตุ้นให้น้ำเหลืองตามข้อพับต่างๆเกิดการไหลเวียนดีช่วยระบายและขับของเสียที่ค้างตามจุดต่างๆการแกว่งแขนจากข้างหน้าไปข้างหลังตามจังหวะก้าวเท้าไม่ควรแกว่งแรงจนเกิดการกระชากหัวไหล่อาจเกิดการอักเสบของเอ็นข้อไหล่เรื้อรังได้การเดินขึ้นบันไดหรือทางลาดชันการเลือกเดินออกกำลังในพื้นที่เอียงลาดชันหรือขั้นบันไดจะเป็นการเดินที่กระตุ้นให้สมองหัวใจปอดและกล้ามเนื้อทำงานมากขึ้นเผาผลาญพลังงานได้มากกว่าการเดินเร็ว 2-3 เท่าทีเดียวบางคนอาจบอกว่าทำงานบ้านเป็นการออกกำลังกายที่เพียงพอแล้วแต่หากการทำงานบ้านไม่สามารถทำให้หัวใจและหลอดเลือดให้ทำงานเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่องได้จะไม่ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่สามารถเพิ่มความแข็งแรงของร่างกายได้อย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามการทำงานบ้านก็ยังเป็นกิจกรรมการออกแรงที่ดีอย่างหนึ่งดีกว่าไม่ออกแรงอะไรเลยสำหรับท่านที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายจริงๆก็ควรหาโอกาสเดินให้ได้มากที่สุดในระหว่างวันเช่นการเดินแทนการนั่งรถการเดินขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์อย่างน้อยให้ร่างกายได้ต้านแรงโน้มถ่วงของโรคไม่เสี่ยงกับภาวะกระดูกพรุนในอนาคตแต่ถ้าใครเดินได้น้อยจริงๆลองเริ่มตั้งเป้าหมายที่จะพยายามเดินเพิ่มสักวันละ 1,000 ถึง 2,000 ก้าวแล้วปฏิบัติให้จริงจังถ้าทำได้แล้วก็ค่อยๆขยับเป้าหมายขึ้นไปช้าๆค่อยเป็นค่อยไปเชื่อว่าการเดินให้มากขึ้นส่งผลดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอนก็ขอบคุณข้อมูลที่อ้างอิงจากโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลโรงพยาบาลพญาไท3ข้อมูลข่าวสารจากกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ในหัวข้อข่าวเพื่อสุขภาพเดินเพิ่มวันละ 1,009 อายุยืน 15% ดีต่อหัวใจดีต่อสุขภาพชยาสนาคตาโพธาเชตวามารังสวาหานังจตุสาจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพตังอันทเวสตินายกาสัพเพปเตติตามัยหังมาตะเกเตโมเนส
เตนทิโตไมหังโกโทธัมโมทวิโลจเนสังโฆปเตนทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหะทะเยเมอนุโรธโทสาเรโพโตจะทางกิเนโกนันโยเปติภาคาสเมงโมคานลาโนจวามะเกนากิเนสวะเนไมหังอาสงอานันทราอุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามาโสตะเกเกสานเตเตนทิภาคาสเมงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตทาสิกุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาเลนันทสิวะเลเทราปัญจอิเมชาตานราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิระเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังอาชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตันจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานานาวรสังยุตตาสัตตาปาการรังกตาวาตาเปตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปัตถวาอาเสสาวินายังยันตุอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสเกเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาชังหิวิหารันตังมหิตะเลสัทธาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปานภโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจารามิชินปัญชเรติ พระมาลัยพบพระศรีอานขณะนั้นปรากฏร่างเทพบุตรอีกองค์หนึ่งทรงเครื่องสัพพอาภรณ์อันวิจิตรมีนางฟ้าแวดล้อมจำนวนมากเหลือขนานับเหาะมาทางอากาศทรงรัศมีสว่างไสวเจิดจ้าไม่ต่างอะไรกับพระจันทร์หมื่นดวงตรงมายังพระจุฬามณีเจดีย์สถานแห่งนั้นฝ่ายพระเถระครั้นเหลือบเห็นก็นึกได้ทันทีว่าองค์นี้คงจะเป็นพระศรีอานแน่แต่เพื่อความแน่ใจจึงหันมาถามพระอินทร์เทพบุตรองค์นี้ใช่ไหมคือพระศรีอานมหาบพิตรพระอินทร์พยักหน้าพลางตอบว่าถูกแล้วพระคุณเจ้าแหมนางฟ้าบริวารของพระองค์มากเหลือเกินพระมาลัยกล่าวชม
พวกนางฟ้าที่เหาะมาข้างหน้าพระศรีอานนั้น นุ่งผ้าอาภรณ์ขาวสะอาดและหนำซ้ำรัศมีที่พวยพุ่งออกมายังเป็นสีขาวเสียด้วย มหาบพิตรทราบไหมว่าเมื่อก่อนนางพวกนี้ทำบุญอะไรไว้นางพวกนี้เมื่อชาติก่อนถึงวันอุโบสถนุ่งผ้าขาวห่มผ้าขาวสมาทานศีล8และทำบุญด้วยข้าวของสะอาดอีกทั้งจิตใจยังใสสะอาดด้วยขอรับแล้วพวกนางฟ้าที่เหาะมาทางขวามีรัศมีและเครื่องประดับสีเหลืองก็คงจะทำบุญด้วยของสีเหลืองละสิมหาบพิตรถูกแล้วพระคุณเจ้าพวกนี้ส่วนมากมักจะถวายผ้าสบงจีวรหรือข้าวของสีเหลืองอื่นๆส่วนพวกที่มีรัศมีและเครื่องประดับสีแดงสีม่วงสีอื่นๆอีกก็ดุจเดียวกันล้วนแต่เป็นผู้รักษาศีลและถวายของที่มีสีนั้นๆทั้งนั้นครั้นตายก็มาบังเกิดเป็นบริวารของพระศรีอานณสวรรค์ชั้นดุสิตขอรับขณะที่พระมาลัยจะไต่ถามพระอินทร์ต่อไปนั่นเองพระศรีอานพร้อมด้วยนางฟ้าบริวารก็เสด็จมาถึงที่ลานพระเจดีย์และเมื่อจัดแจงกระทำการสักการะบูชากราบไหว้ถวายเครื่องของหอมเสร็จแล้วพอดีเหลือบมาเห็นพระมาลัยเถระจึงเข้ามานมัสการแล้วตรัสถามว่าข้าแด่พระคุณเจ้าพระคุณเจ้ามาจากที่ไหนขอรับอาตมามาจากชมพูทวีปพระมาลัยตอบเมื่อทราบว่าพระเถระมาจากชมพูทวีปดังนั้นพระศรีอานก็ดีพระทัยรับสั่งถามข่าวคราวของมวลมนุษย์ต่อไปว่าข้าแต่พระคุณเจ้าชมพูทวีปขณะนี้พวกมนุษย์พากันทำมาหากินอย่างไรบ้างขอรับบางพวกก็ค้าขายตามความรู้ความสามารถของตนบางพวกก็ออกเงินให้กู้กินดอกเบี้ยบางพวกก็เข็นใจไร้ทรัพย์บางพวกก็สุขสบายบางพวกก็เดือดร้อนทุกข์ยากปากแห้งขนาดหนักมหาบพิตรแล้วส่วนมากพวกเขาทำบุญกันบ้างหรือเปล่าพระคุณเจ้าหรือว่าทำแต่บาปหยาบช้าพวกที่ทำบุญนั้นรู้สึกจะน้อยมากมหาบพิตรส่วนคนทำบาปหยาบช้านั้นนับไม่ถ้วนเลยคนที่เขาทำบุญเขาทำกันอย่างไรพระคุณเจ้าบางพวกก็ให้ทานรักษาศีลบางพวกก็จัดให้มีพระธรรมเทศนาพร้อมทั้งเป่าร้องประกาศให้เพื่อนๆบ้านใกล้เรือนเคียงมาร่วมด้วยบางพวกสร้างวัดวาอารามพระพุทธรูปพระสถูปเจดีย์ถวายจีวรบิณฑบาตเสนาสนะยารักษาโรคแก่พระภิกษุสงฆ์บางพวกก็เลี้ยงพ่อแม่บางพวกก็สร้างพระไตรปิฎกทั้งนี้สุดแล้วแต่กำลังทรัพย์กำลังปัญญาของพวกเขามหาบพิตรแล้วพวกเขาปรารถนาสิ่งใดบ้างพระคุณเจ้ามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติหรือว่านิพพานสมบัติเห็นจะไม่ตรงความจริงนักมหาบพิตรเพราะส่วนมากเมื่อทำบุญแล้วล้วนแต่ตั้งความปรารถนาว่าขอให้เกิดทันศาสนาของพระองค์ทั้งนั้นพระศรีอานทรงสดับเช่นนั้นก็ทรงพระสวนพลางรับสั่งต่อไปถ้าพวกเขาอยากเกิดทันศาสนาของข้าพเจ้าก็จงอุตส่าห์ฟังธรรมมหาเวสสันดรชาดกให้จบในวันเดียวแล้วบูชาด้วยธูปเทียนดอกไม้อย่างละพันฉัตรดอกบัวหลวงบัวเขียวบัวขาวดอกสามหาวอย่างละพันถ้าทำได้ดังนี้ก็จะพบศาสนาของข้าพเจ้าและเมื่อข้าพเจ้าตรัสรู้ผู้นั้นก็จะได้บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาส่วนคนที่ทำบาปหนักเช่นฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำร้ายพระพุทธเจ้า
พระภิกษุสงฆ์ทำลายหมู่คณะให้แตกแยกกันทำลายเจดีย์สถานและคนที่ตระหนี่ทีเหนียวไม่รู้จักทำบุญให้ทานไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษเป็นคนโง่มีความประมาทอยู่เสมอคนพวกนี้จะไม่มีโอกาสได้พบศาสนาของข้าพเจ้าแล้วพระองค์จะลงไปตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเมื่อไหร่เล่ามหาบพิตรอีกไม่นานหรอกพระคุณเจ้าเมื่อครบถ้วน 5,000 ปีสิ้นศาสนาของพระพุทธโคดมแล้วตอนนั้นพวกสัตว์ทั้งหลายจะมืดมัวไม่รู้จักทำบุญกุศลสุจริตมีแต่จะกระทำกรรมอันบาปหนาหยาบช้าไม่รู้จักละอายต่อบาปแม่กับลูกจะอยู่กินด้วยกันเป็นสามีภรรยาพี่สาวกับน้องชายพี่ชายกับน้องสาวทั้งพี่ป้าน้าอาลุงหลานก็จะสมสู่อยู่กินกันเป็นสามีภรรยากันทั้งความโลภความโกรธความหลงก็จะหนาขึ้นมากอายุของสัตว์ก็จะน้อยลงตราบจนเหลือ10 ปีเด็กเกิดได้5 ปีก็จะแต่งงานกันแล้วและตอนนั้นมนุษย์ทั้งหลายเห็นกันเข้าก็จะเข้าใจว่าเป็นเนื้อเป็นปลาจับอะไรได้เป็นต้นว่าท่อนไม้ผุก็จะกลับกลายเป็นอาวุธหอกดาบไปแล้วจะไล่ทิ่มแทงกันล้มตายลงเป็นอันมากผลที่จะประมาณได้ฝ่ายพวกคนที่มีสติปัญญานั้นรู้ว่าถึงวันนั้นคืนนั้นจะเกิดมิคสัญญีฆ่าฟันกันและวุ่นวายหนักหนาคนที่ดีมีวิชาก็จะไปซ่อนเร้นอยู่ตามซอกห้วยซอกเขาครั้นมนุษย์พวกบ้าดีเดือดทั้งหลายฆ่าฟันกันตายหมดแล้วคนพวกนั้นก็จะพากันออกจากที่ซ่อนครั้นมาพบปะกันเข้าก็จะพากันสวมกอดซึ่งกันและกันต่างหันหน้าเข้าปรึกษากันว่าความฉิบหายที่เกิดแก่พวกเราในครั้งนี้ก็เพราะผู้คนประมาทก่อแต่บาปกรรมหยาบช้าแต่นี้ไปเบื้องหน้าเราจงอุตส่าห์กระทำความดีเว้นเสียจากฆ่าสัตว์ประหัตประหารกันและกันลักขโมยของกันผิดผัวผิดเมียกันพูดเท็จและดื่มสุราเมรัยงดเว้นเสียจากการพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อเว้นจากความโลภความโกรธความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรมเมื่อคนมีสติปัญญาปรึกษากันดังนั้นแล้วก็ตั้งหน้าบำเพ็ญกุศลมีให้ทานรักษาศีลเป็นต้นคนพวกนั้นครั้นมีลูกก็มีอายุได้3 ปีต่อมามีหลานก็จะมีอายุมากขึ้นไป5 ปีและเจริญขึ้นโดยลำดับตราบเท่าอายุของมนุษย์เจริญขึ้นได้อสงไขยหนึ่งแล้วความแก่และความตายก็มิได้บังเกิดมีคราวนั้นคนทั้งหลายก็กลับประมาทอีกเมื่อเกิดความประมาทขึ้นอายุของพวกเขาก็เสื่อมถอยลงมาเหลือเพียง 80,000 ปีตอนนั้นฝนจะตกทุกๆ15 วันและส่วนมากมักจะตกตอนใกล้รุ่งทำให้มวลมนุษย์มีความชุ่มชื่นเจริญใจและพื้นดินอุดมสมบูรณ์แม่น้ำลำคลองมีกระแสน้ำไหลขึ้นข้างหนึ่งไหลลงข้างหนึ่งเต็มเปี่ยมเพียบฝั่งไม่พร่องไม่ล้นอยู่อย่างนั้นเสมอดอกไม้ต่างชนิดผลิดอกบานสะพรั่งตลอดกาลบ้านเรือนจะปลูกอยู่ใกล้ๆกันพอไก่บินถึงปราศจากโจรผู้ร้ายบริบูรณ์ด้วยน้ำและข้าวปลาอาหารผัวเมียจะไม่รู้จักทะเลาะวิวาทกันผู้ชายไม่ต้องทำไร่นาค้าขายผู้หญิงก็ไม่ต้องทอหูกปั่นฝ้ายผ้าที่จะนุ่งห่มก็ล้วนแต่เป็นของทิพย์
อำมาตย์ข้าราชการจะตั้งอยู่ในสุจริตธรรมไม่เบียดเบียนอาณาประชาราษฎรให้เดือดร้อนพระมหากษัตริย์ก็จะไม่มีความกริ้วโกรธถือโทษลงพระราชอาญามีพระทัยรักใคร่กรุณาแก่ประชาชนพวกสัตว์ที่เป็นศัตรูกันทั้งหลายเช่นกากับนกเขาแมวกับหนูงูกับพังพรหมีกับไม้สาค้อก็จะแผ่เผื่อเมตตาจิตต่อกันเลิกเป็นคู่เวรคู่กรรมกันต่อไปเครื่องใช้สอยมีสมบูรณ์ทุกอย่างแผ่นดินก็จะราบเรียบเป็นหน้ากลองไม่มีหลักตอเสี้ยนหนามคนทั้งหลายมีรูปร่างสวยงามเหมือนกันหมดไม่มีคนใบ้คนบ้าหูหนวกตาบอดง่อยเปลี้ยเสียขาเลยทุกคนปราศจากโรคภัยเบียดเบียนเห็นกันเข้าก็มีไมตรีรักใคร่กันในครั้งนั้นชายจะมีภรรยารักคนเดียวสตรีก็จะมีสามีคนเดียวไม่มีการล่วงประเวณีกันและคนในยุคนั้นจะมีความผาสุกสมบูรณ์มากไม่ต้องทำมาหากินใช้สอยแต่เครื่องทิพย์มีกิจอยู่แต่จะนั่งนอนฟังเสียงอันเป็นทิพย์ไพเราะยิ่งหนักหนาทุกคนล้วนมีสมบัติเหมือนกันหมดไม่มีคนกำพร้าอนาถาไม่มีคนเข็นใจไร้ทรัพย์จะได้วิวาทแก่งแย่งชิงเอาบ้านเอาเรือนไร่นาของกันและกันนั้นไม่มีเลยและยุคนั้นพืชข้าวกล้าเพียงเม็ดเดียวถ้าตกลงเหนือแผ่นดินแล้วก็งอกขึ้นเป็นต้นเป็นลำเป็นปล้องเป็นหน่อและเป็นกอใหญ่ๆออกไปได้100 เท่าพันทวีทั้งหมดที่เป็นดังนี้ก็เพราะข้าพเจ้าได้สั่งสมบารมีไว้มากในศาสนาของข้าพเจ้าไม่มีคนบ้าใบ้เพราะข้าพเจ้าไม่เคยพูดเท็จล่อลวงคนอื่นไม่มีคนตาบอดเพราะข้าพเจ้ามองสมณะผู้มีศีลและยาจกทั้งหลายด้วยในตาที่เต็มไปด้วยความรักใคร่สงสารไม่มีคนง่อยเปลี้ยเพราะในเวลาทำบุญให้ทานข้าพเจ้าจะยืดตัวตรงเสมอไม่มีคนเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะข้าพเจ้าเคยถวายยาเป็นทานไม่มีมารผจญเพราะข้าพเจ้าไม่เคยทำให้สัตว์ตกใจในศาสนาของข้าพเจ้ามีแต่คนรูปร่างงดงามเพราะข้าพเจ้าให้สิ่งของที่รักเป็นทานแก่สมณะพราหมณ์และยาจกวณิพกเสมอคนในศาสนาของข้าพเจ้าได้ไปสวรรค์ทุกคนเพราะข้าพเจ้าเคยให้ช้างม้าราชรถยวดยานพาหนะเป็นทานในศาสนาของข้าพเจ้าแผ่นดินราบเรียบเสมอกันหมดเพราะข้าพเจ้าแผ่เมตตาจิตไปยังสัตว์ทั้งหลายเสมอคนในศาสนาของข้าพเจ้ามั่นคงสมบูรณ์ด้วยความสุขเพราะข้าพเจ้าให้ทานแก่ยากจนขอทานด้วยทรัพย์สิ่งของเงินทองตามที่เขาปรารถนาโดยทั่วถึงข้าแต่พระคุณเจ้าข้าพเจ้าบำเพ็ญบารมีมาช้านานถึง16 อสงไขยแสนกับบารมี10 ทัศนั้นข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาอย่างพร้อมมูลแล้วข้าพเจ้าจะลงไปเกิดในโลกมนุษย์ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเพื่อโปรดสัตว์ทั้งหลายโดยจะเกิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาลบริบูรณ์ด้วยสมบัติพระบิดานั้นทรงพระนามว่าสุพรหมพราหมณ์เป็นปุโรหิตของพระเจ้าสังคจักรภัตราธิราชพระชนนีนามว่านางปมวดีพราหมณีอัครสาวกของข้าพเจ้าเบื้องขวานามว่าพระอโศกเถระเบื้องซ้ายนามว่าพระสุพรหมเถระอัครสาวิกาเบื้องขวานามว่า
ปทุมาเถรี เบื้องซ้ายนามว่าสุมนาเถรี อุบาสกพุทธอุปถากนามว่าสุทัตตคหบดีคนหนึ่งนามว่าสังคหบดีคนหนึ่งอุบาสิกาพุทธอุปถากนามว่ายะสปะวดีอุบาสิกาคนหนึ่งนามว่าสังฆอุบาสิกาคนหนึ่งไม้กากระทิงจะเป็นไม้ที่ตรัสรู้ขนาดลำต้นจากพื้นขึ้นไปถึงคาคบ120 ศอกจากคาคบขึ้นไปถึงยอด120 ศอกมีกิ่งใหญ่4 กิ่งทอดออกไปในทิศทั้ง4ยาวได้กิ่งละ120 ศอกรวม480 ศอกมีดอกเท่ากงจักรรถแต่ละดอกนั้นมีเกสรได้ทนานหนึ่งมีกลิ่นหอมฟุ้งกระจรไปไกลถึง500 โยชน์ตอนที่ข้าพเจ้าตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้นมีพระกายสูงได้88 ศอกจากพื้นพระบาทถึงพระชานุ22 ศอกจากพระชานุถึงพระนาภี22 ศอกจากพระนาภีถึงรากขวัญ22 ศอกจากพระรากขวัญถึงพระอุณหิต22 ศอกพระชนมายุได้ 80,000 ปีศาสนาของข้าพเจ้ายืนยาวถึง 8,000 ปีฝ่ายพระมาลัยเมื่อได้ฟังพระศรีอานบรรยายอย่างยืดยาวเช่นนั้นก็ถามต่อไปอีกว่ามหาบพิตรเท่าที่พระองค์ทรงเล่ามาอาตมายังกำหนดไม่ได้เลยว่าพระองค์จะลงไปโปรดมนุษย์เมื่อใดก็ตอนที่ข้าวสาลีเมล็ดเดียวบังเกิดเป็นข้าวสาร170 เมล็ดจุเต็ม2 เล่มเกวียนกับ16 สัตว์ใหญ่ๆเท่า2 กระบุงเมื่อใดนั่นแหละพระคุณเจ้าข้าพเจ้าจะลงไปเกิดในโลกมนุษย์โดยครั้งแรกจะเป็นมนุษย์ธรรมดาก่อนกระทำสัตตะสัตตกะมหาทานบริจาคลูกเมียเหมือนพระเวสสันดรแล้วจะกลับขึ้นมาเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิตอีกระยะหนึ่งจนถึงตอนที่สัตว์ทั้งหลายมีอายุน้อยลงจากอสงไขยมาเป็น 80,000 ปีชมพูทวีปบริบูรณ์มีเมล็ดข้าวสาลีเพียงเมล็ดเดียวแต่ให้ผลมากมายดังก่อนตอนนี้แหละข้าพเจ้าจะได้ไปจุติไปบังเกิดในโลกมนุษย์อีกครั้งหนึ่งเพื่อตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าขอรับขอถวายพระพรมหาบพิตรจะเสด็จไปเองหรือว่ามีผู้มาเชิญเสด็จไปเข้าใจว่าคงจะมีผู้มาเชิญขอรับและผู้ที่จะเชิญก็คือเทวดาในหมื่นจักรวาลมีเท้ามหาพรหมเป็นประธานสำหรับข้าพเจ้าเมื่อได้ฟังคำเชิญของเทวดาทั้งหลายก็จะแลเห็นโลกด้วยเหตุ5 ประการคือการประเทศทวีปตระกูลมารดาและสัตว์ทั้งหลายตามเยี่ยงอย่างพระบรมโพธิสัตว์แต่ก่อนมาพิจารณาดูการอายุสัตว์ครั้งนั้นไม่มากกว่า100,000 ปีขึ้นไปไม่น้อยกว่า100 ปีลงมาเพราะถ้าสัตว์มีอายุมากกว่า100,000 ปีความแก่ความตายไม่ค่อยจะบังเกิดปรากฏให้เห็นบรรดาสรรพสัตว์ฟังธรรมเทศนาแล้วไม่เห็นสังขารเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็จะไม่เชื่อถือพระธรรมมรรคผลก็จะไม่บังเกิดขึ้นและพระธรรมเทศนาก็จะไร้ประโยชน์อีกประการหนึ่งถ้าอายุสัตว์น้อยกว่า100 ปีลงมาก็หาเป็นการสมควรที่พระพุทธเจ้าจะลงไปตรัสรู้ไม่เพราะสรรพสัตว์พวกนี้จะมีกิเลสหนากล้านักจะรับโอวาทหรือเชื่อถือแต่เพียงต่อหน้าเท่านั้นพอรับหลังก็ลืมโอวาทสั่งสอนเสียรับศีลไปประเดี๋ยวเดียวก็ทิ้งเสียไม่ผิดอะไรกับรอยขีดในน้ำดังนั้น
เวลาที่เหมาะสำหรับการลงไปตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าก็คือในระหว่างแสนปีลงมาและตั้งแต่100 ปีขึ้นไปประการที่สองก็คือพิจารณาดูทวีปใหญ่ทั้งสี่มีทวีปน้อย 2,000 เป็นบริวารโดยลงความเห็นว่าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ผู้บังเกิดในชมพูทวีปแห่งเดียวครั้งนี้สมควรที่จะลงไปเกิดในชมพูทวีปอันเป็นมัชฉิมประเทศที่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอสีติมหาสาวกพระเจ้าจักรพรรดิและชนผู้มีบุญญาธิการมากมักบังเกิดเป็นส่วนมากประการที่สามพิจารณาประเทศครั้งนั้นกรุงพาราณสีมีชื่อว่ามันทารนครกว้างใหญ่12 โยชน์พวกมนุษย์ถอนอายุลงมาจากอสงไขยด้วยความประมาทมีอายุ 80,000 ปีเป็นอายุไขกรุงมันทารนครนั้นเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเกตุมบดีนครบริบูรณ์ด้วยวัตถุสิ่งของทั้งปวงสมควรที่จะบังเกิดในกรุงเกตุมบดีนครนี้ประการที่สี่พิจารณาถึงตระกูลอันสมควรว่าประเพณีสมเด็จพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมบังเกิดในตระกูลซึ่งโลกนับถือคือตระกูลกษัตริย์ตระกูลพราหมณ์ตอนนั้นโลกนับถือตระกูลพราหมณ์ว่าประเสริฐสมควรที่จะลงไปบังเกิดในตระกูลพราหมณ์ซึ่งเป็นปุโรหิตผู้ใหญ่ของพระเจ้าสังฆจักรและประการสุดท้ายพิจารณาดูว่าสุพรหมพราหมณ์สมควรจะเป็นบิดานางพรามณีชื่อว่าดีภรรยาแห่งสุพรหมพราหมณ์นั้นสมควรจะเป็นมารดารวมเป็น5 ประการด้วยกันขอรับพระคุณเจ้าแล้วนางผู้เป็นคู่บารมีของมหาบพิตรล่ะชื่ออะไรและพระกุมารองค์ไหนจะได้เป็นพระโอรสของพระองค์ข้าแต่พระคุณเจ้านางอนุลาเทวีเป็นคู่สร้างบารมีของข้าพเจ้าซึ่งจะได้เป็นอัครมเหสีนามว่านางจันทมุขีเจ้าสาลีราชโอรสของพระเจ้าอภัยทุตคามินีจะได้เป็นโอรสมีนามว่าพรหมวดีกุมารขอรับตอนที่พระองค์จะเสด็จออกผนวดพระองค์เห็นบุพนิมิตประการใดหรือไม่และกระทำบำเพ็ญเพียรมากน้อยเท่าใดมหาบพิตรข้าพเจ้าจะเห็นบุพนิมิต4 ประการคือคนแก่คนเจ็บคนตายและนักบวชขอรับพระคุณเจ้าและวันนั้นปราสาทที่อยู่ของข้าพเจ้าจะลอยไปกลางอากาศเมื่อข้าพเจ้าผนวดแล้วจะบำเพ็ญเพียรประมาณ7 วันตกเย็นวันที่7จะไปนั่งที่ควงไม้กากระทิงแล้วได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระศรีอานบรมโพธิสัตว์ได้ตรัสกับพระมาลัยมามากมายถึงตอนนี้แล้วก่อนจะจากลาจึงสั่งพระเถระว่าข้าแต่พระคุณเจ้าพระคุณเจ้ากลับไปโลกมนุษย์แล้วจงบอกแก่ชาวชมพูทวีปด้วยว่าอย่าได้สร้างเวรทั้ง5คือฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลักขโมยข้าวของเงินทองผู้อื่นล่วงละเมิดลูกเมียผู้อื่นเจรจาโกหกหลอกลวงและเสพสุราเมรัยให้สมาทานอุโบสถศีลและเว้นจากอนันตริยกรรมทั้ง5 ประการมีฆ่าพ่อฆ่าแม่เป็นต้นแล้วก็จะได้พบศาสนาของข้าพเจ้าดังประสงค์ขอพระคุณเจ้าจงบอกเล่าให้พวกเขาทราบตามที่ข้าพเจ้าสั่งนี้ด้วยเถิดขอรับครั้นสั่งเสร็จพระศรีอานก็ถวายนมัสการลาพระเถระลุกขึ้นกระทำอภิวาทประทักษิณพระจุฬามณีเจดีย์แล้วเสด็จกลับพร้อมด้วยบริวาร
เหาะลอยขึ้นสู่นภาอากาศตรงไปยังดุสิตพิภพอันเป็นที่อยู่ของพระองค์โดยไม่รอช้าฝ่ายพระมาลัยมองตามพระศรีอานไปด้วยความชื่นชมในบุญบารมีจนลับตาแล้วก็หันมาถวายพระพรลาพระอินทร์แล้วถวายอภิวาทนมัสการพระจุฬามณีเจดีย์3 ครั้งจึงกลับลงสู่โลกมนุษย์ดังเดิมครั้นวันรุ่งขึ้นพระเถระได้เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านกัมโพชคามพร้อมทั้งบอกชาวบ้านทั้งมวลว่าพระศรีอานสั่งมาว่าดังนี้หากท่านปรารถนาจะพบศาสนาพระศรีอานจงตั้งใจทำบุญกุศลเพิ่มพูนบารมีให้มากๆเข้าเถิดแล้วจะได้ไปเกิดในศาสนาของพระองค์สมประสงค์ฝ่ายมหาชนชาวบ้านครั้นได้ฟังคำบอกเล่า90ของพระเถระแล้วต่างก็มีกำลังใจมุ่งมั่นในการทำบุญกุศลมากขึ้นเป็นเท่าทวีคูณและครั้นสิ้นชีพแล้วก็ไปบังเกิดบนสวรรค์โดยทั่วกันสิ่งที่พวกเขาหวังกันมากที่สุดคือการได้พบศาสนาพระศรีอานนั้นคงจะอยู่ใกล้เขาเพียงแค่เอื้อมเท่านั้นเองยังไงพวกเขาก็ต้องได้พบแน่ขณะนี้เพียงแต่เสวยสุขบนสวรรค์รอการมาตรัสรู้ของพระองค์เท่านั้นเองต่อไปนี้จะเป็นการสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและเสริมบุญบารมีให้ตนเองจึงขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันสวดมนต์เจริญจิตภาวนาเป็นลำดับสืบไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติอานาปารามิสัมปันโนทานะอุปปารามิสัมปันโนทานะปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควา
ศีลปารามีสัมปันโนศีลอุปปารามีสัมปันโนศีลปรมาทาปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภควาเนคขมมะปารามีสัมปันโนเนคขมมะอุปปารามีสัมปันโนเนคขมมะปรมาทาปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญญาปารามีสัมปันโนปัญญาอุปปารามีสัมปันโนปัญญาปรมาทาปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภควาวิริยาปารามีสัมปันโนวิริยาอุปปารามีสัมปันโนวิริยาปรมาทาปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภควาขันติปารามีสัมปันโนขันติอุปปารามีสัมปันโนขันติปรมาทาปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภควาสัจจะปารามีสัมปันโนสัจจะอุปปารามีสัมปันโนสัจจะปรมาทาปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภควาอธิฐานะปารามีสัมปันโนอธิฐานะอุปปารามีสัมปันโนอธิฐานะปรมาทาปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภควาเมตตาปารามีสัมปันโนเมตตาอุปปารามีสัมปันโนเมตตาปรมาทาปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภควาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารามีสัมปันโนอุเบกขาปรมาทาปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภควาทาสาปารามีสัมปันโนทาสาอุปปารามีสัมปันโนทาสาปรมาทาปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภควาอานะปารามีสัมปันโนทานะอุปปารามี
สัมปันโนทานะปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาศีลปารามิสัมปันโนศีลอุปปารามิสัมปันโนศีลปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาเนคขมมะปารามิสัมปันโนเนคขมมะอุปปารามิสัมปันโนเนคขมมะปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญญาปารามิสัมปันโนปัญญาอุปปารามิสัมปันโนปัญญาปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาวิริยาปารามิสัมปันโนวิริยาอุปปารามิสัมปันโนวิริยาปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาขันติปารามิสัมปันโนขันติอุปปารามิสัมปันโนขันติปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาสัจจะปารามิสัมปันโนสัจจะอุปปารามิสัมปันโนสัจจะปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาอธิฐานะปารามิสัมปันโนอธิฐานะอุปปารามิสัมปันโนอธิฐานะปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาเมตตาปารามิสัมปันโนเมตตาอุปปารามิสัมปันโนเมตตาปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอุเบกขาอุปปารามิสัมปันโนอุเบกขาปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควา
ทาสาปารามิสัมปันโนทาสาอุปปารามิสัมปันโนทาสาปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาอานาปารามิสัมปันโนทานะอุปปารามิสัมปันโนทานะปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาศีลปารามิสัมปันโนศีลอุปปารามิสัมปันโนศีลปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาเนคขมมะปารามิสัมปันโนเนคขมมะอุปปารามิสัมปันโนเนคขมมะปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญญาปารามิสัมปันโนปัญญาอุปปารามิสัมปันโนปัญญาปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาวิริยาปารามิสัมปันโนวิริยาอุปปารามิสัมปันโนวิริยาปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาขันติปารามิสัมปันโนขันติอุปปารามิสัมปันโนขันติปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาสัจจะปารามิสัมปันโนสัจจะอุปปารามิสัมปันโนสัจจะปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาอธิฐานะปารามิสัมปันโนอธิฐานะอุปปารามิสัมปันโนอธิฐานะปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาเมตตาปารามิสัมปันโนเมตตาอุปปารามิสัมปันโนเมตตาปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาอุ
เปกขาปารามิสัมปันโนอุเปกขาอุปปารามิสัมปันโนอุเปกขาปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเปกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาทาสาปารามิสัมปันโนทาสาอุปปารามิสัมปันโนทาสาปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาอานะปารามิสัมปันโนทานะอุปปารามิสัมปันโนทานะปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาศีลปารามิสัมปันโนศีลอุปปารามิสัมปันโนศีลปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาเนคขมมะปารามิสัมปันโนเนคขมมะอุปปารามิสัมปันโนเนคขมมะปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญญาปารามิสัมปันโนปัญญาอุปปารามิสัมปันโนปัญญาปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาวิริยาปารามิสัมปันโนวิริยาอุปปารามิสัมปันโนวิริยาปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาขันติปารามิสัมปันโนขันติอุปปารามิสัมปันโนขันติปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาสัจจะปารามิสัมปันโนสัจจะอุปปารามิสัมปันโนสัจจะปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาอธิฐานะปารามิสัมปันโนอธิฐานะอุปปารามิสัมปันโนอธิฐานะปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาเมตตาปารามิสัมปันโนเมตตาอุปปารามิสัมปันโนเมตตาปรมาทาปารามิ
สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอุเบกขาอุปปารามิสัมปันโนอุเบกขาปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาทาสาปารามิสัมปันโนทาสาอุปปารามิสัมปันโนทาสาปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาอานะปารามิสัมปันโนทานะอุปปารามิสัมปันโนทานะปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาศีลปารามิสัมปันโนศีลอุปปารามิสัมปันโนศีลปรมาทาปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควาเนคขมมะปาระทำไมศิษยานุศิษย์จำนวนมหาศาลถึงเคารพรักและศรัทธาท่านบนโลกนี้มีบุคคลผู้สร้างคุณประโยชน์ต่อมวลมนุษย์อยู่มากมายและเราก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นหนี้บุญคุณบุคคลเหล่านั้นอยู่ไม่น้อยเฟรมิงผู้ค้นพบยาเพนิซิลินมาดามแมรี่คูรีผู้ค้นพบเรเดียมที่ใช้รักษามะเร็งพี่น้องตระกูลไรท์ผู้คิดค้นเครื่องบินอารันเทอริงผู้คิดค้นคอมพิวเตอร์หรือแม้แต่นักวิทยาศาสตร์ที่มีความเป็นอัจฉริยะระดับโลกอย่างนิวตันและไอน์สไตน์เพราะถ้าไม่มีพวกเขาเราก็อาจไม่มีตึกสูงๆไม่มีเส้นใยนำแสงเครื่องจักรกลอำนวยความสะดวกรถยนต์เครื่องซักผ้าเครื่องปั่นน้ำผลไม้ต่างๆบุคคลเหล่านี้ล้วนคิดสิ่งประดิษฐ์ต่างๆเพื่อให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไม่ต้องอยู่ในถ้ำก่อไฟแบบเดิมๆจึงทำให้ในปัจจุบันเรามีชีวิตที่แสนจะสะดวกสบายแต่ทำไมความสะดวกสบายที่มีมากขึ้นไม่เคยช่วยให้ความทุกข์ในวัฏสงสารลดน้อยถอยลงเลยอีกทั้งความทุกข์ยังคงอยู่กับเราและเกิดขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่มีวันสิ้นสุดถ้าหากมีใครสักคนค้นพบวิธีหนีออกจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายได้เพื่อให้เราไม่ต้องทุกข์อีกเพื่อให้เราไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายบุคคลนี้จะมีคุณอนันต์กับโลกใบนี้สักเพียงไรแต่ทว่า 2,600 กว่าปีมานี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบหนทางแห่งการดับทุกข์ทำให้คนที่เกิดในยุคนั้นจำนวนหนึ่งสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานตามท่านโดยไม่ต้องกลับมาเกิดแก่เจ็บตายไม่ต้องมาใช้เทคโนโลยีที่สะดวกสบายบนความทุกข์อีกแต่หลังจากที่พระองค์ปรินิพพานไปแล้ว500 ปีสิ่งที่พระองค์ทรงค้นพบคือวิชาธรรมกายที่ทำให้มนุษย์ยุคนั้นสามารถนิพพานตามพระองค์ได้เลือนหายไปจนกระทั่งมีภิกษุรูปหนึ่งเอาชีวิตเป็นเดิมพันมุ่งมั่นต่อธรรมปฏิบัติจนกระทั่งค้นพบวิชาธรรมกายที่หายสาบสูญไปขึ้นมาใหม่และได้พร่ำสอนมนุษย์ให้เข้าถึงหลักแห่งการพ้นทุกข์แต่ทว่าภิกษุรูปนี้มีใจปรารถนาไม่ใช่เพื่อจะไปนิพพานเพียงรูปเดียวหรือช่วยสรรพสัตว์ไปเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่ท่านได้ตั้งมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ไว้ว่าจะขอขนสรรพสัตว์ไปให้หมดทั้งภพ3ทุกภพทุกจักรวาลและขอเข้านิพพานเป็นคนสุดท้ายด้วยมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่นี้เองทำให้ท่านต้องแก้โจทย์ที่ยากและยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาโดยท่านต้องคิดว่าจะใช้วิธีการใด
ถึงจะทำให้ตัวท่านและสรรพสัตว์ทั้งหมดทั้งมวลพ้นจากภพสามและจะต้องทำอย่างไรถึงจะรื้อวัฏสงสารเพื่อไม่ให้มนุษย์ทุกคนกลับมาเกิดแก่เจ็บตายอีกด้วยความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าตรงนี้เองทำให้หลวงปู่ท่านจริงจังกับธรรมปฏิบัติอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันคือในวันขึ้น15 ค่ำเดือน10พุทธศักราช 2460ท่านได้เข้าไปนั่งสมาธิณวัดโบสถ์บนบางคูเวียงซึ่งก่อนที่ท่านจะนั่งก็ได้บอกกับเพื่อนภิกษุด้วยกันว่าจะตายก็ตายเถิดปล่อยให้ได้นั่งตามใจชอบเถิดถ้าไม่มีคุณธรรมอะไรไม่เห็นอะไรไม่เป็นอะไรอย่างนี้เลี้ยงไว้ก็เสียเข้าสุกเปล่าๆไม่มีประโยชน์อะไรเพราะท่านได้ตั้งสัจจาอธิษฐานว่าถ้ายังไม่เห็นธรรมตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็นจะไม่ยอมลุกจากที่ไปจนตลอดชีวิตคือจะขอยอมตายตรงนั้นอีกท่านยังได้ตั้งจิตกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าขอให้พระองค์ทรงเมตตาโปรดประทานธรรมที่พระองค์ทรงตรัสรู้แล้วแก่ข้าพระพุทธเจ้าแม้จะเป็นเพียงส่วนน้อยนิดก็ยินดีถ้าหากบรรลุธรรมแล้วจะเกิดโทษแก่พระศาสนาก็อย่าได้ทรงประทานเลยแต่ถ้าจะเป็นคุณแก่พระศาสนาแล้วขอได้โปรดประทานแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดข้าพระพุทธเจ้าจะขอรับเป็นทนายพระศาสนาต่อไปจนตลอดชีวิตและในที่สุดท่านก็ได้บรรลุธรรมเข้าถึงพระธรรมกายในคืนนั้นเองและที่น่าทึ่งมากไปกว่านั้นคือหลวงปู่ท่านได้ค้นพบสิ่งที่เหนือกว่าและวิเศษกว่านักวิทยาศาสตร์อย่างสิ้นเชิงเช่นวิธีเข้านิพพานเป็นนิพพานตายวิธีเดินสมาบัติในกสิณเพื่อตรวจดูภพต่างๆวิธีระลึกชาติวิธีตรวจนิพพานภพ3โลกันวิธีขยายดวงเห็นดวงจำดวงคิดดวงรู้วิธีตรวจดวงบุญดวงบาปดวงไม่บุญไม่บาปเป็นต้นนอกจากนั้นวิชามรรคผลนิพพานที่หลวงปู่ท่านค้นพบและปฏิบัติมาโดยตลอดทำให้เกิดเรื่องราวอันศักดิ์สิทธิ์ทรงคุณค่าและน่าสนใจเกินกว่าที่เราจะคาดคิดมากซึ่งผู้รวบรวมก็ได้นำมาเรียบเรียงด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายเพื่อให้ผู้อ่านค้นพบคำตอบด้วยตัวเองว่าทำไมจึงมีศิษยานุศิษย์จำนวนมหาศาลเคารพรักและศรัทธาหลวงปู่วัดปากน้ำได้มากถึงขนาดนี้บทที่2อานุภาพหลวงปู่ยุคต้นวิชาตอนที่1เห็นพระธรรมกายด้วยตาเนื้อณน่านฟ้าวัดปากน้ำเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่เป็นที่โจทย์ค้านกันเป็นอย่างมากซึ่งจะถือว่าเป็นเรื่อง Talk of the Town ในช่วงนั้นก็ได้เพราะสมัยที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่หนังสือพิมพ์ก็ได้ตีพิมพ์รูปของท่านและเรื่องราวความมหัศจรรย์ในวันวิสาขบูชาจนกลายเป็นความฮือฮาที่แพร่สะพัดไปทั่วประเทศโดยเล่าถึงการปรากฏของพระพุทธเจ้าบนท้องฟ้าในวันเวียนเทียนสมโภชซึ่งก่อนหน้าที่จะมีการตีพิมพ์เรื่องราวของท่านลงหนังสือพิมพ์หลวงปู่ท่านก็มีกิตติศัพท์เรื่องลือกึกก้องว่าท่านเป็นพระที่เก่งในทางวิปัสสนามากถึงในระดับที่ว่าสามารถอาราธนาพระพุทธเจ้าในอายตนะนิพพานมาให้เห็นด้วยตาเนื้อแบบจะๆซึ่งเรื่องราวนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเป็นประจำในพิธีเวียนเทียนในวันวิสาขบูชาและวันมาฆบูชาซึ่งในช่วงพิธีเวียนเทียนตั้งแต่เวลา6 โมงเย็นหลวงปู่จะให้พวกที่ทำวิชาทั้งหมดมาพร้อมกันในโรงงานทำวิชาแม้ว่าในช่วงเวลานั้นจะไม่ใช่เวรของตนก็ตามจากนั้นก็ใช้วิชาธรรมกายช่วยกันอาราธนาพระธรรมกายให้มาปรากฏเหนือน่านฟ้าวัดปากน้ำอีกทั้งยังกลั่นแก้ธาตุธรรมของผู้มาเวียนเทียนให้สะอาดบริสุทธิ์และเปิดเห็นจำคิดรู้เพื่อให้เห็นพระธรรมกายซึ่งผู้ที่จะเห็นปรากฏการณ์นี้ได้นั้นจะต้องอยู่ในอาการสงบสำรวมกายวาจาใจต้องทำจิตให้เป็นสมาธิในขณะเวียนเทียนด้วยซึ่งในแต่ละปีก็จะมีสาธุชนจำนวนมากได้เห็นปาฏิหาริย์ณน่านฟ้าวัดปากน้ำแบบจะซึ่งบางคนก็เห็นพระปฏิมากรลอยอยู่เหนือน่านฟ้าปางสมาธิบ้างปางประธานพรบ้างบางคนก็เห็นองค์พระจำนวนมหาศาลลอยอยู่เต็มท้องฟ้าซึ่งพอเห็นแล้วก็ปีติขนลุกชูชันจนบางคนถึงกับปล่อยโฮร้องไห้ออกมาด้วยความดีอกดีใจหรือบางคนแม้เลิกเวียนเทียนแล้วขณะนั่งเรือจ้างออกจากวัดไปถึงท่าน้ำตลาดพลู
แต่พอเหลียวหลังกลับไปดูเหนือพระอุโบสถก็ยังสามารถเห็นพระพุทธเจ้าแก้วใสลอยอยู่เหมือนเดิมซึ่งเรื่องนี้มีพยานที่มีตัวตนจริงที่ได้พบเห็นเป็นจำนวนมากมายอีกทั้งยังมีหลักฐานอยู่ในหนังสือของหลวงภูมินาถสนิทสืบตังครัตน์ซึ่งเป็นมหาดเล็กคนโปรดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6ว่าครั้งหนึ่งก่อนวันวิสาขบูชาพุทธศักราช 2489 ข้าพเจ้าได้รับคำบอกเล่าจากหลวงพ่อวัดปากน้ำว่าพิธีเวียนเทียนในวันวิสาขบูชาปีนี้หลวงพ่อได้อาราธนาอัญเชิญเสด็จพระพุทธองค์ให้เสด็จมาปาฏิหาริย์มาทรงเป็นประธานในพิธีด้วยทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตรวม300 คนเดินเวียนไปจวนจะครบ3 รอบมีอุบาสกผู้หนึ่งเอะอะขึ้นว่าเขาได้เห็นพระพุทธนิมิตปาฏิหาริย์ปรากฏอยู่บนท้องฟ้าและชี้ให้ทุกคนดูในขณะนั้นและที่น่าทึ่งมากไปกว่านั้นมีบุคคลที่ไม่เชื่อและไม่ศรัทธาเดินทางมาพิสูจน์เป็นจำนวนมากเช่นคุณสุธรรมจันทร์กลัดอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลอุทธรณ์ซึ่งได้กล่าวยืนยันว่าปกติท่านเป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆถึงขนาดทักท้วงว่าพระพุทธเจ้าท่านเสด็จปรินิพพานไปนานถึง 2,500 กว่าปีแล้วทำไมยังสามารถเสด็จมาให้เห็นได้อีกและด้วยเหตุนี้จึงทำให้ท่านเดินทางไปพิสูจน์โดยพาภรรยาคือคุณพยอมไปเวียนเทียนด้วยกันและสุดท้ายก็ได้เห็นปาฏิหาริย์เหนือน่านฟ้าจริงๆด้วยตาตัวเองและทันทีที่เห็นท่านก็รีบคุกเข่ากราบลงกับพื้นพระอุโบสถวัดปากน้ำทันที3 ครั้งจากนั้นก็รีบตรงเข้าไปยังพระอุโบสถแล้วไปก้มลงกราบที่หน้าตักของหลวงปู่ทั้งที่ขนยังลุกสู้ไม่หายแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานฝากเนื้อฝากตัวขอให้ได้เกิดมาเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทุกชาติหรือแม้แต่คุณโชติวณิกเกียรติเดิมเป็นคนที่ไม่เลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่วัดปากน้ำเลยถึงขนาดพูดกับพี่สาวของตัวเองคือคุณชัดวณิกเกียรติที่มาวัดปากน้ำเป็นประจำว่าวัดใกล้ๆบ้านก็มีทำไมต้องไปทำบุญที่วัดปากน้ำด้วยเป็นเพราะติดใจพระรูปใดรูปหนึ่งหรือถูกหลวงปู่หลอกหรือเปล่าแต่พอคุณโชติได้เดินทางมาพิสูจน์และได้มาเห็นปาฏิหาริย์เหนือน่านฟ้าในวันเวียนเทียนด้วยตัวเองแบบจะก็เลยเข้าใจและรีบเข้าไปขออนุญาตกราบที่เท้าหลวงปู่ท่านเพื่อขออโหสิกรรมที่เข้าใจผิดและหลังจากนั้นคุณโชติก็เปลี่ยนใจหันมาเข้าวัดปฏิบัติธรรมและกลายเป็นอุปถากวัดปากน้ำโดยมาทำบุญถวายน้ำอ้อยแด่หลวงปู่อยู่เป็นประจำจากปรากฏการณ์เหนือน่านฟ้านี้เองเป็นการประกาศอานุภาพของพระรัตนตรัยที่ยกใจมหาชนผู้ที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาหรือที่เลื่อมใสแล้วให้เกิดความเลื่อมใสยิ่งขึ้นไปซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้ดำเนินรอยตามการประกาศธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงใช้วิธีการสอนอยู่3 อย่างที่เรียกว่าปาฏิหาริย์3เพื่อลดทิฏฐิมานะผู้เห็นผิดให้กลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องซึ่งปาฏิหาริย์3 อย่างได้แก่อิทธิปาฏิหาริย์การแสดงฤทธิ์ที่พ้นวิสัยของสามัญมนุษย์ได้อย่างน่าอัศจรรย์อาเทศนาปาฏิหาริย์การดักใจทายใจคนได้อย่างน่าอัศจรรย์และอนุสาสนีปาฏิหาริย์คำสั่งสอนจูงใจคนให้นิยมเชื่อถือตามได้อย่างน่าอัศจรรย์ดังในครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ตอนที่เสด็จไปโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และเสด็จกลับลงมาในวันมหาปวารณาซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงใช้พุทธานุภาพเปิดโลกทั้ง3ทำให้มนุษย์และเหล่าเวนยสัตว์ทั้งหลายสามารถมองเห็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าที่มาส่งพระองค์ซึ่งเป็นเหมือนกองทัพชาวสวรรค์ที่เลื่อนลอยลงมาจากนภาอากาศมีความยิ่งใหญ่ประดุจพระเจ้าจักรพรรดิเสด็จออกญาตราทัพโดยเหล่าเทวดาได้ลงมาทางบันไดทองมหาพรหมลงมาทางบันไดเงินส่วนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงทางบันไดแก้วมณีขณะที่พระองค์ทรงเปล่งรัศมีสว่างไสวเรืองรองไปทั่วโลกธาตุทำให้เหล่าสรรพสัตว์ที่อยู่บนโลกทั้ง3คือสวรรค์มนุษย์นรกสามารถเห็นกันและกันในเวลาเดียวกันทั้งเทวดามนุษย์สัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานอสุรกาย
ต่างเห็นกันและกันด้วยตาเนื้อเป็นอัศจรรย์ด้วยพุทธานุภาพซึ่งเมื่อสรรพสัตว์เห็นความอัศจรรย์เช่นนี้แล้วก็ต่างเกิดมหาปิติพากันตั้งความปรารถนาที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าเพราะเห็นพุทธานุภาพนั้นอีกทั้งบางคัมภีร์ยังกล่าวไว้ว่าแม้แต่มดซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานยังมีความรู้สึกนึกคิดปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าด้วยตอนที่สองสยบกองทัพงูณวัดปากน้ำในสมัยก่อนที่วัดปากน้ำจะมีงูชุมมากซึ่งถ้าชุมแล้วต่างคนต่างอยู่ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่นี่เจ้างูมันเล่นมากัดพระกัดเนรและกัดแม่ชีกันเยอะถึงขนาดกลายเป็นแรงบันดาลใจทำให้แม่ชีหลายคนต้องหัดจับงูให้เป็นอย่างเช่นแม่ชีปุกท่านจะมีบ่วงเอาไว้คล้องคองูโดยเฉพาะซึ่งพอคล้องได้ก็จะเอาไปปล่อยหรืออย่างแม่ชีนาคท่านก็โดนงูกัดเป็นอาชีพจนเจ้าหน้าที่ที่สถานสาวภาจำหน้าท่านได้เพราะต้องนั่งเรือไปฉีดเซรุ่มแก้พิษงูอยู่เป็นประจำเรื่องก็มีอยู่ว่าแม่ชีนาคท่านเป็นแม่ชีที่ได้ธรรมกายมีญาณทัศนะแม่นยำมากเพราะท่านรักการปฏิบัติธรรมและมีอัธยาศัยชอบไปปักกลดอยู่ในป่าช้าที่เขาเก็บศพที่ยังไม่ได้เผาเอาไว้เป็นป่าช้าที่อยู่ในวัดปากน้ำปัจจุบันเป็นที่ตั้งของตึกคณะเนคขมซึ่งป่าช้าที่ว่านี้มีหญ้าขึ้นรกเต็มไปหมดดังนั้นจึงเป็นที่ซ่องสุมของบรรดางูต่างๆอย่างมากมายแต่เนื่องจากป่าช้าเป็นสถานที่ที่เงียบสงบเย็นสบายทำให้แม่ชีนาคชอบไปมากเพราะไปทีไรก่อนจะเข้าที่นั่งสมาธิท่านจะสวดเจริญพระพุทธมนต์อิติปิโส108จบก่อนและที่น่าทึ่งก็คือท่านจะสวดไปเรื่อยๆโดยไม่ต้องมีลูกประคำมานั่งนับเลยโดยเฉพาะเวลาปกติซึ่งโดยปกติเวลาคนทั่วไปสวดครบ1จบเขาจะเลื่อนลูกประคำเพื่อนับไปลูกหนึ่งซึ่งพอเลื่อนไปจนครบทั้งเส้นก็เท่ากับสวดครบ108จบพอดีเพราะสร้อยประคำเส้นหนึ่งมีลูกประคำ108ลูกแต่เนื่องจากแม่ชีนาคมีวิชาธรรมกายที่หลวงปู่สอนท่านจึงไม่ต้องนับลูกประคำให้เสียเวลาคือท่านจะเข้ากลางสวดไปเรื่อยๆพอครบ108จบพระธรรมกายในตัวท่านจะบอกว่าครบพอดีโดยไม่ขาดไม่เกินและนี่ก็คือความอัศจรรย์ของวิชาธรรมกายอยู่มาวันหนึ่งขณะที่แม่ชีนาคนั่งสมาธิอยู่ท่านก็เห็นในญาณว่าวันนี้ท่านจะโดนงูเห่ากัดแถมงูที่ว่านี้จะยกพวกเลื้อยเข้าจู่โจมรุมกัดที่แขนพร้อมกันทีเดียวถึง3ตัวแถมท่านยังเห็นว่างูมันจะกัดท่านที่แขนในตำแหน่งไหนอีกด้วยซึ่งเมื่อแม่ชีนาคเห็นดังนั้นก็รีบบอกโยมแพ้วว่านะฉันเห็นในญาณนะว่าวันนี้ฉันจะโดนงูเห่ากัดทีเดียวถึง3ตัวเมื่อโยมแพ้วได้ฟังดังนั้นก็พากันไปเรียนให้หลวงปู่ทราบซึ่งแม่ชีนาคก็รายงานหลวงปู่ว่าหลวงพ่อเจ้าคะลูกเห็นในญาณว่าวันนี้ตอนไปเจริญพุทธมนต์ในป่าช้าจะโดนงูเห่ากัด3ตัวพอหลวงปู่ได้ฟังดังนั้นท่านก็พูดว่ามันจะทำได้เฉพาะเวลาทุ่มหนึ่งถ้าเลยทุ่มไปแล้วนี่มันจะทำไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นนี่ก่อนเวลาทุ่มหนึ่งเองอย่าออกไปไหนเด็ดขาดที่หลวงปู่ท่านห้ามออกไปเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่วิบากกรรมส่งผลซึ่งถ้าช่วงนี้เราอยู่ในที่ของเราและก็อยู่ในธรรมวิบากกรรมมันก็จะผ่านไปแต่หลวงปู่ท่านก็เผื่อเหนียวจึงสั่งให้โยมแพ้วไปเตรียมเรือและให้เอาน้ำมันใส่เรือซึ่งโยมแพ้วก็ได้เตรียมเรือไว้ก่อนหน้านี้แล้วเพราะสมัยนั้นต้องเดินทางกันทางน้ำคือถ้าโดนงูกัดก็จะได้รีบพาไปสถานสาวภาได้ทันเวลาแต่อนิจจาเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้นจนได้ทั้งที่ก่อนแม่ชีนาคจะออกไปปักกลดเจริญพุทธมนต์ในป่าช้าท่านก็พยายามดูนาฬิกาแล้วดูนาฬิกาอีกแต่ด้วยวิบากกรรมอย่างไรก็ไม่ทราบตาท่านลายทำให้มองเห็นเข็มนาฬิกาเลยเวลา1 ทุ่มไปแล้วท่านถึงได้ตัดสินใจออกไปแต่จริงๆแล้วขณะนั้นยังไม่ถึง1 ทุ่มเลย
และทันใดนั้นเองสักครู่เดียวหลังจากที่แม่ชีนาคปักกรดเสร็จอยู่ๆแม่ชีนาคก็ตะโกนเสียงหลงขึ้นมาเลยว่าน้าแพ้วน้าแพ้วนี่ฉันโดนกัดแล้ว3 ตัวจากนั้นจึงไม่รอช้ารีบพากันไปกราบหลวงปู่ซึ่งสิ่งแรกที่หลวงปู่ทำก็คือรีบมองดูนาฬิกาและก็พูดขึ้นทันทีว่านี่มันยังไม่ถึง1 ทุ่มนี่แล้วท่านก็หันไปบอกแม่ชีนาคกูบอกมึงแล้วนะว่าให้เลยทุ่มก่อนนี่ยังไม่ถึงทุ่มเลยจากนั้นหลวงปู่ก็สั่งโยมแพ้วให้ติดเครื่องพาแม่ชีนาคใส่เรือไปส่งสถานเสาวภาก็มีอีกครั้งหนึ่งที่หลวงปู่ท่านเจอกับตัวเองในขณะที่ท่านกำลังขุดแก้วบรมจักรซึ่งแก้วดวงนี้หลวงปู่บอกว่าหากขุดขึ้นมาได้จะสามารถเลี้ยงคนได้ทั้งโลกโดยไม่ต้องทำมาหากินและชาวโลกจะได้เอาเวลามาปฏิบัติธรรมอย่างเดียวซึ่งในช่วงที่ขุดแก้วนั้นหลวงปู่ท่านอยู่ที่ปลายแคร่แบบมินๆนั่งคุมพวกที่ได้ธรรมกายทำวิชาเพื่อเรียกให้แก้วขึ้นมาซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีหลวงตาอยู่ท่านหนึ่งซึ่งเวลาทำวิชาท่านก็จะตะบันหมากไปด้วยเคี้ยวไปด้วยหลวงปู่ก็มักจะดุท่านบ่อยๆว่าเดี๋ยววิชาก็ไม่ทันเขาหรอกพอหลวงปู่ดุทีหนึ่งท่านก็หยุดตะบันทีหนึ่งแต่อยู่มาวันหนึ่งขณะที่ท่านนั่งตะบันหมากอยู่จู่ๆก็ได้ยินเสียงตุ๊บคือมีงูเห่าตัวใหญ่ขนาดเท่าน่องหล่นลงมาจากต้นข่อยจากนั้นเสียงตะบันหมากก็หยุดทันทีหลวงปู่ท่านก็เลยสงสัยว่าทำไมวันนี้หยุดไปนานท่านจึงหันไปดูซึ่งก็ปรากฏว่าหลวงตาหยุดตะบันหมากและกำลังจ้องไปที่ตางูเห่าตัวนั้นงูเห่าตัวนั้นก็จ้องกลับมาที่ตาของหลวงตาซึ่งหลวงตาเล่าว่าเราก็ตรึกอยู่ในธรรมกายแล้วก็จ้องงูมันจะทำอะไรเราไม่ได้แต่เราก็ทำอะไรงูไม่ได้เหมือนกันแต่กับหลวงปู่ซึ่งมีวิชาที่เชี่ยวชาญมากกว่าทันทีที่หลวงปู่หันไปมองงูมันก็เปลี่ยนทิศมองมาที่หลวงปู่แทนและทันทีที่สายตาของหลวงปู่สบกับตางูโยมแพ้วก็ได้เห็นแสงสว่างพุ่งปราดออกจากตาของหลวงปู่เหมือนแสงจากลำไฟฉายพุ่งไปที่ตางูทันทีจากนั้นงูมันก็ตกใจสุดขีดสะดุ้งพุ่งตัวข้ามรั้วสังกะสีหนีไปทันทีจากนั้นหลวงปู่ท่านก็สั่งพวกที่ทำวิชาว่าให้เข้าที่ไปตามหัวหน้างูบอกให้หัวหน้างูไปเจรจากระจายข่าวบอกลูกน้องงูทั้งหลายว่าให้อพยพไปจากวัดปากน้ำเสียคือให้ย้ายที่อยู่ไปเลยเพื่อขอเวรคืนที่ดินตรงนี้ให้พระแม่ชีเขาปฏิบัติธรรมกันนับจากวันนั้นงูก็ไม่มาอีกเลยเป็นอัศจรรย์ตอนที่3ขนาดลูกศิษย์รุ่นจิ๋วของหลวงปู่ยังทรงอภิญญา 3.1 สามเณรน้อยทำแผ่นดินไหวสมัยที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่มีข้าหบดีคนหนึ่งชื่อนายต่างอยู่แถวตลาดพลูซึ่งใกล้กับวัดปากน้ำนายต่างคนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านไสยเวทมากเชี่ยวชาญถึงในระดับที่ว่าถ้าอยากจะให้ใครมาหาที่บ้านก็แค่จุดธูปเรียกเท่านั้นเขาก็มาแล้วโดยไม่ต้องโทรศัพท์ไปบอกหรือให้ใครไปตามเลยแต่อยู่มาวันหนึ่งนายต่างเกิดคึกอะไรก็ไม่ทราบคือคึกอยากจะลองของแกจึงมานิมนต์หลวงปู่ไปฉันภัตตาหารที่บ้านซึ่งหลวงปู่ท่านก็รู้ด้วยญาณทัศนะของท่านว่านายต่างคิดอะไรกับท่านดังนั้นท่านจึงคิดจะปราบทิฏฐิมานะของนายต่างตลาดพลูและพวกที่มีทิฏฐิมานะมากนี้จะต้องใช้ฤทธิ์ที่มากกว่าแสดงให้ดูเพื่อเป็นการสยบทิฏฐิมานะแต่เนื่องจากการแสดงฤทธิ์เล็กๆน้อยๆแค่สยบทิฏฐิมานะของนายต่างไม่ต้องใช้ฝีมือถึงระดับหลวงปู่ก็เอาอยู่ดังนั้นหลวงปู่ท่านจึงเอาแค่สามเณรตัวเล็กๆที่เข้าถึงพระธรรมกายไปกับท่านด้วยรูปหนึ่งพอหลวงปู่ไปฉันนายต่างก็เข้ามาคุยกับหลวงปู่ว่าผมเนี่ยคนอยู่ไกลๆผมแค่จุดธูปเรียกเดี๋ยวก็วิ่งอ้าวมาหาผมเลย
และยิ่งไปกว่านั้นนะหากเกิดไฟไหม้ผมก็ไปยืนบนดาดฟ้าเอาธงอันเล็กๆโบกไปโบกมาแป๊บเดียวเท่านั้นไฟก็ดับได้แล้วหลวงพ่อล่ะครับเก่งทางไหนเก่งยังไงบ้างไหนแสดงอภินิหารให้ผมดูบ้างสิเพราะผมได้ยินกิตติศัพท์หลวงพ่อมานานแล้วเมื่อในต่างพูดจบหลวงปู่ท่านจึงหันไปหาลูกศิษย์ตัวกระเปียกคือสามเณรตัวเล็กๆที่พามาด้วยโดยบอกว่าเนนนายต่างเขาอยากดูอภินิหารเนนทำให้ดูหน่อยจากนั้นเนนก็นั่งสมาธิไปแค่พักเดียวไม่กี่นาทีเท่านั้นเองอยู่ๆบริเวณบ้านของนายต่างก็เกิดแผ่นดินไหวบ้านตึกที่แกอยู่ก็โคลงเคลงส่วนกรงนกที่แขวนเรียงกันอยู่ก็แกว่งไปแกว่งมาชนกันกงเก่งส่วนนายต่างก็ทรงตัวไม่อยู่เซไปเซมาต้องจับโน่นจับนี่จนร้องอุทานขึ้นมาด้วยความตกใจว่าพอแล้วครับหลวงพ่อจากนั้นก็ก้มกราบหลวงปู่กราบสามเณรก้นกระดกเลยการทำแผ่นดินไหวของสามเณรเป็นการไหวเฉพาะจุดหรือไหวเฉพาะบ้านนายต่างเท่านั้นคือไหวแบบไม่มีพิษมีภัยไหวเพื่อละทิฏฐิมานะของนายต่างตลาดพลูนับจากนั้นนายต่างก็ยอมสยบยอมลดทิฏฐิยอมรับและศรัทธาหลวงปู่เป็นอย่างยิ่งซึ่งตอนหลังนายต่างก็ยอมมาปฏิบัติธรรมฝึกสมาธิกับหลวงปู่และกลายมาเป็นกำลังสำคัญคนหนึ่งของวัดปากน้ำทีเดียวเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นายต่างประทับใจและเล่าต่อมาจนถึงชั่วลูกชั่วหลานของนายต่างเพราะหลานของนายต่างตลาดพลูก็ได้มาเล่าเรื่องนี้ให้หลวงพ่อธรรมชโยฟังการทำแผ่นดินไหวเฉพาะจุดนี้เป็นความสามารถเล็กๆน้อยๆของพวกที่เชี่ยวชาญในวิชาธรรมกายขนาดสามเณรน้อยๆระดับลูกศิษย์ยังทำได้ขนาดนี้แล้วหลวงปู่ที่เป็นถึงระดับอาจารย์จะมีความสามารถขนาดไหนก็ลองคิดดูกันเอาเอง 3.2 สามเณรตาทิพย์พระครูภาวนากิตติคุณวัดเกษมจิตตารามจังหวัดอุตรดิตถ์ท่านเล่าว่าสามเณรประภัตวัดปากน้ำที่ได้ธรรมกายท่านเล่าให้สามเณรวัดตะเคียนฟังว่าตัวเองได้ไปเรียนวิชาธรรมกายกับหลวงปู่วัดปากน้ำและได้ไปดูสวรรค์มาพอสามเณรวัดตะเคียนฟังเสร็จก็ไม่เชื่อจึงพูดขึ้นว่ากูไม่เชื่อมึงหรอกว่ามึงได้วิชาจริงหรือเปล่างั้นให้ลองดูซิว่าพระที่อยู่ในย่ามของสามเณรวัดตะเคียนนั้นมีกี่องค์ในย่ามมีพระเยอะแต่ไม่เคยนับและพอสามเณรประภัตเข้าสมาธิไปดูเสร็จก็ตอบว่า102 องค์จากนั้นจึงได้เทพระในย่ามออกมานับปรากฏว่ามี102 องค์ไม่ขาดไม่เกินจริงๆซึ่งพอสามเณรวัดตะเคียนเห็นกับตาตัวเองแบบนี้ก็แทบจะกราบสามเณรประภัตเลยทีเดียวจากนั้นสามเณรวัดตะเคียนก็พูดขึ้นว่านึกว่าวิชาวิปัสสนาหมดไปแล้วนึกว่าวิชามรรคผลไม่มีใครเขาทำได้แล้วด้วยเหตุนี้เองสามเณรวัดตะเคียนก็เลยขอเดินทางไปเรียนวิชาธรรมกายกับหลวงปู่ที่วัดปากน้ำบ้างตอนที่ 4 การตรวจดูดวงบุญเวลาหมอดูจะดูดวงเขาจะถามวันเดือนปีเกิดและเวลาตกฟากก่อนแล้วก็เอามาคำนวณผูกดวงแล้วก็ทำนายเจ้าชะตาซึ่งหมอดูบางคนก็ทายแม่นบ้างไม่แม่นบ้างทายตามเรื่องตามราวกันไปแต่เรื่องที่ได้เกิดขึ้นกับคุณหญิงล้อมและนายห้างสวัสดิ์โอสถานุเคราะห์ผู้ก่อตั้งห้างขายยาโอสถสภาเต็กเฮงหยูเรื่องมีอยู่ว่าแต่เดิมทั้งคู่รักกันมากก่อนแต่งงานก็ไปดูดวงซึ่งไปดูมากี่หมอเขาก็บอกว่าแต่งกันไม่ได้เด็ดขาดอยู่ด้วยกันแล้วจะล่มจมจึงทำให้ทั้งคู่เกิดความไม่สบายใจเป็นอย่างมากแต่ก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครจึงพากันมากราบถามหลวงปู่วัดปากน้ำซึ่งหลวงปู่ท่านก็ตรวจดูให้และวิธีการดูดวงของหลวงปู่ต่างกับการดูดวงของหมอดูอย่างสิ้นเชิงคือท่านไม่ต้องถามวันเดือนปีเกิดไม่ต้องถามเวลาตกฟากอะไรให้ยุ่งยากเพราะท่านเข้าธรรมกายไปตรวจดูดวงบุญดวงสมบัติในตัวได้พอดูเสร็จท่านก็บอกว่าทั้งคู่นี่แต่งงานกันแล้วดีจะเป็นมหาเศรษฐีตระกูลหนึ่งของเมืองไทยเลยทีเดียว
เพราะดวงบุญโตกว่าคืบหนึ่งและท่านยังบอกอีกว่าถ้ารวยแล้วให้มาอุปถัมภ์วัดปากน้ำและสุดท้ายก็เป็นอย่างที่หลวงปู่บอกไว้ทุกประการเพราะจากเดิมคุณหญิงล้อมและนายห้างสวัสดิ์ก็ไม่ได้รวยอะไรมีเพียงร้านขายยาเล็กๆแถวสำเพ็งแต่ต่อมาได้ไปทำบุญเลี้ยงพระที่วัดปากน้ำเรื่อยๆพอมาทีไรหลวงปู่ท่านจะพูดว่าทำบุญถูกทักขินัยบุคคลยิ่งให้จะยิ่งรวยและหลวงปู่ท่านก็ให้พรของท่านไปเรื่อยๆทำให้กิจการขายยาขายดิบขายดีมากจนต้องย้ายกิจการมาที่ถนนเจริญกรุงและเปลี่ยนชื่อจากร้านขายยาเล็กๆเป็นโอสถสถานเต็กเฮงหยูจากนั้นกิจการก็ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆจนปัจจุบันเปลี่ยนชื่อมาเป็นบริษัทโอสถสภาจำกัดและรวยติดอันดับของประเทศจริงๆตอนที่530ปริศนาเรื่องนี้เป็นเรื่องของหลวงตาอภิรูโปซึ่งเป็นพระที่บวชที่วัดปากน้ำในปีพุทธศักราช 2500 ท่านได้เล่าไว้ว่าก่อนหน้านั้นท่านไม่เคยคิดจะบวชมาก่อนเลยอีกทั้งสาเหตุที่ยอมไปวัดปากน้ำครั้งแรกในชีวิตก็เพราะคิดถึงพระลูกชายที่บวชอยู่ที่นี่ซึ่งพอไปถึงก็ต้องพบกับความประหลาดใจสุดๆคือท่านได้ไปเห็นรูปถ่ายของหลวงปู่เห็นแล้วก็เกิดความสงสัยอย่างหนักว่าทำไมรูปหลวงปู่ถึงเหมือนกับพระที่มาปรากฏให้ท่านเห็นก่อนตายเนื่องจากก่อนหน้านี้ท่านได้เคยตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่และเมื่อท่านเห็นดังนั้นก็ไม่รอช้ารีบไปเรียนถามพระที่เฝ้าอยู่ที่โรงเรียนปริยัติธรรมว่าหลวงพี่ครับพระองค์ที่อยู่ในรูปยังมีชีวิตอยู่ไหมครับซึ่งก็ได้รับคำตอบว่ายังมีชีวิตอยู่พระที่โรงเรียนปริยัติก็ชี้ไปทางหลวงปู่วัดปากน้ำและพูดว่าท่านนั่งรับแขกอยู่นั่นเข้าไปกราบท่านสิซึ่งพอเจ้าของเรื่องได้เจอกับหลวงปู่ครั้งแรกหลวงปู่ก็โผล่ขึ้นทันทีว่าไอ้ศูนย์นี่สำคัญศูนย์แรกนั้นได้อยู่บ้านใหญ่ศูนย์ที่2นี้เกือบตายศูนย์ที่3นี้จะได้บวชเอาฉายาไปอภิรูโปซึ่งพอเจ้าของเรื่องฟังดังนั้นก็รีบพูดสวนกลับว่าหลวงพ่อครับผมไม่ได้มาบวชครับผมจะมาเยี่ยมพระลูกชายแต่หลวงปู่ท่านก็ย้ำคำเดิมแถมเอากระดาษเขียนฉายายื่นให้และพูดอีกว่าเอานะบวชเอาฉายาไปอภิรูโปแปลว่าผู้มีรูปงามอันยิ่งคือหลวงปู่ท่านพูดเองเสร็จสับจนเจ้าของเรื่องก็เกิดอาการงงแล้วก็มานั่งรำพึงนึกทบทวนดูว่าที่หลวงปู่พูดว่าศูนย์แรกได้อยู่บ้านใหญ่มันหมายความว่าอะไรเพราะเราเกิดมาก็ยากจนเหลือเกินแล้วสักครู่ก็ปิ๊งนึกออกว่าตอนปีพุทธศักราช 2480 น่ะเราติดคุกติดตารางเพราะหัดเป็นโจรคือไปลองปล้นเขาครั้งแรกแล้วโดนจับเข้าคุกเลยจึงได้มาอยู่บ้านใหญ่หลังเบ้อเร่อจริงๆเพราะในคุกมีคนอยู่รวมกันเยอะเลยแต่หลวงปู่ท่านไม่ได้บอกเราตรงๆว่าเราเคยเข้าคุกต่อหน้าสาธารณชนเพราะท่านกลัวเราจะเสียหน้าจากนั้นเจ้าของเรื่องก็มานึกจนต้องร้องอ๋อขึ้นอีกครั้งส่วนศูนย์ที่2ก็คืออีก10 ปีต่อมาคือในปีพุทธศักราช 2490 หลังจากออกมาจากคุกแล้วก็ได้ไปทำอาชีพเผาปูนขายแต่พอเผาไปเผามาผงปูนมันเข้าไปกัดในคออีท่าไหนก็ไม่ทราบกัดจนเลือดออกรักษาอย่างไรก็ไม่หายแถมล้มป่วยหนักจนเข้าขั้นโคม่าทำให้พระลูกชายที่บวชอยู่ที่วัดปากน้ำเป็นห่วงมากจึงเขียนจดหมายมาบอกคาถาดีกับโยมพ่อว่าให้ท่องสัมมาอรหังไปเรื่อยๆซึ่งพอท่องไปท่องมาอยู่ๆก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นคือเจ้าของเรื่องเห็นหลวงปู่วัดปากน้ำมายืนอยู่ตรงหัวนอนซึ่งตอนที่เห็นนั้นยังไม่รู้จักและไม่เคยเห็นค่าหน้าค่าตาหลวงปู่มาก่อนเลยแต่ก็อธิบายลักษณะไว้ชัดว่าเป็นพระภิกษุที่มีสง่าราศีมากและมีจุดเด่นคือท่านมีไฝ
ขนาดเท่าเม็ดพุทรา2 เม็ดซึ่งหลวงปู่ท่านมาก็เพื่อจะบอกว่าเองเอาขมิ้นกินเข้าไปสิวะเดี๋ยวก็หายแต่เนื่องจากสภาพร่างกายของเจ้าของเรื่องตอนนั้นมีสภาพร่อแร่เต็มทีแล้วจึงทำให้หลังจากเห็นหลวงปู่เสร็จกายมนุษย์ละเอียดก็หลุดออกจากกายมนุษย์หยาบทันทีโดยที่เจ้าของเรื่องไม่รู้ตัวซึ่งถ้าใช้ศัพท์ชาวบ้านก็คือวิญญาณหลุดออกจากร่างหรือพูดง่ายๆว่าตายแล้วนั่นเองและด้วยความที่เจ้าของเรื่องไม่รู้ว่าตัวเองตายจึงคิดไปว่าทำไมหลังจากท่องสัมมาอรหังแล้วร่างกายมันสบายไม่เจ็บไม่ปวดทรมานร่างกายเหมือนเก่าแถมยังมีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นคือลุกเดินออกมาจากร่างตัวเองได้ด้วยอีกทั้งยังลุกเดินออกมาถึงนอกชานบ้านได้คือแทนที่จะคิดว่าตัวเองตายแล้วแต่กลับมี positive thinking คือคิดบวกถึงขั้นว่าคงเป็นเพราะอานุภาพที่ได้ท่องคาถาวิเศษคือสัมมาอรหังซึ่งพอคิดอย่างนี้ก็เลย alert รีบท่องสัมมาอรหังใหญ่เลยคือท่องไปเดินไปทึ่งไปเพราะสามารถเดินได้เหนือพื้นสามารถเดินไปในอากาศได้เหมือนมีอากาศเป็นแผ่นดินแถมเดินได้เร็วกว่าปกติซึ่งพอเจ้าของเรื่องทำได้อย่างนี้ก็เลย alert หนักกว่าเก่าขึ้นไปอีกคือดีใจเกิด positive thinking คิดบวกต่อไปอีกว่าท่องสัมมาอรหังนี่มันช่างดีอะไรขนาดนี้ท่องแล้วทำให้เหาะได้ด้วยจากนั้นเจ้าของเรื่องก็เดินแบบเหาะลอยๆไปเรื่อยๆอย่างเบิกบานใจจนกระทั่งไปเจอคนรู้จัก2 คนคนแรกเดินอยู่ข้างหน้าส่วนคนที่2เดินอยู่ข้างหลังอยู่ห่างกันแค่2 เมตรก็เลยดีใจคิดอยากจะไปบอกเขาว่าได้เจอคาถาเด็ดเข้าแล้วคือถ้าได้ท่องสัมมาอรหังแล้วจะเหาะได้เพราะอยากให้เขาเหาะได้เหมือนตัวท่านเองแต่ทันทีที่เจ้าของเรื่องตะโกนเรียกทั้ง2 คนนั้นกลับไม่มีใครโต้ตอบหรือหันมามองเลยสักคนเพราะเขาไม่ได้ยินซึ่งเมื่อเป็นอย่างนี้ก็เลยทำให้เจ้าของเรื่องเกิดอาการไม่พอใจว่าทำไมเรียกแล้วไม่ได้ยินและไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรกันบ้างเลยด้วยเหตุนี้ก็เลยทำให้กายละเอียดของเจ้าของเรื่องเกิดอาการหงุดหงิดขัดใจและก็มาลองเปลี่ยนวิธีการใหม่นั่นคือเดินไปในอากาศแล้วเอาเท้าไปเหยียบบ่าคนที่อยู่ข้างหน้าเสียเลยเพราะอยากไม่หันมามองดีนักด้วยเหตุนี้ก็เลยทำให้คนที่อยู่ข้างหน้าเซจนหน้าขมำไปเลยและเกิดอาการไม่พอใจอย่างแรงต้องหันขวับกลับมาดูพร้อมกับคำถามที่เกิดขึ้นในใจว่าใครกันบังอาจมาผลักเราและพอหันไปเจอคนข้างหลังก็เลยคิดว่าต้องเป็นไอ้หมอนี่ผลักแน่ๆก็เลยทำให้เกิดการทะเลาะกันยกใหญ่ส่วนเจ้าของเรื่องที่ลอยอยู่ในอากาศได้เห็นดังนั้นก็รีบห้ามบอกว่าอย่าทะเลาะกันฉันน่ะเป็นคนทำเองแต่ไม่ว่าเจ้าของเรื่องจะพยายามบอกอย่างไร2 คนนั้นก็ไม่ได้ยินอยู่ดีเลยทำให้เจ้าของเรื่องเปลี่ยนมาใช้วิธีการใหม่คือเดินไปเขย่าต้นพุทราที่อยู่ข้างหน้าให้สั่นอย่างแรงทันใดนั้นเมื่อ2 คนนั้นเห็นต้นพุทราสั่นโดยไม่เห็นคนเขย่าก็เกิดอาการตะลึงค้างหยุดทะเลาะกันทันทีซึ่งขณะที่2 คนกำลังตาค้างอยู่นี่เองก็เลยทำให้กายละเอียดเข้าใจไปเองว่าเจ้ามนุษย์2 คนนี้สามารถมองเห็นเขาแล้วจึงเกิดกำลังใจขึ้นใหม่ว่างั้นเรารีบบอกคาถาดีว่าให้ท่องสัมมาอรหังแล้วจะเหาะได้ดีกว่าแต่ที่ไหนได้ขณะที่กายละเอียดกำลังจะอ้าปากบอก2 คนนั้นก็เพ่นอ้าววิ่งป่าราบหนีไปพร้อมกับตะโกนว่าผีหลอกผีหลอกเมื่อเป็นดังนั้นเจ้าของเรื่องก็ไม่รู้จะทำอย่างไรจึงเดินเรื่อยเปื่อยและไปเจอยายแก่คนหนึ่งที่รู้จักกันอีกจากนั้นก็ใช้วิธีการเดิมคือเดินไปเขย่าต้นไม้ที่อยู่ข้างหน้าเพราะคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่จะทำให้ยายแก่หันมามองเจ้าของเรื่องได้แต่ที่ไหนได้ยายแก่คนนี้เจนโลกคือไม่เหมือนชาย2 คนที่แล้วเพราะแกไม่กลัวผีคือพอแกเห็นต้นไม้สั่นเองได้แกก็ด่ากราดเลย
ว่าไอ้ผีมาหลอกได้แม้กระทั่งคนแก่หลอกแม้กระทั่งกลางวันด่าอย่างนั้นอย่างนี้คือโวยวายยกใหญ่จนทำให้เจ้าของเรื่องหมดอารมณ์เกิดอาการไม่พอใจพลางคิดว่าอุตส่าห์หวังดีกะจะเอาคาถาดีสัมมาอรหังเหาะได้มาบอกทำไมต้องมาด่ากันถึงขนาดนี้และพอคิดอย่างนี้ก็เลยเดินเข้าไปใกล้ยายกะว่าจะลองเอาเท้าเหยียบบ่าแกดูเหมือนชายคนเมื่อกี้แต่พอคิดไปคิดมาก็บอกกับตัวเองใหม่ว่าอย่าดีกว่าเพราะขนาดเมื่อกี้เหยียบบ่าผู้ชายคนนั้นไปเบาๆเขายังหน้าขมำไปถึงขนาดนั้นแต่นี่ยายแก่แล้วเดี๋ยวก็เกิดล้มตายขึ้นมาจะบาปเปล่าๆเมื่อคิดดังนั้นแล้วเจ้าของเรื่องก็เดินถอยทับกลับบ้านตัวเองดีกว่าและทันทีที่เข้าบ้านนั่นเองเจ้าของเรื่องก็ต้องตกใจเพราะคนในบ้านร้องไห้กันระงมอีกทั้งพอเห็นสับปเหร่อกำลังจับร่างของเจ้าของเรื่องมัดมือมัดตราสังเอาดอกไม้ใส่มือก็เลยรู้ว่าตัวเองได้ตายไปแล้วซึ่งพอรู้อย่างนี้เจ้าของเรื่องก็เกิดความรู้สึกอยากจะกลับเข้าร่างตัวเองใหม่แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงจึงรีบท่องสัมมาอรหังใหญ่เลยและคิดในใจว่าอยากจะเข้าร่างให้ได้จากนั้นมันก็ปรื้ดเข้าไปอย่างไรก็ไม่ทราบคือกายละเอียดมันวืดเข้าร่างเดิมได้ซึ่งพอสับปเหร่อเห็นร่างกายที่ตายแล้วเกิด alert กระดุกกระดิกขึ้นมาใหม่ได้ก็นึกว่าผีหลอกเพ่นอ้าวหนีกันไปเป็นแถวเลยแต่สักครู่ก็มีผู้กล้าคนหนึ่งเข้าไปแกะเชือกที่มัดมือเอาดอกไม้ออกแล้วก็พูดคุยกันจนเกิดความเข้าใจและมั่นใจว่าไม่ใช่ผีแล้วเจ้าของเรื่องก็เลยบอกให้คนข้างๆเตียงช่วยไปเอาขมิ้นมาให้กินตามที่หลวงปู่วัดปากน้ำมาบอกเอาไว้จนสุดท้ายก็หายป่วยเป็นอัศจรรย์จนกระทั่ง10 ปีถัดมาคือปีพุทธศักราช 2500 เป็นศูนย์ที่ 3อยู่ๆเจ้าของเรื่องก็เกิดคิดถึงพระลูกชายที่วัดปากน้ำมากก็เลยได้มาเจอหลวงปู่องค์เป็นครั้งแรกและพอเจอท่านก็ทักเรื่อง30อย่างที่ได้เล่ามาแล้วก็บอกว่าศูนย์ที่ 3นี่จะได้บวชแต่เจ้าของเรื่องก็บอกกับหลวงปู่ไปว่าบวชไม่ได้เพราะตอนนี้เป็นหนี้เขาอยู่แต่เนื่องจากหลวงปู่ท่านเห็นในที่จึงบอกกลับไปว่าให้ไปบอกเจ้าหนี้นะว่าเองจะบวชแล้วเจ้าหนี้เขาจะยกหนี้ให้เองหมดแล้วเขาก็จะเป็นเจ้าภาพบวชให้ด้วยแถมเองก็ยังเหลือเงินกลับมาวัดปากน้ำอีกด้วยซึ่งพอเจ้าของเรื่องฟังดังนั้นก็เลยลองไปหาเจ้าหนี้ดูว่าอยากจะบวชเจ้าหนี้ก็เลยถามย้ำความมั่นใจว่าจะบวชจริงหรือเปล่าเจ้าของเรื่องก็บอกว่าจริงๆจะบวชไปตลอดชีวิตเลยเพราะแก่มากแล้วอีกทั้งพระลูกชายก็บวชอยู่วัดปากน้ำเมื่อเจ้าของหนี้ฟังดังนั้นก็alertดีใจรีบอนุโมทนาแล้วบอกต่อว่างั้นยกหนี้ให้หมดเลยก็ได้แถมยังถามต่อไปอีกว่ามีเจ้าภาพบวชให้หรือยังเจ้าของเรื่องก็ตอบว่ายังเจ้าหนี้ก็บอกต่อด้วยความดีใจว่างั้นจะขอเป็นเจ้าภาพให้เองจากนั้นเจ้าหนี้ก็ถามเพิ่มอีกว่าแล้วมีเงินเดินทางไปวัดปากน้ำหรือเปล่าเจ้าของเรื่องก็ตอบว่าไม่มีเจ้าหนี้ก็เลยให้เงินมาอีกก้อนหนึ่งเพื่อเป็นค่าเดินทางไปวัดปากน้ำอีกจากเป็นหนี้แต่กลับเหลือเงินกลับมาวัดปากน้ำจริงๆซึ่งเป็นไปตามที่หลวงปู่บอกไว้เป็นอัศจรรย์ทุกประการตอนที่6ท่านศักดิ์สิทธิ์เกินไปเรื่องนี้เป็นเรื่องของลุงเปล่งซึ่งเป็นบุคคลยุคต้นวิชาที่ชอบมาเล่าเรื่องราวของหลวงปู่ให้หลวงพ่อธรรมชโยฟังบ่อยๆอีกทั้งยังเคยมาวัดพระธรรมกายตั้งแต่ครั้งยังเป็นทุ่งนาฟ้าโล่งอีกด้วยลุงเปล่งเป็นทานบดีของวัดปากน้ำที่ชอบมาถวายภัตตาหารกับหลวงปู่พร้อมกับภรรยาอยู่เป็นประจำด้วยเหตุนี้จึงทำให้ลุงเปล่งคุ้นเคยกับหลวงปู่แต่ทว่าแม้จะคุ้นเคยกับหลวงปู่มากสักแค่ไหนลุงเปล่งก็ไม่ค่อยจะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สักเท่าไหร่ที่บอกอย่างนี้ไม่ใช่เพราะลุงเปล่งไม่เคารพหรือลบหลู่หลวงปู่แต่เป็นเพราะลุงเปล่งไม่ค่อยเข้าใจและตามไม่ทันในเรื่องการทำวิชาของหลวงปู่โดยลุงเปล่งจะชอบพูดว่าหลวงพ่อท่านศักดิ์สิทธิ์เกินไป
อีกทั้งยังไม่ค่อยเชื่อในอานุภาพวิชาธรรมกายอีกด้วยเหตุนี้ลุงเปล่งจึงเป็นคนพิเศษเพียงคนเดียวที่แม้ยังไม่เข้าถึงพระธรรมกายแต่หลวงปู่ท่านก็เอ็นดูและอนุญาตให้เข้าไปในโรงงานทำวิชาซึ่งก็คือกุฏิของท่านเพื่อให้ลุงเปล่งได้ประจักษ์ในความศักดิ์สิทธิ์ของวิชาธรรมกายด้วยตัวเองทั้งที่ในสมัยนั้นผู้ที่จะเข้าไปในโรงงานทำวิชาได้ต้องเป็นพวกที่เข้าถึงพระธรรมกายเท่านั้นแต่สำหรับลุงเปล่งแล้วหลวงปู่จะพาท่านไปที่ประตูของโรงงานทำวิชาแล้วบอกว่าเปล่งเวลาเองเข้ามานี่เองเอามือล้วงข้างล่างแล้วดันไม้อย่างนี้นะแล้วประตูมันจะเปิดเองและถ้าเองเข้าไปแล้วก็ให้นั่งเฉยๆนะอย่าส่งเสียงพูดอะไรเพราะเขากำลังทำวิชากันซึ่งพอลุงเปล่งลองเข้าไปจริงๆท่านก็ออกมาเล่าว่าพอเข้าไปแล้วเราเหมือนคนบ้านะเพราะไม่รู้เขาพูดอะไรกันพูดกันอยู่สองคำคือทำให้ละเอียดลงไปละเอียดหรือยังซึ่งถ้าเป็นผู้หญิงก็จะตอบหลวงปู่ว่าละเอียดแล้วเจ้าค่ะถ้าเป็นพระก็จะตอบว่าละเอียดแล้วครับคือฟังแล้วไม่เห็นจะมีอะไรมีแต่คำว่าละเอียดและพอหลวงปู่ถามพวกที่ทำวิชาว่าสว่างหรือยังเขาก็ตอบออกมาว่าสว่างแล้วเจ้าค่ะจากนั้นหลวงปู่ก็บอกลุงเปล่งว่าเปล่งไหนเองลองออกไปดูซิท้องฟ้าสว่างหรือยังซึ่งลุงเปล่งก็ได้แต่ไม่เข้าใจคือไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรกันแต่พอเปิดประตูออกมาดูนอกโรงงานทำวิชาทันใดนั้นลุงเปล่งก็เห็นท้องฟ้าสว่างจ้าเลยแต่ลุงเปล่งก็แค่นึกในใจว่าตอนเราเข้ามาวัดใหม่ๆท้องฟ้ายังมืดตื้ออยู่เลยมืดจนน่ากลัวแต่ทำไมตอนนี้มันสว่างจ้าเลยจากนั้นก็กลับเข้ามารายงานหลวงปู่ทั้งที่ยังงงไม่หายว่าสว่างแล้วครับซึ่งพอหลวงปู่ฟังเสร็จท่านก็นิ่งๆต่อไปโดยไม่พูดอะไรจากนั้นลุงเป่งก็คิดในใจว่าเรานั่งมาตั้งนานแล้วไม่เห็นจะมีอะไรมีแต่พูดคำว่าละเอียดออกไปดีกว่าขืนอยู่ในนี้ต่อไปบ้ากันพอดีในช่วงนั้นนอกจากลุงเป่งจะยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการทำวิชาแล้วลุงเปล่งยังเชื่อและศรัทธาในวิชาโหราศาสตร์อีกด้วยเพราะในช่วงที่ลุงเปล่งหัดเป็นหมอดูท่านจะชอบมาอวดคุยให้หลวงปู่ฟังว่าตำราโหราศาสตร์มันดีอย่างนั้นอย่างนี้แม่นอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งพอหลวงปู่ฟังเสร็จท่านก็บอกว่าสู้สัมมาอรหังไม่ได้หรอกวะเพราะเป็นทางมรรคผลนิพพานคือเมื่อลุงเปล่งมาหาหลวงปู่ทีไรก็จะบอกแต่ว่าโหราศาสตร์แม่นอย่างนั้นอย่างนี้อยู่เรื่อยจนหลวงปู่รำคาญจึงพูดกลับไปว่าเปล่งข้าให้เองดูแม่นสัก10 ปีคือในช่วง10 ปีนี้เองจะแม่นมากทีเดียวแต่หลังจากนั้นตอนท้ายของชีวิตนี่เองจะจำได้แค่สัมมาอรหังวิชาอย่างอื่นเองจะลืมหมดเลยซึ่งตอนนั้นไม่ว่าหลวงปู่จะพูดยังไงลุงเปล่งก็ไม่เชื่อหนำซ้ำยังไม่คิดว่าจะเป็นไปได้เลยเพราะช่วงนั้นลุงเปล่งเป็นหมอดูที่แม่นมากคือแม่นในระดับเทพเรียกทวดเพราะไม่ว่าลุงเปล่งจะจับตำราไหนมาอ่านก็เข้าใจทะลุปลุกโปร่งหมดแถมยังแตกฉานถึงขนาดเขียนตำราหมอดูเองได้แต่หลังจาก10 ปีผ่านไปเท่านั้นเองลุงเปล่งเกิดเป็นอะไรไม่ทราบทายใครก็แค่เกือบถูกซึ่งก็แปลว่าไม่ถูกแถมไม่แม่นเหมือนเก่าเพราะที่เคยศึกษามามันลืมไปจริงๆซึ่งลุงเปล่งบอกว่าที่พอจะจำได้บ้างก็เป็นพวกคาถาอาคมลุงเปล่งก็เลยเกิดอาการเสียเซลฟ์เพราะดูดวงใครก็ไม่ถูกจึงกลับมากราบเรียนถามหลวงปู่ว่าเพราะอะไรทำไมมันดูไม่แม่นซึ่งท่านก็ตอบลุงเปล่งไปว่าก็มันครบ10 ปีแล้วนี่หว่าซึ่งพอลุงเปล่งนับเวลาดูท่านก็ต้องทึ่งเพราะเมื่อนับเวลาดูแล้วมันเลย10 ปีไปแค่1 วันเท่านั้นเองลุงเปล่งก็เลยกลายเป็นหมอดูที่ดูไม่แม่นแล้วและที่น่าทึ่งมากไปกว่านั้นคือในบั้นปลายชีวิตของลุงเปล่งก็เป็นไปตามที่หลวงปู่บอกไว้เป๊ะเลยคือลุงเปล่งบอกว่าเป็นไงก็ไม่รู้
คาถาหมอดูอะไรที่เคยเรียนมามันลืมไปหมดเลยเหลือแต่สัมมาอรหังอย่างเดียวจริงๆซึ่งทำไมมันลืมก็ไม่รู้เหมือนกันทั้งที่พยายามนึกแล้วแต่นึกยังไงก็นึกไม่ออกซึ่งภรรยาลุงเปล่งเล่าให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยฟังที่อาคารดาวดึงว่าคุณเปล่งเขาจำอะไรไม่ได้เลยจริงอย่างที่หลวงพ่อพูดไว้ไม่มีผิดคือไม่รู้คุณเปล่งแกเป็นอะไรเขาบอกจำอะไรไม่ค่อยได้เหลือแต่สัมมาอรหังอย่างเดียวเท่านั้นจากการที่ลุงเปล่งไม่ค่อยเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่เลยทำให้มีคนไปถามลุงเปล่งว่าทำไมถึงไม่ค่อยเชื่อหลวงพ่อซึ่งลุงเปล่งก็จะตอบทันทีเลยว่าก็จะให้เชื่อได้ยังไงเพราะเคยเห็นเกจิอาจารย์แทบทุกคนเวลาเขาจะทำของขลังหรือทำอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรเขาจะมีพิธีรีตองจะต้องท่องคาถาต้องเขียนเลขสักยันต์หรือไม่ก็เป่าเสกอะไรสักอย่างเพื่อให้มันศักดิ์สิทธิ์แต่นี่ไม่เห็นหลวงพ่อท่านทำอะไรเลยสักอย่างคือพอเราพูดหรือขออะไรเสร็จแป๊บเดียวยังไม่ทันอะไรเลยหลวงพ่อท่านก็พูดกลับมาว่าเรียบร้อยแล้วหรืออย่างขณะที่หลวงพ่อกำลังนั่งฉันอยู่พอมีญาติโยมเข้ามาขอบารมีให้ท่านช่วยอะไรสักอย่างท่านก็ทำแค่ส่งเสียงแถมไปฉันไปอีกต่างหากอย่างมีอยู่ครั้งหนึ่งลุงเปล่งก็ขนเอาผ้าเช็ดหน้าที่พิมพ์รูปหลวงปู่ที่ทำไว้แจกญาติโยมที่มาร่วมงานมุทิตาหลวงปู่ในครั้งที่ท่านได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นจำนวนร้อยผืนมาให้หลวงปู่ช่วยทำให้ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งลุงเปล่งก็เอาไปวางไว้ข้างๆสำหรับอาหารของหลวงปู่เพราะหลวงปู่ว่าให้วางไว้นั่นแล้วท่านก็นั่งฉันไปเรื่อยๆและพอฉันเสร็จท่านก็บอกลุงเปล่งว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเอ็งยกออกไปได้เลยพอลุงเปล่งเห็นดังนั้นแทนที่จะ alert ดีอกดีใจกลับขัดอกขัดใจมากอีกทั้งยังรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาทันทีเพราะมองว่าหลวงปู่ไม่ยอมทำอะไรให้สักอย่างคิดว่าหลวงปู่ท่านไม่ยอมเสกผ้าเช็ดหน้าให้และเมื่อคิดดังนี้ก็เลยเอาผ้าเช็ดหน้านั้นเที่ยวไล่แจกญาติโยมจนหมดเกลี้ยงไม่เหลือเลยแม้แต่ผืนเดียวแถมไม่ยอมเก็บไว้เป็นของตัวเองเลยสักผืนเพราะมัวแต่คิดว่าผ้าเช็ดหน้าทั้งชุดนี้จะศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไรเพราะหลวงปู่ท่านไม่ยอมเสกให้แต่ที่ไหนได้หลังจากที่ลุงเปล่งแจกเขาจนหมดแล้วไม่นานต่อมาปรากฏว่ามีคนเจออานุภาพมากมายอีกทั้งยังมาเล่าเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของผ้านั้นให้ลุงเปล่งฟังว่าเจออานุภาพอย่างนั้นอย่างนี้เช่นบางคนไปทดลองเอาปืนยิงผ้าซึ่งปรากฏว่าปืนพังไปเลยคือยิงไม่ออกด้วยเหตุนี้เลยทำให้ลุงเปล่งนึกเสียดายขึ้นมาทันทีจนพูดออกมาว่าตายแล้วไม่มีแล้วแจกเข้าไปหมดแล้วและพอลุงเปล่งมารู้ทีหลังว่าผ้าเช็ดหน้านั้นศักดิ์สิทธิ์ลุงเปล่งก็เกิดคาใจขึ้นมาว่าอยู่ผ้าเช็ดหน้าเกิดศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้อย่างไรในเมื่อหลวงปู่ไม่ได้เสกไม่ได้เป่าอะไรเลยด้วยความคาใจอย่างแรงนี้เองลุงเปล่งก็เลยเข้าไปถามท่านว่าหลวงพ่อทำยังไงหรือครับไม่เห็นเสกเป่าอะไรกับเขาเลยแล้วทำไมเขาเอาไปยิงแล้วยิงไม่ออกซึ่งหลวงปู่ก็ตอบแบบนิ่งๆว่าก็นึกเอาลุงเปล่งก็ถามต่ออีกว่านึกยังไงหลวงปู่ก็ตอบเพิ่มว่าก็นึกในตำแหน่งที่นึกแล้วมันจะสำเร็จสิซึ่งก็คือศูนย์กลางกายฐานที่7นั่นเองและนี่ก็คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ลุงเปล่งชอบพูดว่าหลวงพ่อท่านศักดิ์สิทธิ์เกินไปคือดูภายนอกเหมือนหลวงปู่ท่านไม่ทำอะไรแต่จริงๆท่านทำงานภายในตลอดเวลาจนเป็นเรื่องปกติธรรมดาของท่านจึงทำให้ท่านเป็นมหาปูชนียาจารย์ที่ศักดิ์สิทธิ์และมีอานุภาพอันไม่มีประมาณหรืออีกคราวหนึ่งลุงเปล่งและภรรยาได้ไปถวายภัตตาหารเพลกับหลวงปู่และคณะพระภิกษุสงฆ์ที่วัดปากน้ำและพอหลวงปู่ฉันเสร็จท่านก็พูดกับลุงเปล่งว่าพระจะให้พรแล้วนะเดี๋ยวพระพุทธเจ้าท่านเสด็จลงมานี่นะเองจะเอากี่องค์เดี๋ยวให้ท่านมาให้พรเองสัก10,000 องค์ศักดิ์สิทธิ์นักอธิษฐานเอาเลยนะเองอธิษฐานเอาศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวท่านมา10,000 องค์แถมท่านยังย้ำอีกว่ามาแน่นอน
พอลุงเปล่งฟังหลวงปู่พูดอย่างนี้ก็เกิดอาการเป็นงงไม่เข้าใจและคิดในใจว่าเราคงบ้าแน่ท่านพูดอะไรของท่านก็ไม่รู้พระพุทธเจ้าจะเสด็จลงมาให้พรได้ยังไงซึ่งการที่ลุงเปล่งคิดอย่างนี้เนื่องจากลุงเปล่งไม่เข้าใจเรื่องการทำวิชาก็เลยไม่เข้าใจความหมายที่หลวงปู่พูดแต่ถ้าพวกที่ทำวิชาเป็นได้มาฟังก็จะเข้าใจทันทีว่าการอาราธนาพระพุทธเจ้ามาแค่10,000 องค์เป็นเรื่องที่ง่ายนิดเดียวหรือเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นซึ่งนอกจากลุงเปล่งจะไม่เข้าใจคำพูดที่หลวงปู่พูดแล้วลุงเปล่งก็ยังมีแนวร่วมคือภรรยาของลุงเปล่งที่มาด้วยกันและไม่เข้าใจสิ่งที่ท่านพูดเหมือนกันซึ่งภรรยาลุงเปล่งบอกว่าไม่รู้ว่าหลวงพ่อท่านพูดอะไรของท่านเราก็เลยอธิษฐานส่งเดชไปเพราะตอนนั้นไม่คิดว่าท่านจะศักดิ์สิทธิ์จริงเพราะหลวงพ่อท่านก็แค่พูดนิ่งๆเฉยๆอีกทั้งยังไม่เห็นมีพิธีรีตองอะไรเราก็เลยนึกว่าไม่มีอะไรและจากการที่ลุงเปล่งไม่ค่อยเข้าใจและไม่ค่อยเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่นี่เองลุงเปล่งก็เลยไม่เคยคิดที่จะอธิษฐานขออะไรที่มันใหญ่โตมากคือแทนที่ลุงเปล่งจะอธิษฐานขอให้เป็นมหาเศรษฐีระดับโลกมีเงินมีกินมีใช้เหลือเฟือจะได้ไม่ต้องมาทำมาหากินอีกแล้วแต่กลับคิดและอธิษฐานขอแค่ว่าให้ได้ทำงานอยู่บริษัทบอร์เนียวไปจนกว่าบริษัทจะเจ๊งซึ่งนั่นก็หมายถึงลุงเปล่งอยากจะทำงานไปให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้เนื่องจากบริษัทบอร์เนียวเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงสูงมากแต่แม้บริษัทบอร์เนียวจะมั่นคงขนาดไหนแต่สิ่งที่ไม่มั่นคงก็คือสถานภาพของลุงเปล่งเพราะลุงเปล่งทะเลาะกับหัวหน้าที่เป็นฝรั่งทุกวันท่านก็เลยกลัวว่าจะโดนไล่ออกเพราะคนที่ทะเลาะกับฝรั่งโดนไล่ออกไปกันหลายคนแล้วคือถูกยื่นซองขาวจนซองขาวข้ามหัวไปข้ามหัวมาซึ่งลุงเปล่งก็กลัวมากว่าตัวเองจะต้องเป็นรายต่อไปส่วนคุณป้าที่เป็นภรรยาของลุงเปล่งก็พอกันสมกับเป็นภรรยาของลุงเปล่งจริงๆคือแทนที่จะอธิษฐานขออะไรใหญ่ๆโตๆก็อธิษฐานขอแค่ให้มีตึกสักหลังแถมยังบอกว่าเอาไม่ต้องใหญ่ขอหลังเล็กๆที่พอมีบริเวณสนามหญ้านิดหน่อยมีรั้วแค่นี้ก็พอแล้วและพอลุงเปล่งและภรรยาอธิษฐานเสร็จหลวงปู่ท่านก็พูดย้ำเพิ่มความมั่นใจให้อีกว่าที่อธิษฐานนี่นะสำเร็จทุกอย่างเอาให้ตั้งใจรับพรซึ่งพอท่านขึ้นยะถาให้พรจนจบขณะที่ท่านลุกเดินเข้าโรงงานทำวิชาท่านก็ยังหันหน้าไปย้ำลุงเปล่งอีกว่าเปล่งเอ้ยที่เองสิ่งที่เองอธิษฐานน่ะสำเร็จแต่ลุงเปล่งก็ไม่ถึงกับเชื่อหลวงปู่เพราะหลังจากนั้นลุงเปล่งก็ยังมากราบเรียนหลวงปู่อยู่เรื่อยๆว่าหลวงพ่อครับเขาจะไล่ผมออกแล้วครับเพราะผมทะเลาะกับฝรั่งหนักขึ้นทุกวันทำยังไงดีครับแต่พอหลวงปู่ฟังดังนั้นท่านก็บอกว่าเดี๋ยวข้าจะฝากเขาให้ซึ่งทันทีที่ลุงเปล่งได้ฟังประโยคนี้ลุงเปล่งก็ยิ่งงงใหญ่เลยและเพื่อให้หายงงจึงรีบถามหลวงปู่กลับว่าเขาไหนครับแต่ท่านก็นิ่งๆไม่ยอมตอบอะไรเพราะต่อไปลุงเปล่งก็ไม่รู้เรื่องแต่เรื่องมันก็ไม่จบง่ายอย่างนั้นหรอกเพราะวันต่อๆมาลุงเปล่งก็ร้อนรนมากราบเรียนหลวงปู่ใหม่อีกว่าหลวงพ่อครับซองขาวมันใกล้เข้ามาแล้วนะหลวงพ่อผมทะเลาะกับฝรั่งหนักเลยซึ่งพอหลวงปู่ได้ยินท่านก็บอกอีกว่าไม่เป็นไรหรอกข้าฝากเขาไว้แล้วซึ่งการที่หลวงปู่ตอบอย่างนี้ทำให้ลุงเปล่งงงหนักเข้าไปอีกว่าเขาไหนใครคือเขาแต่พอลุงเปล่งพยายามถามหลวงปู่ทีไรท่านก็ไม่ยอมตอบสักทีก็เลยทำให้ลุงเปล่งนึกถามตัวเองในใจว่าเขานี่คือพวกอธิบดีหรือปลัดกระทรวงอะไรหรือเปล่าต่อมาจนกระทั่งหลวงปู่มรณภาพไปแล้วลุงเปล่งก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาที่หลวงปู่ว่าคือใครแต่ตอนหลังลุงเปล่งมารู้คำเฉลยว่าเขาคือใครก็ตอนที่ได้มากราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยและคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงและหลังจากรู้แล้วลุงเปล่งก็ได้เรียนถามคุณยายอาจารย์ใหญ่เลยว่า
แล้วทำไมตอนนั้นหลวงปู่ท่านไม่บอกล่ะคุณยายท่านก็ตอบกลับว่าถ้าไปบอกตอนนั้นคุณก็ไม่เชื่อขอย้อนกลับมาเรื่องที่ลุงเปล่งทะเลาะกับฝรั่งต่อเพราะเรื่องนี้มันแปลกมากอีกทั้งยังน่าอัศจรรย์ใจสุดๆคือหลังจากที่หลวงปู่ฝากเขาไว้แล้วไม่ว่าลุงเปล่งจะทะเลาะกับนายฝรั่งมากขนาดไหนก็ไม่โดนไล่ออกสักทีทั้งที่พวกที่ทะเลาะกับฝรั่งน้อยกว่าลุงเปล่งตั้งเยอะกลับถูกยื่นซองข่าวให้ออกกันไปหมดแล้วและสุดท้ายก็เป็นไปตามที่ลุงเปล่งอธิษฐานไว้จริงๆคือได้ทำงานอยู่ที่บริษัทบอร์เนียวนานสมใจอยากเพราะนานจนกระทั่งบริษัทบอร์เนียวเปลี่ยนเจ้าของไปจริงๆส่วนคุณป้าที่เป็นภรรยาของลุงเปล่งก็เช่นกันสุดท้ายก็ได้บ้านตึกหลังเล็กๆมีสนามหญ้าหน่อยๆจริงๆอยู่แถวเทเวศซึ่งคุณป้าก็พูดว่าหากรู้ว่าหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้รู้งี้อธิษฐานขอบ้านให้มันใหญ่ๆโตๆไปเลยดีกว่าส่วนเรื่องที่น่าทึ่งอีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นตอนที่ลุงเปล่งพาภรรยามาถวายภัตตาหารเพลที่วัดปากน้ำซึ่งพอเลี้ยงพระเสร็จหลวงปู่ท่านก็เห็นในที่ของท่านว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับภรรยาของลุงเปล่งก็เลยทำให้หลวงปู่บอกภรรยาลุงเปล่งว่าเดี๋ยวอย่าพึ่งไปไหนจากนั้นหลวงปู่ท่านก็หายเข้าไปในโรงงานทำวิชาประมาณครึ่งชั่วโมงพอออกมาท่านก็บอกว่าต่ออายุให้แล้วซึ่งพอภรรยาลุงเปล่งฟังดังนั้นท่านก็งงและรำพึงว่าเราก็แข็งแรงดีไม่ได้เจ็บได้ป่วยอะไรทำไมหลวงพ่อมาบอกว่าต่ออายุให้เรียบร้อยแล้วซึ่งต่อมาหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วันก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้คือภรรยาลุงเปล่งโดนหมาบ้ากัดทำเอาเกือบตายแต่ในที่สุดก็รอดจึงทำให้ภรรยาลุงเปล่งถึงกับบอกว่านี่ถ้าหลวงปู่ไม่ต่ออายุให้สงสัยตายไปแล้วและนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ที่ลุงเปล่งกับภรรยาได้ประจักษ์กับตัวเองซึ่งเป็นเรื่องมหัศจรรย์เหนือความคาดหมายทำให้ท่านทั้งสองเกิดอาการคาดไม่ถึงแทบทุกเรื่องจนท่านทั้งสองชอบพูดเน้นๆย้ำๆอยู่บ่อยๆว่าหลวงพ่อท่านศักดิ์สิทธิ์เกินไปตอนที่ 7 สั่งการปัดระเบิดสมัยสงครามโลกครั้งที่2ในช่วงที่สงครามโลกครั้งที่2กำลังดำเนินไปอย่างดุเดือดกองกำลังทหารญี่ปุ่นได้เข้ามายังประเทศไทยด้วยเหตุผลที่ว่าต้องการใช้เป็นฐานทัพในการสู้รบเพื่อบุกยึดประเทศพม่าและอินเดียโดยใช้ประเทศไทยเป็นเส้นทางคมนาคมในการลำเลียงอาวุธไพร่พลและเสบียงดังนั้นกองกำลังทหารสหรัฐจึงนำเครื่องบินมาทิ้งระเบิดเพื่อบุกโจมตีและตัดเส้นทางการคมนาคมของพวกญี่ปุ่นตามจุดยุทธศาสตร์ต่างๆเช่นสะพานข้ามกรุงเทพธนบุรีประตูน้ำอ่างทองประตูน้ำบางยางประตูน้ำบางนกแขวกรวมทั้งคลองภาษีเจริญซึ่งใกล้กับวัดปากน้ำอีกทั้งยังมุ่งทำลายแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ในการสู้รบซึ่งก็คือโรงไฟฟ้าวัดเลียบซึ่งในช่วงที่บ้านเมืองกำลังลุกเป็นไฟนี้เองหลวงปู่ท่านก็ได้คุมทีมงานทำวิชาอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันคือทำกันตลอด24ชั่วโมงเพื่อแก้ไขเหตุการณ์บ้านเมืองเพื่อให้สงครามยุติซึ่งหลวงปู่ท่านถึงกับพูดว่าจะไม่ยอมหนีไปไหนและถ้าวัดปากน้ำหรือประตูน้ำภาษีเจริญถูกระเบิดลงก็จะยอมตายและหลังจากที่หลวงปู่ท่านลั่นวาจาอย่างนี้ไม่ว่ากองกำลังทหารสหรัฐจะบุกเอาเครื่องบินมาทิ้งระเบิดมากสักเท่าไหร่ก็พลาดเป้าหมายแทบทุกครั้งอีกทั้งยังมีชาวบ้านพูดกันอย่างหนาหูว่าวัดปากน้ำเป็นที่ปลอดภัยจากระเบิดมากที่สุดเพราะหลวงปู่ท่านไม่ยอมให้ระเบิดลงที่นี่หรอกด้วยเหตุนี้จึงทำให้ชาวบ้านและทหารกรมแผนที่แห่กันมาอพยพหลบภัยที่ตึกขาวในวัดปากน้ำปัจจุบันคือหอเจริญวิปัสสนาและที่น่าทึ่งไปกว่านั้นยังมีผู้คนจำนวนมากเห็นแม่ชีในลักษณะโปร่งแสงลอยอยู่เหนือน่านฟ้าโดยเอามือไปปัดระเบิดในขณะที่เครื่องบินรบกำลังมาทิ้งระเบิดจนสร้างความฮือฮาและตะลึงงงงัน
ให้แก่ผู้คนเป็นจำนวนมากจนหนังสือพิมพ์ต้องเอาข่าวนี้มาลงเพราะทึ่งในความมหัศจรรย์นั้นและที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะหลวงปู่ท่านได้คุมพวกทำวิชาให้ทำการปาฏิหาริย์กายขึ้นไปปัดระเบิดอีกทั้งยังใช้วิชาธรรมกายเนรมิตเมืองเป็นป่าบ้างเป็นแม่น้ำบ้างและเนรมิตแม่น้ำให้เป็นบ้านเป็นเมืองแทนจนทำให้พวกทหารที่มาทิ้งระเบิดเข้าใจผิดและทิ้งไม่โดนเป้าหมายสักทีในช่วงนั้นหลวงปู่ท่านเลือกให้คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเป็นหัวหน้าเวรในการทำวิชากะดึกซึ่งท่านได้ถามพวกทำวิชาว่าเครื่องบินข้าศึกจะมากี่โมงคุณยายอาจารย์ท่านก็ตอบว่าตี 1เจ้าค่ะและพอถึงตี 1สัญญาณเตือนภัยระเบิดก็ดังจริงๆตรงนี้เป็นความน่าอัศจรรย์ของวิชาธรรมกายแบบสุดๆเพราะทหารอเมริกันก็ไม่ได้มาบอกอะไรคุณยายอาจารย์ถึงแผนการในการทิ้งระเบิดเลยแต่คุณยายอาจารย์กลับรู้เวลาในการทิ้งระเบิดที่แน่นอนและในขณะที่สงครามกำลังดุเดือดอยู่นั้นหลวงปู่ท่านก็ถามคุณยายว่าเยอรมันแพ้หรือชนะวะซึ่งคุณยายอาจารย์ท่านก็ดูในที่แล้วตอบว่าแพ้เจ้าค่ะและสุดท้ายเยอรมันก็แพ้สงครามจริงๆในวันที่8พฤษภาคมพุทธศักราช2488ซึ่งตรงนี้ก็แปลกอีกเพราะขณะที่เกิดการสู้รบห้ำหั่นกันอย่างดุเดือดก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าฝ่ายใดจะชนะแต่คุณยายอาจารย์ก็สามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่าเยอรมันจะต้องแพ้แน่ๆก่อนที่หลวงปู่ท่านจะถามคำถามพวกที่ทำวิชานั้นหลวงปู่ท่านจะเห็นและรู้คำตอบอย่างแจ่มแจ้งในสิ่งนั้นอยู่ก่อนแล้วแต่เนื่องจากท่านต้องการตรวจสอบญาณทัศนะลูกศิษย์อีกทั้งยังเป็นการปรับให้ญาณทัศนะของทุกคนให้ตรงกันจากนั้นหลวงปู่ท่านก็ค้นต่อจนเห็นในที่ว่ามีระเบิดประหลาดที่ไม่เคยมีมาก่อนอีกทั้งยังแตกต่างกับระเบิดลูกอื่นที่ใช้ในสงครามซึ่งก็คือระเบิดปรมาณูจึงทำให้หลวงปู่ถามคุณยายอาจารย์ว่าถ้าลูกนี้มันลงจะเป็นยังไงวะซึ่งคุณยายอาจารย์ท่านก็เข้าที่แล้วตอบว่าถ้าลงที่เมืองไทยก็จะราบเป็นหน้ากลองไม่เหลืออะไรเลยเจ้าค่ะพอถึงตรงนี้ก็ยิ่งทำให้รู้สึกประหลาดใจหนักเข้าไปอีกว่าหลวงปู่กับคุณยายอาจารย์และพวกที่ทำวิชารู้เรื่องระเบิดนี้ได้อย่างไรในเมื่อสหรัฐอเมริกาเร่งทำโครงการพัฒนาระเบิดปรมาณูอย่างลับๆเพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้อีกทั้งระเบิดปรมาณูลูกแรกยังไม่เคยทดลองทิ้งที่ใดเลยแต่ด้วยอานุภาพของวิชาธรรมกายกลับทำให้สามารถเห็นถึงอำนาจการทำลายล้างอันมหาศาลของระเบิดปรมาณูได้อย่างเหลือเชื่อทั้งที่ยังไม่เกิดการระเบิดขึ้นภายหลังจากที่เยอรมันประกาศแพ้สงครามแล้วสหรัฐก็คิดระเบิดปรมาณูได้สำเร็จในเวลาต่อมาซึ่งในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ญี่ปุ่นก็ตกอยู่ในสภาพย่ำแย่และกำลังจะแพ้สงครามอยู่แล้วถ้าสหรัฐไม่เอาระเบิดปรมาณูไปทิ้งที่ญี่ปุ่นก็ต้องแพ้สงครามอยู่ดีแต่อยู่ๆทางสหรัฐเกิด alert อะไรก็ไม่ทราบคือพอคิดระเบิดปรมาณูเสร็จแทนที่จะเก็บไว้เฉยๆก็คิดอยากจะเอาไปทดลองโดยเลือกเป้าหมายในการทิ้งระเบิดไว้เกือบ20แห่งแต่สุดท้ายก็ตัดตัวเลือกออกจนเหลืออยู่2แห่งคือเมืองฮิโรชิมากับนางาซากิจนเป็นเหตุให้มีคนตายทันทีมากถึง 880,000 คนและตายในเวลาต่อมามากกว่า2 ล้านคนตรงจุดนี้แสดงว่าต้องมีบางสิ่งที่สอดละเอียดทำให้มนุษย์เหล่านั้นเกิด alert คิดอย่างนี้ซึ่งตลอดเวลาที่หลวงปู่ท่านคุมทีมงานทำวิชาเพื่อให้สงครามยุติท่านจะสั่งพวกที่ทำวิชาให้สาวไปถึงต้นตอหรือแหล่งที่มาของความคิดว่าใครเป็นผู้ทำให้มนุษย์คิดสู้รบกันโดยท่านจะถามว่าใครสอดมาวะจากนั้นทีมงานทำวิชาของท่านก็เข้าที่ไปดูว่าใครเป็นผู้สอดละเอียดมา
โดยไปดูว่าต้นตอของกระแสที่สั่งใจนั้นมาจากไหนซึ่งเมื่อไปพบต้นเหตุแล้วหลวงปู่ท่านก็ไปดับที่นั่นคือต้องไปดับที่ต้นเหตุหรือแหล่งผลิตกระแสที่ทำให้มนุษย์คิดรบราฆ่าฟันกันซึ่งพอเหตุดับปุ๊บผลก็ไม่เกิดสุดท้ายมนุษย์ก็จะเลิกรบราฆ่าฟันกันแต่เนื่องจากตอนนั้นอยู่ในช่วงที่หลวงปู่กำลังรวบรวมพวกทำวิชาอยู่คือทีมงานทำวิชายังมีอยู่น้อยหรือมีปริมาณไม่มากพอที่จะทำวิชาให้ชนะเขาก็เลยทำให้การทำวิชาแก้ไขเรื่องภัยสงครามทำไปได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นตอนที่ 8 เขาเห็นตอนปัดระเบิดสงครามโลกครั้งที่2ญี่ปุ่นตกเป็นเป้าหมายสำคัญในภาคพื้นเอเชียอาคเนย์ฝ่ายสัมพันธมิตรที่มีมหาอำนาจอย่างสหรัฐเป็นแกนนำมุ่งนำกำลังเข้ากวาดล้างและในที่สุดญี่ปุ่นก็ต้องประกาศยอมแพ้สงครามในวันที่2 กันยายนพุทธศักราช 2488 เพราะอำนาจการทำลายล้างของระเบิดปรมาณูหวอสัญญาณเตือนภัยดังสนั่นขึ้นมาโดยอัตโนมัติทำให้ผู้คนต่างตกใจพากันวิ่งหนีหลบเข้าไปในหลุมหลบภัยเพื่อให้รอดจากสะเก็ดระเบิดที่กำลังทิ้งลงมาแบบปูพรมเครื่องบินรบ B-29 เป้าหมายในการทำลายล้างคือโรงไฟฟ้าวัดเลียบวัดราชบูรณะสะพานข้ามกรุงธนและสถานที่สำคัญต่างๆซึ่งตรงตามหลักยุทธศาสตร์การรบที่สหรัฐกำลังจะตัดเส้นทางการคมนาคมของพวกญี่ปุ่นตลอดจนทำลายล้างแหล่งพลังงานที่สำคัญที่สุดคือโรงไฟฟ้าเสียงตูมระเบิดพลังแห่งการทำลายล้างลูกแล้วลูกเล่าทิ้งดิ่งลงมาแต่แปลกที่พลาดโดนเป้าหมายน้อยมากหรือมีผลกระทบต่อเป้าหมายไม่กี่เปอร์เซ็นต์นอกนั้นจะทิ้งดิ่งลงกลางทุ่งแม่น้ำเจ้าพระยาหรือสถานที่อื่นๆที่ไม่ใช่จุดยุทธศาสตร์พร้อมกับฝุ่นควันที่คลุ้งขึ้นตามแรงระเบิดการประกาศภาวะฉุกเฉินในเมืองไทยยังคงยืดเยื้อไปตามกระแสสงครามโลกสัญญาณหวอยังคงดังขึ้นในแต่ละวันทั้งกลางวันและกลางคืนเสียงระเบิดดังจนกลายเป็นความชาชินทำให้ระยะหลังๆผู้คนไม่ค่อยใส่ใจกับการหลบภัยเท่าไรนักหวอคราวนี้มันดังขึ้นซ้ำอีกบางคนก็วิ่งไปหลบเหมือนเดิมแต่บางคนกลับออกมาดูเครื่องบินรบที่กำลังขับเคลื่อนมาและเป็นธรรมดาที่วัยซนอยากรู้อยากเห็นของเด็กทำให้อยากจะเห็นเครื่องบินทิ้งระเบิดโดยไม่กลัวอันตรายแต่อย่างใดเด็กชายยงยุทธดิลกเจริญปีนขึ้นไปบนดาดฟ้าห้องแถวที่เรียงรายติดกันในเวลาเดียวกับที่ผู้ใหญ่และเด็กคนอื่นๆก็ปีนดูบนดาดฟ้าบนบ้านของตนเฮ้ยนั่นอะไรมองสิคนใส่ชุดขาวกำลังลอยอยู่บนฟ้าอย่างกับแม่ชีผู้คนเงยหน้าขึ้นมองตามเสียงที่ดังขึ้นจากกลุ่มผู้ใหญ่แน่นอนเด็กชายยงยุทธก็เงยหน้ามองตามด้วยช่างประหลาดเหลือเกินภาพที่เขาเห็นบนท้องฟ้าเป็นแม่ชีจริงๆมีลักษณะโปร่งแสงลอยอยู่นิ่งๆใกล้กับเครื่องบินรบ B-29 ที่กำลังขับเคลื่อนมา 2-3 ลำพร้อมๆกันคนดูต่างชี้ไม้ชี้มือส่งเสียงอื้ออึงกับสิ่งประหลาดที่ปรากฏให้เห็นทิ้งเท่าไรก็ไม่โดนไม่มีวันโดนหรอกนี่คือเสียงพูดพร้อมเสียงหัวเราะดังร่าของยายผินที่มักพูดอยู่ประจำในช่วงเกิดสงครามยายผินเป็นแม่ครัวทำกับข้าวอาศัยอยู่ในบ้านของเด็กชายยงยุทธแกชอบไปทำบุญที่วัดปากน้ำอยู่เป็นประจำแต่น่าเสียดายประโยคที่แกพูดกลับไม่มีใครในบ้านใส่ใจหรือเข้าใจความหมายอะไรมากนักแต่เสียงนี้ได้เข้าไปอยู่ในความทรงจำของเด็กชายยงยุทธโดยเฉพาะประโยคที่ว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำกับพวกนั่งสมาธิเขาปัดลูกระเบิดกันต่อให้ทิ้งมายังไงก็ไม่มีวันโดนหรอกไม่มีวันโดนในวันต่อมาเรื่องแม่ชีปัดลูกระเบิดที่มีพยานหลายคนเห็นไม่ใช่เป็นเรื่องโคมลอยหรือตาฝาดไปเสียแล้วเพราะหนังสือพิมพ์ก็ได้เอาข่าวนี้มาลงเป็นหลักฐานยืนยันเหตุการณ์เมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่2การเวลาผ่านไปจนกระทั่งเด็กชายยงยุทธโตขึ้นเรียนจบคณะวิทยาศาสตร์และครุศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจากนั้นเรียนต่อด้านการตลาดและเข้าทำงานในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีทางด้าน Import Export วันหนึ่งน้องชายเขาก็ได้นำหนังสือเล่มสำคัญมาให้จากข้อความในหนังสือเล่มนี้เหมือนจะกระตุ้นหรือรื้อฟื้นสัญญาอะไรเก่า
ที่เขาเองก็อาจไม่รู้เขารู้สึกเพียงแต่ว่าเขาอยากไปศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรมซึ่งต่อมาก็คือวัดพระธรรมกายเขาต้องไปที่นั่นให้ได้และหนังสือเดินไปสู่ความสุขเล่มนี้ทำให้เขาได้ไปที่นั่นจริงๆชีวิตคุณยงยุทธ ดิลกเจริญเริ่มผูกพันกับศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรมเพราะที่นี่ทำให้เขารู้คุณค่าของการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาเขามีความศรัทธามากและเป็นหนึ่งในประธานสร้างโบสถ์ของวัดพระธรรมกายด้วยเขาไปวัดพระธรรมกายบ่อยมากจนคุ้นเคยและใกล้ชิดกับครูบาอาจารย์คือหลวงพ่อธรรมชโยและคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงศิษย์เอกหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญด้วยความเป็นลูกศิษย์ที่สนิทนี่เองเวลามีปัญหาอะไรก็จะคอยปรึกษาไต่ถามคุณยายอาจารย์ตลอดแต่อย่างหนึ่งที่ไม่เคยลืมเลือนไปจากความทรงจำเลยและยิ่งรู้ว่าคุณยายเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่วัดปากน้ำด้วยแล้วสิ่งนี้จึงถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอีกซึ่งก็คือเรื่องราวครั้งสมัยสงครามโลกครั้งที่2กับคำพูดของยายผินที่ได้พูดไว้พอคุณยงยุทธได้ไปกราบคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ก็รีบเรียนถามท่านเลยว่าคุณยายครับทำไมเครื่องบินที่ทิ้งระเบิดลงมาถึงไม่โดนที่สำคัญกลับลงทุ่งลงน้ำล่ะครับซึ่งคุณยายท่านก็ตอบว่าอ้าวคุณเวลาที่เครื่องบินมันทิ้งระเบิดยายเข้าที่อยู่กับหลวงพ่อวัดปากน้ำหลวงพ่อท่านสั่งให้ยายจัดการยายก็เนรมิตเมืองให้เป็นป่าเป็นแม่น้ำเนรมิตแม่น้ำให้เป็นบ้านเมืองเท่านี้ทิ้งเท่าไหร่ก็ไม่ถูกซึ่งถ้าเราอยากจะเข้าใจอะไรให้มากขึ้นต้องนั่งสมาธิและศึกษาวิชาธรรมกายตามอย่างหลวงปู่วัดปากน้ำเพราะการทำวิชาธรรมกายเป็นเรื่องเหนือวิสัยที่จะเข้าใจด้วยจินตมยปัญญาคือปัญญาจากการคิดหรือสุตตมยปัญญาคือปัญญาจากการฟังแต่จะเข้าใจได้ด้วยภาวนามยปัญญาปัญญาจากการเจริญสมาธิภาวนาซึ่งการทำวิชาในสมัยหลวงปู่วัดปากน้ำเขาทำกันเป็นทีมต้องนั่งสมาธิจนมีความละเอียดมากแล้วอาศัยพระธรรมกายปาฏิหาริย์ให้เห็นเมืองเป็นป่าเห็นแม่น้ำเป็นเมืองอะไรอย่างนี้ทหารที่ทิ้งระเบิดก็จะเข้าใจผิดทิ้งไม่โดนสักทีซึ่งสมัยที่หลวงพ่อวัดปากน้ำทำวิชาก็มีคุณยายอาจารย์เป็นหัวหน้าทีมกะดึกในชุดนั้นสำหรับภาพส่วนหยาบที่คนทั้งหลายเห็นนั้นก็เห็นต่างๆกันไปเช่นเห็นเป็นภาพแม่ชีลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าปัดลูกระเบิดบ้างลอยอยู่เฉยๆบ้างซึ่งเรื่องละเอียดของวิชาธรรมกายเป็นดังข้างต้นที่อธิบายมานี้ตอนที่9ดับเดือนดับดาวขณะที่สงครามโลกครั้งที่2กำลังดำเนินไปอย่างยาวนานถึง6ปีตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2482 ถึง 2488 ช่วงนั้นหลวงปู่ก็คุมทีมงานทำวิชาตลอด 24 ชั่วโมงโดยแบ่งเป็น2 กะคือกะกลางคืนกับกะกลางวันซึ่งแต่ละกะจะต้องนั่งทำวิชากันนานถึง6 ชั่วโมงอย่างต่อเนื่องคือตั้งแต่6 โมงเช้าถึงเที่ยงวันเที่ยงวันถึง6 โมงเย็น6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนแล้วก็เที่ยงคืนถึง6 โมงเช้าหมุนเวียนต่อเนื่องกันไปแบบนี้ซึ่งการทำวิชาโดยไม่ได้หยุดเลยแม้แต่เพียงวันเดียวไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะทีมงานทุกคนต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจหยุดใจให้สนิทกับธรรมะภายในอย่างตลอดต่อเนื่องเพื่อทำวิชาให้สงครามยุติให้ได้หนำซ้ำช่วงนั้นก็ต้องกินแต่มะละกอดองกับเต้าหู้ยี้เท่านั้นดังนั้นหลวงปู่ท่านก็เลยหาวิธีให้ทีมงานของท่านรู้สึกผ่อนคลายซึ่งในการผ่อนคลายนี้หลวงปู่ท่านก็ไม่ได้พาไปเที่ยวไหนเพราะระดับหลวงปู่แล้วท่านสามารถพาไปได้ยิ่งกว่านั้นคือท่านพาไปดับเดือนดับดาวได้เลยทีเดียวในสมัยก่อนเราจะมักได้ยินคนเขาพูดกันว่าอยากได้อะไรก็หามาให้ยกเว้นดาวกับเดือนแต่สำหรับหลวงปู่แล้วแม้ดาวเดือนซึ่งเป็นสิ่งที่หามาได้ยากท่านก็สามารถเอามาให้ลูกๆของท่านเล่นได้ซึ่งวิธีการของท่านก็ไม่ต้องมาลงทุนสร้างยานอวกาศแล้วนั่งไปในอวกาศให้มันเสียเวลาเพราะวิธีการไปดับเดือนดับดาวของท่านสามารถทำได้โดยการนั่งสมาธิคือวันหนึ่งหลวงปู่ก็บอกกับพวกที่ทำวิชาว่า
วันนี้เรามาดับดวงดาวดวงนั้นดวงนี้กันดีกว่าแต่ก็ไม่ใช่ดับซีซัวหรือดับหมดคือหลวงปู่ท่านจะสั่งให้ดับเฉพาะดวงที่เป็นสถานีรับส่งกระแสบาปและอกุศลที่ส่งมาเชื่อมโยงกับใจมนุษย์และส่งผลร้ายทำให้เกิดโทษภัยกับโลกและมวลมนุษยชาติเช่นทำให้มนุษย์รบราฆ่าฟันกันเกิดข้าวยากหมากแพงฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลเกิดโรคภัยไข้เจ็บร้ายแรงเศรษฐกิจตกต่ำเป็นต้นเริ่มต้นด้วยการที่หลวงปู่ท่านออกไปยืนดูดาวนอกโรงงานทำวิชาแล้วกลับมาสั่งงานในโรงงานว่าให้ดับดวงนี้ดวงโน้นซึ่งหลวงปู่ท่านจะสอนให้นั่งดับในที่โดยใช้หลักการที่ว่าท่านจะให้นั่งเข้าที่สาวไปหาต้นเหตุว่าจุดเริ่มต้นของแสงสว่างหรือต้นแหล่งในการผลิตกระแสบาปที่เป็นโทษภัยต่อมนุษย์นั้นมาจากไหนคือท่านให้สาวไปหาต้นตอให้เจอจากนั้นก็ไปดับที่นั่นและเมื่อทำวิชาดับแล้วดาวก็จะดับลงและเมื่อดาวดับผลร้ายที่จะเกิดจากดวงดาวนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นกับมนุษย์หรือหากเกิดก็จะผ่อนจากหนักเป็นเบาจากเบาเป็นหายจากร้ายเป็นดีและเมื่อนั่งเข้าที่ดับกันเสร็จแล้วหลวงปู่ท่านก็จะแบ่งพวกทำวิชาครึ่งหนึ่งออกไปดูว่าดับได้จริงหรือเปล่าซึ่งในสมัยนั้นการทำวิชาดับดาวถือว่าเป็นความสามารถเพียงเล็กน้อยของพวกที่ทำวิชาได้เพราะมีสามเณรหลายรูปสามารถดับดาวได้เป็นว่าเล่นจนเป็นเหมือนเรื่องปกติซึ่งการดับดาวนั้นจะดับเดี่ยวก็ได้หรือจะดับเป็นทีมก็ได้ตอนที่10ทำจันทรคาตจันทรุปราคานอกจากหลวงปู่ท่านจะพาทีมงานทำวิชาดับดาวแล้วท่านก็ยังเอาเดือนมาให้ลูกๆทีมงานของท่านได้เล่นอีกด้วยคือคืนหนึ่งวันที่พระจันทร์เต็มดวงหลวงปู่ท่านก็ถามในโรงงานว่าใครทำจันทรคาตได้บ้างวะและทันใดนั้นเองคุณยายทองสุขตอบว่าลูกเองเจ้าค่ะคือคุณยายทองสุขตอบไปทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องใช้วิธีการใดในการทำจันทรคาตแต่เนื่องจากหลวงปู่ท่านไม่ชอบให้ใครพูดว่าไม่ได้อีกทั้งคุณยายทองสุขก็เป็นคนมีนิสัยชอบอะไรที่ท้าทายเมื่อคุณยายทองสุขรับปากหลวงปู่แล้วท่านก็ลองปาฏิหาริย์พระธรรมกายให้ขยายใหญ่เพื่อมาบดบังดวงจันทร์ให้สนิทซึ่งพอปาฏิหาริย์เสร็จท่านก็เดินออกไปดูแต่ปรากฏว่าพระจันทร์ก็ยังสว่างเต็มดวงเหมือนเดิมจากนั้นคุณยายทองสุขก็กลับมาลองวิธีการใหม่คือปาฏิหาริย์เอามือพระธรรมกายไปบังอีกแต่พอออกมาดูพระจันทร์ก็ยังสว่างเหมือนเดิมแต่คุณยายทองสุขก็ไม่ยอมแพ้ท่านจึงใช้วิชาธรรมกายรวมเมฆมาบังพระจันทร์แทนและพอออกไปดูใหม่ก็ปรากฏว่าเมฆสามารถบังพระจันทร์ได้จริงแต่ก็แค่แป๊บเดียวและพอเมฆเคลื่อนตัวออกมาดวงจันทร์ก็กลับมาสว่างเต็มดวงเหมือนเดิมซึ่งเมื่อเป็นอย่างนี้หลวงปู่ก็แนะนำว่าไอ้สุขไอ้ที่เองทำมาทั้งหมดมันทำแค่เปลือกแต่แก่นเองยังไม่ได้ทำไหนเองลองไปดูซิว่าแสงจันทร์มันมาจากไหนเหมือนไฟฟ้านั่นแหละเองต้องไปดับที่หม้อแปลงหรือแหล่งผลิตไฟฟ้าโน่นเมื่อคุณยายทองสุขได้วิธีการจากหลวงปู่เช่นนี้ท่านก็สามารถดับเดือนหรือทำจันทรคาตได้สำเร็จเป็นอัศจรรย์พอหลวงปู่เดินออกมาแงนดูท้องฟ้าก็แกล้งทำเป็นรำพึงว่าวันนี้พระจันทร์ก็ไม่เห็นทำไมจึงเป็นอย่างนี้พอคุณยายทองสุขได้ยินหลวงปู่ลำพึงอย่างนี้ก็รีบตอบหลวงปู่อย่างภาคภูมิใจทันทีเลยว่าลูกเองเจ้าค่ะลูกทำเองเจ้าค่ะซึ่งเรื่องราวทั้งหมดก็คืออานุภาพของวิชาธรรมกายที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านสอนให้ลูกศิษย์ทำได้นั่นเองตอนที่11แปลงร่างเป็นยักษ์กับเรียนวิชาแปลงเพศเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับญาณทัศนะที่หลวงปู่สามารถอย่างรู้ได้อย่างเหลือเชื่อว่าลูกศิษย์ของท่านไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรอย่างเรื่องของคุณยายทองสุขสำแดงปั้นซึ่งท่านเป็นแม่ชีที่ทำวิชาปราบมารกับหลวงปู่อีกทั้งยังเป็นมือเผยแผ่วิชาธรรมกายมือหนึ่งของหลวงปู่อีกด้วยเรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องเกิดขึ้นหลังจากที่คุณยายทองสุขเข้าถึงพระธรรมกายแล้วและเริ่มเรียนวิชาธรรมกายกับหลวงปู่ใหม่ๆซึ่งคุณยายทองสุขถึงกับพูดว่าช่วงนั้นมันช่างอยากรู้อยากเห็นไปเสียทั้งนั้น
ด้วยความอยากรู้อยากลองของคุณยายทองสุขนี่เองท่านจึงมักแอบหลวงปู่ไปเที่ยวบ่อยๆซึ่งการไปเที่ยวของท่านก็ไม่ได้ใช้กายมนุษย์หยาบไปหรอกแต่ท่านไปด้วยสมาธิญาณของท่านและปกปิดไม่ให้หลวงปู่รู้เพราะกลัวหลวงปู่ดุหาว่าไม่ตั้งใจแก้ทุกข์ภัยมนุษย์ในขณะที่อยู่เวรในโรงงานทำวิชาแต่ที่ไหนได้แม้คุณยายทองสุขจะแอบไปอย่างแนบเนียนมากขนาดไหนหลวงปู่ก็จับได้ทุกทีเพราะหลวงปู่สามารถรู้ได้ด้วยญาณทัศนะของท่านมีอยู่ครั้งหนึ่งช่วงนั้นหลวงปู่ท่านกำลังคิดจะสร้างโรงเรียนพระประยัติซึ่งต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลทำให้คุณยายทองสุขเป็นกังวลแทนหลวงปู่ว่าจะไปหาเงินมาจากไหนแต่หลวงปู่ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกไอ้สุขโคตรทองยังมีอยู่เองยังไม่เคยเห็นพอหลวงปู่พูดประโยคนี้ออกมาเท่านั้นเองคุณยายทองสุขก็อยากรู้อยากเห็นขึ้นมาอย่างแรงว่าโคตรทองอยู่ที่ไหนหน้าตาเป็นยังไงจากนั้นท่านก็ไม่รอช้ารีบไปตามหาโคตรทองในสมาธิญาณของท่านอยู่หลายครั้งแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบจนสุดท้ายท่านก็หมดปัญญาจึงแอบไปถามม้าแก้วถึงได้รู้ว่าโคตรทองอยู่ในถ้ำทางทิศตะวันออกจากนั้นคุณยายทองสุขก็ให้ม้าแก้วช่วยพาไปหาถ้ำของยักษ์แต่หาเท่าไรก็หาไม่เจอสักทีแต่สิ่งที่เจอก็คือพระภูมิเจ้าที่ขี่เสือคุณยายทองสุขท่านก็เลยถามพระภูมิว่าถ้ำที่มีโคตรทองอยู่ตรงไหนซึ่งพอพระภูมิเจ้าที่ท่านชี้ทางให้คุณยายทองสุขก็ไม่รอช้ารีบขี่ม้าแก้วเหาะไปตามทางนั้นและทันใดนั้นเองท่านก็ได้มาเจอปากถ้ำยักษ์จนได้จากนั้นท่านก็รอให้ยักษ์หน้าโฉด2 ตนเดินออกไปที่อื่นก่อนและพอยักษ์ออกไปแล้วท่านก็ฉวยโอกาสเข้าไปผลักประตูเพื่อจะบุกเข้าไปในถ้ำทันทีแต่อนิจจาโชคไม่เข้าข้างเนื่องจากประตูล็อกแต่จู่ๆก็มีเสียงลิงจ๋อโผล่มาจากไหนก็ไม่ทราบคุณยายทองสุขก็เลยถามลิงจ๋อตัวนั้นว่ากุญแจอยู่ที่ไหนช่วยหยิบให้หน่อยเถอะพ่อลิงและพอเจ้าลิงเอากุญแจมาให้ท่านก็เลยไขบุกเข้าไปในถ้ำนั้นได้โดยเดินเข้าไปถึงถ้ำในชั้นที่3และทันใดนั้นเองท่านก็ไปเจอที่เก็บโคตรทองจริงๆซึ่งโคตรทองก้อนนี้ใหญ่โคตรใหญ่ขนาดเท่าสุ่มไก่และรอบๆโคตรทองนั้นก็รายล้อมไปด้วยทองก้อนขนาดเท่าบาทบ้างขนาดเท่าขันบ้างขนาดเท่ากำปั้นบ้างเรียงรายกันอย่างมากมายโดยแข่งกันเปล่งประกายแวววับจับตาจนสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคุณยายทองสุขแบบสุดๆและเป็นที่น่าสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือแต่ละก้อนจะมีชื่อติดอยู่ทั้งหมดแต่เนื่องจากคุณยายทองสุขท่านอ่านหนังสือไม่ออกท่านจึงไม่รู้ว่าเขาเขียนว่าอะไรแต่ท่านก็ไม่ได้สนใจหยิบทองขึ้นมาพิจารณาพร้อมกับปิ๊งไอเดียขึ้นมาแบบฉุกละหุกว่าทองนี้อยู่ที่นี่เฉยๆก็ไม่มีประโยชน์ควรจะเอาไปขายเพื่อเอาเงินมาช่วยหลวงพ่อวัดปากน้ำสร้างโรงเรียนและเมื่อคิดดังนั้นคุณยายทองสุขก็ไม่รอช้าตะโกนถามขึ้นมาทันทีว่าทองของใครทองของใครทองของใครซึ่งท่านก็ตะโกนถามถึง3 ครั้งเมื่อไม่มีเสียงตอบท่านจึงทำการอุกอาจหยิบทองก้อนที่พอเหมาะขนาดเท่าขันล้างหน้าที่ท่านคิดว่าหากขายแล้วจะพอเอามาสร้างโรงเรียนจากนั้นก็ออกมาจากถ้ำเพื่อขี่ม้าแก้วเหาะกลับไปแต่เรื่องมันไม่แฮปปี้เอนดิ้งอย่างนั้นหรอกเพราะจู่ๆก็มีเสียงยักษ์ตะโกนโวยวายไล่หลังมาว่าขโมยขโมยหยุดก่อนจากนั้นก็เกิดการถกเถียงกันยกใหญ่โดยคุณยายทองสุขท่านก็ตอบปฏิเสธไปว่าฉันไม่ได้ขโมยนะเพราะฉันตะโกนถามแล้วไม่เห็นมีใครเป็นเจ้าของก็เลยจะเอาไปขายเพื่อเอาเงินมาสร้างโรงเรียนกับหลวงพ่อวัดปากน้ำซึ่งยักษ์ก็ตอบว่าก้อนนี้มันไม่ใช่ก้อนที่จะเอาไปทำบุญกับหลวงพ่อเขามีชื่อติดไว้ไม่เห็นหรือคุณยายทองสุขท่านจึงบอกว่าก็ฉันอ่านไม่ออกนี่ยักษ์ได้ยินดังนั้นจึงตอบกลับว่า
ฉันต้องรักษาทองพวกนี้ไว้เพื่อรอเจ้าของเพราะทองเหล่านี้เป็นทองที่เกิดขึ้นเนื่องจากผู้ใจบุญเขาทำบุญสั่งสมเอาไว้ทีละเล็กละน้อยขณะที่กำลังเถียงกันอยู่นั่นเองจู่ๆก็มียักษ์ตัวใหญ่หน้าโฉดรุ่นเดอะที่เป็นหัวหน้ายักษ์วิ่งไล่ตามมาแล้วก็ตะโกนลั่นว่าเอาให้ตายเลยเอาให้ตายเลยจากนั้นก็วิ่งเอาตะบองไล่ฟาดคุณยายทองสุกและม้าแก้วจนทองในมือคุณยายทองสุกกระเด็นหลุดจากมือและทันใดนั้นเองขณะที่คุณยายทองสุกกำลังโดนตะบองยักษ์ไล่ฟาดก็มีเสียงดังลั่นที่ทรงพลานุภาพแบบสุดๆจากไหนก็ไม่ทราบตะโกนขึ้นมาว่าหยุดและด้วยเสียงนี้ทำให้ยักษ์หยุดฟาดทันทีจากนั้นคุณยายทองสุกก็รีบขี่ม้าแก้วกลับเข้าร่างที่อยู่ในท่าสมาธิอย่างบัดดลทันใดนั้นเองอยู่ๆหลวงปู่ท่านก็ดุขึ้นขณะที่นั่งทำวิชาว่าไอ้สุกเองไปไหนมาเองชักจะเหลวไหลมากไปแล้วนะไปลักทองเข้ามาเองคิดว่าพ่อไม่รู้หรือเจ้าของเข้ามาฟ้องนี่ถ้าพ่อไม่ช่วยไว้ป่านนี้เองหัวบี้แบนไปแล้วซุกซนไม่เข้าเรื่องและจากการที่คุณยายทองสุกโดนหลวงปู่ดุเสียยกใหญ่บวกกับความรู้สึกเจ็บใจที่ยักษ์มาฟ้องหนำซ้ำยังพลาดท่าโดนยักษ์ไล่ฟาดมาเสียสะบักสะบอมถึงเพียงนี้ท่านจึงคิดว่าจะแอบหลวงปู่กลับไปจัดการกับยักษ์ใหม่แต่คราวนี้คุณยายทองสุกท่านไปโดยไม่ใช้กายละเอียดที่เป็นร่างมนุษย์เหมือนครั้งก่อนเพราะม้าแก้วนำเสนอท่านว่าให้แปลงเป็นยักษ์จะได้ดูโหดหรือดูน่ากลัวหน่อยจะได้สู้กับเขาได้จากนั้นท่านก็นึกแปลงร่างอยู่หลายครั้งแต่ก็ยังไม่น่ากลัวสักทีเพราะก่อนแปลงท่านไปนึกมโนภาพเป็นยักษ์ที่อยู่ในหนังสือพรหมชาติจนกระทั่งครั้งสุดท้ายท่านก็เปลี่ยนมานึกถึงภาพยักษ์จอมโหดตัวที่ไล่ตะเพิดเอาตะบองฟาดท่านมาพอนึกเสร็จทันใดนั้นกายละเอียดของคุณยายทองสุกก็เปลี่ยนเป็นยักษ์ผู้ชายหน้าตาโหดโฉดเหี้ยมทันทีจากนั้นท่านก็ขี่ม้าแก้วเหาะไปยังปากถ้ำที่เป็นเป้าหมายเมื่อไปถึงก็ไม่รอช้ารีบยกตะบองเคาะประตูถ้ำดังตูมโดยท่านคิดในใจว่าถ้าเจ้ายักษ์ตัวที่ไล่ฟาดเราเปิดประตูออกมาเราจะเอาตะบองที่ถืออยู่ในมือฟาดเพื่อแก้แค้นทันทีแต่ก็ผิดคาดเพราะผู้ที่เปิดประตูกลับเป็นภรรยาแสนสวยของยักษ์ที่กำลังอุ้มลูกยักษ์ผู้น่ารักน่าเอ็นดูออกมาพร้อมกับแสดงอาการดีใจแล้วบอกลูกที่อุ้มอยู่ว่าลูกจ๊ะพ่อหนูกลับมาแล้วพ่อหนูกลับมาแล้วและเพื่อให้แนบเนียนคุณยายทองสุกจึงสวมรอยทำตัวประดุจเป็นสามีของนางยักษ์ไปจริงๆและด้วยกิริยาท่าทางอันแสนอบอุ่นของนางยักษ์ที่คอยปรนนิบัติเอาอกเอาใจคุณยายทองสุกเป็นอย่างดีนี้เองก็เลยทำให้ท่านเกิดรู้สึกหวั่นไหวนึกหลงรักนางยักษ์ขึ้นมาแบบนิดๆแต่เนื่องด้วยภารกิจที่เป็นเป้าหมายหลักที่อยู่ในใจท่านก็เลยใช้กุศโลบายพูดให้นางยักษ์พาไปดูที่เก็บโคตรทองและก็ถามถึงความเป็นมาของทองทั้งหมดซึ่งสรุปได้ว่าโคตรทองอันใหญ่สุดนั้นเป็นของหลวงปู่วัดปากน้ำคือเมื่อชาติก่อนท่านเคยทำบุญเป็นจำนวนมากไว้กับลูกศิษย์ซึ่งพอรวมกันเข้าก็กลายเป็นทองก้อนใหญ่คือเมื่อท่านทำบุญแล้วสายสมบัติเก่าก็จะไปเชื่อมกับสายสมบัติใหม่ซึ่งคนที่มาช่วยหลวงปู่ท่านทำบุญก็จะรวยขึ้นมีเงินทำบุญต่อไปอีกขณะที่กำลังถามถึงความเป็นมาเรื่องทองอย่างเพลิดเพลินอยู่นั่นเองก็มีเรื่องตื่นเต้นเกิดขึ้นอีกจนได้เพราะอยู่ๆม้าแก้วที่รออยู่หน้าถ้ำก็ร้องดังขึ้นและด้วยเสียงนี้คุณยายทองสุกจึงรีบขอนางยักษ์ออกไปดูหน้าถ้ำเพียงลำพังซึ่งก็ปรากฏว่ายักษ์ผู้เป็นสามีตัวจริงและเพื่อนยักษ์ 3-4 ตนได้แห่กันกลับมาแล้วเมื่อคุณยายทองสุกเห็นดังนั้นก็ตกใจรีบกระโดดขี่ม้าแก้วและเหาะกลับด่วนที่สุดพร้อมกับยังรู้สึกผูกพันอาลัยอาวรณ์นางยักษ์และลูกน้อยประดุจการจากภรรยาของตัวเองมาจริงๆซึ่งพอกลับมาถึงหลวงปู่ท่านก็รู้ในที่จึงรีบดุขึ้นทันทีว่าไอ้สุกเอาอีกแล้ว
เองไปเป็นชู้กับเมียเข้ามาหรือคุณยายทองสุขจึงรีบแก้ตัวด้วยเสียงอ้ำอึ้งว่าเปล่าเจ้าค่ะลูกเปล่าจริงๆจากนั้นหลวงปู่ท่านก็หัวเราะและนึกสนุกถามขึ้นใหม่ว่าไอ้สุขเองอยากเป็นผู้ชายไหมล่ะคุณยายทองสุขรีบตอบด้วยความดีใจว่าอยากเจ้าค่ะลูกอยากเป็นผู้ชายเจ้าค่ะจากนั้นหลวงปู่ท่านก็ให้เข้าที่สาวไปหาเหตุจนเจอเครื่องที่ทำให้กลายเป็นผู้หญิงแล้วท่านก็บอกวิธีการในการแปลงเพศว่างั้นเองเดินเครื่องเข้าสิไอสุขเก็บให้หมดเลยคือถ้าเข้าถึงพระธรรมกายแล้วได้ศึกษาวิชาธรรมกายจะเห็นว่าเครื่องที่ทำให้เป็นผู้หญิงอย่างหนึ่งเครื่องที่ทำให้เป็นผู้ชายอย่างหนึ่งเครื่องจะหมุนไปคนละอย่างโดยรอบของการหมุนจะไม่เท่ากันจากนั้นคุณยายทองสุขก็เดินเครื่องกลับให้กลายเป็นผู้ชายซึ่งท่านทำนานอยู่ถึง3 เดือนในระหว่างนั้นหลวงปู่ก็จะคอยถามอยู่เสมอว่าไอ้สุขเปลี่ยนหรือยังวะและพอใกล้ๆจะสำเร็จคุณยายทองสุขก็บอกหลวงปู่ว่าเกือบแล้วเจ้าค่ะจนในที่สุดรุ่งเช้าวันหนึ่งคุณยายทองสุขก็รีบมาเล่าให้คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ฟังว่าอีก้างเอ้ยกูเป็นอยู่คืนหนึ่งว่ะเป็นจริงๆแต่กูไม่คุ้นกูเลยทำกลับมาเหมือนเดิมนี่แหละคือความมหัศจรรย์ของวิชาธรรมกายที่หลวงปู่ท่านสอนคุณยายทองสุขอีกทั้งวิชาอื่นๆที่คุณยายทองสุขเรียนมาจากหลวงปู่นั้นไม่ว่าจะเป็นการทำวิชาปราบมารการไปนรกสวรรค์วิชาแปลงเพศการแปลงร่างเป็นยักษ์ดับดาวทำจันทรคาตก็เลยทำให้คุณยายทองสุขถึงกับพูดเอาไว้ว่าเกิดมาชาตินี้จะหาครูบาอาจารย์ได้อย่างเจ้าคุณหลวงพ่อไม่มีอีกแล้วท่านเป็นสงฆ์ที่เหนือธรรมดาเพราะท่านสามารถนับเมล็ดทรายได้สามารถเดินฌานสมาบัติในเม็ดทรายเดินฌานสมาบัติในกระจกเดินฌานสมาบัติในหินเข้านิโรธแทรกในหินได้นับเม็ดฝนที่ตกลงมาในอากาศได้ซึ่งครูบาอาจารย์ที่สอนวิชาเหล่านี้ได้ก็เห็นจะไม่มีอีกแล้วในทั่วราชอาณาจักรไทยคงไม่มีพระสงฆ์องค์ใดที่จะสั่งสอนวิชาเหล่านี้ได้จะให้ไปเรียนที่อินเดียพม่าหรือเขมรก็ไม่มีอีกทั้งคุณยายทองสุขยังเล่าอีกว่าท่านได้เห็นปาฏิหาริย์หลวงปู่ด้วยตาเนื้อแบบจะๆในครั้งที่ฝนตกซึ่งท่านเล่าว่าในวันที่ฝนตกเจ้าคุณพ่อท่านยืนกวาดเม็ดฝนอยู่ในกุฏิโดยเท้าของท่านยืนอยู่บนดอกบัวข้างละดอกอีกทั้งยังมีรัศมีสว่างลุกโชติช่วงน่าอัศจรรย์มากตอนที่12ยิ่งกว่าหมอเทวดาเรื่องอานุภาพและความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ใครๆก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า beyond expectation คือเหนือความคาดหมายด้วยกันทั้งนั้นในสมัยที่ท่านกำลังค้นคว้าวิชาธรรมกายอยู่ซึ่งช่วงนั้นยังไม่ได้ประชุมธรรมกายซึ่งก็หมายถึงทีมงานทำวิชาของท่านยังมีไม่ครบเพราะยังมาไม่มากท่านจึงไม่ได้รวมผู้ที่เข้าถึงพระธรรมกายให้มาทำวิชาพร้อมกันแต่ท่านก็มีวิชาหนึ่งที่ทำให้วงการแพทย์ต้องตกตะลึงหรืองงไปตามๆกันเพราะมีสามีภรรยาคู่หนึ่งนั่งเรือจ้างโดยให้เขาแจวมาส่งที่ท่าน้ำวัดปากน้ำพอมาถึงผู้เป็นสามีก็กระหืดกระหอบรีบเข้ามากราบหลวงปู่ที่ศาลาสอนธรรมะทันทีด้วยความเดือดเนื้อร้อนใจว่าหลวงพ่อครับภรรยาผมแท้งลูกตอนนี้ลูกตายอยู่ในท้องนอนรออยู่ที่เรือทรมานมากเลยครับพอหลวงปู่ฟังเสร็จท่านก็นิ่งๆแล้วพูดว่าเอาลูกออกเอาแม่ไว้ก็แล้วกันจากนั้นหลวงปู่ก็เอาด้ายสายสิญจน์มาม้วนเป็นกลมๆเล็กๆแล้วสั่งผู้เป็นสามีว่าเอาไปให้เมียของเองกินพร้อมกับยื่นด้ายสายสิญจน์ที่ม้วนแล้วให้ที่มือจากนั้นชายหนุ่มผู้เป็นสามีก็เลยถามหลวงปู่เพื่อให้แน่ใจว่าให้กลืนด้ายสายสิญจน์นี่เลยเหรอครับหลวงปู่ท่านก็ตอบว่าใช่ผู้เป็นสามีก็ไม่รอช้ารีบเดินไปที่เรือจ้างและเอาสายสิญจน์ที่หลวงปู่ให้มาใส่ปากภรรยาที่นอนอยู่ในเรือ
และให้ดื่มน้ำกลืนลงไปน่าอัศจรรย์สักพักเดียวเท่านั้นได้สายสิญจน์ก็ไปคล้องเด็กที่ตายอยู่ในท้องออกมาทันทีจนทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างตกตะลึงแบบสุดๆเพราะเด็กสามารถออกมาได้โดยไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องผ่าตัดอะไรสักอย่างจนสุดท้ายแม่เด็กก็ปลอดภัยรอดชีวิตจากการตายทั้งกลมอย่างอัศจรรย์ต่อมาภายหลังจากที่หลวงปู่ท่านประชุมธรรมกายแล้วท่านก็ทำวิชาปราบมารพร้อมกับช่วยแก้ทุกข์ภัยมนุษย์ไปด้วยและหนึ่งในการแก้ทุกข์ภัยมนุษย์ก็คือการทำวิชาธรรมกายแก้โรคภัยไข้เจ็บซึ่งท่านมีชื่อเสียงโด่งดังด้านนี้มากจนมีคนมากมายร่ำลือกันว่าท่านเป็นยิ่งกว่าหมอเทวดาเพราะโรคที่ใครๆรักษาไม่หายแถมเป็นโรคที่ร้ายแรงมากในสมัยนั้นแต่หลวงปู่ท่านกลับสามารถใช้วิชาธรรมกายรักษาหายได้หมดเพราะการทำวิชาแก้โรคภัยไข้เจ็บของหลวงปู่ท่านจะเข้าที่สาวไปถึงต้นเหตุของการเกิดโรคสาวไปถึงผู้ส่งโรคภัยไข้เจ็บมาบังคับมนุษย์ซึ่งถ้าเขาบังคับได้ถึงจุดที่ทำให้เกิดโรคมนุษย์ก็จะป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้และเมื่อท่านสาวไปถึงเหตุท่านก็จะไปดับที่เหตุและพอเหตุดับผลก็จะดับไปด้วยแล้วมนุษย์ก็จะหายจากโรคนั้นหรือในกรณีที่ผู้ป่วยกำหนักมากจริงๆคือรักษาอย่างไรก็ไม่หายอาการก็จะทุเลาลงอย่างเหลือเชื่อหรือแม้แต่บางคนที่หมดอายุขัยลงแล้วหลวงปู่ก็จะเอาบุญไปต่ออายุให้ในกรณีที่ร่างกายยังพอใช้การได้ซึ่งการรักษาโรคของหลวงปู่นั้นท่านจะให้เขียนชื่อและอาการของโรคลงในกระดาษรายงานจากนั้นก็รวบรวมเข้าส่งโรงงานทำวิชาโดยที่หลวงปู่ท่านจะกลั่นแก้คุมบุญโดยสั่งให้พระและแม่ชีที่ทำวิชาช่วยกันแก้โรคให้ซึ่งการแก้โรคของหลวงปู่นั้นท่านจะให้คนป่วยนั่งสมาธิให้ท่องสัมมาอรหังปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังไปพร้อมๆกันด้วยเพราะถ้าคนป่วยยอมนั่งสมาธิก็จะทำให้การแก้โรคของท่านสำเร็จง่ายและเร็วขึ้นเปรียบเสมือนกับการเป็นแผลบาดเจ็บที่ขาหากคนไข้นั่งแกว่งขาไปมาอยู่ตลอดเวลาหมอก็จะทำแผลได้ลำบากตรงกันข้ามหากคนไข้ทำขาให้อยู่นิ่งๆหมอก็จะทำแผลได้สะดวกรวดเร็วขึ้นซึ่งการทำอย่างนี้ก็จะทำให้ท้ายที่สุดโรคที่เป็นอยู่ก็จะหายเป็นอัศจรรย์แถมคนป่วยหลายคนยังเข้าถึงธรรมะอีกด้วยในช่วงที่หลวงปู่ท่านทำวิชาแก้โรคนั้นท่านก็ได้ทดลองนำคนป่วยหนัก2 คนคนหนึ่งเป็นวัณโรคอีกคนหนึ่งเป็นโรคเรื้อนซึ่งในสมัยนั้นทั้ง2 โรคนี้เป็นโรคร้ายแรงที่สังคมรังเกียจมากแถมไม่มีทางรักษาหายแต่สุดท้ายหลวงปู่ก็ใช้วิชาธรรมกายรักษาจนหายขาดเป็นอัศจรรย์และนับตั้งแต่นั้นกิตติศัพท์เรื่องการรักษาโรคของหลวงปู่ก็เลื่องลือขจรกระจายขยายไปในวงกว้างอย่างรวดเร็วจนทำให้มีคนสนใจเข้ามาปฏิบัติธรรมที่วัดปากน้ำเป็นจำนวนมากอย่างเช่นกรณีของคุณชัดวณิเกียรติเป็นโรคเรื้อนที่ไปรักษามากี่หมอก็ไม่หายจนคิดจะเปลี่ยนใจไปนับถือศาสนาอื่นเพราะมีคนบอกว่าถ้าเปลี่ยนไปนับถือศาสนานั้นแล้วจะหายแต่ก็โชคดีที่ช่วงนั้นคุณชัดเดินทางไปหาหลวงปู่ก่อนซึ่งพอหลวงปู่เห็นก็บอกว่าไม่ต้องไปทำอะไรหรอกแค่โรคเรื้อนสัมมาอรหังเดี๋ยวก็หายและสุดท้ายก็หายจริงๆเพราะหลวงปู่ท่านทำวิชาแก้โรคให้พร้อมกับการที่คุณชัดได้หันมานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมไปพร้อมกันด้วยเรื่องราวการทำวิชาแก้โรคภัยไข้เจ็บของหลวงปู่มีอย่างมากมายซึ่งบางโรคดูแล้วก็ไม่น่าจะรักษากันง่ายๆเช่นโรคบ้าแต่หลวงปู่ท่านก็รักษาหายอย่างเช่นเคสของป้าเทียบสุขเจริญที่เป็นหลานแท้ๆของหลวงปู่คือป้าเทียบจะมีอาการบ้าเฉพาะหน้าหนาวบ้าแบบชนิดคลุ้มคลั่งจนต้องเอาโซ่ล่ามไว้เลยทีเดียวนำซ้ำไปรักษามากี่หมอก็ไม่หายจนผลสุดท้ายต้องมาขอพึ่งบารมีหลวงปู่ซึ่งหลวงปู่ท่านก็บอกว่าเองน่ะไม่ต้องไปรักษาที่ไหนหรอก
เดี๋ยวหมดกรรมมันก็หายเองแหละจากนั้นหลวงปู่ท่านก็ให้กินยาลมของวัดปากน้ำชื่อว่ายาลมบาดทจิตและก็ให้นั่งสมาธิสัมมาอรหังในช่วงที่ไม่ออกอาการบ้าและสุดท้ายไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคือต่อมาอีกประมาณ 4-5 ปีอยู่ๆอาการบ้าก็หายปลิดทิ้งไปเฉยๆเป็นอัศจรรย์หรืออีกครั้งที่ลุงสังวานเทียนทองคำซึ่งเป็นน้องชายของสามเณรมงคลที่เชี่ยวชาญในวิชาธรรมกายมากสมัยนั้นได้เล่าให้ฟังว่ามีคนป่วยเดินทางมารักษากับหลวงปู่มากและทางวัดก็ได้จัดเตรียมที่พักไว้ให้ด้วยซึ่งการรักษาโรคของหลวงปู่ก็ไม่ต้องใช้ยาอะไรให้ยุ่งยากแต่ก็รักษาหายแม้แต่มะเร็งหรือวัณโรคท่านก็รักษาหายหมดหรืออย่างบางคนที่เป็นบ้าคลุ้มคลั่งมาเลยถึงขั้นที่ญาติที่พามาต้องเอาโซ่ล่ามไว้ก่อนเพราะกลัวจะหนีไปที่อื่นแต่พอมาเจอหลวงปู่เท่านั้นอาการบ้าๆที่กำลังเป็นอยู่ก็สงบลงอย่างประหลาดและสุดท้ายหลวงปู่ท่านก็ทำวิชาแก้โรคให้หายได้อย่างเป็นอัศจรรย์คนป่วยที่มาหาหลวงปู่ในสมัยนั้นมีตั้งแต่ระดับรากหญ้าจนถึงระดับไฮโซอย่างเช่นคุณหญิงละมุนบุรกรรมโกวิทภรรยาพันเอกหลวงบุรกรรมโกวิทอดีตอธิบดีกรมโยธาธิการและคณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามท่านก็มาขอบารมีหลวงปู่ให้ทำวิชาแก้โรคให้ซึ่งพอคุณหญิงหายป่วยก็เกิดจิตศรัทธาอย่างแรงกล้าเข้าวัดปฏิบัติธรรมและกลายเป็นอุปถากใหญ่ของวัดปากน้ำไปในที่สุดหรืออย่างลูกศิษย์หลวงปู่อีกท่านหนึ่งพลตรีโสพลกะราลัยในช่วงที่ท่านมีลูกคนแรกอายุประมาณ8 เดือนอยู่ๆหลวงปู่ก็ให้คนไปบอกที่บ้านพักในกรมทหารว่าให้ระวังลูกจะเจ็บหนักซึ่งพอคุณประทุมภรรยาของพลตรีโสพลฟังแล้วก็นึกสงสัยว่าลูกจะเจ็บป่วยได้อย่างไรในเมื่อขณะนั้นลูกยังแข็งแรงดีไม่มีทีท่าว่าจะเจ็บป่วยแต่เมื่อทราบจากหลวงปู่เช่นนั้นก็พยายามระมัดระวังดูแลลูกอย่างดีที่สุดแต่ต่อมาอีก 2-3 วันจู่ๆลูกก็ป่วยเป็นโรคบิดขั้นรุนแรงจนหมอไม่รับรองว่าจะรอดชีวิตด้วยเหตุนี้จึงทำให้พลตรีโสพลเกิดอาการร้อนรนรีบมาถวายใบแจ้งอาการป่วยของลูกแด่หลวงปู่ซึ่งหลวงปู่ท่านก็บอกว่ามันจะเอาไปเราต้องต่อสู้กันหน่อยจะแก้ไขให้จากนั้นหลวงปู่ก็สั่งพระและแม่ชีทำวิชาแก้โรคให้และสุดท้ายลูกของพลตรีโสพลก็รอดชีวิตหายเป็นปกติอย่างเหลือเชื่อและอีกครั้งหนึ่งในช่วงที่คุณประทุมตั้งครรภ์ลูกคนที่2ก็มีอาการแพ้ท้องอย่างรุนแรงกินข้าวไม่ได้เลยถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลนานเกือบเดือนแต่ก็ไม่ดีขึ้นจนหมอมาบอกว่าเคสนี้ต้องเอาเด็กออกไม่งั้นแม่จะตายจากนั้นหมอก็ยื่นเอกสารมาให้พลตรีโสพลเซ็นยินยอมเพื่อให้รีบเอาเด็กออกเพราะหากช้ากว่านี้แม่เด็กจะเสียชีวิตแต่พลตรีโสพลก็ไม่ยอมจึงร้อนรนรีบเดินทางมากราบหลวงปู่ว่าผมไม่อยากฆ่าลูกแต่ถ้าไม่ฆ่าลูกก็เหมือนฆ่าแม่ซึ่งหลวงปู่ท่านก็ตอบกลับว่าไม่ต้องฆ่าใครหรอกจะเอาไว้ทั้ง2 คนนั่นแหละจากนั้นหลวงปู่ท่านก็ใช้วิชาธรรมกายช่วยชีวิตซึ่งก็ปรากฏว่าอยู่ๆคุณประทุมก็มีอาการดีขึ้นเรื่อยๆอย่างประหลาดจนหมอตัดสินใจไม่ทำแท้งและสุดท้ายก็รอดปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกอย่างที่หลวงปู่บอกจริงๆนอกจากเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วคนที่มีปัญหาเรื่องการคลอดลูกยากก็จะมากราบขอบารมีหลวงปู่ซึ่งเขาจะเอากล้วยน้ำว้าไปถวายให้หลวงปู่ท่านสอนวิชาธรรมกายให้เมื่อหลวงปู่รับไปแล้วท่านก็เอาไปไว้ในมือท่านจากนั้นท่านก็หลับตานิ่งๆครู่เดียวแล้วก็ส่งกล้วยน้ำว้าคืนเพื่อเอาไปให้คนที่จะคลอดลูกกินซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกมากคือพอคนใกล้คลอดกินกล้วยน้ำว้าที่หลวงปู่สอนวิชาธรรมกายไปเท่านั้นเองปรากฏว่าคลอดลูกง่ายมากๆเพราะแค่รู้สึกปวดท้องนิดๆก่อนคลอดเท่านั้นและก็คลอดปรื๊ดออกมาเลย
ซึ่งวิชาธรรมกายของหลวงปู่สามารถทำได้เกินกว่าศาสตร์ของแพทย์จะอย่างถึงตอนที่13วิชาชุบชีวิตคนตายให้ฟื้นขึ้นมาใหม่หลังจากที่หลวงปู่ค้นพบวิชาธรรมกายแล้วท่านก็มุ่งทำวิชาปราบมารหรือวัตตะเพื่อเอาชนะการเกิดแก่เจ็บตายอยู่ตลอดเวลาซึ่งหนึ่งในวิธีที่ท่านเอาชนะการเจ็บก็คือการทำวิชาแก้โรคซึ่งการทำวิชาแก้โรคของหลวงปู่ท่านจะทำอยู่2 อย่างคือรื้อผังใหญ่ที่ทำให้มนุษย์ทั้งหมดเกิดโรคภัยไข้เจ็บกับรื้อผังย่อยของคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บแล้วมาขอให้ท่านช่วยและเมื่อหลวงปู่ท่านทำวิชาแก้โรคไปได้ระดับหนึ่งท่านก็คิดจะค้นคว้าวิชาชุบชีวิตเพื่อเอาชนะการตายคือทำคนที่ตายไปแล้วให้ฟื้นขึ้นมาใหม่อย่างตอนที่โยมแม่ของหลวงปู่เสียชีวิตท่านก็ได้ค้นคว้าวิชาชุบชีวิตโยมแม่ซึ่งหลวงปู่ท่านสั่งพวกทำวิชาว่าธาตุตายแล้วให้เอาธาตุเป็นใส่เข้าไปแล้วไปตามกายละเอียดที่ไปแล้วเอากลับมาใส่ให้ติดทีเดียวแล้วก็ปรับธาตุในตัวทำให้อวัยวะทุกส่วนมันเป็นขึ้นมาใหม่เชื่อมหัวต่อกายทิพย์กับกายมนุษย์หยาบให้มันติดกันทำให้อวัยวะทุกส่วนมันเป็นขึ้นมาใหม่แล้วไปทูลพระพุทธเจ้าในอายตนะนิพพานให้ท่านมาช่วยแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอายตนะนิพพานก็ตรัสว่ากิ่งไม้มันแห้งมันหล่นแล้วจะเอาขึ้นไปติดอีกมันไม่เป็นหรอกซึ่งผลปรากฏว่าแม้ร่างของโยมแม่ที่ตายไปแล้วยังลุกขึ้นมาเดินเหินเหมือนมนุษย์ปกติไม่ได้แต่วิชาท่านก็ก้าวหน้าไปถึงระดับที่ว่าท่านสามารถทำให้ร่างคนที่ตายไปแล้วมีเลือดฝาดมีเหงื่อออกนิ้วกระดิกและเนื้อตัวขยับได้บ้างซึ่งจริงๆหลวงปู่ท่านอยากจะให้ฟื้นขึ้นมากระโดดโลดเต้นได้แต่เนื่องจากวิชายังไปไม่ถึงขั้นนั้นหลวงปู่จึงพูดว่าก็ลองดูละวะคือแม้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่แม้การชุบชีวิตคนตายให้ฟื้นขึ้นมาจะยังทำไม่สำเร็จแต่ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกและจักรวาลทีเดียวเพราะยังไม่เคยมีหมอมนุษย์หรืออมนุษย์คนใดเลยที่ทำให้คนที่ตายไปแล้วสามารถกระดุกกระดิกถึงขั้นมีเลือดฝาดขึ้นมาใหม่ได้ในสภาพที่เป็นมนุษย์แต่หลวงปู่ท่านก็ไม่ได้ย่อท้อท่านยังคงให้เก็บร่างโยมแม่ท่านไว้เพื่อค้นวิชาต่อไปเรื่อยๆแต่ต่อมาภายหลังหลวงปู่ท่านอาพาธอีกทั้งรู้เวลามรณภาพของตัวเองสุดท้ายท่านจึงตัดสินใจเผาร่างโยมแม่ของท่านในปีพุทธศักราช 2500 ตอนที่14ตามเทวดามาเป็นลูกสามีภรรยาคู่ไหนที่แต่งงานกันแล้วไม่มีลูกแต่อยากมีลูกไว้สืบสกุลมากก็จะพากันมากราบขอพึ่งบารมีหลวงปู่ซึ่งท่านก็จะถามก่อนว่าจะเอาลูกแบบไหนคือหลวงปู่จะพูดว่าถ้าเป็นบัณฑิตนักปราชญ์มาเกิดนี่มันเลี้ยงยากนะเพราะมันช่างซักช่างถามอยากรู้อะไรไปหมดคือจะต้องคอยตอบมันว่าทำไมแต่ถ้าเป็นลูกเศรษฐีมาเกิดจะเลี้ยงง่ายหน่อยเพราะอุดมสมบูรณ์ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลาจากนั้นหลวงปู่ท่านก็เข้าโรงงานทำวิชาสั่งพวกที่อยู่เวรในวันนั้นอย่างในครั้งที่หลวงปู่ท่านสั่งงานคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงว่าลูกจันมึงไปดูเถิดว่าเทวดาบนชั้นดาวดึงส์นั่นน่ะที่เขาจุติไปดูสิคือหลวงปู่ท่านให้คุณยายไปตรวจดูกำลังบุญของว่าที่พ่อแม่คู่นั้นว่ามีกำลังบุญแค่ไหนเหมาะสมกับลูกที่จะมาเกิดจากสวรรค์ชั้นไหนสมมุติว่าพ่อแม่มีกำลังบุญที่จะได้ลูกที่มาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์คุณยายท่านก็จะไปค้นดูเทวดาที่กำลังหมดบุญและใกล้จุติจากสวรรค์ชั้นนี้จากนั้นก็ตรวจดูกำลังบุญของเทวดาตนนั้นว่าพอเหมาะพอสมกับพ่อแม่ที่จะให้มาเกิดหรือไม่ซึ่งถ้าเหมาะสมกันดีท่านก็จะบอกกับเทวดาตนนั้นและก็พาเทวดาตนนั้นมาเลยแล้วคุณยายก็จะคุมบุญจนกระทั่งถึงจังหวะที่เทวดาตนนั้นเข้าสู่ช่องจมูกของบิดาจากนั้นก็เป็นอันว่าหมดหน้าที่เพราะหลังจากนั้นกายละเอียด
จะเคลื่อนไปตามฐานต่างๆเพื่อเข้าช่องจมูกของมารดาซึ่งเขาจะถ่ายทอดกันเองให้ไปศึกษาเรื่องหลักการไปเกิดมาเกิดจะเข้าใจมากขึ้นตอนที่15สยบกองทัพหนูทำลายนาข้าวในสมัยที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่มีเศรษฐีตระกูลหนึ่งชื่อตระกูลรุ่งแสงเป็นเจ้าของที่นาแถวบางนากรุงเทพได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากกองทัพหนูได้แห่กันมากัดกินข้าวในนาจนเกิดความเสียหายเป็นอย่างมากรวมทั้งเกษตรกรที่เป็นเจ้าของที่นาแถวนั้นก็ได้รับความเดือดร้อนกันทุกหย่อมหญ้าจนทำให้ต่างคนต่างกำจัดหนูฆ่าหนูด้วยวิธีการต่างๆนานาแต่ยิ่งฆ่าก็เหมือนยิ่งยุคือผืนนาไหนที่มีคนทำร้ายหนูมากหนูมันก็ยิ่งยกพวกมารุมกินข้าวจนหมดแบบไม่เหลือเลยด้วยเหตุนี้เองเศรษฐีตระกูลรุ่งแสงผู้นี้จึงมากราบเรียนปรึกษาหลวงปู่เพราะไม่มีปัญญาจะจัดการกับหนูแล้วซึ่งท่านก็บอกกลับไปว่าเองอย่าไปฆ่าหนูนะแต่ให้เองไปยืนอยู่ที่คันนาแล้วจุดธูปพูดกับมันดีๆว่าให้แบ่งกันกินแล้วก็เหลือไว้บ้างอย่ากินหมดจะได้เอาไว้เลี้ยงพระบ้างเอาไว้ทำบุญบ้างเอาไว้เลี้ยงชีวิตบ้างแล้วก็เอาธูปปักไว้ตรงนั้นจากนั้นหลวงปู่ท่านก็เข้าไปสั่งงานในโรงงานทำวิชาว่าให้ไปตามหัวหน้าหนูแล้วสั่งหัวหน้าหนูให้กระจายข่าวออกไปถึงบรรดาลูกน้องหนูด้วยกันว่าที่นาของตระกูลรุ่งแสงให้กินแค่นิดหน่อยก็พออย่าไปทำลายนาข้าวของเขาให้เหลือไว้ให้เจ้าของเขาทำบุญและเอาไว้ขายเลี้ยงชีพบ้างนับจากนั้นก็มีเรื่องประหลาดสุดๆเกิดขึ้นจริงๆเพราะนาข้าวแถวย่านบางนาทั้งหมดโดนกองทัพหนูบุกทำลายกัดกินข้าวจนเหี้ยนเตียนแทบไม่เหลือเลยยกเว้นนาข้าวของเศรษฐีตระกูลรุ่งแสงที่โดนกองทัพหนูกัดกินไปแค่1 งานเท่านั้นด้วยเหตุนี้จึงทำให้ปีนั้นเศรษฐีตระกูลรุ่งแสงคนนี้สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตจากนาข้าวส่วนที่ไม่ถูกหนูกินได้มากและกลายเป็นผู้ผลิตข้าวรายใหญ่ที่มีข้าวขายเป็นจำนวนมากอยู่เจ้าเดียวในช่วงนั้นจนทำให้เงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยขึ้นไปอีกและเศรษฐีตระกูลรุ่งแสงคนนี้ก็ได้มาทำบุญเลี้ยงพระที่วัดปากน้ำและเป็นอุปถากคนสำคัญคนหนึ่งของหลวงปู่วัดปากน้ำในสมัยนั้นตอนที่16แก้ฝนแล้งแก้น้ำท่วมสมัยก่อนผู้ที่ใกล้ชิดหลวงปู่จะได้ยินเรื่องการเกณฑ์ฝนช่วยภัยแล้งหรือเก็บฝนแยกแผ่นดินช่วยน้ำท่วมจนเป็นเรื่องปกติเพราะหลวงปู่ท่านจะสั่งพวกที่ได้ธรรมกายจำนวนเรือนร้อยที่มีทั้งพระเนนแม่ชีให้ช่วยกันทำวิชาปราบมารและแก้ไขทุกภัยมนุษย์ตลอด24ชั่วโมงอย่างตลอดต่อเนื่องที่สำคัญพวกชาวไร่ชาวนาที่เคารพรักและศรัทธาหลวงปู่จะรู้กันดีว่าถ้าประสบปัญหาเดือดร้อนเกี่ยวกับภัยธรรมชาติต่างๆนานาเช่นฝนตกน้ำท่วมหรือฝนแล้งจนชาวนาชาวไร่ทำการเพาะปลูกกันไม่ได้ก็จะพากันมาจากต่างจังหวัดเพื่อมากราบขอบารมีหลวงปู่ทำนองว่าหลวงพ่อเจ้าคะฝนไม่ตกทางโน้นไม่ตกทางนี้ซึ่งหลวงปู่ก็จะสั่งพวกที่ได้ธรรมกายในโรงงานช่วยกันผลิตฝนแท้คือเกณฑ์ฝนมาแล้วทำให้ฝนตกถ้าช่วงไหนฝนตกชุกมากจนน้ำท่วมก็จะมีคนมากราบขอบารมีท่านทำนองว่าหลวงพ่อเจ้าคะน้ำท่วมทางโน้นทางนี้ในกรณีแบบนี้ท่านจะสั่งพวกที่ได้ธรรมกายว่าให้ช่วยกันเก็บฝนโดยใช้วิชาธรรมกายแยกแผ่นดินเพื่อให้น้ำซึมลงไปใต้ดินแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทำให้แยกขนาดมโหฬารจนเกิดอันตรายแก่ผู้คนแต่แยกพอให้น้ำซึมลงไปได้เท่านั้นซึ่งดูแล้วเหมือนเป็นเรื่องเหลือเชื่อแต่วิชาธรรมกายทำได้จริงเพราะหลวงปู่ท่านจะไปเกณฑ์นาคยักษ์คนทันเทวดาอะไรต่างๆให้มาช่วยกันซึ่งยักษ์เขาก็แยกแผ่นดินแบบยักษ์คนทันเขาก็มีวิธีแบบคนทันซึ่งดูแล้วเหมือนเรื่องเหลือวิสัยแต่พวกที่ทำวิชาเขาจะทำกันได้แล้วท้ายที่สุดน้ำก็จะลดลงเร็วกว่าปกติและลงไปเรื่อยๆอย่างน่าอัศจรรย์ตอนที่17มะม่วงทองค
เรื่องนี้โยมแพ้วเป็นผู้เล่าให้ฟังโยมแพ้วคนนี้คืออุบาสิกาที่อยู่ในวัดปากน้ำทำหน้าที่ช่วยงานต่างๆของวัดปากน้ำโยมแพ้วเข้าวัดก่อนคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงและมีอายุมากกว่าคุณยายเพราะโยมแพ้วได้มาพบหลวงปู่วัดปากน้ำตั้งแต่สมัยที่โยมแพ้วอายุได้ประมาณ25 ปีซึ่งสมัยนั้นโยมแพ้วเข้าวัดมาพร้อมกับสามีแล้วสุดท้ายทั้งสองสามีภรรยาก็ได้อุทิศตัวเข้ามาช่วยงานวัดพร้อมกันซึ่งสามีก็มาช่วยงานวัดในฐานะอุบาสกมีหน้าที่คอยช่วยถางหญ้าปัดกวาดลานวัดซึ่งหลวงปู่ได้พูดกับสองสามีภรรยาคู่นี้ว่าเข้าวัดทั้งผัวทั้งเมียเลยฮิโยมแพ้วมีลักษณะเป็นคนตัวเล็กๆกลมๆป้อมๆสูงประมาณ150เซนติเมตรมีลูกในตาคมวับเวลาท่านนั่งสมาธิตัวท่านจะตรงนิ่งหลังพิงอากาศดูสง่างามแต่ท่านก็เข้าถึงธรรมะในระดับดวงใสๆกลางท้องเท่านั้นโยมแพ้วมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหลวงปู่และอานุภาพของวิชาธรรมกายมากมายเพราะท่านอยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่สมัยก่อนที่หลวงปู่จะเริ่มขุดแก้วบรมจักรและก่อนที่หลวงปู่จะก่อตั้งโรงงานทำวิชาซึ่งโยมแพ้วเล่าว่าในสมัยที่หลวงปู่อยู่ครั้งหนึ่งท่านสั่งพวกที่ได้ธรรมกายในโรงงานทำวิชาว่าไปตามจักรพรรดิให้มาปรับปรุงผลหมากรากไม้ให้มีรสโอชาอร่อยจักรพรรดิในที่นี้ไม่ใช่พระเจ้าจักรพรรดิผู้ปกครองทวีปทั้งสี่แต่หมายถึงกายสิทธิ์ซึ่งเป็นกายที่เกิดขึ้นเองไม่มีพ่อไม่มีแม่ซึ่งกายสิทธิ์ก็จะมีวิธีการของเขาและพวกที่ได้ธรรมกายจึงจะสามารถใช้กายสิทธิ์ช่วยในการทำวิชาได้เช่นทำให้กายสิทธิ์เข้าไปอยู่ในกลางพืชผลสมมุติว่าพืชผลมีจำนวน10,000 ต้นกายสิทธิ์ก็สามารถพิสดารกาย10,000 กายแล้วเข้าไปอยู่ในกลางพืชผลแล้วใช้อานุภาพปรับปรุงพืชผลนั้นให้เจริญงอกงามมีรสโอชาได้สมัยนั้นมีมะม่วงอยู่ต้นหนึ่งหลวงปู่ท่านสั่งให้พวกทำวิชาว่าให้ไปทำให้มันออกลูกมาเป็นสีทองคำคือทำให้เปลือกเป็นสีทองทั้งลูกเหมือนเอาทองไปเคลือบไว้และสุดท้ายต้นมะม่วงนั้นก็ออกลูกมาเป็นสีทองคำได้จริงๆอย่างน่าอัศจรรย์แถมลูกโตมากจนน่าทึ่งตอนที่18แตงโมออกลูกพลึบพลับอัศจรรย์ครั้งหนึ่งมีชาวไร่คนหนึ่งขนแตงโมผลเล็กๆจากไร่ของตัวเองจากจังหวัดสุพรรณบุรีมาเลี้ยงพระที่วัดปากน้ำพอมาถึงก็มากราบเรียนหลวงปู่ด้วยความเดือดเนื้อร้อนใจว่าแตงโมไร่ของกระผมมันไม่ค่อยออกลูกเลยพอหลวงปู่ฟังเสร็จท่านก็บอกว่ากลับไปจะขนกันไม่ไหวแล้ววะพอได้ยินหลวงปู่พูดแบบนี้ชาวไร่คนนั้นก็กราบเรียนถามด้วยความสงสัยว่าแต่ผมดูแล้วมันไม่มีนะครับมันไม่ออกลูกเลยมันไม่งามซึ่งถ้ามีลูกมันก็จะจิตคือลูกเล็กนิดเดียวเท่านั้นครับแต่หลังจากวันนั้นพอชาวไร่กลับไปและเดินออกไปดูที่ไร่อยู่ๆแตงโมเกิดเป็นอะไรก็ไม่รู้คือจากเดิมที่ไม่มีลูกมันก็ทยอยกันออกลูกอย่างไม่มีเหตุผลพอพลิกไปดูใต้ใบมีลูกติดใต้ใบเต็มไปหมดโดยออกผลแบบพึบพับจนตอนหลังต้องขนแตงโมลูกใหญ่ๆไปขายกันแทบไม่หวาดไม่ไหวจริงๆอย่างที่หลวงปู่พูดไว้ทุกประการจนชาวไร่แตงโมคนนั้นต้องกลับมากราบขอบคุณหลวงปู่ยกใหญ่และรายงานให้ท่านฟังด้วยความร่าเริงเบิกบานตอนที่19ฝรั่งและผักงอกฉับพลันกระทันหันเรื่องนี้พระธนุชยารักโขปัจจุบันอายุ70 ปีเล่าว่าท่านได้ฟังเรื่องนี้มาจากเจ้าของเรื่องโดยตรงตั้งแต่สมัยที่ท่านยังเป็นหนุ่มอายุประมาณ30 ปีช่วงนั้นท่านไปทำบุญที่วัดปากน้ำอยู่เป็นประจำเนื่องจากโยมแม่แท้ๆคือโยมแม่กิมซุยแซ่ลีไปบวชเป็นแม่ชีอยู่ที่นั่นและช่วยรับบุญขายพวงมาลัยให้สาธุชนนำไปบูชาหลวงปู่และด้วยความที่ท่านไปวัดปากน้ำบ่อยๆนี่เอง
ก็ได้ไปเจอกับป้าคนหนึ่งซึ่งเป็นฐานบดีที่ไปทำบุญกับวัดปากน้ำยาวนานกว่า30 ปีซึ่งป้าคนนี้เป็นหญิงชาวจีนหน้าตาใจดีอายุได้82 ปีตอนนั้นเข้ามาจับมือท่านแล้วพูดกับท่านว่าลูกๆให้หมั่นมาไหว้หลวงพ่อวัดปากน้ำบ่อยๆนะท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะป้าคนนี้เล่าให้ท่านและโยมแม่ฟังพร้อมกันว่าก่อนหน้านั้นแกไม่รู้หรอกว่าหลวงปู่วัดปากน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งที่ชอบพายเรือมาทำบุญที่วัดปากน้ำอยู่เป็นประจำจนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2480 ป้ามีเรื่องกลุ้มอกกลุ้มใจมากราบเรียนหลวงปู่ว่าหลวงพ่อคะอยู่ๆเจ้าของที่ดินที่เช่าทำสวนอยู่เขาจะขอที่คืนลูกกลุ้มใจเพราะตอนนี้ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนแล้วค่ะหลวงปู่ท่านก็ตอบว่าเองไม่ต้องกลุ้มใจหรอกอย่างเองน่ะมันมีที่อยู่แล้วป้าคนนี้ก็พูดตอบหลวงปู่ว่าหลวงพ่ออย่าพูดเล่นเลยเจ้าค่ะลูกกลุ้มใจจะตายอยู่แล้วจากนั้นป้าก็พายเรือกลับด้วยอาการเฉาชีวิตแบบสุดๆแต่พอไปถึงบ้านเท่านั้นเองก็ต้องพบกับความประหลาดใจเพราะอยู่ๆก็มีคนแปลกหน้ามาดักรออยู่ที่บ้านเพื่อจะเอาที่ดินมาขายให้จำนวน4 ไร่เศษอยู่แถวถนนสวนผักเขตบางขุนนนท์ซึ่งก็ทำให้ป้าดีใจมากเพราะจะมีที่อยู่ใหม่แล้วแต่เรื่องมันไม่จบลงง่ายอย่างนั้นหรอกเพราะทั้งเนื้อทั้งตัวป้ามีเงินอยู่แค่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นยังขาดอยู่ประมาณ 9,000 บาทถึงจะซื้อที่ดินแปลงนี้ได้และด้วยความที่ป้าคุ้นเคยกับหลวงปู่แกเลยหอบความหวังอย่างเปี่ยมล้นมุ่งตรงไปวัดปากน้ำเพื่อไปขอยืมเงินหลวงปู่ซึ่งหลวงปู่ก็ตอบว่าอาตมาจะไปเอาเงินมาจากไหนพอได้ฟังหลวงปู่พูดอย่างนี้ป้าแกก็เลยเข้าใจไปว่าหลวงปู่ไม่ยอมช่วยก็เลยรู้สึกไม่ค่อยพอใจรีบเดินกลับไปยังท่าเรือเพื่อพายเรือกลับบ้านและขณะที่แกกำลังเดินไปที่ท่าเรือนั่นเองหลวงปู่ท่านก็พูดขึ้นมาดังๆว่าฝรั่งที่บ้านเองก็เอาน้ำไปรดเข้าสิจะได้เก็บมาขายมีเงินพอซื้อที่ดินแต่ป้าแกไม่เชื่อหลวงปู่เพราะตอนนั้นแกรู้สึกแต่ว่าหลวงปู่ไม่ยอมช่วยดังนั้นตอนพายเรือกลับบ้านป้าก็คิดไปตลอดทางว่าในเมื่อหลวงปู่เป็นที่พึ่งให้ไม่ได้ก็ต้องพึ่งตัวเองและด้วยความไม่พอใจนี่เองพอกลับมาถึงบ้านแทนที่แกจะเอาน้ำไปรดฝรั่งทั้งหมดอย่างที่หลวงปู่บอกแกก็เอาน้ำไปรดต้นฝรั่งแค่6 ต้นเท่านั้นทั้งที่สวนฝรั่งของแกมีพื้นที่มากถึง5 ไร่เศษแต่พอรดน้ำเสร็จแกก็ไม่สนใจใยดีอะไรทั้งนั้นแต่พอรุ่งเช้าเท่านั้นเองก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นคือต้นฝรั่ง6 ต้นที่เมื่อวานป้าแกรดน้ำเอาไว้มันเกิดเป็นอะไรไปก็ไม่รู้คือalertออกลูกเต็มต้นไปหมดอีกทั้งแต่ละลูกยังใหญ่กว่าฝรั่งปกติและยังมีสีเขียวอ่อนดูหวานกรอบน่ากินมากซึ่งเมื่อป้าแกเห็นดังนั้นก็ดีอกดีใจรีบตะโกนเรียกลูกชายและสามีให้มาช่วยกันเก็บไปขายที่ตลาดส่วนป้าแกก็รีบจัดแจงเอาน้ำมารดฝรั่งต่อจนหมดทั้งสวนแต่คราวนี้รดใหญ่เลยและพอรดเสร็จในวันรุ่งขึ้นฝรั่งทุกต้นมันก็พร้อมใจกันออกลูกแบบพึบพับจนมองไปทางไหนก็มีแต่ฝรั่งลูกอ้วนๆโตๆเต็มไปหมดสุดลูกหูลูกตาทั้งพื้นที่5 ไร่เศษจนเก็บไปขายกันแทบไม่ทันคือทุกคนในครอบครัวต้องช่วยกันเดินแบกเข่งฝรั่งลงเรือเพื่อเอาไปขายหลายรอบมากคือเดินเก็บเดินแบกกันจนเท้าบวมซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องอัศจรรย์มากๆว่าเป็นไปได้อย่างไรที่ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ยาเร่งผลก็ไม่ได้ฉีดดินก็ไม่ได้พรวนเวลาก็ไม่ต้องรอแถมไม่ต้องตัดต่อพันธุกรรมหรือใช้เทคโนโลยีนาโนอะไรทั้งนั้นและที่น่าทึ่งมากไปกว่านั้นก็คือพอนำฝรั่งไปขายที่ปากคลองตลาดเข่งฝรั่งยังไม่ทันวางเลยคนก็แย่งมารุมซื้อขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าและภายในไม่กี่วันป้าแกก็มีเงินซื้อที่ดินแปลงใหม่ได้แถมยังมีเงินเหลืออีก 3,000 กว่าบาทเป็นอัศจรรย์แต่หลังจากที่ป้าแกซื้อที่ได้แล้วปัญหาใหม่ก็ตามมาอีกคือมีแต่ที่ดินเปล่าแต่ไม่มีบ้านจะอยู่
ป้าแกก็เลยต้องการปลูกบ้านแต่เงินที่เหลืออยู่ไม่พอปลูกด้วยเหตุนี้ป้าจึงรีบกลับไปหาหลวงปู่ใหม่ซึ่งคราวนี้หลวงปู่บอกว่าผักหลังบ้านเองเอาน้ำไปรดเข้าสิแล้วก็เก็บไปขายจะได้มีเงินพอปลูกบ้านซึ่งป้าแกก็คิดในใจว่าผักหลังบ้านมันตายจะหมดอยู่แล้วเพราะ100 วันพันปีก็ไม่เคยดูแลมันแต่ครั้งนี้ป้าแกไม่เอะอะอิดออดหรือรอช้าเหมือนครั้งก่อนแต่กลับ alert กระวีกระวาดรีบกลับไปรดน้ำผักกาดขาวหลังบ้านทันทีที่ป้าแกรดน้ำลงไปเท่านั้นเองก็ต้องตกใจแบบสุดขีดเพราะจู่ๆพอรดน้ำลงไปผักมันก็งอกโผล่ขึ้นมาแบบฉับพลันกระทันหันแถมยังแย่งกันชูใบขยายใหญ่ยังกับผีหลอกกลางวันแสกๆคือหัวผักกาดมันโผล่ขึ้นมาทั้งหัวเลยจนป้าแกรีบตะโกนเรียกสามีเสียงหลงว่าเตียตีเตียตีมึงมาดูผีมันหลอกกูไม่กล้าดูแล้วมึงออกมาดูให้กูหน่อยซึ่งขณะที่ตะโกนก็เหมือนยิ่งตะโกนยิ่งยุคือผักมันงอกผุดกันพึบพับแน่นแปลงไปหมดเลยและในที่สุดป้าและครอบครัวก็ช่วยกันเก็บผักไปขายจนมีเงินมากพอสำหรับปลูกบ้านราคา 8,000 บาทราคาเมื่อ75 ปีที่แล้วได้สำเร็จเป็นอัศจรรย์จริงๆตอนที่20หลวงปู่อย่างรู้อนาคตหลวงปู่ท่านเป็นผู้ที่มีญาณทัศนะแม่นยำโดยไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนเลยแม้แต่น้อยอีกทั้งท่านยังรู้อดีตปัจจุบันอนาคตซึ่งไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวท่านเองลูกศิษย์ลูกหาหรือเกี่ยวกับประเทศโลกคือตลอดทั้งนิพพานภพ3โลกันถ้าท่านอยากรู้อะไรท่านก็สามารถรู้ได้หมดซึ่งเรื่องทำนองนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณปุณณสิริมหาเถระสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่17วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือสมเด็จป๋าท่านได้นิพนธ์เกี่ยวกับเรื่องอนาคตังสยานของหลวงปู่ที่ท่านได้เจอและประจักษ์กับตัวเองบ่อยครั้งไว้ว่าในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่2ในครั้งที่ท่านได้มานั่งฉันเพลกับหลวงปู่ที่วัดปากน้ำในขณะนั่งฉันอยู่นั้นจู่ๆก็มีพ่อค้าตลาดสำเพ็งคนหนึ่งพรวดพลาดเข้าไปถามหลวงปู่ในลักษณะเหมือนอยากจะทดลองญาณทัศนะของหลวงปู่ว่าท่านจะรู้เหตุการณ์ในอนาคตไหมว่าวันนี้จะมีคนมาเป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิหรือเปล่าซึ่งพอคิดอย่างนั้นก็ไม่รอช้ารีบกราบเรียนถามหลวงปู่ท่ามกลางทานบดีจำนวนมากที่ได้ไปร่วมถวายเพลในวันนั้นว่าหลวงพ่อครับวันนี้จะมีผู้บริจาคสร้างกุฏิสำหรับพระกรรมฐานบ้างไหมและถ้ามีกี่หลังครับจากนั้นหลวงปู่ท่านก็หลับตา5 นาทีและตอบโพละขึ้นทันทีว่ามี2-3 หลังแถมยังย้ำอีกว่าต้องได้แน่ซึ่งหลังจากที่หลวงปู่ตอบโพละท่ามกลางผู้คนมากมายขนาดนั้นไปนี้เองเลยทำให้สมเด็จป๋าเป็นกังวลและหนักใจแทนหลวงปู่เพราะถ้าหลวงปู่พยากรณ์ผิดคือไม่มีคนมาเป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิจริงๆท่านก็กลัวว่าหลวงปู่จะหน้าแตกโดยเหตุนี้ก็เลยทำให้สมเด็จป๋าเกิดอาการใจตุ้มๆต่อมๆชั้นอาหารไปอย่างไม่รู้รสชาติเพราะมัวแต่ลุ้นและคอยดูว่าจะมีคนเข้ามาประวารณาถวายสร้างกุฏิหรือยังแถมท่านยังรู้สึกไม่พอใจพ่อค้าสำเพ็งคนนั้นที่พรวดพลาดเข้ามาถามหลวงปู่ต่อหน้าแขกเรือมากมายขนาดนี้ซึ่งขณะที่ทุกคนในเหตุการณ์กำลังลุ้นระทึกด้วยความอยากรู้อยากเห็นตื่นเต้นบ้างเป็นกังวลหรือรอคอยบ้างแต่หลวงปู่ท่านกลับนิ่งๆมีสีหน้าและแววตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติทั้งที่เวลาก็ล่วงเลยไปจนคณะพระภิกษุสงฆ์ฉันภัตตาหารหวานกันเสร็จหมดแล้วแต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าเจ้าภาพสร้างกุฏิคนไหนจะมาเลยแต่ทันใดนั้นเองพอถึงเวลาอนุโมทนาจู่ๆก็มีคณะอุบาสกอุบาสิกาคณะหนึ่งรีเข้ามากราบเรียนหลวงปู่ว่า
จะขอเป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิสัก2-3 หลังจริงๆและเมื่อพ่อค้าสำเพ็งคนที่ถามหลวงปู่เห็นดังนั้นจึงรีบกระโจนเข้าไปกราบที่ตักของหลวงปู่ทันทีเพราะตะลึงในความแม่นยำของท่านพร้อมกับพูดว่ายิ่งกว่าตาเห็นยิ่งกว่าตาเห็นซึ่งขณะที่ทุกคนกำลังทึ่งและรู้สึกประหลาดใจในความศักดิ์สิทธิ์แม่นยำของหลวงปู่อยู่นั่นเองสมเด็จป๋าก็ได้เข้าไปถามเจ้าภาพว่าได้นัดหรือเตรียมกับหลวงปู่ไว้ล่วงหน้าหรือเปล่าว่าจะมาสร้างกุฏิถวายซึ่งอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนั้นก็ได้ตอบคอนเฟิร์มกลับมาว่าเพิ่งจะคิดเมื่อกี้เองเพราะเดินมาบังเอิญเห็นกุฏิเล็กๆก็รู้สึกว่าสวยดีก็เลยalertอยากสร้างถวายบ้างแต่เนื่องจากทุนไม่พอจึงเดินเข้ามาปรึกษากับพวกพ้องที่บังเอิญได้มาเจอกันในวันนี้ก็เลยลงขันรวมปัจจัยกันถวายเพื่อสร้างกุฏิกับหลวงปู่แต่ด้วยความที่สมเด็จป๋ารักและปรารถนาดีเป็นห่วงหลวงปู่ในช่วงที่ทุกคนกลับหมดแล้วสมเด็จป๋าจึงได้พูดกับหลวงปู่ว่าท่านรู้สึกยกย่องที่หลวงปู่พยากรณ์แม่นยิ่งกว่าตาเห็นแต่คราวหน้าคราวหลังไม่อยากจะให้หลวงปู่พยากรณ์ต่อหน้าสาธารณชนมากมายขนาดนั้นหรือหากอยากจะบอกกับพ่อค้าสำเพ็งคนนั้นจริงๆก็ให้บอกตอนอยู่กัน2 ต่อ 2เพราะเผื่อไม่จริงขึ้นมาจะได้ไม่น่าแตกและชาวบ้านจะได้ไม่เสื่อมศรัทธาแต่หลวงปู่ท่านก็ตอบกลับอย่างนิ่งๆว่าเรามันเซอะพระพุทธศาสนาเก้ได้หรือธรรมะของพระพุทธเจ้าต้องจริงธรรมกายไม่เคยหลอกลวงใครตอนที่21หลวงปู่รู้อนาคตล่วงหน้าว่าใครจะเป็นพระสังฆราชองค์ที่17หลวงปู่วัดปากน้ำท่านเป็นผู้มีญาณทัศนะแม่นยำสามารถมองเห็นอนาคตได้ชัดเจนถึงขนาดที่ว่ารู้ล่วงหน้าว่าใครจะเป็นพระสังฆราชองค์ที่17เพราะท่านพยากรณ์ไว้ล่วงหน้านานนับเป็น10 ปีว่าในอนาคตพระธรรมดิลกปุ่นปุณณสิริจะได้เป็นใหญ่ในหมู่สงฆ์คือจะเป็นพระสังฆราชในอนาคตซึ่งตอนที่หลวงปู่พยากรณ์นั้นแทบจะไม่มีใครเชื่อเพราะดูแล้วไม่มีวี่แววว่าจะเป็นไปได้เลยเนื่องจากตอนที่หลวงปู่พยากรณ์นั้นพระธรรมดิลกยังเป็นเพียงพระมหาเถระรูปหนึ่งที่มุ่งแต่ทำงานและไม่ได้สนใจเรื่องตำแหน่งเลยอีกทั้งพระภิกษุที่รอเป็นพระสังฆราชตามลำดับก็มีอยู่แล้วแต่อยู่ๆก็มีเหตุพลิกผันเกิดขึ้นในวงการคณะสงฆ์โดยไม่มีใครคาดฝันจนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2515 หลังจากที่หลวงปู่มรณภาพไปนานถึง13 ปีแล้วพระธรรมดิลกดำรงสมณศักดิ์เป็นพระธรรมดิลกระหว่างปีพุทธศักราช 2491 ถึง 2498 ท่านก็ได้ขึ้นเป็นพระสังฆราชองค์ที่17จริงๆตามคำพยากรณ์อย่างไม่มีผิดเพี้ยนซึ่งสมณศักดิ์ใหม่ของท่านก็คือสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณปุ่นปุณณสิริมหาเถระสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่17สมเด็จป่านั่นเองเรื่องการอย่างรู้อนาคตของหลวงปู่ยังมีเรื่องที่สมเด็จป๋าทรงบันทึกไว้ว่าในช่วงที่หลวงปู่เริ่มอาพาธสมเด็จป๋าช่วงเวลานั้นมีสมณศักดิ์เป็นพระธรรมดิลกได้พยายามไปเยี่ยมหลวงปู่ซึ่งการไปแต่ละครั้งจะไม่บอกใครที่วัดปากน้ำให้รู้ล่วงหน้าเลยและเวลาที่จะไปก็เป็นเวลาที่ไม่แน่ไม่นอนเช่นไปเช้าบ้างบ่ายบ้างค่ำบ้างโดยสมเด็จป๋าให้เหตุผลไว้ว่าที่ทำอย่างนี้เพื่อจะได้สังเกตการว่าพระเนนดูแลเอาใจใส่หลวงปู่ตอนที่ท่านอาพาธอย่างไรแต่พอสมเด็จป๋าเดินทางไปถึงวัดปากน้ำทีไรท่านก็ต้องแปลกใจทุกครั้งว่ามีอาสนะเตรียมไว้รออยู่ก่อนแล้วอีกทั้งพระเนนที่วัดปากน้ำจะรู้ล่วงหน้าว่าท่านจะไปและออกมาคอยต้อนรับมีอยู่ครั้งหนึ่งทันทีที่สมเด็จป๋าไปถึงวัดปากน้ำพระที่ออกมารอต้อนรับก็รีบเรียนสมเด็จป๋าว่าหลวงพ่อท่านออกมารออยู่นานแล้วขอรับจนสมเด็จป๋าต้องเอ่ยถามพระเนนกลับด้วยความประหลาดใจว่าฉันไม่เคยบอกแก่ใครว่าฉันจะมาพวกคุณไปโกหกหลวงพ่อหรือว่าฉันจะมา
เมื่อพระเนนที่เตรียมการต้อนรับได้ฟังดังนั้นก็เรียนท่านกลับไปว่าผมก็ไม่ทราบขอรับแต่หลวงพ่อท่านสั่งให้จัดอาสนะไว้ต้อนรับพระเดชพระคุณโดยบอกว่าจัดที่ไว้ธรรมดิลกจะมาซึ่งก็ไม่เคยพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียวตอนที่22พยากรณ์เจ้าอาวาสวัดปากน้ำองค์ปัจจุบันหลวงปู่ท่านได้พยากรณ์บุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งก็คือสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ช่วงวรปุญโญเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญองค์ปัจจุบันในครั้งที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จยังเป็นสามเณรว่าองค์นี้แหละจะได้เป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำองค์ต่อไปซึ่งต่อมาหลังจากที่หลวงปู่มรณภาพแล้วสมเด็จป๋าก็รักษาการเจ้าอาวาสวัดปากน้ำแทนอยู่ช่วงหนึ่งในระหว่างปีพุทธศักราช 2502 ถึง 2508 แต่หลังจากนั้นสมเด็จป๋าซึ่งดำรงสมณศักดิ์เป็นพระวรรณรัตน์ในสมัยนั้นต้องไปรับตำแหน่งและหน้าที่ที่เพิ่มขึ้นอีกหลายตำแหน่งด้วยเหตุนี้จึงทำให้สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ในขณะนั้นท่านดำรงสมณศักดิ์เป็นพระราชวรเวทีได้เข้ามารับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำจริงๆดังที่หลวงปู่พยากรณ์ไว้อย่างไม่มีผิดเพี้ยนเลยส่วนอีกครั้งหนึ่งในช่วงที่กุฏิของหลวงปู่เก่าทรุดโทรมมากคณะลูกศิษย์จึงเห็นพ้องต้องกันว่าอยากจะให้หลวงปู่ท่านอยู่สะดวกสบายขึ้นจึงได้รวมทุนกันสร้างตึกใหม่ถวายท่านชื่อตึกมงคลจันทศรซึ่งระหว่างที่กำลังก่อสร้างอยู่นั้นหลวงปู่ท่านมักจะออกมานั่งดูเสมอๆและเมื่อมีผู้ถามถึงตึกหลังนี้ทีไรท่านก็จะบอกว่าตึกหลังนี้สร้างให้ช่วงเขาอยู่ซึ่งในปัจจุบันตึกมงคลจันทศรนี้ก็เป็นกุฏิของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดปากน้ำองค์ปัจจุบันจริงๆดังที่หลวงปู่ท่านพยากรณ์เอาไว้ทุกประการตอนที่23สยบไสยเวทหากใครได้ศึกษาถึงประวัติของหลวงปู่ก็จะพบว่าท่านเป็นผู้มีอัธยาศัยรักในการศึกษามากซึ่งหลังจากบวชแล้วท่านก็เอาจริงเอาจังกับการศึกษาทั้งด้านปริยัติปฏิบัติแสวงหาความรู้แทบทุกแขนงคือวิชาไหนที่ใครว่าดีท่านไปศึกษามาหมดไม่ว่าจะเป็นด้านยาวิชาแพทย์แผนโบราณวิชาโหราศาสตร์ไสยเวทวิชาวิทยาธรหรือแม้แต่วิชาเล่นแร่แปรธาตุทำทองแดงให้กลายเป็นทองคำท่านก็ทำได้ซึ่งท่านบอกว่าสูตรของท่านเอามาจากพรหมโลกที่หลวงปู่พูดอย่างนี้เพราะว่ามีอยู่คราวหนึ่งมีพระที่เล่นแร่แปรธาตุมาหาหลวงปู่แล้วบอกว่าสมัยปู่ของปู่ของปู่ของปู่ได้ทดลองเล่นแร่แปรธาตุมาแล้วแต่ก็ยังทำไม่สำเร็จสักทีจึงสรุปเขียนใส่ไว้ในใบลานว่ากูชื่อไอ้ทองแดงเท่าปีกริ้นปีกยุงยังไงกูก็ไม่เป็นทองคำซึ่งแปลว่าแม้ทองแดงจะมีน้อยนิดขนาดเท่าปีกของตัวริ้นหรือมีน้อยเท่าขนาดปีกของยุงก็ไม่อาจเปลี่ยนเป็นแร่ทองคำได้ไม่ว่าจะเอามาทำอย่างไรและพอพูดอย่างนี้หลวงปู่ท่านก็บอกว่าแต่สูตรของท่านเอามาจากพรหมโลกจากนั้นท่านก็ลองวิชาเปลี่ยนทองแดงให้เป็นทองคำปรากฏว่าทำได้จริงๆจนโยมแพ้วและหลวงพ่อวัดลำพญาซึ่งในสมัยนั้นอายุเพียง12 ขวบดูแล้วก็นั่งหัวเราะเอิกอากซึ่งหลวงปู่ก็บอกว่าเฮ้ยแพ้วเอ็งดูนะหลวงพ่อทำได้แล้วเนี่ยนี่นะถ้าอยู่ทางโลกก็รวยทีเดียวแต่พอหลวงปู่ท่านทำได้แล้วท่านก็เลิกคือท่านต้องการแค่พิสูจน์ว่าทำได้และที่น่าทึ่งไปมากกว่านั้นก็คือไม่ว่าหลวงปู่จะศึกษาวิชาใดท่านก็สามารถไปถึงที่สุดของวิชานั้นได้และไม่ว่าครูที่สอนท่านทำได้แบบไหนท่านก็ทำได้แบบนั้นแต่สุดท้ายเมื่อท่านค้นพบวิชาธรรมกายซึ่งเป็นวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วท่านก็เลิกวิชาเหล่านี้ทั้งหมดเพราะท่านบอกว่าวิชาพวกนี้สู้วิชาของพระพุทธเจ้าไม่ได้เลยเนื่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า
วิชาพวกนี้เป็นเดรัจฉานวิชาคือเรียนแล้วยังติดข้องอยู่ในอบายซึ่งเรื่องราวที่เกี่ยวกับการแสดงฤทธิ์ทางด้านไสยเวทของหลวงปู่หลวงพ่อวัดลำพญาเล่าไว้ว่าในสมัยที่หลวงพ่อวัดลำพญาเป็นเด็กวัดอายุ12 ขวบนั้นท่านมีหน้าที่ช่วยหลวงปู่รับแขกคือวันหนึ่งมีพระธุดงค์3 รูปห่มจีวรสีกลักออกมาจากป่ามาขอเรียนวิชาไสยเวทจากหลวงปู่และขอร้องให้หลวงปู่แสดงวิชาให้ดูหลวงปู่ท่านก็เลยปั้นตุ๊กตาดินเหนียว2 ตัววางไว้ห่างๆกันซึ่งปกติแล้วเวลาปั้นเสร็จจอมขมังเวททั่วๆไปจะต้องท่องคาถาหรือเสกก่อนตุ๊กตานี้ถึงจะขยับได้แต่สำหรับหลวงปู่พอท่านปั้นเสร็จท่านก็แค่มองดูเฉยๆโดยไม่ต้องเสกไม่ต้องเป่าแต่จู่ๆตุ๊กตาดินเหนียวนั้นก็วิ่งพุ่งเข้าชนกันทันทีจากนั้นหลวงปู่ก็สาธิตวิธีทำวัวธนูโดยเอาตอกจากโรงครัวมาจากสารเป็นวัวธนูซึ่งพอทำเสร็จวัวธนูนั้นก็ขยับทำท่าจะบินได้ทันทีซึ่งหลวงปู่บอกว่าถ้าเป่าพรวดเดียวก็บินไปทันทีจากนั้นหลวงปู่ก็สาธิตวิธีทำหน้าทองซึ่งหลักการของวิชานี้ก็คือทำอย่างไรก็ได้ให้แผ่นทองคำเปลวมันเข้าไปอยู่ในร่างกายมนุษย์ซึ่งส่วนมากเขาจะเสกให้ไปอยู่ที่กระหม่อมและตามส่วนต่างๆของใบหน้าซึ่งพอเสกเข้าไปแล้วแผ่นทองนี้จะอยู่ในร่างกายไปจนกระทั่งตายเพราะเชื่อว่าเป็นการทำให้มีเมตตามหานิยมซึ่งกรรมวิธีการทำก็จะเอาทองคำเปลวแปะลงบนหน้าที่ทาน้ำมันเอาไว้แล้วก็เสกคาถาคลึงจนทองเปลวเข้าไปแปะอยู่ในกะโหลกแต่ถ้าผู้ที่มีอาคมแก่หน่อยเวลาแปะทองแล้วก็ไม่ต้องคลึงคือเสกคาถาแล้วก็แค่มองแล้วทองก็จะวืดเข้าไปในกะโหลกเองแต่ถ้าเป็นพวกที่มีคาถาอาคมแก่ในระดับเทพก็แค่เอาแผ่นทองคำเปลวที่ยังไม่ลอกกระดาษหุ้มออกวางไว้ที่มือเท่าจำนวนแผ่นที่ต้องการแล้วก็เสกคาถาเป่าพ่วงเดียวทองก็จะเข้าไปอยู่ในร่างกายทันทีหรือถ้าเป็นพวกที่อาคมแก่แบบสุดๆในระดับขั้นเทพเรียกทวดพวกนี้ก็จะสามารถเป่าให้เข้าไปติดที่กระหม่อมของทารกที่อยู่ในครรภ์มารดาได้เลยและพอเด็กคลอดออกมาก็จะมีทองติดกะโหลกมาตั้งแต่เกิดและจะติดไปจนตายอีกทั้งเวลาเอาศพไปเผากะโหลกก็จะไม่ไหม้แต่กลับเป็นสีทองผ่องอำพันอย่างน่าอัศจรรย์แต่สำหรับการทำหน้าทองของหลวงปู่นั้นไม่ว่าจะเป็นปรมาจารย์ขั้นเทพเรียกทวดแล้วทวดอีกขนาดไหนก็สู้หลวงปู่ไม่ได้เลยเพราะการทำหน้าทองของหลวงปู่ท่านเริ่มจากการไม่มีทองคำเปลวเลยสักแผ่นเพราะท่านให้หลวงพ่อวัดลำพญาซึ่งในสมัยนั้นเป็นเด็กวัดวิ่งไปเอาผ้าอาบน้ำฝนที่ตากไว้ที่ราวมาให้จากนั้นท่านก็เอาผ้าอาบน้ำฝนลูบปรื้ดขึ้นบนใบหน้าของท่านและพอเอาผ้าออกปรากฏว่าหน้าของท่านกลายเป็นทองสุกปลั่งทั้งใบหน้าและพอท่านเอาผ้าลูบลงหน้าทองนั้นก็หายไปซึ่งพอพระธุดงค์ทั้ง3เห็นหลวงปู่สามารถทำหน้าทองได้โดยไม่ต้องมีแผ่นทองเปลวเป็นสารตั้งต้นเหมือนปรมาจารย์ท่านอื่นๆก็เลยเกิดอาการตะลึงกันขนาดหนักรีบก้มลงกราบหลวงปู่กันยกใหญ่เพื่อขอเรียนวิชาแต่หลวงปู่ท่านไม่สอนเพราะท่านบอกว่าอย่าเลยเรียนแล้วมันไปเพิ่มกิเลสไม่ใช่วิชาของพระพุทธเจ้าเรียนแล้วก็ไปนิพพานไม่ได้แต่สัมมาอรหังนี่สิเป็นทางมรรคผลเพราะไปนิพพานได้แม้หลวงปู่ท่านจะพูดอย่างนั้นแต่หลวงพ่อวัดลำพญาซึ่งในสมัยนั้นยังเป็นเด็กวัดอายุ12 ขวบพอได้เห็นหลวงปู่สามารถแสดงไสยเวทได้เก่งแบบสุดๆขนาดนั้นท่านก็อยากจะเรียนอยู่ดีจึงพยายามเอาอกเอาใจประจบประแจงบีบนวดหลวงปู่เพื่อขอให้หลวงปู่ช่วยสอนให้แต่หลวงปู่ท่านก็ไม่ใจอ่อนจึงบอกว่าวิชานี้มันมีกิเลสข้าจะให้เองเป็นสมภารซึ่งตรงนี้หลวงพ่อวัดลำพญาท่านได้เล่าไว้ว่าตอนนั้นนะความคิดที่จะบวชนะยังไม่มีเลยเพราะคิดแต่อยากจะมีเมีย
ซึ่งพอเห็นหลวงปู่ท่านแสดงณหน้าทองก็เลยอยากจะเรียนกับท่านเพราะคิดว่าเราจะได้เป็นขุนแผนก็คราวนี้แหละแต่ท้ายที่สุดญาณทัศนะของหลวงปู่ก็แม่นเหนือความคาดหมายจริงๆเพราะต่อมาหลวงพ่อวัดลำพญาก็ได้มาบวชและได้เป็นสมภารจริงๆตรงตามที่หลวงปู่บอกไว้ทุกประการหรืออีกคราวหนึ่งที่หลวงปู่ท่านสยบพวกไสยเวทซึ่งเรื่องนี้ลุงสมจิตฉ่ำรัศมีซึ่งในอดีตเคยบวชเป็นเณรอยู่กับหลวงปู่ท่านได้เล่าว่ามีคนพาคนทรงคนหนึ่งมาขอให้หลวงปู่ช่วยชีวิตเนื่องจากคู่อริของคนทรงคนนี้ไปจ้างพวกมีอาคมแก่ๆทำคุณไสยไล่ฆ่ามาซึ่งขณะที่คนทรงกำลังอยู่กับหลวงปู่นั้นจู่ๆก็มีหุ่นขี้ผึ้งลอยพุ่งมาจากหน้าต่างดิ่งตรงเข้ามาหาคนทรงทันทีทำให้คนทรงตกใจร้องดังลั่นและเมื่อหลวงปู่เห็นดังนั้นท่านก็ไปเอาแก้วน้ำมาครอบหุ่นขี้ผึ้งไว้และด้วยอานุภาพของหลวงปู่หุ่นขี้ผึ้งก็เสื่อมฤทธิ์หายแวบกลายเป็นอากาศธาตุไปในทันทีตอนที่24ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนการไปนรกสวรรค์ของหลวงปู่และพวกที่ทำวิชากับท่านถือเป็นเรื่องปกติธรรมดามากเพราะไปกันจนชำนาญดังนั้นในสมัยที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่จึงมีคนมากราบขอพึ่งบารมีท่านเป็นจำนวนมากโดยจะมาเรียนถามหลวงปู่ว่าญาติที่ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนหรือเมื่อไปทำบุญที่วัดปากน้ำแล้วก็จะขอบารมีหลวงปู่ให้เอาบุญที่ทำไปช่วยผู้ตายซึ่งหลวงปู่ท่านก็จะสั่งพระเนนหรือแม่ชีที่ทำวิชาอยู่ในโรงงานแต่ไม่ได้อยู่เวรทำวิชาในวันนั้นให้หมุนเวียนออกมาช่วยท่านรับแขกซึ่งหลวงปู่ท่านจะให้นั่งเยื้องๆกับท่านและพอทานบดีมาทำบุญอุทิศให้ผู้ตายแล้วก็จะมาแจ้งชื่อนามสกุลวันเกิดวันตายและบอกถึงสาเหตุการตายเช่นตายด้วยโรคอะไรแล้วหลวงปู่ท่านก็จะสั่งงานให้ผู้ที่เข้าถึงธรรมกายที่นั่งเยื้องๆกับท่านที่มาช่วยท่านรับแขกว่าให้ไปดูซิว่าผู้ตายอยู่ที่ไหนจากนั้นก็เอาบุญไปให้ผู้ตายอีกทั้งยังให้ไปดูว่ามีวิมานสูงกี่โยชน์มีบริวารเท่าไหร่และพอเข้าที่ไปตรวจดูเสร็จแล้วพระหรือแม่ชีที่นั่งเยื้องๆหลวงปู่ก็จะตอบรายงานว่าตายแล้วไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้มีวิมานสูงเท่านั้นเท่านี้เป็นต้นหรือถ้าผู้ตายบางคนทำกรรมหนักมากจนต้องตกไปในมหานรกซึ่งเป็นภพภูมิที่รับบุญที่อุทิศไปให้ไม่ได้หลวงปู่ท่านก็จะให้พระหรือแม่ชีที่มาช่วยท่านรับแขกใช้วิธีพิเศษคือเอาจักรแก้วไปคล้องขึ้นมานั่งข้างหน้าหลวงปู่เลยจากนั้นก็ทำการเติมบุญให้กายละเอียดและให้กายละเอียดนั่งฟังสวดพระอภิธรรมอย่างครั้งหนึ่งหลวงปู่ท่านก็ให้คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเอาจักรแก้วไปคล้องกายละเอียดขึ้นมาแล้วถามว่าเอ๊ะลูกจันทร์ไหนไปดูซิว่าสวดจบแรกได้บุญเท่าไหร่สวดจบที่สองกายละเอียดได้บุญเท่าไหร่กายเขาเปลี่ยนไหมและพอกายละเอียดนั้นมีบุญเพิ่มขึ้นหลวงปู่ท่านก็จะให้เอากายละเอียดไปส่งในที่ที่พอเหมาะพอสมกับบุญที่เพิ่มขึ้นตอนที่25ตกนรกขึ้นสวรรค์เรื่องนี้มีบันทึกไว้อย่างชัดเจนในบันทึกของพระทิพย์ปริญญาทูปกลัมพสุตปริยธรรม6อดีตผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ว่าหลวงจบกระบวนยุทธซึ่งเป็นพ่อตาของจอมพลถนอมกิตติขจรเล่าให้ท่านฟังว่าก่อนหน้านั้นหลวงจบได้ยินผู้คนจำนวนมากร่ำลือกันว่าหลวงปู่วัดปากน้ำพาไปนรกสวรรค์ได้หลวงจบก็เลยพาภรรยาไปวัดปากน้ำบ้างเพราะอยากรู้ว่าพ่อตาที่ตายไปแล้วไปอยู่ที่ไหนและพอหลวงจบไปกราบหลวงปู่วัดปากน้ำท่านก็ให้พระ1 รูปและแม่ชี1 คนที่ได้ธรรมกายนั่งไปดูให้ว่าพ่อตาหลวงจบตายแล้วไปอยู่ที่ไหนซึ่งก็พบว่าไปอยู่สวรรค์ชั้นยามาท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุสาธารณะจังหวัดเชียงใหม่คลื่นพัฒนาคุณภาพชีวิต
FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์บริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหารส่งกระจายเสียงจากเลขที่71หมู่ที่14บ้านใหม่หลังมอตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50200หมายเลขโทรศัพท์0818818815600520000636-7สารเพื่อการประชาสัมพันธ์โครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบอุโบสถวัดป่าแดงมหาวิหารมติคณะกรรมการบริหารวัดป่าแดงมหาวิหารครั้งที่ 4/2567 ได้เห็นชอบและอนุมัติให้ดำเนินโครงการใช้เงินบริจาคและเงินสะสมของวัดเพื่อพัฒนาปรับพื้นที่ของวัดป่าแดงมหาวิหารจึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมพัฒนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลถวายพระเจ้าสามฝั่งแกนและพระเทวีพระเจ้าติโลกราชพระเมืองแก้วและอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าแดงมหาวิหารมีพระญาณคัมภีร์พระมหาสวามีโพธินันทะครูบาเจ้าศรีวิชัยพระอธิการอิ่นแก้วอรินทโรครูบาอ่องขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธามีเจตนาร่วมในคราวครั้งนี้โอนเงินผ่านธนาคารกรุงไทยสาขาสุเทพชื่อบัญชีวัดป่าแดงมหาวิหารเลขที่บัญชี521064750สอบถามรายละเอียดเพื่อร่วมทำบุญได้ที่0818815690ก็เป็นโครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบอุโบสถวัดป่าแดงมหาวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่โครงการนี้เริ่มดำเนินการท่านที่จะร่วมบุญร่วมกุศลร่วมอนุโมทนาได้บุญได้กุศลได้ความดีโดยทั่วหน้ากันเนื่องด้วยศาสตราจารย์พิเศษท่านประเสริฐอยู่เจริญดีได้จัดสร้างสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไว้ที่พุทธมณฑลอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ขนาดเท่าวงเวียนใหญ่กรุงเทพมหานครผู้ใดสนใจร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขามีโชคพลาซ่าบัญชีเลขที่66197074775ขอให้ผลบุญตามส่งให้บรรลุมรรคผลนิพพานในเวลาอันควรและหากยังไม่ถึงนิพพานเพียงใดขอคำว่าไม่มีอย่าได้บังเกิดขึ้นสาธุสาธุสาธุเนื่องด้วยศาสตราจารย์พิเศษท่านประเสริฐอยู่เจริญดีได้จัดสร้างสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีไว้ที่วัดรอมพระเจ้าตองอำเภอป่าตางจังหวัดลำพูนขนาดหน้าตักกว้าง16นิ้วประดับด้วยเพชรพลอยผู้ใดสนใจร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขามีโชคพาซ่าบัญชีเลขที่661-9-70747-5ขอให้ผลบุญตามส่งให้บรรลุมรรคผลนิพพานในเวลาอันควรและหากยังไม่ถึงนิพพานเพียงใดขอคำว่าไม่มีอย่าได้บังเกิดสาธุสาธุสาธุขอเชิญพี่น้องชาวพุทธร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างห้องสุขาห้องอาบน้ำเพื่ออำนวยความสะดวกแก่คณะศรัทธาสาธุชนที่จะเข้าปฏิบัติธรรมกรรมฐานณวัดบ้านเราพระเจ้าตาเขียวพื้นที่126ตารางเมตรจำนวน23ห้องประกอบด้วยห้องน้ำหญิง8ห้องห้องอาบน้ำ4ห้องห้องสำหรับผู้พิการ1ห้องห้องน้ำชายแบ่งเป็นห้องสุขา5ห้องโถปัสสาวะ3โถห้องอาบน้ำ4ห้องและห้องสำหรับผู้พิการอีก1ห้องท่านผู้ใจบุญใจกุศลร่วมสร้างห้องน้ำห้องขาตารางเมตรละ 10,000 บาทหรือตามกำลังเจตนาศรัทธาติดต่อร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาป่าซางเลขที่บัญชี79800274865ชื่อบัญชีวัดบ้านเราหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูภาวนาโสภิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดบ้านเราพระเจ้าตาเขียวตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนโทรศัพท์
0969525159ได้ทุกวันขออนุโมทนากับเจ้าภาพทางใกล้ทางไกลและที่ร่วมทำบุญทั้งภาพปกติและออนไลน์ได้บุญได้กุศลได้ร่วมอนุโมทนาโดยทั่วหน้ากันแก้ไขในสิ่งผิดจะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผงจะยอมตายหมายให้เกียรติดำรงจะปิดทองหลังองค์พระปฏิมาขอเจริญสุขญาติโยมท่านพุทธศาสนิกชนท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านทุกคนวันนี้อาตมาภาพตุเจ้าวัดหนองตองหางดงจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มาพบมาปะท่านทั้งหลายอีกเช่นเคยในรายการปกิณกะแห่งธรรมะณทางสถานีวิทยุแห่งนี้และในวันเวลาเดียวกันนี้เป็นประจำทุกวัน30 นาทีโดยประมาณก่อนอื่นนั้นเอามาไหว้พระสวดมนต์เพื่อเพิ่มบุญบารมีและเป็นมังคละเป็นมงคลต่อหมู่เฮาตั้งใจเน้อตั้งใจอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิกราบพระพุทธสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบพระสงฆ์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติยันตุนิมิตตังอัปปะมังคลัญจาโยจามนาปุสกุณัสสัทโธปะปะกะโอโตโสปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกอิปัสสิโกโอปันนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติยันตุนิมิตตังอัปปะมังคลัญจา
โยจะมันนาโปสกุนัสสะโทปะปะคะโอโตสุปินังอากันตังธรรมานุภาเวนะวินาสเมนตุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตาปุริสปุคัลลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตลังปุญญาเขตังโลกัสสาติยันตุนิมิตังอวะมังคลัญญาโยจะมันนาปุสกุนัสสะโทปะปะคะโอตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุเตมิโยนามาปะคะวะเสตังวัตกังอลัมมะนังตุวังโลหังพุทโธภเวสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะมหาจนะโกนะมะภะคะวะเสตังวัตกังอรัมมะนังตุวังโสหังพุทโธภเวสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะสุวรรณสามโมนะมะภะคะวะเสตังวัตกังอรัมมะนังตุวังโสหังพุทโธภเวสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะเนมิโลนะมะภะคะวะเสตังวัตกังอลัมมะนังตุวังโลหังพุทโธภเวสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะมะโอสะโตนะมะภะคะวะเสตังวัตกังอลัมมะนังตุวังโสหังพุทโธภเวสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะปุริตโตนะมะภะคะวะเสตังวัตกังอรัมมะนังตุวังโสหังพุทโธภเวสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะจันตะกุมารโลนะมะภะคะวะเสตังวัตกังอลัมมะนังตุวังโสหังพุทโธภเวสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะนะระโตนะมะภะคะวะเสตังวัตกังอลัมมะนังตุวังโลหังพุทโธภเวสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะวิตุโลนะมะภะคะวะตาเสตังวัตกังอลัมมะนังตุวังโสหังพุทโธภเวสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะเวสันตโลนะมะภะคะวะเสตังวัตกังอลัมมะนังตุวังโสหังพุทโธภเวสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะสิตโตนะมะภะคะวะเสตังวัตกังอลัมมะนังตุวังโสหังพุทโธภเวสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธทานะปาลมีสัมปันโนทานะอุปปาลมีสัมปันโนทานะปรมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาลมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะศีลปาลมีสัมปันโนศีลอุปปาลมีสัมปันโนศีลปรมัตถปาลมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาลมีสัมปันโน
อิติปิโสภะคะวะเนคขมะปะละมิสัมปันโนเนคขมะอุปปะละมิสัมปันโนเนคขมะปรมัตถปะละมิสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปะละมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปัญญาปะละมิสัมปันโนปัญญาอุปปะละมิสัมปันโนปัญญาปรมัตถปะละมิสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปะละมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวิริยะปะละมิสัมปันโนวิริยะอุปปะละมิสัมปันโนวิริยะปรมัตถปะละมิสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปะละมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะขันติปะละมิสัมปันโนขันติอุปปะละมิสัมปันโนสังขันติปะละมัตถปะละมิสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปะละมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสัจจะปะระมิสัมปันโนสัจจะอุปปะละมิสัมปันโนสัจจะปรมัตถปะระมิสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปะละมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอธิฐานะปะละมิสัมปันโนอธิฐานะอุปปะละมิสัมปันโนอธิฐานะปรมัตถปะละมิสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปะละมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเมตตาปะละมิสัมปันโนเมตตาอุปปะละมิสัมปันโนเมตตาปรมัตถปะละมิสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปะละมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอุเบกขาปะละมิสัมปันโนอุเบกขาอุปปะละมิสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปะละมิสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปะละมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะทัสสะปะระมิสัมปันโนทัสสะอุปปะละมิสัมปันโนทัสสะปรมัตถปะระมิสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปะละมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสัมมาทิฏฐิปะละมิสัมปันโนสัมมาทิฏฐิอุปปะละมิสัมปันโนสัมมาทิฏฐิปรมัตถปะระมิสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปะละมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพุทโธอนัตตติโกโนวัตตโสภะคะวะธัมโมอนัตตติโกโนวัตตโสภะคะวะสังโฆอนัตตติโกโนภะตโสภะคะวะอิติปิอรหังภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตโดยบทพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพบทสวดระลึกถึงพระเจ้า10 ชาติและบารมี30 ทัศบทสาธยายมนต์ต่างๆอันเป็นมนต์ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้อาตมาภาพขออำนวยอวยพรปัญโชคปัญใจแก่ทหารผู้กล้ารักษาพื้นแผ่นดินไทยขอทุกท่านทุกคนแคล้วคลาดจากภัยอันตรายภัยต่างๆอย่าได้มาก้ำมากาอย่าได้มาถูกต้องกันยามีชัยชนะรักษาแผ่นดินไทยไว้ตัวเจ้าขอปัญโชคปัญใจแก่ญาติแก่โยมบาศกบาสิกาทุกเพศทุกไปทุกชั้นวรรณะและตนข้าพเจ้า
แม้นว่าระยะนี้ตะลงโลกาเปียติจะเป็นโรคร้ายโรคนักขนาดไหนตามร่างกายสรีระทั้งภายนอกและภายในขอคุณแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญแห่งบารมีธรรมต่างๆนั้นจงกำจัดโรคภัยไข้เจ็บพินาศสันตุอันตรธายหายไปแล้วที่จะเกิดมาไปหน้าอย่าได้มาใกล้และมากายอยู่ปราศจากซึ่งเคาะปีเคาะเดือนเคาะวันเคาะยามเคาะเมื่อลับเมื่อตื่นเมื่อยืนเมื่อเจียวเคาะเหลวซ้ายลาขวาอย่าได้มาถูกต้องกายานับตั้งแต่นี้ไปโอกาสหน้าขอข้าพเจ้าและญาติโยมทุกคนจงมีความสุขกายสบายใจจำเริญไปโดยอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามแม้นว่าเดินทางไปเหนือใต้ตรงออกไกลใกล้ทิศไหนทิศใดก็ตามขอแคล้วคลาดจากภัยวิบัติไปก็ให้มีโชคมีใจมาก็มีใจมีโชคปราศจากโลกาเปียติมีสติและปัญญาอยู่ตลอดเวลาจำเริญในกิจการงานตำแหน่งหน้าที่ยิ่งขึ้นไปอายุวันโนสุขังพระลังกรมอุตุได้ประกาศบอกตักเตือนกรมอุตุย้ำอยู่ตลอดเวลามาอีกแล้วลูกใหม่มาอีกแล้วโอ้พี่น้องร่วมญาติร่วมชีวิตเดียวกันทั้งภาคกลางอยุธยาปทุมธานีกาหนอในกรุงเทพขนาดท่าพระจันทร์ยังขึ้น พี่น้องภาคใต้โอนอีสานเหนือใต้ทั้งเหนือเอาเชียงใหม่เอาฝนเนี่ยญาติโยมมันตกมาอยู่ตลอดตะวันก็ตกนะตะวันก็ตกแมลงก็ตกเมื่อคืนหยุดไปบัดนี้หายสอยมันตกอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นญาติโยมต้องระมัดระวังนะต้องระมัดระวังอย่าไปโทษคนนั้นอย่าไปโทษคนนี้ฝนตกหนักน้ำเข้าบ้านโละอย่าไปโทษไผลองนึกดูดีๆมันเป็นต้าไผ ก่อนอย่าถึงไปต้าคนนั้นไปโทษคนนี้ญาติโยมบางครั้งเอาก็ต้องช่วยเหลือตัวเองบางครั้งเป็นความคิดของตัวเองความคิดของตัวเองแต่เส้นผมบังภูเขามองบาหันเลยโทษนั้นเลยโทษนี้อันนี้ตุขอฝากไว้นับตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบัน24 ชั่วโมงยมก็โชคดีตุก็โชคดี ได้มาได้24 ชั่วโมงเนาะพอออกไม่ออกเนาะสาธุสาธุสาธุเนื้อทุกคนท่านทั้งหลายตะวันนี่กินของง่ายแล้วกลับไปเจริญพุทธมนต์นะขึ้นบ้านพักของท่านนายอำเภอหางดงก็มีหน่วยงานราชการก็นิมนต์ตุเจ้าเก้าโตนตุลุงก็เป็นประธานนำสวดสืบชะตาก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ1 ชั่วโมงหลังจากที่สวดจบถวายวัตถุปัจจัยทายธรรมปอนอย่างก็กลับเบกมาวัดมาฉันเข้าที่วัดเพราะตะวันนี้เป็นวันสอบนักธรรมสนามหลวงเป็นวิชาธรรมะปีนี้มีพระเนนสอบอยู่70 กว่าตนซิกไป2แต่ว่าขาดน้ำตนว่าสู้ไม่ไหวเลยขาดไปก็เหลือ70 ป่ายท่านผู้ฟังทั้งหลายอาตมาก็นำใบพระสวดมนต์จากนั้นหลังจากฉันเพลแล้วนะใบพระสวดมนต์เข้าสนามสอบจนค่ำจนมืดจนมาถึงปัจจุบันก็ไม่ได้ไปไหนแต่วันนี้เวลา1 ทุ่มพระกันเนอร์ที่บ้านหนองบัวเนอร์จันเบงเนอร์ตุลุงจะไปทุ่มเนี่ย2 ทุ่ม 40จะไปที่บ้านประจำโฮงเนอร์หนองตองดึง2และเป็นญาติพี่น้ององค์ศรัทธาวัดหนองตองดึง2ที่จากโลกนี้ไปสู่โลกหน้าธรรมดาธรรมชาติมนุษย์เกิดมานั้น
มันต้องจากกันพากจากกันไปท่านทั้งหลายในชีวิตของเฮาเนี่ยอาตมาก็ดีใจที่ได้เกิดบนพื้นแผ่นดินไทยเฮาอยู่ด้วยกันถึงวันเนี้ยต้องฮักต้องสมัครสมานสามัคคีกันจะไปมองกันแง่ร้ายจะไปมองกันผิดคือมองในการแก้ไขร่วมกันแบบว่าคนไปไหนว่าคนไปนอกคือตัวเจ้าคิดอย่างนี้คนเอาถึงวันเนี่ยใครที่ไม่ผิดใครที่ไม่พลาดไม่มีแต่ใครจะพลาดนักผิดนักนั่นเราบอกเมื่อเกิดความผิดพลาดไปญาติโยมต้องแก้ไขร่วมกันแต่ห้ามแก้ตัวเนอะแก้ไขแล้วจะไปที่เรียกว่าแนจับผิดกันแต่อย่างนั้นสังคมบ่ก้าวหน้าเหมือนทุกวันเนี้ยคนนั้นก็อวดมันดีคนนี้ก็อวดบักกูดีเอาเข้าให้ไปดีสักคน มันดีคนเดียวแต่ดีคนเดียวอยู่คนเดียวบ่ได้นะบอกกับญาติโยมเนี่ยฉะนั้นเอาจงรักชาติรักศาสนารักสถาบันมหากษัตริย์ดังที่อาตมาภาพได้ยกก่อนที่จะไหว้พระสวดมนต์จะเหนี่ยวแน่แก้ไขในสิ่งผิดจะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผงจะยอมตายหมายให้เกียรติดำรงอย่าปิดทองหลังองค์พระปฏิมาความดีสร้างไว้บางครั้งให้มองบางหันแต่ว่าเอาก็หันเทพุเทวดาก็หันความดีเนี่ยทำที่ไหนไผ่บงมันก็ตึงดีอยู่เนาะเพชรทองตกที่ไหนไผ่บหันพระที่หลังก็ตึงเป็นเพชรเป็นทองอยู่ดีฉะนั้นญาติโยมถ้าได้ทำดีก็คือภูมิอกภูมิใจเตอะเนอะพอกันแม้แต่พระราชามหากษัตริย์เนี่ยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระองค์ท่านเนี่ยปิดทองหลังพระมันนับอาตมาเคยกล่าวตลอดว่าพระพุทธรูปถ้าเอาปิดทองเพียงแต่ข้างซ้ายข้างขวาทั้งหน้าทั้งหลังแบบปิดทองมันก็บางงามนอกพุทธรูปก็บางงามนะเอาไปพอทั้งหลังบ่ได้ปิดทองสักกรรมบัลเลืองอลามสักกรรมเนี่ยฉะนั้นมันจะต้องปิดทั่วองค์ของพระพุทธรูปฉะนั้นญาติโยมทำดีไปเถอะใครจะหันก็จ้างบางหันก็จ้างของมันทำดีอู้ดีคิดดีมันถึงดีญาติโยมทั้งหลายเมื่ออู้มาถึงตอนนี้แล้วตวาบันเซินได้นั่งอู้จากับท่านสาธุเจ้าและญาติโยมอู้ถึงพระเจ้านั่งโกนพระเจ้านั่งโกนนี้มีเขตอำเภอหางดงที่หนึ่งเป็นตำบลหางดงหน้าเทศบาลแม่ตาจ้างญาติโยมทั้งหลายประวัติโดยย่อโดยสังเขปนั้นพระเจ้ากาวิละเจ้าพ่อเจ้าเมืองเฮาเนี่ยญาติโยมเพิ่นได้ไปกราบไปไหว้ไปสาพระธาตุเจ้าเจดีย์ณที่วัดพระธาตุเจ้าสลีจำตองเพิ่นทรงจ้างขี่จ้างเดินทางมาถึงอำเภอหางดงก็ไปที่แม่ตาจ้างนะเขาไปหันป่าไม้อันเป็นป่าไม้สักทองล่มลื่นพระองค์ท่านก็มายุดอยู่ที่นั่นเพราะมันล่มลื่นต้นไม้สักนักต้นไม่ใช่น้อยๆนี่เป็นเล่ามาคนเฒ่าคนแก่และสืบต่อกันมาพระองค์ท่านก็คิดว่าจะต้องสร้างอย่างสักอย่างไว้ตรงนี้ก็ทรงขึ้นไปนั่งบนหลังช้างคือท่านพระเจ้ากาวิละนี่นะก็ไปแกะสารูปพุทธเจ้าปางมารวิชัย
ต่างมารวิชัยแกะไม่ซักโยมไม่ซักทองเป็นพระพุทธรูปต่างมารวิชัยสะสวยงดงามมากญาติโยมสะสวยงดงามแต่โยมจะบอกว่ามันไปแปลกอย่างตุลุงที่ไหนก็มีรูปเจ้านะแม่นนะกระเทียงสักกรรมนะแต่นี่มันแปลกแต่มันก็อัศจรรย์อยู่มากคือต้นไม้สักต้นนั้นนะท่านทั้งหลายที่แกะพระพุทธรูปเป็นไม้สักทองแล้วอยู่สูงตัวยื้อบะตึงนะยื้อบะตึงเพราะว่าพระเจ้ากาวิระเนี่ยเป็นขี่บนหลังช้างแกะเป็นพระพุทธรูปต่างมารวิชัยแล้วเพิ่งก็ตัดไม้สักต่อมาทีนี้บริเวณที่ไม้สักที่แกะพระเนี่ยญาติโยมก็มีต้นโพต้นไทรเกิดขึ้นมาหุ้มห่อต้นไม้สักต้นนั้นมันอัศจรรย์มันแปลกตอนนี้ก็ที่ตรงหน้าพุทธรูปเนี่ยมันจะบ่าห่อมันจะปิดมันจะเปิดช่องว่างไว้อย่างนั้นต้นไม้โพต้นนี้นะเปิดช่องว่างหันสารูปของพระปฏิมากรหรือพระพุทธรูปต่างมารวิชัยเนี่ยอย่างชัดเจนอย่างโดดเด่นญาติโยมแล้วพุทธรูปองค์นี้ก็ยังคงสภาพดีมากทางเทศบาลแม่ตาช้างญาติโยมก็จะทำบุญกุปีอันที่ว่าอัศจรรย์นั่นนะคือต้นไม้ใหญ่แทนที่จะปิดหมดมันว่าปิดมันจะเป็นเนี้ยจ้องไว้อยู่ได้หันสารรูปพระพุทธรูปต่างมารวิชัยอยู่เนี่ยตุเจ้าจึงว่ามันสำคัญมันอัศจรรย์โดยบุญบารมีอันแรงกล้าขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงแต่พุทธรูปนะก็สามารถที่ทำให้ต้นไม้รู้จักผิดรู้จักชอบแยกออกมาเยี่ยมทั้งหลายเมื่อได้มองหันพุทธรูปอย่างชัดเจนมีที่ตำบลอ่างดงนะถ้าญาติโยมใครกราบใครไหว้ก็ลุกจากเมืองเชียงใหม่มาเนาะล่องมาถนนสายเก่าเนี่ยนะที่อ่างดงนั่นนะจะมาเพื่ออ่างดงล่องมาเลยวัดจังคำน้อยหรือสุวรรณประดิษฐ์ลมต้องไปเทินมาเทินมาก็หาหนทางเป็นคันคลองชนประทานที่มันแยกกันนะเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยไปตึกไปถึงหน้าเทศบาลแม่ตะช้างโยมก็จะหันขวามือต้นไม้ที่พุทธรูปไปประทับไปนั่งอยู่ที่นั่นนะถ้ามาทางสายชนประทานใหญ่ล่องมาโยนมาเลยวัดศาลามาหน่อยนะวัดศาลาวัดกุบาตาตะก่อนนะโยมก็พร้อมคันคลองนะแยกซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้ามาสายที่พระเจ้านั่งโกนนะลงมาก็ได้จะปุ๊บได้จะปะฉะนั้นญาติโยมสิ่งที่มันเกิดได้มันก็เกิดมีมาฉะนั้นพระพุทธรูปจะอยู่ไหนก็คือเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าบางคนอาจจะบอกว่าไปกราบไปไหว้อย่างเป็นไม้อย่างไม่ได้เป็นหินเป็นปูนเป็นเหล็กอย่างไม่ได้เป็นทองไม่ได้ไปกราบไปไหว้อย่างที่กราบหันพุทธรูปแล้วกายก็น้อมบาจาก็น้อมใจก็น้อมนึกถึงคุณแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รู้ยมอย่างธรรมานำญาติโยมสวดตะเกียบสวดบทบารมี30จัดพระเจ้า10ญาติคุณแห่งพระพุทธคุณแห่งพระธรรมคุณแห่งพระสงฆ์ธรรมอันนี้ก็ขอฝากไว้ญาติโยมไปคิดเนอะวันนี้สอบนักธรรมโทเอกเป็นวิชาพุทธประวัติอนุพุทธประวัติพุทธานุพุทธประวัตินักธรรมโทเอกในวันนี้โยมอยากจะไปเยี่ยมสนามสอบที่ไหนก็ไปเนอะเอาละอ่านว่าพอสมควรแก่เวลาอายุวันโนสุขังปะลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพรรบกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจนวันนี้กินเวลาเท่าไหร่แล้วได้เหรียญกล้าหาญไปกี่เหรียญแล้วครับ
ตอนนี้ก็ประมาณสัก2 สัปดาห์แล้วนะครับ2 สัปดาห์ ครับ อะไรที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ต้องลุกขึ้นมาพี่เรียกว่ารบเลยนะนี่คือรบ ครับ อะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้ออกมารบกับสตช.คืออย่างนี้ความจริงแล้วเนี่ยผมก็ไม่นึกว่าเหตุการณ์จะบานปลายไปขนาดนี้นะครับคือจริงแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องมามาออกรายการทุกวันเลยนะฮะ ค่ะ แต่ว่าเส้นทางมันพามาคือเริ่มตั้งแต่เรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์ ค่ะ พอมีการปราบปรามสแกมเมอร์เนี่ยนักข่าวเนี่ยก็เชิญผมไปสัมภาษณ์เยอะเพราะว่าเห็นว่าผมเคยทำงานเรื่องนี้เมื่อหลายๆปีที่ผ่านมานะครับผมก็ไปแค่อธิบายเฉยว่าเนี่ยปัญหาทุกวันนี้มันลุกลามจนถึงขยายไปถึงนักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็คือเขาก็ถามว่านักการเมืองอะไรผมก็หลุดปากไปว่านักการเมืองชื่อย่อแล้วกันเอาชอช้างนะพอผมหลุดปากไปชอช้างเท่านั้นแหละแผ่นดินไหวเลยทีนี้พอหลุดปากไปชอช้างปั๊บนักข่าวก็พยายามถามผมว่าชอช้างใครบอกได้ไหมผมก็บอกว่าบอกไปก็โดนฟ้องก็ดิถูกไหมบอกว่าถัดมาจากนั้นไม่กี่วันคุณอัจฉริยะไปเปิดเลยเต็มที่ใช่ไหมพอคุณอัจฉริยะเปิดปั้งปั๊บคุณอัจฉริยะก็ขยายต่อไปอีกว่ามันมีการกลับคำให้การของตำรวจชุดPCT4 นะครับพอขยายความไปอย่างนั้นนักข่าวก็ย้อนมาถามผมอีกว่าผมเนี่ยทราบไหมว่าเป็นคนนี้ตรงกันไหมผมก็บอกว่าก็ตรงกันก็ตามที่คุณอัจฉริยะพูดเพราะว่าผมเป็นรองผบตรที่รับผิดชอบงานความมั่นคงแต่ว่าผมไปทำอะไรไม่ได้เพราะว่าผบตรต่อศักดิ์ข้อห้ามผมไปยุ่งเรื่องการจับกุมสืบสวนนะครับแต่ว่าเนื่องจากสงขลาเป็นบ้านเกิดผมเนี่ยผมก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าเพราะว่าคนในท้องถิ่นเนี่ยคนบ้านนอกนะครับเขาก็พูดกันหมดนะว่ารู้กันทั้งเมืองว่าเกิดอะไรขึ้นนะเขาแล้วก็คนในย่านนั้นเขาก็บอกเล่าผมฟังว่าเรื่องนี้มีการจ่ายไป100 โลนะครับทีนี้จ่ายใครก็ไม่รู้ถูกไหมครับแต่นี่ผมก็ไม่อยากยุ่งผมก็รอว่าไม่เป็นไรผบ.ต่อศักดิ์เขาเป็นปีเดียวปีหน้าผมอาวุโส1ผมก็ต่อเขาผมค่อยกวาดล้างแล้วกันใช่ไหมครับผมก็ตั้งใจว่าผมต้องกวาดให้เรียบเพราะสงขลามันบ้านเกิดผมนะครับวันนี้ผมขออนุญาตไล่ไปนิดนึงฮะถ้าไปไล่ดูนะครับวันนี้นายกอบจ.จังหวัดสงขลาผมนะฮะไม่ได้ว่าท่านนะแต่นายกอบจ.จังหวัดสงขลา3 คนอดีตนะครับตอนนี้อยู่เรือนจำสงขลาหมดนะเห็นไหมครับทีนี้ผมก็ต้องการให้บ้านผมดีถูกไหมครับถ้าเกิดมีสสแบบนี้มันเสียชื่อถูกไหมครับทีนี้ถามว่าคุณกฤษเนี่ยรู้จักกันไหมก็รู้จักกันหมดแต่แหละนะแต่ว่าวันหนึ่งที่นักข่าวก็ถามผมว่าผมมีการสืบสวนเรื่องนี้ไหมผมก็บอกว่าผมมีการสืบสวนสมัยก่อนก็ไปพบว่ามีการไปเช่าตึกที่ปอยเปต3 ชั้นแล้วก็ไปทำเว็บพนันแล้วก็ไปทำสแกมนะครับผมก็ไล่ไปจนกระทั่งมีการจับกลุ่มแล้วผมก็ประสานกับพี่ห้วนนี่แหละเพราะว่าพี่ห้วนที่ต่อสายให้ยุอิงคุยกับนายกพี่ห้วนเพราะว่าอะไรครับผมไม่ได้ไปเกี่ยวเรื่องการเมืองแต่ว่าถ้าจะทำงานในกัมพูชาต้องบอกพี่ห้วนเพราะพี่ห้วนเนี่ยใหญ่กว่าผบ.ตร.อีกนะฮะทีนี้ผมก็ต้องผมหวังผลสำเร็จของงานนะสื่อก็ถามผมอย่างนี้ผมก็บอกว่าผมก็กำลังอยู่ระหว่างการขยายผลต่อมาก็มีคำสั่งว่าให้ผมหยุดนะแล้วผมก็โดนออกจากราชการมาก็ไม่ได้ทำต่อนะครับทีนี้ยุคผบ.ต่อศักดิ์ก็เปลี่ยนหน้างานผมว่าห้ามผมไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการจับกุมทั้งสิ้นวันนี้ยังมีชาวบ้านหลายคนไม่เข้าใจนะฮะว่าอ้าวก็คุณเป็นรองผบ.ตร.เนี่ยทำไมคุณไม่มีอำนาจเลยในการไปจับกุมอันนี้ผมก็ต้องกราบเรียนประชาชนนะครับว่าระบบราชการนะครับนะการไปรองเนี่ยถ้าผบ.ตร.ไม่มอบอำนาจให้เนี่ยคุณไปทำอะไรไม่ได้เลยนะคือรู้ว่าตำรวจเนี่ยมีอำนาจจับกุมด้วยตัวเองทั่วราชอาณาจักรแต่ถามว่าเราจะไปจับกุมขบวนการใหญ่แบบนี้เราไม่ใช่ว่าเดินไปจับคนเดียวได้เราต้องตั้งเป็นคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนแล้วไปประสานหน่วยนั้นหน่วยนี้เขาถ้าเราให้ข้อมูลได้ไหมเราให้ข้อมูลได้เราให้ข้อมูลได้แต่พี่เนี่ยว่าคำว่าให้ข้อมูลเนี่ยมันไม่เป็นมรรคเป็นผลเพราะว่าอะไรครับมันไปแล้วไม่มีใครทำเห็นไหมครับเหมือนผมยกตัวอย่างว่าเหมือนวันนี้นะครับสุดท้ายนะครับพอผมพูดเยอะๆก็เห็นแก๊งผู้เฒ่าก็ออกมาเมื่อวานใช่ไหมครับชอบชื่อแก๊งผู้เฒ่าก็ออกมาใช่ไหมครับที่นายออกมาด่าผมเช่นเลยนะว่าเผาบ้านผมนี่เผาบ้านตัวเองผมนี่ทำลายบ้านตัวเองเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นผมก็เรียนตรงๆว่าผมก็เคารพพี่วินัยนะครับแล้วผมถามว่าพี่วินัยเนี่ยแม้จะเกลียดผมไงก็ตามนะแต่ว่า
จะเกลียดผมโกรธผมพี่เอกอะไรต่างๆนะแต่ว่าเรื่องหนึ่งเรื่องที่ต้องเห็นตรงกันคือเรื่องปราบปรามตำรวจทุจริตเรื่องปราบปรามตำรวจรับเงินเว็บพนันวันนี้ผมไม่ได้บอกว่าตำรวจทั้ง200,000 กว่าเลวครับคำว่าแก๊งอาชญากรรมของผมหมายว่าตำรวจในไซเบอร์ส่วนเดียวนะไม่ใช่ทั้งหมดนะส่วนเดียวที่รับผลประโยชน์จากเว็บพนันเดือนละ300-400 ล้านนะเพราะว่าข้อมูลคุณอัจฉริยะซึ่งใครก็มีข้อมูลเว็บพนันในแผ่นดินไทยมีประมาณ 50,000 กว่าเว็บนะครับมีการเก็บเงินเว็บละ 30,000 ถึง 50,000 ต่อ1เว็บต่อ1เว็บต่อ1เดือนต่อ1เดือนเดือนนึงประมาณ400 ล้านคุณก็ไป4,800 ล้านต้องถามว่าผมพูดอย่างนี้ผมบอกว่าเราตั้งกองบัญชาการไซเบอร์เมื่อก่อนผมไม่เคยมีกองบัญชาการไซเบอร์ผมเป็นคนตั้งศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นคนแรกปี 60แล้วผมก็จับปราบจนกระทั่งผมไปจับนอกประเทศได้ 9-10 ประเทศแล้วอาชญากรรมมันลดลงจริงนะครับเห็นผลได้ชัดไม่ใช่มาชมตัวเองแต่ว่าพอผมโดนเด้งไปสำนักนายกมันก็ไม่มีใครทำไอ้พวกนี้จีนดำจีนเทาคนผิวสีกลับมาใหม่ผมเปรียบเทียบเหมือนรัฐมนตรีขิงเห็นไหมครับถ้าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านก็ปราบโรงงานเหล็กจีนดำจีนเทาเห็นไหมครับพอท่านไม่อยู่ผมไม่ได้บอกว่ารัฐมนตรีอุตสาหกรรมคนใหม่ไม่ทำแต่ว่ากลับมาใหม่นะเห็นไหมครับมันเหมือนกันเพราะฉะนั้นพวกนี้ผมไล่ยึดทรัพย์ยกตัวอย่างเช่นเคสตู้ห่าวเนี่ยผมกล้าท้านะครับว่าผมไม่ได้บอกผมเก่งแต่ตำรวจที่ยึดทรัพย์เงินผู้ต้องหามากที่สุดในแผ่นดินน่าจะเป็นผมเฉพาะตู้ห่าวผมยึดไป 6,000 กว่าล้านนะเฉพาะทัวร์ศูนย์เหรียญยึดไป 20,000 กว่าล้านนะครับนะแต่แน่นอนผลคดีตู้ห่าวยกนะซึ่งผมก็ได้ถูกผบ.ตร.จำนวนศักดิ์สั่งห้ามว่าผมห้ามไปยุ่งคดีนี้นะครับแต่ผมก็อธิบายท่านไปแล้วว่าผมเนี่ยไปคุยกับอธิบดีศาลท่านหนึ่งตอนนี้ท่านเกษียณแล้วครับคือบังเอิญว่าไปเจอท่านพอดีท่านก็ถามผมเลยว่าคดีตู้ห่าวเนี่ยโจ๊กเป็นคนทำหรือเปล่าผมก็บอกว่าท่านผมไม่ได้ทำนะท่านก็บอกว่าสำนวนมันแย่มากนะจะให้ศาลมาฟอกขาวให้หรือไงผมก็เลยไปบอกผบ.จำนวนศักดิ์ว่าแต่เวลาผมไปบอกผบ.จำนวนศักดิ์ผมไม่ได้บอกว่าท่านบอกผมนะผมบอกที่เรื่องนี้ศาลจะยกนะมีโอกาสนะพี่ท่านก็ไม่ได้ฟังผมนะแต่ท่านสั่งห้ามผมยุ่งคดีนี้นะเดิมทีผมเป็นคนออกหมายจับตู้ห่าวจับกลุ่มตู้ห่าวและผมทำควบคุมกับสำนวนสอบสวนตอนหลังผมถูกบอกห้ามทำนะก็ไปให้ผู้จัดการตำรวจนครบาลทำนะก็สุดท้ายยกจริงอันนี้ผมว่านะแต่ว่าเงินของตู้ห่าว 6,000 กว่าล้านยังถูกยึดอยู่โดยผมร่วมยึดกับปปส.นะทีนี้เงินส่วนนี้ผมต้องเรียกว่าถ้านายกอนุทินนะเป็นมวยรู้งานนะครับไม่ต้องอะไรมากไอ้เงิน 6,000 กว่าล้านของตู้ห่าวเนี่ยครับใครยกก็ยกไปนะครับแต่เงิน 6,000 กว่าล้านของตู้ห่าวผมสืบเส้นเงินจนรู้เลยว่ามีเส้นเงินส่วนหนึ่งไปเชื่อมโยงกับคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมสืบไว้แล้วเพราะนั้นสมัยก่อนผมคุยกับเลขาธิการปปส.นะครับว่าที่ไอ้เงิน 6,000 กว่าล้านเนี่ยเราจะเอาตกเป็นของแผ่นดินได้ไหมเราเอาเงินเนี่ยมาเฉลี่ยทรัพย์คือประชาชนเพราะที่เขาเดือดร้อนเลขาธิการปปส.ก็เห็นด้วยกับผมตอนนี้ท่านก็เกษียณไปแล้วนะสุดท้ายพอผมถูกออกก็สูญสนิทไม่มีใครทำเห็นไหมครับเพราะอะไรครับเพราะการเอามาเฉลี่ยทรัพย์มันทำยากในแง่ไหนมันต้องไล่ความเชื่อมโยงเส้นเงินซึ่งผมไล่ไว้หมดแล้วนะครับแล้วมันต้องไปประสานอัยการเพื่อให้ศาลมีคำสั่งแล้วเอาไปเฉลี่ยทรัพย์คือประชาชนเนี่ยถ้านายกอนุทินทำแบบนี้นะครับเนี่ยได้ใจประชาชนอย่างน้อยก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่วันนี้เห็นไหมครับกลับกลายเป็นว่าวันนี้ผมเห็นนะครับนายกอนุทินเรียกประชุมทุกหน่วยงานเลยทำอะไรครับเซ็น MOU มันหมดเวลาทำ MOU แล้วใช่ที่ยังงงเลยไปเซ็น MOU ทำไมผมก็ต้องบอกว่าเอางี้สมัยก่อนเรียนพี่นะฮะผมเนี่ยข้ามไปจับนอกประเทศแบบนะที่เป็นหัวหน้าแก๊งเพราะคือพวกนี้ต้องเข้าใจว่าพอหัวหน้าแก๊งเบอร์ 1ถูกจับไอ้เบอร์ 2เบอร์ 3ขึ้นมาแทนอีกนะทีนี้ถามว่าอาชญากรรมคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์เนี่ยเราไม่สามารถทำให้หมดไปจากโลกได้หรอกแต่เราทำได้คือทำไม่ให้หลอกลวงคนไทยในดินแดนไทยได้โดยการหลอกลวงคนในประเทศไหนต้องเอาคนประเทศนั้นมาหลอกเพราะพูดภาษาได้ในแผ่นดินไทยมีสแกมเมอร์ไหมในแผ่นดินไทย
วันนี้หนักกว่ามีสแกมเมอร์แผ่นดินไทยเป็นศูนย์ฟอกเงิน ศูนย์ฟอกเงินเลยเป็นศูนย์ฟอกเงินทีนี้ผมต้องกลับเรียนว่าวันนี้พี่หนูเนี่ยไปประชุมที่ต่างประเทศผมเคารพท่านนะฮะแล้วก็รู้จักกับท่านนะเคารพท่านด้วยแต่ผมเนี่ยงงมากว่าพี่หนูไปประชุมที่ล่าสุดไปเกาหลีไหมครับใช่แทนที่พี่หนูจะเสนอว่าให้รัฐไทยเนี่ยเป็นรัฐที่เป็นผู้นำในการปราบสแกมเมอร์กับการเสนอว่าให้รัฐไทยเนี่ยเป็นผู้เป็นเจ้าภาพในการประชุมคือผมเนี่ยโอ้โหคือเอางี้สมัยก่อนผมทำเรื่องทิปรีพอร์ตครับผมเนี่ยทั้งช่วยคนไทยกลับมาจากเล้าก่ายทั้งช่วยคนไทยกลับมาจากเมียนมานะครับแล้วผมทำงานกับหลิวจงอี้นะครับจนกระทั่งช่วยคนไทยกลับมาได้เยอะแยะแล้วผมก็ไปแถลงผลการปฏิบัติงานที่อเมริกากับวุฒิสมาชิกของ US Congress นะเชื่อไหมครับว่าผมทำทิปรีพอร์ตจากเทียร์3ขยับมาเทียร์ 2.5 และเป็นเทียร์ 2 จนปัจจุบันด้วยไม่ใช่ผมเก่งคนเดียวนะด้วยการทำงานที่ผมเป็นผอ.ศูนย์นะครับทีนี้ผมก็ต้องเรียนว่าวันนี้การปราบปรามสแกมเมอร์พี่หนูมีแต่การประชุม MOU นะครับทีนี้ถามว่า MOU วันนี้พี่หนูไม่ต้องเรียกมาประชุมที่ทำเนียบเพราะว่าการประชุม MOU สมัยก่อนเนี่ยผมนั่งหัวโต๊ะเองแล้วเอาพาร์ทเนอร์มาทำงานร่วมเช่นอะไรครับเครือข่ายโอเปอร์ DAS DTAC True Move นะ NT นะ2กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์กระทรวงแรงงานนะแล้วก็แบงค์ทุกแบงค์นะแบงค์ไทยพาณิชย์ทุกแบงค์เลยนะครับแล้วก็อะไรครับกสทชนะวิธีการนะครับไม่ยากวันนี้นะครับผมทำแบบนี้แล้วผมนั่งหัวโต๊ะนะครับแบงค์ทุกแบงค์เชื่อไหมครับว่าเขารู้หมดแหละว่าอันไหนเป็นบัญชีม้าอันไหนเป็นบัญชีผิดปกติแต่เขาไม่กล้าอายัดเพราะอะไรแบงค์กลัวถูกฟ้องทีนี้สมัยก่อนผมบอกว่าเอาทำยังไงจะอายัดเร็วได้เขาบอกเอางี้ก็ให้พี่โจ๊กเซ็นหนังสือมาเลยนะว่าบัญชีนี้สืบสวนแล้วให้อายัดเพราะเวลาฟ้องจะไปฟ้องพี่โจ๊กผมไม่กลัวนะผมเซ็นเองเลยแล้วผมส่งแฟกซ์สมัยก่อนผมทำ60มีแค่แฟกซ์ส่งแฟกซ์ปั้งแบงค์เลยมันก็จะเหลือเงินคืนประชาชนได้ทันทีเห็นไหมครับเพราะว่าการหลอกเนี่ยมันหลอกต้องภายใน24 ชั่วโมงนะต้องอายัดเงินให้ทันอันนี้คือเบื้องต้นครับทีนี้ต่อไปนะครับวันนี้ถามว่าพี่หนูเรียกประชุม MOU มันเกิดอะไรเพราะว่าพี่หนูยังไม่เข้าใจเลยแล้วผบตรก็ไม่เคยผ่านงานด้านนี้ต้องพูดตรงกันนะแล้วนั่งงงกันอยู่ใช่ไม่ได้ผบตรบอกว่าทั้งหมดเราต้องใช้ฮิริโอตปะทีนี้ผมถามต่อนะเอางี้วันนี้นะครับผมทำงานกับกสทชจนมันอยู่ในหัวหมดแล้วคือวิธีการง่ายๆการหลอกเห็นไหมครับวิธีการหลอกมันจะโทรผ่าน VoIP ก็คือระบบการโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ตนะเพราะว่า VoIP เนี่ยคือระบบโทรศัพท์ทางไกลผ่านอินเทอร์เน็ตเลข10 กว่าตัวเลยซึ่งราคาถูกคนไทยคนต่างประเทศใช้เพราะมันคนไปเรียนเมืองนอกไปอยู่ต่างประเทศใช้อันนี้มันถูกเขาเรียกว่าโทรผ่านระบบอินเทอร์เน็ตแต่ในเดียวกันเมื่อเทคโนโลยีมันก้าวหน้าอาชญากรมันก็ใช้เทคโนโลยีคู่ขนานกันไปอาชญากรก็ไปใช้อันเนี้ยนะแล้วแปลงสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นหมายเลขโทรศัพท์นี่ฟังชัดเจนนะฮะเรามาดูเลยว่าผมเนี่ยทำงานร่วมกับโอเปอร์5โอเปอร์6โอเปอร์เนี่ยนะกับสสชเรามาการดูแล้วว่าผมรวบรวมข้อมูลมาได้ไอ้เคิร์ฟที่มันโทรเนี่ยมันมี02อยู่พ่วงหนึ่งผมก็คุยกับโอเปอร์กับกสชว่าเอางี้กสชกับโอเปอร์โอเปอเรเตอร์ก็คือ AS2 DTAC ES นะเอางี้ไอ้เคิร์ฟระหว่างนี้ที่มันหลอกประชาชน 90% เนี่ยทำให้โชว์เบอร์ให้หมดมันก็จะโชว์เป็นเบอร์ทางไกลเลยถูกไหมครับมันไม่ใช่เบอร์02ใช่เพราะอย่างนี้ชาวบ้านก็จะไม่รับแล้วเบอร์มันแปลกเบอร์มันแปลกถูกไหมครับเห็นไหมครับมันทำได้วันนี้นะครับcall center ผมทำเมื่อ60เนี่ยนะครับผมดีใจที่วันนี้ประชาชนสังคมเห็นผมทำ60เนี่ยชาวบ้านไม่รู้เลยว่านายไม่รู้เลยว่าไอ call center คืออะไรแต่ผมเนี่ยจับที่แหลกลานหมดแล้วนะครับประเด็นก็คือว่าตอนที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยตะลุยจับได้ยินว่าทั้งหมดเลยเนี่ยใครถูกห้ามอยู่2 ครั้งคือ1คุณดำรงศักดิ์ห้ามครั้งหนึ่งคุณเศรษฐาห้ามครั้งหนึ่งใช่อะไรเป็นสาเหตุที่เกิดการห้ามอย่างนี้นะครับคือที่ผบตรดำรงศักดิ์เนี่ย
นะคือท่านก็ตำหนิผมอยู่สองสามเรื่องอะนะก็ขออนุญาตด้วยแล้วกันคืออย่างนี้วันนี้ท่านเกษียณไปแล้วก็ต้องพูดเรื่องจริงกันคือเรื่องตู้ห่าวก่อนผับจิ้นหลิงพอผมเข้าไปจับกลุ่มนะครับตอนนั้นยังไม่ได้จับตู้ห่าวนะก็ไล่ไปก่อนก็พบว่ามีการปล่อยรถของกลางไปรับเงินจากคนจีนไปนะ6 ล้าน 7 ล้านนะผมก็ดำเนินคดี ใครรับตำรวจรับผู้กับสน.ยานนาวาผู้กำกับสน.ยานนาวาผู้การนะที่มารักษาการผู้กับสน.ยานนาวานะมีหลักฐานชัดก็ดำเนินคดีแล้วก็ผู้จัดการนครบาลมีคำสั่งให้ออกราชการแต่วันนี้ก็กลับมาแล้วนะกลับมาแล้วงงมากเลยทีนี้ต่อมาก็มีรองผู้กับจราจรท่านหนึ่งช่วยคนจีนหลบหนีนะช่วยคนจีนเพราะคนจีนเนี่ยเอาไปฝากขังที่ศาลไอ้รองผู้กับจราจรคนนี้ไม่ได้อยู่สน.ยานนาวาครับข้ามมาจากอีกสน.หนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์พาคนจีนหนีเลยจากศาลฝากขังศาลมันสมควรจะเป็นอาชญากรรมศูนย์กลางแห่งอาชญากรรมจริงๆนะทีนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเอารถจีนออกพร้อมมากทีนี้อย่างนี้ผมก็เอาหมดผมก็ดำเนินคดีกับตำรวจด้วยทีนี้บังเอิญว่าตำรวจคนนั้นเนี่ยเคยเป็นหน้าห้องของผบ.ดำรงศักดิ์สมัยท่านเป็นรองผบ.ตร.ท่านก็คุยกับผมแล้วก็ส่งคนมาคุยกับผมก็เรียนว่าพี่มันละเว้นไม่ได้เลยพี่มันชัดถ้าผมละเว้นสักคนนะมันจะย้อนกลับมาหาผมก็ไม่เป็นไรท่านก็ไม่ได้โกรธผมแต่ในใจผมไม่รู้แต่ก็บอกว่าให้หยุดเดิมท่านก็ถามผมว่ามันเกี่ยวข้องไหมไม่ความหมายคือท่านส่งคนมาคุยกับผมว่าไม่จับได้ไหมเว้นสักคนได้ไหมตู้ห่าวเนี่ยนะคดีไอ้ร้องกับจราจรที่พาคดีตู้ห่าวเนี่ยแต่ผมคือเว้นตำรวจคนนี้สักคนได้ไหมแต่ว่ามันพาตู้ห่าวหนีนะใช่มันไม่ได้พาตู้ห่าวมันพาคนจีนอีกคนเอายาเสพติดมาขายในผับจี้หลิงเข้าใจไหมฮะอันนี้ก็ผิดนะผิดอยู่แล้วแล้วคุณดำรงศักดิ์ก็ยังให้เราไม่ได้คุณดำรงศักดิ์ก็มาคุยกับผมแต่เขาคือพี่เด่นเนี่ยเขาก็โทรกับผมแบบแอมแต่ว่าเพื่อนเขาเนี่ยที่เป็นรองผู้จัดการเนี่ยมาคุยกับผมว่าโจ๊กมึงเว้นสักคนได้ไหมอย่าไปเว้นผมบอกว่ามันเว้นโอ้โหพี่ผมตายเลยแล้วสุดท้ายคือตู้ห่าวก็หลุดตู้ห่าวเนี่ยผมเป็นคนจับเองนะครับตู้ห่าวเนี่ยถามว่าเอางี้กับเรียนพี่นะครับผมกับตู้ห่าวกินข้าวกันประจำถามว่าทำไมกินข้าวประจำเพราะว่าตู้ห่าวเป็นญาติกับท่านเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผบ.ตร.ครับแต่ไม่ได้หมายว่าพี่เฉลิมเกียรติจะทำผิดด้วยนะครับแต่พี่เฉลิมเกียรติเนี่ยเขาก็แนะนำให้ผมรู้จักนะเพราะฉะนั้นผมอยู่หน่วยปราบใช่ไหมผมก็ไปจับกลุ่มทัวร์ศูนย์เหรียญก็ไปค้นผมก็ไปค้นบริษัทตู้ห่าวด้วยใช่ไหมทีนี้แต่เขาไม่ได้มีอะไรถามว่าผิดไหมผิดแต่เขาไม่ได้ผิดเยอะแยะนะทีนี้ผมก็กินข้าวกับเขาเวลากินข้าวก็จะมีท่านรองเฉลิมเกียรติอยู่นะฮะก็เราก็ไม่เป็นไรแต่หลักการของผมคือถึงแม้ว่ากินข้าวโต๊ะเดียวกันแต่ถ้าทำผิดก็ต้องขออนุญาตจับและห้ามโกรธกันและตอนนี้ตู้ห่าวอยู่ไหนตอนนี้ตู้ห่าวก็คดีจบก็อยู่ข้างนอกแล้วฮะคดีจบไปแล้วคดีจบไปแล้วแต่เพียงแต่ว่าไอ้เงินที่ผมยึดไว้เนี่ยเงินนั้นยังอยู่ถูกไหมครับเงินเนี่ยตู้ห่าวเขาชี้แจงไม่ได้เงินต้องถูกยึดครับคือการชี้แจงเรื่องเงินมันชี้แจงยากอยู่แล้วแต่ตู้ห่าวไม่มีความผิดอะไรเลยไม่มีเลยก็เหมือนที่ทิพดีศาลก็บอกผมว่าโจ๊กสำนวนมันอ่อนโจ๊กทำหรือเปล่าให้ศาลให้สำนวนมันอ่อนผมก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าผมไม่ได้ทำถูกไหมครับแต่ทีนี้ผมจะไปว่าใครก็คงจะไม่ได้เพราะว่าใครทำอะไรก็ต้องในวงการตำรวจเนี่ยตำรวจทั้งหมดเนี่ยมี 200,000 ครับพี่โจ๊กวันดีคืนนี้พี่โจ๊กก็บอกว่าเนี่ยมองเข้าไปในสตชเนี่ยนี่คือศูนย์กลางของอาชญากรรมซึ่งวันนี้ตำรวจทุกคนเนี่ยคุณบิ๊กต่ายบอกว่าตำรวจทุกคนเจ็บปวดมากเสียใจมากที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยเผาบ้านครับคืออย่างนี้คือวันนี้ผมเข้าใจนะครับว่าผมก็ถึงฝากบอกแก๊งผู้เฒ่านะครับเมื่อวานฝากบอกผบ.ตร.ว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นตำรวจแล้วไม่ต้องไปยุ่งตำรวจมันเกลียดผมคือไม่มีผลนะแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าตำรวจ 200,000 กว่าเนี่ยผมไม่เคยไปว่าตำรวจ 200,000 กว่านั้นเป็นโจรแต่ผมบอกว่าไอ้ตำรวจเว็บพนันไอ้ตำรวจปราบปรามเว็บพนันเนี่ยที่มันรับเงินเว็บพนันอยู่เนี่ยเว็บพนันเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยมันมีไม่ถึง 1% มีแค่ 1-2% เพราะฉะนั้นตำรวจเหล่านี้แหละนะเป็นตำรวจที่น่ารังเกียจแล้วถือว่าเป็นแก๊งอาชญากรรมเพราะอะไรครับผมต้องเรียนนะส่วนตำรวจอื่นเนี่ยเขาไม่รู้อิโนอิเนผู้กับ
โกลกผู้กับเชียงใหม่ผู้กับไอ้พวกนี้เขาไม่รู้เรื่อง ตำรวจพวกนี้คือตำรวจที่รับเงินจากธุรกิจสีเทาถูกแต่ตำรวจอื่นๆอีกเป็นหลายอีกเป็นแสนเขาไม่รู้เรื่องแต่เขาต้องมาเสียชื่อกับพวกนี้ด้วยเข้าใจไหมครับวันนี้ถามว่าองค์กรตำรวจมันตกต่ำผมก็พูดเพื่อจะเป็นการกระตุ้นนะว่าองค์กรตำรวจมันตกต่ำเนี่ยตกต่ำเพราะอะไรเพราะตำรวจไปเป็นโจรเพราะโจรกับตำรวจแยกกันไม่ออกและผู้บังคับบัญชาเนี่ยอ่อนแอเพราะผู้บัญชาอ่อนแอเพราะอะไรเพราะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เพราะผู้บังคับบัญชาไปรับด้วยมันไปบำรุงความสุขเป็นสวัสดิการของผู้บัญชาถูกไหมครับแต่ว่าผู้บังคับบัญชาเลยใช่หมายถึงว่าบอนซ่องค้ามนุษย์แกมเมอร์พนันออนไลน์พวกนี้เป็นสวัสดิการของผู้บังคับบัญชาเลยเหรอคืออย่างนี้ต้องเรียนพี่ตรงว่าเอางี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมขาวสะอาดนะพี่คือผมเป็นผู้กับโรงพักผมผ่านมาผมก็เจออะไรมาเยอะบ่อนวัดบ่อนงานวัดบ่อนผ้าถุงบ่อนพวกนี้ผับบาร์เปิดเกินเวลาบางทีเขาก็ขอบคุณเก็บสวยเป็นรายเดือนแต่ถามว่ามันไม่ได้หนักขนาดทุกวันนี้วันนี้คือสแกมเมอร์การพนันออนไลน์คาสิโนเก็บเดือนหนึ่ง300-400เดือนไหมต่อรายเหรอตายไหมครับถามว่า300-400 ล้านเนี่ยเหมือนคุณอัจฉริยะพูดนะครับมันตายถูกไหมครับปัจจุบันมีเว็บพนันออนไลน์ในประเทศไทยประมาณเท่าไหร่มี 50,000 กว่าเว็บ50,000 กว่าเว็บครับแล้วเราเก็บเดือนเท่าไหร่ให้ตำรวจเดือนเท่าไหร่คุณอัจฉริยะเก็บเดือนหนึ่ง30,000 ถึง 50,000 ต่อประเทศเดือนหนึ่งเนี่ย50,000 กว่าเว็บเนี่ยก็ประมาณ 4-500 ล้านก็เป็นสวัสดิการของตำรวจของผู้บัญชาของผู้บังคับบัญชาไอ้ลูกน้องไอ้ตำรวจ100,000 กว่าเนี่ยทุกวันนี้อยู่อย่างลำบากยากเย็นแต่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยร่ำรวยอู้ฟู่เพราะฉะนั้นการบอกว่าที่สตชเนี่ยมันคือศูนย์กลางของอาชญากรรมเนี่ยก็คือว่าผู้บังคับบัญชาเป็นผู้บัญชาคนไหนที่รับเรื่องพวกนี้นะก็คือคนนั้นแหละแล้วรับกันมากี่สิบปีแล้วก็ถามว่าเว็บพนันเนี่ยนะมันเพิ่งรับกันเมื่อไม่กี่ปีเพราะว่าอะไรครับสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีอย่างนี้ถูกไหมครับเว็บพนันต้องเรียนตรงว่าสมัยก่อนอะไรครับมันก็แค่อาบอบนวดผับบาร์ซึ่งมันไม่มีอะไรมากบ่อนการพนันถูกไหมครับบ่อนการพนันบ่อนงานวัดบ่อนบ้านกระจอกมากแต่เดี๋ยวนี้มันคือแบบแต่เดี๋ยวนี้โอ้โหพี่บ่อนออนไลน์คือบ่อนผ้าถุงบ่อนงานวัดตายหมดถูกไหมครับเพราะเว็บพนันมันเข้ามาแล้วถามว่าเราเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายถ้าเราไปรับซื้อเองเนี่ยนะครับมันคืออะไรครับเงินที่เขาหลอกประชาชนมาแล้ววันนี้มันลามไปถึงผู้ที่เป็นสสเป็นรัฐมนตรีผมถึงบอกลูกน้องตลอดเวลาว่าวันหนึ่งที่มึงไม่ปราบเนี่ยนะไอ้พวกเนี้ยนะมันจะขึ้นมาเป็นผู้บัญชามึงนะมันจะขึ้นมาเป็นนโยบายตำรวจสสรัฐมนตรีมันจับมือกันถูกวันนี้ถ้ามึงไม่ปราบนะต่อไปเนี่ยนะไอ้พวกนี้มันจะขึ้นมาเป็นเจ้านายมึงเป็นนายกเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีแล้วมันจะเหยียบหัวเราทีนี้วันหนึ่งเนี่ยที่นายกเศรษฐาสั่งให้หยุดเนี่ยทำไมนายกเศรษฐาสั่งให้หยุดคือนายกเศรษฐาท่านไม่ได้สั่งให้ผมหยุดแต่ว่าอย่างนี้ฮะคืออย่างนี้นายกเศรษฐาท่านมีประเด็นกับผมนิดนึงตรงที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยคุณชูวิทย์ร้องว่านายกเศรษฐาเนี่ยไม่จ่ายภาษีอะไรต่างๆสมัยนั้นนะก็ผบ.ตร.เขามอบผมตรวจสอบผมก็ตรวจสอบไปเรื่อยนะก็สอบไปเยอะแล้วแหละนะจนกระทั่งก็มีโทรศัพท์จากทางไกลจากผู้หญิงคุณยิ่งรักแหละโทรหาผมบอกให้ผมหยุดนะผมก็เรียนแค่ว่าไม่มีปัญหาผมหยุดได้เลยท่านแต่ท่านสั่งผบ.แล้วกันว่าให้ผบ.เนี่ยถอนเรื่องจากผมไปแล้วคุณยิ่งรักก็โทรหาผบ.ก็ผมก็หลุดมือจากผมไปถูกไหมผมไม่ได้ทำอะไรก็อาจจะเป็นประเด็นเหล่านี้ที่ทำให้เป็นประเด็นที่ผมเข้าใจไปเองนะว่าในเรื่องนี้ท่านอาจจะไม่ค่อยพอใจผมเมื่อท่านเป็นนายกแต่ประเด็นต่อมาคือว่าสิ่งที่ผมกับผู้จัดการตม.ค้านท่านก็คือว่าท่านเนี่ยเปิดฟรีวีซ่าผมก็บอกว่าคือผมก็ไม่เห็นด้วยกับผู้จัดการตม.ว่าเปิดฟรีวีซ่าเนี่ยมันคือการเอาโจรเข้าประเทศมันไม่ใช่เอานักท่องเที่ยวเข้าประเทศท่านก็ไม่ค่อยพอใจนะก็ตำหนิผ่านผบ.ไปถึงฝากจูบไปถึงผู้จัดการตม.แล้วก็ผมนะสุดท้ายท่านก็เปิดโดยที่ผมเป็นอดีตผู้จัดการตม.เก่าผมก็สู้เรื่องการทุจริตไบโอเมตริกระบบไบโอเมตริกทุกวันนี้มันใช้ไม่ได้เพราะมันมีการทุจริตนะครับตอนนี้ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาต่างๆในปปช.นะครับเมื่อระบบการคัดกรองมันใช้ไม่ได้นะครับคนร้ายเดินเข้ามาประเทศไทยมันเดินเข้าออกสบายนะครับคือถามว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเปิดฟรีวีซ่าได้สิงคโปร์เปิดได้
เพราะเขามีAI biometric เขาตรวจสอบได้เขาเก็บข้อมูลภาพใบหน้าเขาเรียกว่าข้อมูลชีวภาพใบหน้าม่านตาต่างเขาเก็บได้เพราะฉะนั้นเขามีระบบคัดกรองที่ดีเราเนี่ยศูนย์ไม่มีอะไรเลยถ้าเกิดว่าวันนี้คนร้ายถึงมาอยู่ในประเทศเต็มไปหมดรัฐบาลสหรัฐถึงบอกว่าไทยเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางแห่งการฟ้องเงินเพราะว่าคนร้ายเต็มไปหมดเห็นไหมครับทีนี้บอกว่านอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีระบบการเคลียร์ได้โดยอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยตั้งคนให้ไปตั้งสำนักงานที่เมืองนอกแล้วถ้าเกิดใครมีอะไรให้ไปเคลียร์กันวันนั้นอัจฉริยะพูดบอกว่าไม่ใช่ทักษิณเป็นอดีตนายกเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วอีกวันหนึ่งบิ๊กโจ๊กมาบอกว่าก็ไม่ใช่บิ๊กตู่เพราะบิ๊กตู่เป็นคนสั่งให้ผมเนี่ยเป็นคนปราบปรามสุดท้ายมันก็เหลือเศรษฐากับอุ้งอิงอย่างนี้คือปัดหมดเดี๋ยวนี้อย่างนี้คือเอางี้ถ้าเรื่องปราบปรามพวกนี้นะฮะผมก็ยังศรัทธาชื่นชมในตัวนายกประยุทธ์และในตัวของพี่ป้อมเพราะว่าท่านเป็นทหารอาชีพพวกนี้ไม่เอาแน่นอนนะครับนะเพราะนั้นแต่ว่าคนที่รับเรื่องประเภทนี้เนี่ยและไปตั้งฐานราชการอยู่ต่างประเทศเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายแต่ไม่ใช่ผู้ชายยิ่งรักแหละไม่รู้เหมือนกันยิ่งรักแหละไม่รู้เหมือนกันไม่ยิ่งรักโทรทั้งวันแหละไม่รู้เหมือนกันนะทีนี้ผมก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะแต่ว่าผมพูดให้ฟังแบบนี้นะครับทีนี้ถามว่าก็ข้อมูลก็ตรงกับคุณอัจฉริยะแหละนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวคุณอัจฉริยะก็คงจะเปิดนะเปิดชื่อมาอัจฉริยะบอก 3-4 ปียิ่งรักไปตั้งหลายปีแล้วเขาพูดผิดครับคือจริงๆข้อมูลคุณอัจฉริยะคือข้อมูลพี่โจ๊กก็ไม่เราข้อมูลกัน แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ออกคู่กันน่ะคืออย่างนี้ผมก็ต้องเรียนว่าผมเนี่ยไม่ได้ไปออกแบบอย่างนี้ผมไม่ได้ไปสมคบร่วมคิดกับคุณอัจฉริยะนะไม่ได้สมคบกันแต่เพียงแต่ว่าสื่อก็เลยเอาเรียกมาทั้งคู่เลยถูกไหมเพื่อเอามาเช็คมารายการแรกก็มารายการของอะไรของคุณเมย์ใช่ไหมมันเช็คว่าข้อมูลตรงกันไหมก็เรียกมาทั้งคู่อะไรเงี้ยนะฮะก็คือข้อมูลตรงกันเพราะว่าตำรวจน่ะตำรวจบ้านเราเนี่ยหากินกับสิ่งสกปรกใช่ผู้บังคับบัญชาหากินสิ่งสกปรกทีนี้พอเราพุ่งเป้าที่ผู้บังคับบัญชาหากินกับสิ่งสกปรกอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะเรื่องใหญ่ใช่เพราะว่าคุณเป็นผู้บังคับบัญชาแต่วันนี้บิ๊กต่ายเนี่ยกลับนั่งนิ่งแล้วก็แกก็พูดถึงเรื่องธรรมะชาวพุทธนะธรรมะชาวพุทธเราต้องให้อภัยฮิริโอตปะฉันก็งงเหมือนกันถ้าบิ๊กต่ายมาแนวนี้แล้วเนี่ยบิ๊กโจ๊กจะไปแนวไหนอ่ะก็มาแนวชาวพุทธแล้วนะคือเจ้าวาดมาเองแล้วคืออย่างเงี้ยฮะคือวันนี้ผมต้องเรียนนิดนึงว่าคือผมกับบิ๊กต่ายอาจจะไม่ถูกกันอะไรต่างๆนะครับนี่ไปถูกเขาด้วยเหรอก็เขาเป็นคนไล่ผมออกไงแล้วผมก็ฟ้องเขาอยู่แล้วบิ๊กต่อกันด้วยนะนี่ไม่ถูกกับใครไม่เนี่ยบิ๊กต่ายไม่ถูกบิ๊กต่อด้วยดำรงศักดิ์ด้วยคืออย่างนี้ผมก็อธิบายนิดนึงว่าสาเหตุที่ผมโดนให้ออกราชการเนี่ยมีการเป็นคดีผมเนี่ยเพราะผมไปทำคดีอยู่2คดีก็คือคดีเรื่องเป้รักผู้การเท่าไหร่จ่าย140 ล้านแล้วก็เรื่องคดีเรื่องกำนันนกพอไล่เส้นเงินไปก็ปรากฏว่าเส้นเงินเนี่ยมันไปเข้าภรรยาของบิ๊กต่อเต่าและพี่สาวบิ๊กต่อเต่าบิ๊กภรรยาบิ๊กต่อเต่ากับพี่ชายพี่ชายของพี่สาวบิ๊กต่อเต่าพี่ชายบิ๊กต่อเต่าและพี่สาวบิ๊กต่อเต่าทั้งคู่ทั้งพี่ชายและพี่สาวแล้วก็เส้นเงินมันก็ไปเข้าสู่ลูกน้องรอบตัวบิ๊กต่อเต่าในเวรบิ๊กต่อเต่านะทีนี้ช่วงนั้นบิ๊กต่อเนี่ยเป็นรองผบ.ตร.ผมก็เป็นรองผบ.ตร.นะผมกำลังไล่เพื่อจะดำเนินคดีให้ครบบิ๊กต่อเลยเรียกผมไปพบที่ห้องไปคุยกันว่าที่โรงแรมเพรสิดเนต์นะป่ะไม่คุณจะคอนไม่ไปตอนแรกเรียกไปคุยที่ห้องงานท่านก่อนที่สตชว่าทำนองว่าให้ผมหยุดตรงนี้ได้ไหมเพราะมันกระทบลูกน้องท่านผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมไปดูแล้วกันนะฮะเสร็จแล้วต่อมาผมเป็นคนสงขลาก็มารู้คือคดีของสส.กฤษเนี่ยนะเพราะพี่ธรรมนัสเอากฤษเนี่ยมาอยู่กับพี่ป้อมที่พรรคพลังประชารัฐต่อมาผบ.ธงศักดิ์เขาก็สั่งพลตรีไตรรงค์ขนาดนั้นลงไปจับเลยนะครับจับสส.กฤษออกข่าวใหญ่นะนะครับเสร็จแล้วก็พอออกข่าวใหญ่โตปั๊บสส.กฤษก็มาวิ่งพี่ธรรมนัสก็พาไปขอพี่ป้อมก็โทรถามผมว่าเฮ้ยโจ๊กมึงไปดูตรงนี้สินะพี่ป้อมแกก็เมตตาใครมาขอแกผมก็บอกพี่ป้อมว่านายห้ามไปยุ่งนะเรื่องนี้
อันนี้มันเรื่องจริงนะนะก็หยุดพี่ป้อมก็ไม่ยุ่งละพอไม่ยุ่งก็ไปทำอีท่าไหนไม่รู้จนกระทั่งอัยการสั่งไม่ฟ้องยกหมดนะครับยกหมดก็ผมก็รู้แล้วว่าทำอะไรกันสำนวนอ่อนเพราะผมอยู่สงขลานี่นะผมก็รู้แล้วว่าโอ้โหมึงทำกันได้ยังไงขนาดนี้วะถูกไหมฮะแต่ว่าผมก็รู้เรื่องนี้นะครับพอรู้เรื่องนี้พอรู้3เรื่องผบ.ต่อก็เลยคุยกับคนใกล้ชิดว่าไอ้โจ๊กเนี่ยปีหน้ามันต้องเป็นผบ.ตร.ต่อกูไม่ได้ถ้ามันเป็นต่อกูเนี่ยเดี๋ยวตายหมดเดี๋ยวไอ้สงขลาใครรับเว็บพนันใครสั่งไม่ฟ้องใครกลับคำให้การไอ้โจ๊กใครขายน้ำมันเถื่อนใครไอ้กำนันนกไอ้เป้นะใครยิงตำรวจอยู่ในนั้นไอ้โจ๊กเอาตายหมดนะเพราะฉะนั้นหลักการคือไอ้โจ๊กต้องเป็นผบ.ตร.ไม่ได้นะครับสุดท้ายก็พลโทไตรรงค์นะก็มาเป็นหัวหน้าชุดเลยในการให้คนไปขอหมายจับผมให้คนทั้งที่การขอหมายจับผมเนี่ยผมก็ทำงานอยู่ทุกวันนะอยู่ๆไปขอหมายจับผมศาลก็ไม่ให้ศาลก็ถามว่าเฮ้ยเขาทำงานทุกวันคุณไปขอหมายจับเขาได้ยังไงเขาเป็นผู้ชาคุณก็เรียกเขาไปสิหรือคุณออกหมายเรียกเขาก่อนแล้วเขาก็เลยไปบุกที่บ้านเขาก็เลยไปออกหมายเรียกผมต่อมาก่อนจะบุกบ้านก็ไปออกหมายจับลูกน้องผมนะลูกน้องผมยศผู้กำกับรองผู้กำกับสารวัตรผู้การกล่าวหาว่าเกี่ยวพันกับเว็บมินนี่ใช่แต่ไอเกี่ยวพันก็ว่าไปก่อนแต่สำคัญกว่านั้นก็คือไปอะไรครับไปโกหกศาลว่าขอมั่นออกหมายจับนายกอาชีพรับจ้างนายขออาชีพรับจ้างแทนที่จะระบุยศพันตำรวจเอกอาชีพตำรวจถามว่าทำไมต้องไปเขียนแบบนี้เพราะว่าถ้าเขียนว่าพันตำรวจเอกอาชีพตำรวจศาลจะไม่ออกหมายจับให้เพราะว่าเขายังทำงานอยู่รับราชการอยู่ก็เลยไปเขียนว่านายกอาชีพรับจ้างนายขออาชีพค้าขายไม่มีหลักแหล่งศาลก็ออกหมายจับสิพอศาลออกหมายจับก็ทำเป็นข่าวใหญ่โตว่าออกหมายจับลูกน้องบิ๊กโจ๊กเข้าค้นบ้านบิ๊กโจ๊กพอเข้าค้นบ้านผมนะก็ไปบอกศาลว่าตรวจสอบแล้วเป็นบ้านของนายกหลักการของศาลเนี่ยเขาต้องแสดงว่าผู้พักอาศัยในบ้านผู้ครอบครองบ้านคือใครแต่ก็รู้แล้วว่าผมอยู่พอจะบอกชื่อผมไปศาลก็ไม่ได้วัดหมายค้นถูกไหมครับก็ไปบอกว่าเป็นชื่อญาติผมนะก็ไม่เป็นไรก็ค้นก็ไม่เจอพยานหลักฐานอะไรนะแล้วก็สุดท้ายพลตำรวจตรีธินกรรังมาศนะครับก็เป็นคนไปขอหมายจับผมศาลไม่อนุมัติก็ไปออกหมายเรียกจนกระทั่งศาลอนุมัติทำเรื่องบิ๊กต่อหน่อยก่อนที่จะไปทะเลาะกันถึงขนาดผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกับบิ๊กต่อครับตอนนี้บิ๊กต่อก็เงียบไปเนาะทราบว่าตอนนี้ปปชก็คืออย่างนี้ผมเนี่ยเคยขึ้นไปคุยกับพี่ต่อเขาเพราะว่านายกทักษิณเรียกผมไปพบแล้วบอกผมว่าไอ้โจ๊กมึงไปคุยกับต่อศักดิ์ตอนที่อยู่ชั้น14ใช่ไหมใช่มึงไปคุยกับต่อดินะว่าหยุดรังแกหยุดกันแก้มึงได้แล้วเพราะว่านายกเศรษฐาเขาปวดหัวนะผมก็บอกนายบอกเองเลยนะมึงไปบอกมึงอ้างคำสั่งกูเนี่ยนะผมก็ไปบอกผมก็ไปบอกพี่ต่อว่าพี่ต่อนายกทักษิณให้มาบอกแบบนี้แล้วผมก็ดีพี่ต่อว่าพี่ต่ออย่าแกล้งผมเลยเพราะว่าคนรับเว็บพนันมันไม่ใช่ผมพี่ต่อรู้อยู่แล้วว่าใครรับเว็บพนันนะถ้าพี่ต่อแกล้งผมนะเรื่องมันจะย้อนไปหาพี่ต่อยผมพูดแบบนี้ก็หายไป2 วันหยุดตอนหลังไปฟังลูกน้องยุอีกนะกลับมาใหม่นายกทักษิณจนทั้งนายกทักษิณทนไม่ไหวก็โทรศัพท์บอกผมว่าโจ๊กไปเรียกต่อมาคุยก็เลยนัดกันที่โรงแรมรามาการ์เด้นนะโจ๊กไปเรียกต่อมาคุยถ้าคุยไม่จบไปทั้งคู่ผมก็บอกว่านายแล้วผมจะไปเกี่ยวอะไรก็ผมไม่มีอำนาจก็เขามาแกล้งผมไม่รู้ว่าโจ๊กไปคุยแล้วกันนะผมก็นัดพี่ต่อเขามาคุยโรงแรมรามาการ์เด้น2บอกพี่ต่อท่านบอกแล้วนะว่าถ้าคุยไม่จบไปทั้งคู่นะพี่ต่อรู้เลยว่ากลัวมากนะกลัวออกอาการนะก็พอคุยจบคืนนั้นบอกโอเคจบรุ่งขึ้นผมก็โทรบอกนายกทักษิณเปลี่ยนใหม่อีกแล้วนายกทักษิณบอกว่าเอ้ยไม่เอาโจ๊กพี่ตัดสินใจแล้วไอ้ต่อมันชอบอ้างเจ้าไอ้ต่อมันชอบอ้างต้องสั่งสอนมันนะเดี๋ยวให้ไปก่อนแล้วนายแล้วผมเกี่ยวอะไรก็โจ๊กก็ไปกับมันนั่นแหละนะไปพบนายกเศรษฐาท่านบอกให้ไปพบตอนเที่ยงผมก็ไปพบตอนเที่ยงพอนั่งจากนายกเศรษฐามีพี่วิจิตรบานนั่ง
นายกเศรษฐาก็รับออเดอร์มาแล้วก็ด่าต่อศักดิ์อยู่คนเดียวเลยไม่ด่าผมสักคำคุณเนี่ยรับปากผมแล้วว่าเรื่องนี้จะต้องจบนะภายใน1 เดือนแล้วไม่จบอีกแล้วผมจะตอบคำถามประชาชนได้ยังไงนะแล้วคุณเนี่ยหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ผมไม่พอนะผมก็ช่วยคุณแล้วตั้งคุณเป็นผบ.ข้างอาวุโสผมถูกท่านเสรีดำเนินคดีอยู่ที่ปปช.นะผมยอมเจ็บตัวให้คุณนะด่าเอางี้ผมจะเอาคุณทั้งคู่มาช่วยสำนักนายกนะท่านต่อศักดิ์ก็บอกท่านเมื่อคืนผมคุยกันจบหมดแล้วกลัวมากเนี่ยเดี๋ยวผมกับโจ๊กจะกลับไปแถลงข่าวที่ตร.เลยนะท่านต่อศักดิ์ก็ไม่อยากมาช่วยเพราะเหลือไม่กี่เดือนจะเกษียณกลัวมากเลยนะเสร็จแล้วพอเดินออกมาทั้งคู่นะเดินมาท่านนายกก็เดินตามมาอีกบอกว่าไปคุยดีๆนะอย่าให้มีปัญหาแล้วอย่าให้ออกโซเชียลมีเดียนะอะไรอย่างนี้นะแล้วก็หมายว่าอย่าให้ออกไปทางลบนะแล้วเดี๋ยวผมจะออกคำสั่งแล้วผมบอกพี่ชายคุณแล้วนะท่านสถิตพงศ์ผมบอกพี่ชายคุณแล้วท่านต่อศักดิ์เนี่ยก็ยังนึกว่าคงไม่กล้าก็กลับมาแถลงข่าวคู่กับผมพอแถลงข่าวจบคำสั่งออกเลยก็ไปทั้งคู่ไปทั้งคู่ไม่เป็นไรพอไปทั้งคู่ก็เกิดกระบวนการลูกน้องยุพี่เหลือ6 เดือนเกษียณนะพี่เดี๋ยวเอาผมว่าตายขึ้นเลยถ้าไอ้โจ๊กมันขึ้นต่อพี่นะเพราะมันอาวุโส1พวกผมตายหมดแน่นอนนะเพราะนั้นแล้วทีนี้พรบ.ตำรวจฉบับใหม่มันเขียนไว้เลยว่าจะต้องขึ้นจากอาวุโส1เท่านั้นผมอาวุโส1เพราะฉะนั้นหลักการคือทำยังไงให้ผมตายเป็นหลังเดียวมันเป็นอื่นไม่ได้ต้องเอาไอ้โจ๊กมันออกจากราชการว่าต้องหาคดีให้มันคดีผมมาเริ่มจากอะไรครั้งแรกผมเนี่ยตอนที่บอกนะผมเนี่ยเริ่มจากเมฆรามาผมเนี่ยรู้จักกับตุลาการศาลปกครองท่านหนึ่งนะดีกันเขาบอกโจ๊กพี่เนี่ยเป็นพ่อบุญธรรมของเมฆรามาโจ๊กเป็นประธานงานแต่งให้ลูกบุญธรรมพี่หน่อยผมไม่รู้จักเมฆรามานะสาบานจริงผมก็บอกโอเคพี่ผมง่ายอยู่แล้วพี่ว่าเลยเดี๋ยวผมเป็นประธานให้ไอ้เมฆรามาก็พิมพ์การ์ดเลยลูกน้องท่านต่อศักดิ์กำลังหาความผิดผมพอดีก็เอานี่เลยไปคือมันรู้อยู่แล้วว่าไอ้เมฆรามาทำเว็บพนันรายใหญ่นะก็ค้นบ้านเมฆรามานะแต่สิ่งสำคัญเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายเมฆรามาโทรศัพท์ก็ยึดโทรศัพท์แล้วซักไอ้เมฆรามาว่ามึงเนี่ยจ่ายเงินในโจ๊กจ่ายเงินบิ๊กโจ๊กใช่ไหมมึงเคลียร์บิ๊กโจ๊กเดือนเท่าไหร่เอาโทรศัพท์มาตรวจปั๊บไอ้เมฆรามาบอกไม่เคยรู้จักเลยแล้วไม่เคยโทรคุยก็จบรอดไปนะรอดไปอันแรกมาที่2ไอ้มินนี่ไอ้มินนี่เนี่ยผมน็อกไว้มินนี่ครับเพราะอะไรลูกน้องผมกินข้าวผมที่ลาวแล้วบอกว่าทำธุรกิจหนึ่งนะแล้วไอ้มินนี่มันก็เล่าระบายนะระบายว่าเนี่ยรั้วบ้านที่ปากช่องทุกรั้วเลยตั้งแต่รอบบ้านเลยนะคือจับมินนี่รอบแรกนะเห็นไหมรอบหลังมีจับอีกเห็นไหมจับมินนี่รอบหลังนะทิ้งช่วงมา 4-5 เดือนนะใช่แล้วจับอีกยึดโทรศัพท์ไล่เส้นเงินเพราะอะไรนึกว่าจะมีหลักฐานมาถึงไอ้โจ๊กนึกว่าเป็นช่วงที่ผมถูกออกผมไม่มีตังค์ใช้จะไปใช้ตายมินนี่ก็ไปไล่ปุ๊บก็ไม่เจออะไรก็ไม่ให้ประกันตัวไอ้มินนี่นะขังอยู่เรือนจำครับไม่ให้ประกันตัวแล้วไปบอกมินนี่บอกว่าถ้าเมื่อไหร่ให้การยืนยันว่าไอ้โจ๊กรับเงินจะให้ประกันแต่ต้องชมนะเด็กคนนี้เจ๋งบอกว่าหนูไม่ให้เพราะหนูไม่ได้เคยให้ตังค์เขานะสุดท้ายทำไงก็มีรัฐมนตรีท่านหนึ่งนะไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วกันเข้าไปคุยกับมินนี่ในเรือนจำสมศักดิ์ไม่ใช่สมศักดิ์ไม่ใช่สมศักดิ์ไม่ใช่สมศักดิ์นะบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเคลียร์ให้นะเอางี้หน่วยที่จับคือกองบัญชาการไซเบอร์นะแล้วจะช่วยเคลียร์ให้นะเสร็จแล้ววันนี้มินนี่ได้ออกจากเรือนจำมาแล้วแล้วก็หนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วไม่ใช่ได้โดยการประกันตัวนะโดยพนักงานสอบสวนไซเบอร์
ทำสำนวนไม่ทันเป็นเหตุให้ฝากขังเป็นเหตุให้ศาลปล่อยตัวเข้าใจยังพี่ถ้าไม่อ่อนก็คือไม่ทันเข้าใจยังมันมีอะไรที่มีน้ำหนักทำให้อ่อนเข้าใจยังทำให้อ่อนได้ก็ต้องอ่อนทำให้ช้าได้ก็ต้องช้าไอ้มินนี่ลงหลุดแล้วมินนี่ก็เลยเป็นเหตุว่าศาลต้องปล่อยตัวเพราะว่าสอบสวนไม่ทันเป็นเหตุให้ต้องศาลต้องปล่อยตัวไอ้มินนี่เลยย้ายไปอยู่เมืองนอกแล้วไอ้มินนี่เพ่นแนบแล้วไปแล้วกูไปแล้วเพราะว่าอะไรแต่ตอนเอาโทรศัพท์ไปเนี่ยมินนี่ไปก็ไม่เห็นเส้นทางของต่อเต่าเหรอไม่เห็นเหรอเส้นทางของต่อเต่าเห็นต่อเต่าเห็นแต่ก็ไม่มีอะไรออกมาเส้นเงินพี่โจ๊กไม่มีก็อย่างนี้เส้นเงินต่อเต่ามันเห็นทุกอันอยู่แล้วแต่ก็จะเล่นในโจ๊กคนเดียวไงก็มาเล่นต่อเต่าไงต่อเต่ามีเว็บพนันมียาเสพติดใช่แต่ถามว่าสแกมเมอร์มีค้ามนุษย์ต่อเต่าน็อกเพราะใครน็อกเพราะทนายตั้มถูกไหมฮะเพราะทนายตั้มเป็นคนไปยื่นร้องที่กรตรแต่ว่าอย่าไปเข้าใจผิดว่าทนายตั้มทำเพราะโจ๊กสั่งไม่ใช่คืออย่างนี้ช่วงหลังก็ต้องเรียนตรงว่าผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับทนายตั้มแล้วเพราะว่าผมรู้ว่าเป็นอะไรนะทีนี้เมื่อก่อนผมเอ็นดูเขาเหมือนเขาเป็นเด็กที่ดีสร้างเนื้อสร้างตัวแต่ตอนหลังพอเขาเดินสไตล์เขาผมก็ไม่อยากยุ่งนะครับทีนี้ถามว่าตั้มไปทำเพราะอะไรเพราะตั้มอยากกู้เสียงคืนมาตั้มอยากได้แสงคืนมาก็เลยตั้มเดินแหลกเลยนะก็เลยไปยื่นคณะกรรมการร้องทุกข์ที่มีพี่เรวัตเนี่ยอยู่คณะกรรมการร้องทุกข์ก็สอบดึงกันไปเรื่อยนะอันนี้ต้องใช้ว่าดึงจริงนะดึงเสร็จแล้วผมก็ไลฟ์สดทีนี้นิดเดียวคดีผมกับคดีต่อศักดิ์ก็เข้าไปที่ปปชทั้งคู่อนุปปชเนี่ยมีมติ 12-0 ผมพูดผิดว่า90 12-0 ยุติเรื่องผมว่าผมนี่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเว็บพนันมีมูลต่อศักดิ์เกี่ยวข้องกับเว็บพนันนะความจริงแล้วเรื่องนี้มันจบตั้งแต่ปลายปีที่แล้วผู้ใหญ่ในปปชกรรมการปปชบางท่านก็บอกว่าโจ๊กเรื่องโจ๊กเนี่ยมันยังจบไม่ได้นะถึงแม้ว่าไม่มีพยานหลักฐานเพราะว่าต่อศักดิ์เขาเส้นใหญ่ถ้าโจ๊กจบต่อศักดิ์ไม่จบนะตายเลยผมก็บอกว่าเอาพี่แล้วอย่างนี้ผมถูกเนี่ยจะเอาผมไปรอจะเอาคนถูกไปรอคนผิดมันยุติธรรมตรงไหนอ่ะแล้วผมจะได้กลับรับราชการเมื่อไหร่ถูกไหมกรรมการเขาบอกว่าไม่ได้โจ๊กเดี๋ยวต้องหาวิธีช่วยต่อศักดิ์ให้จบก่อนนะก็ไปหาวิธีการไปสั่งให้เจ้าที่ให้ไปสอบให้กลับคำให้การต่างๆอันนี้ที่ผมรู้ข้อมูลนะจากคนในไอ้เจ้าที่ก็ไม่กล้านะไม่กล้ากลัวกลัวก็ดึงกันไปเรื่อยนะดึงไปเรื่อยจนกระทั่งอะไรครับผมก็ไลฟ์สดนะผมบอกว่าผมก็เอาเส้นเงินขึ้นเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนี้ทุกคนเป็นนักข่าวได้หมดนะพี่บอกผมก็บอกว่าถ้ากรตรยังไม่ทำผมก็จะดำเนินคดีกับกรตรทุกคน157สักพักไม่เท่าไหร่ประมาณ2 อาทิตย์ก็มีมตินะเอกฉันท์ว่าชี้มูลผบ.ต่อศักดิ์และตำรวจอีก200 กว่านายแต่อะไรครับไม่เหมือนอย่างของผมไงปกติถ้ากรตรชี้มูลเนี่ยจะต้องตั้งกรรมการวินัยร้ายแรงและให้ออกแต่ว่าไม่มีผบ.ตายกูไม่ทำแต่ที่ของไอ้โจ๊กนะทำทันทีเลยขนาดไม่มีพยานหลักฐานเส้นเงินนะทำตั้งกรรมการให้ออกเลยแต่ของผบ.ศักดิ์ชี้มูลแล้วก็ให้ชี้แจงอีก3ตอนนี้คุณต่อศักดิ์ยังอยู่ในเมืองไทยไหมทราบว่าอยู่ต่างประเทศรวมทั้งพี่กูไก่ด้วยทราบว่าอย่างนั้นทั้งครอบครัวอยู่ต่างประเทศทราบว่าอยู่อังกฤษมึงแนวโน้มไม่กลับก็คงจะไม่กลับแล้วดูข่าวแล้วเพราะว่ามันวุ่นหมดแล้วตอนนี้ถูกไหมทีนี้เนี่ยก็คือเป็นสาเหตุแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมก็ต้องเรียกว่ามันก็ย้อนมาที่องค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะวันนี้มันเสียหายมากแล้วก็เสียหายรุนแรงอย่างหนักนะครับนะวันนี้ผู้กำกับต่างๆไม่ว่าจะเป็นแก๊งผู้เฒ่าหรือว่าผบ.ตรเนี่ยจะต้องทำความโปร่งใสเรื่องแรกคือเรื่องคดีสงขลาไม่ยากก็ไปเอาสำนวนมาดูลูกน้องมันกลับคำให้การจริงไหมถ้ากลับจริงก็ต้องดำเนินคดีไล่ออกปลดออกนะครับดำเนินคดีอาญาติดคุกติดตารางไปแต่ถ้าไม่กลับคำก็ต้องแถลงข่าวให้ประชาชนข้อหาสงสัยนะเหมือนกันกรมการไซเบอร์คุณรับเงินจริงไหมจากเว็บพนันนะถ้ารับจริงนะก็ต้องดำเนินคดีแต่ถ้าไม่รับจริงผบ.ตรต้องตั้งโต๊ะแถลงเลย
ไม่มีอะไรแต่วันนี้ไม่มีใครมาพูดอะไรนะครับมีแต่มาด่าผมอย่างเดียวนะว่าผมทำลายองค์กรบ้างผมทำลายตำรวจ200,000เผาบ้านคือถามว่าวันนี้พี่ปองผมเนี่ยรักองค์กรนี้วันนี้เห็นไหมตำรวจมันเสื่อมศรัทธาประชาชนเสื่อมศรัทธาจนกระทั่งสภามีมติอนุมัติเป็นเอกฉันท์ว่าให้ตำรวจเราเนี่ยโอนไปอยู่กับผู้ว่าเห็นไหมเห็นอย่างครับหน่วยงานต่างๆตม.ไปอยู่กระทรวงมหาดไทยดีอะไรไซเบอร์ไปอยู่กับกระทรวงดีตำรวจโรงพักไปขึ้นกับผู้ว่าผมก็ถามโรงว่านะเมื่อกี้ว่าท่านโรงแล้วผมปตรจะไปทำหน้าที่อะไรอยู่ตรงไหนก็ได้เขาบอกก็เปลี่ยนเป็นเลขาผมถามว่าผมรักองค์กรนี้แต่ผมอยากให้องค์กรนี้อยู่ยั่งยืนยงเพื่อผมเหลือ5 ปีเกษียณรุ่นน้องๆจบจากโรงเรียนล้อมตำรวจมันจะได้มีที่ยืนแต่ถามว่าคุณทำแบบนี้มันจะเหลืออะไรไม่ให้รุ่นหลังล่ะมันก็เหลือแค่ซากปรักหักพังถูกไหมครับเวลาผมพูดเนี่ยโอ้ไปเอาตำรวจ200,000มาเกลียดผมคือตำรวจ200,000มาเกลียดผมเฉยๆเพราะผมไม่ได้เป็นตำรวจแล้วแต่ว่าผมพูดเนี่ยอยากจะให้องค์กรมันดีแต่ว่าวันนี้เห็นไหมพี่ปองพรบอุ้มหายอยู่ๆออกมาได้ยังไงไม่รู้เห็นไหมครับออกมาได้เพราะอะไรเพราะประชาชนไม่เชื่อมั่นการทำงานของตำรวจมันถึงออกพรบอุ้มหายมาโดยเป็นมติเอกฉันท์วันนี้ก็อีกไม่เกิน2 ปีเดี๋ยวก็เรียบร้อยหมดนะตำรวจไปอยู่ผู้ว่านะแล้วผบ.ตรไม่มีการเป็นเลขามันจะเหลืออะไรให้คนรักตำรวจถามว่าตำรวจที่เกษียณไปแล้วเนี่ยเขาก็เสียดายแล้ววันนี้แก๊งผู้เฒ่าเนี่ยทำไมไม่คิดแบบผมคือวันนี้แก๊งผู้เฒ่าจะเกลียดผมไม่ว่าแต่ว่าเรื่องอย่างนี้ต้องเห็นตรงกับผมบ้างนะครับนี่ผมเป็นข้อที่จริงพี่ปองค่ะเอาล่ะเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กต้องไปอีกที่หนึ่งนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาเป็นแขกของเรานะคะค่ะเดี๋ยวเราไปส่งเดี๋ยวพี่ไปส่งท่านผู้ฟังที่เคารพวันนี้ธรรมะเป็นธรรมะพื้นเมืองแสดงโดยพระอธิการบุญเพ็งปิยธรรมโมเจ้าอาวาสวัดใหม่ห้วยทรายตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เชิญท่านผู้ฟังได้ติดตามรับฟังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธะอาติวันนันนะนาเพติอิทังกปิลวัตถุอุปาณิสัยะนิโคทาลาเมวิหาลันโตอโปคาวะลัตอาสังอาลัตนาภากเทสีสัทธาวะโหนายโกภกวาอันว่าพระพุทธเจ้าแห่งเราตนมีตนเป็นนายนำหมู่สัตว์เข้าสู่อมตะมหาเนรปานเมื่อพระยังสถิตสำลานสลายยังเมืองกปิลวัตถุทลาสถานีเป็นนาติโคจรกามาจะละเดินน้ำบินทบาทยังลิยะบทตั้งสี่เป็นไปในนิโคทารามแก้วอันตารามนั้นแล้วก็ปรากฏซึ่งกะลิยาอันตกลงมาแห่งฝนบกขลพัดเป็นน้ำเหตุแก่ญาติแก่ญาณพยาแล้วจริงปวัติเตสนามหาเวสสันตละชาดกอันนานี้อันนามีคาถาบัตตนว่าพุทธติวันละวันนาเพอุป
ปัตนาติอนิทานนะเหตุอาการนะอันนะพระพุทธเจ้าจักอันใดเทศนาผู้มีปัญญาเปิงรู้ดังนี่อันเตอหามพระพุทธเจ้าแห่งเรากันว่าดำมากันว่าดำลัดนะตัดพญาสัพปัญญูเป็นครูแก่โลกแล้วพระพันแผ่วก็ไปเทศนายังธรรมจักกับปวัตตนสูตรในป่าอิสิปตนะมิขันธายวันอันมีในเมืองพลานาสีออกวัดสาแล้วก็เข้าไปสู่เมืองราชกนครยังอยู่เสียงฤดูหนาวเจ้ากาลุทายีก็ ขออัลลาธนาพระสัทธามีหมู่ขีนาสวัสชาติอัลละหันตามยิบมือนันตนแวดล้อมเป็นบริวารพระก็เข้าไปสู่เมืองกบิลวัตถุเพื่อหามสังฆญาติกาพี่น้องด้วยเจ้ากาลุทายีเถระอันนั้นแหละในกาลนั้นเต้าพญาเจ้าสากัญญาราชก็ปากันลีลาสุมนุมกันว่าเราจักได้หารเจ้าสิทธาตอันเป็นลูกอันหลานญาติกาอันประเสริฐแห่งเราแล้วเขาก็พิจารณาหาที่อยู่อันกวนกู้อันที่สำลานแห่งพระพุทธเจ้าก็แขวดกฎหมายว่าสวนอุทยานแห่งพญาตนป้ออันชื่อว่านิโคทาศักงามกะควรถูกเนื้อเปิงใจว่าอันแล้วกันแล้วก็กวาดเพียวประดับประดามีมือถือกันถ้ามันลานดอกไม้จักไปต้อนรับพระพุทธเจ้าจริงใจเด็กน้อยเจ้าเมืองประดับประดาด้วยเครื่องตั้งมวลไปก่อนแล้วก็ใจกุมารละกุมารลีหนุ่มน้อยประดับประดาชื่นจ้อยดีงามไปต้อนรับพระพุทธเจ้าถัดเด็กน้อยลูกเจ้าเมืองส่วนตนเต้าพญาตั้งหลายไปที่ไปเมื่อไปลูนปูจาด้วยขันทะมาลาดอกไม้แล้วนำพระพุทธเจ้าเข้าสู่นิโคทลามอันนั้นแลพระพุทธเจ้ามีหมู่อรหันตาแวดล้อมเป็นบริวารก็นั่งเหนืออาสนะอันเต้าพญาหากปูไว้ในนิโคทลามที่นั่นแล
เต้าพระอัญญาสักกัญญาลาดมีมานะกัดดังแข็งด้วยเจือจาดนามหาสมันนันตาราชนามลงมาจากกันนะว่าเจ้าสิทธาตุนี้นายังหนุ่มน้อยอันยังหนุ่มน้อยท่านเป็นหลานน้อยแห่งเราจริงจากกันจริงจากกับบุตรตีบุตรตาลูกเจ้าว่าลูกเจ้าจุงไว้ว่าสู่เจ้าจุงไว้พระพุทธเจ้าเตอนาส่วนตูข้าจักนั่งอยู่ไปหลังว่าแล้วเขาก็บอกไว้พระพุทธเจ้านั่งอยู่กันสันนั่นแลพระพุทธเจ้าก็เล็งดูอัศใสมาใจแห่งเต้าพญาตั้งหลายจริงลำเปิงในใจว่าญาติพี่น้องบอกไว้กูกวนตัดภากัตตาญาติตั้งหลายวัยควรจะแลว่านั้นแล้วความตูนแก้วก็เข้าสู่จะตุทัสสานาอันเป็นเหตุแห่งอภิญญาแล้วก็ออกจากยานสยองขึ้นสู่พื้นประตูอากาศเลี่ยนลายภายลงยังผงอันติดแปดพระบาทตังกู้ตกลงสู่หัวเต้าพญาตังหลายแล้วก็อภัยสำนันแดงอัศริยะอันเป็นลำน้ำไฟเป็นกู้กันไฟเหมือนปังเมื่อกระทำในเมืองสาวัตถีที่อากายต้นสีที่ไก่ต้นมะม่วงชื่อว่ากันดามะลุกขะวันนั้นแหละในกาลนั้นพระอัญญาสลีสุทโธธนะตุนป้อเลงพอหันอัศจรรย์อันนั้นจริงกาว่าข้าแห่งเจ้ากูในเมื่อแม่นมอุ้มเจ้ากูไปป้อจักไหวปัทะเจ้าฤาษีตนชื่อว่ากัปปิละในวันเจ้ากูเกิดป้อก็อาหารพระบาทตังกูกับขึ้นขี่อยู่เหนือหัวเจ้าละสีป้อก็ไว้พระบาทเจ้ากูตีนึ่งแล้วกะลิยาป้อไว้เจ้าแก้วเป็นปัตธรรมะวันตาในวันปลูกข่าวป้อก็เอาเจ้าไปนอนอยู่เหนืออาสนะ
อันนามีสีสวัสดิ์อันดีใต้ล้มไม้ชมภูเสียงวันค่ำล้มไม้อันนั้นก็บ่พัดผ่านหนีไปป้อหันอัศจรรย์ใจเหลือขนาดป้อจริงไว้พระบาทเจ้ากูเป็นอาจแต่เป็นตติยะทวนตติยะวันตาทวนสามเมื่อพญาสลีสุโธทนะวัยปัทภะแห่งพระพุทธเจ้าตนวิราชเต้าพญาสากยราชทั้งหลายก็บ่สมัทธาอยู่ได้จริงเอาไว้พระพุทธเจ้าเสียงจุอันโตนะพระทศพลยังยังญาติพี่น้องทองแถวเลือดอันเดียวมาจุมนุมกันในนิโคทารามบ่อนน้อยเป็นยอดซอยจอมซอยญาติตั้งหลายส่วนว่าบริษัทมวลหมู่อันมาอยู่ที่อันนั้นก็ตั้งอยู่ในอารมณ์อันเดียวกันเพื่อจักฟังธรรมวันนั้นแหละในกาลนั้นท่านในกาลนั้นหาฝนโซนเมฆทลาไหลหลังทางตกลงมาสะสูเป็นฝนบกคันลพัดอยู่ปุ่นอัศจรรย์น้ำฝนนั้นมีวันอันแดงเหมือนดังนำข้างมีเสียงอันร้องข้างแล้วก็ไหลหลังลงมาภายใต้แผ่นดินคนตั้งหลายฝูงอันใดบ่มีใจใครจุ่มใครล้ำดังอันว่าใครจุ่มใครอันลำดังอันมาตาว่าต่อมาน้ำนึ่งก็บอดตังอยู่ในตนเหมือนดังต่อมน้ำบอดตังอยู่เหนือใบบัวนั่นแหละเหตุดังอันป้อเหตุดังอันฝนอันนั้นชื่อว่าบุคคลพัฒนาบริษัทตั้งหลายหันอัศจรรย์นั้นเกิดเป็นอันเอิดมากอันหนักอันภิกขุทั้งหลายก็บังเกิดอัดบังเกิดยังคำจาในธรรมสภากะสาลาอันสาลาและอันนี้และอันนั้นนี้ดูลาอาวุโสหาฝนบุคคลพัฒนาตกลงมาในที่สุมนุมญาติอากาแห่งพระพุทธเจ้าก็ด้วยอนุภาวะบุญแห่งพระพุทธเจ้านั้นแหละ
ควรงืดอัศจรรย์ใจนักแลที่นั้นพระพุทธเจ้าได้ยินด้วยหูทิพย์ด้วยได้ยินคำจากเจ้าภิกขุทั้งหลายด้วยทิพโสตวิญญาณแห่งงานโตนมักปุงลงยังหาฝนแก้วคือธรรมเทศนาพระจริงลีลาลีลาออกจากพระคันธกุฎีภาคลงมาด้วยพุทธลีลาองค์อาจเหมือนในไกรสอนลาดออกจากคูหานั่งเหนือจะนั่งเหนือสะอันนางามองค์อาจแล้วจริงปาสัตมาภิกขุตั้งหลายในภิกขุภิกขเวดูลาภิกขุทั้งหลายท่านทั้งหลายมาประชุมจุมนุมกันด้วยคาถาอันใดไปตันนั้นแล้วบัวละมวลพระตถากัตตะมาจวนต้านอันต่างหลายนั้นท่านต่างหลายนันจาเมื่อนั้นเจ้าภิกขุต่างหลายจริงอาคารว่าขานแด่พระพุทธเจ้าผู้อาคาตั้งหลายมาจุมนุมกันด้วยกันด้วยคำจาเรื่องอันนี้แล้วพระตุนแก้วสัพพันอยู่กล่าวว่าดูลาภิกขุตั้งหลายหาฝนบุคลปัตตกลงมาในติสูตรจุมนุมญาติกัตตาตินุมญาติกตามกัลละกิริยาอันนั้นมาจริงมาอุคลปัตติจุมนุมญาติกาพระตถาคตในอติในชาตินี้ชาติในชาตินี้ตีเตียวนี้บ่มีเลยแม้ในชาติก่อนตันก่อนตันในจิตในจติก่อนหาฝนบกขลับพัดก็ตกลงในญาติจุมนุมญาติกาพี่น้องพระตัดทางกันตะบังปางเมื่อเป็นพญาเวสสันตละวันนั้นแลพระพุทธเจ้ากล่าวเต้านั้นแล้วตูนแก้วก็โออากาศอลาตนาขอภิกขุตั้งหลายจริงโยอัญชุลีไว้ว่าปันเตข้าแด่พระพุทธเจ้าหาฝนบกขลับพัดตกลงมาในญาติชุมนุมญาติอากา
แห่งเจ้ากูบ่หอนปรากฏแก่ผู้ปรากฏแก่ผู้ขาดตั้งหลายขอเจ้ากูจงภายโพธเทศนาแจ้งแก่แจ้งแก่สุดเหตุเทศนานี้เทศนาแจ้งแก่สุดผู้ขาดตั้งหลายแต่เติดที่นั้นพระพุทธเจ้าจริงเอาจริงนำเอามายังมหาเวสสันตละชาดกอาจารย์ตกะธรรมมเทศนาว่าดังว่าอติเตภิกขเวดูลาภิกขุทั้งหลายกูพระตถาคตาอติเตภิกขเวสีวิลัตเถเชตุทะนะกะเลสีวิมหาลาจานามะธรรมเมนะลัตสังพระเชภากาเลสิดังนี้เป็นอันตนว่าภิกขุเขาเวดูลาภิกขุทั้งหลายในอติตอาการล่วงคามมาแล้วเสียงจินลการมีพญาตนหนึ่งชื่อว่าศรีวิราชมหาราชาสาตาจาเสวยราชการบ้านเมืองโดยชอบโดยราชธรรม10 ประการในเมืองเชตุตะละนครอันมีในเมืองในคงเขตเมืองศรีวิราชพญาตนนั้นหากอันใดหากใดลูกชายคนหนึ่งว่าสันอันสายยันราชกุมารเมื่อนั้นถึงกาละกวนราชาพิเศษอันเต้าเต้าบรมเอกอธิดาก็นำมาหายังราชธิดาลูกสาวพญามัทธราชโตชื่อว่าพุทธสันดีแล้วก็เอาเวนคนราชสมบัติตั้งมวลแก่สันไสกุมารตั้งยังพุทธสันดีเป็นอักกมเหสีแห่งสันใจยันราชวันนั้นแหละที่นี่จักจะยังพระบุญเรืองสมปานมหาจยาราชตั้งหลายอนาปิตาธิราชแห่งพญาแห่งพระเจ้าวิปัสสิเสวยราชการบ้านเมืองชื่อพันธมตินกรในเมื่อพระเจ้าวิปัสสีอาศัยพันธุมตินกรเป็นที่โคจรคามสำลานนั้น
ด้วยอิริยาบถทั้งสี่ก็ในที่ป่าจือมิขทายวันอันเป็นที่อภัยแก่เนื้อตั้งหลายดังยามนั้นมีพญาตุนนึงก็ใจมายังตกมายังดอกไม้กวนนางกามได้แสนคามกันกับแก่นจันแดงแก่ลูกสาวพญาจุมปูมัติผู้ปี้และดอกไม้คำนั้นแก่นางผู้น้อง2 ปีน้องจริงจากกันว่าสันนี้เล่าตั้งบอกควรบริโภคบรรณาการอันนี้ควรเอาไปบูชาพระพุทธเจ้าก็บอกแก่พญาตุนป้อพญาเจ้าก็ว่าดีราชธิดาตุนปี้ก็บทแก่นจันแดงนี่ออกอ่อนสุขุมานแล้วเจือจันนั้นด้วยสุขันโทตกะแก้วส่วนราชธิดาผู้น้องลาก็จ้างคำผู้สลัดแต่งแปลงเป็นดอกไม้คำแล้วนางตั้ง2ก็ได้ไปถวายพระพุทธเจ้านางผู้ปี้ก็บูชาพระพุทธเจ้าด้วยต้นกันทะจวนจันนั้นเหลือแก่นั้นก็อันใดลาภาสขันนันทะกุดีราชแล้วก็ตั้งคำพาทนาว่าด้วยเตจะเอาละมันปล่อยบอกให้ได้เอาแล้วเนาะได้กี่สรุปสรุปได้วันนี้เอาได้กี่กระป๋อก่อนเนาะเทศนาธรรมเนี่ยไอ้ทศพรนี่แหละอันนี้แหละเกี่ยวกันนะธรรมทศพรทศพรหิมทศพรเนี่ยเป็นกันแรกเนี่ยก็ได้เอาเทศนามาอย่างว่าบางทีมันก็ชันเข้าตอนแล้วใหม่ๆนะรู้สึกว่ามันก็ให้ง่วงพองแล้วก็วันนี้ก็เต็ดบางอีกับปอก่อนเนาะขออนุโมทนากับคุณสมพรเจ้าหน้าที่สถานีและท่านผู้ฟังทั้งหลายขอให้มีความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันขออนุโมทนาที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นก็เป็นการแสดงพระธรรมเทศนาพื้นเมืองจากพระอธิการบุญเพ็งปิยธรรมโมเจ้าวาดวัดใหม่ห้วยทรายตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ท่านได้มีธรรมเมตตาแสดงธรรมเทศนาพื้นเมืองก็ติดตามรับฟังกันได้ในคราวครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทางสายเอกดำเนินรายการโดยพระประชานาถมุนีเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์เจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ท่านมีธรรมเมตตากล่าวธรรมะดังนี้สิ่งที่เรารู้มันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงและแปรสภาพไปตามกาลเวลาดังสามีที่มีสติ
สามีแล้วก็จะเกิดความสงบอยู่เหนืออารมณ์ภรรยาอยู่เหนืออารมณ์ของลูกๆเช่นเดียวกับภรรยาที่มีสติภรรยานั้นก็จะเป็นผู้ที่อยู่เหนือสามีตนเองภรรยาที่มีสติภรรยานั้นก็จะเป็นผู้ที่มีความสงบอยู่กับความทุกข์นั้นได้อยู่กับความทุกข์นั้นได้อยู่เหนือความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นขนาดนั้นได้ในพวกเราทั้งหลายเราจะเห็นว่าสติจะก่อการกำเนิดคำว่ามั่นคงสามีภรรยาคนใดคนหนึ่งขอให้มีสติก็พอถ้าสามีภรรยาคู่นั้นขาดสติทั้งคู่นั้นอยู่กันไม่ได้สามีภรรยาคู่นั้นจะกลายเป็นศัตรูของกันแต่ถ้าสามีภรรยาคู่ไหนคนใดคนหนึ่งมีสติเนี่ยมันยังเป็นมิตรต่อกันยังให้อภัยกันเหมือนแม่อภัยให้กับลูกจะทำผิดกี่สิบครั้งแม่กับพ่อก็ลดโทษยกโทษให้กับลูกเช่นเดียวกับสามีหรือภรรยาคนใดคนหนึ่งที่มีสติก็จะยกโทษให้กันและกันให้โอกาสกันและกันได้เริ่มต้นใหม่นี่แหละคือสติมันมีพลังในพวกเราทั้งหลายครอบครัวใดที่ได้สามีมีสติครอบครัวนั้นจะโชคดีครอบครัวใดได้ภรรยามีสติครอบครัวนั้นก็โชคดีคำว่าโชคดีก็คือสตินี่แหละผู้ที่ประกอบอาชีพมีสติก็ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพผู้ปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าลูกจ้างนายจ้างมีสติก็ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพนั้นๆในพวกเราทั้งหลายผู้ปฏิบัติธรรมมีสติก็ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นสติจึงเป็นเหตุให้เกิดคำว่าสำเร็จเรามีสติเราจะประสบความสำเร็จที่เกิดจากสตินั้นปราศจากสิ่งที่เป็นโทษมีแต่คุณประโยชน์ตรงกันข้ามความสำเร็จเกิดจากความคิดความสำเร็จเกิดจากความคิดเนี่ยเป็นความสำเร็จที่เป็นโทษเป็นสิ่งที่เป็นโทษต่อชีวิตอาชีพหน้าที่ครอบครัวของเราความสำเร็จเกิดจากความคิดเป็นสิ่งที่มีโทษเพราะความคิดคือความโลภความโกรธความหลงความคิดประกอบไปด้วยความอยากในพวกเราทั้งหลายมันเป็นสิ่งที่เป็นโทษอยู่ในความคิดเพราะถ้าความสำเร็จเกิดจากความคิดมันจึงเกิดปัญหาเป็นปัญหาดังสังคมที่เรารู้อยู่ปัจจุบันมีเงินแสนเงินล้านที่สุดก็ถูกยึดมีเงินหลายล้านก็ถูกยึดเห็นไหมเพราะความสำเร็จนั้นเกิดจากความคิดมันเป็นโทษต่อชีวิตเป็นโทษต่อการครอบครองความสำเร็จที่เราได้มาเช่นข้าราชการได้มาซึ่งฐานะตำแหน่งในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาถ้าข้าราชการได้ตำแหน่งในเดือนตุลาคมประกอบไปด้วยศีลทั้ง5 ข้อเนี่ยจะทำให้ข้าราชการผู้นั้นมั่นคงขนาดเดียวกันข้าราชการได้ตำแหน่งเกิดจากการล่วงละเมิดศีล5 ข้อเนี่ยการได้มาซึ่งตำแหน่งนั้นไม่มั่นคงนะพวกเราทั้งหลายสติมันจะให้เราอยู่กับความเป็นจริงความจริงก็คือสิ่งที่สร้างสรรค์ชีวิตให้จิตใจเบิกบานผ่องใสตลอดเวลานั่นคือสติส่วนความคิดนั้นจะทำให้จิตเศร้าหมองสะเทือนหวั่นไหวตลอดเวลาในพวกเราทั้งหลายเราอยากเห็นความคิดไหมก็เหมือนเราอยากเห็นความคิดก็เหมือนลูกของเรานั่นแหละ
ลูกส่วนมากจะทำให้แม่สะเทือนหวั่นไหวเศร้าโศกเสียใจทุกข์ใจอยู่ตลอดเวลานั่นแหละคือความคิดส่วนพวกเราทั้งหลายส่วนสติเปรียบเสมือนแม่จะไม่ทำให้ลูกร้องไห้เสียใจสะเทือนและหวั่นไหวจะทำให้แม่นั้นจะทำให้ลูกมีแต่ความสุขมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นสติจะอยู่กับความเป็นจริงสติอยู่กับความเป็นจริงดังเช่นสามีมีสติสามีก็จะคิดถึงภรรยาตัวเองตลอดเวลาอยู่กับความเป็นจริงจะไม่ออกเส้นทางนอกคำว่าสามีจะอยู่ในเงื่อนไขของคำว่าสามีตลอดเวลานั่นแหละคือสติอยู่กับความเป็นจริงเช่นเดียวกับภรรยาจะรักษาคำว่าการเป็นภรรยาของที่ดีของสามีเมื่อเรามีสติภรรยาก็จะทำหน้าที่การเป็นภรรยาด้วยสตินี่แหละจะรักษาคำว่าการเป็นภรรยาที่ดีของสามีจะไม่ออกเส้นทางของคำว่าภรรยาที่ดีสติจะรักษาคำว่าภรรยาสติจะรักษาคำว่าการเป็นสามีขนาดเดียวกันสติเป็นผู้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขจิตเป็นผู้แก้ไขจิตเช่นสามีหลงทางหลงผิดไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นเนี่ยพอมีสติได้ละจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขจิตให้จิตเห็นความจริงให้จิตอยู่กับความเป็นจริงจนถึงที่สุดก็ยอมรับความเป็นจริงยอมรับความเป็นจริงแต่พวกเราทั้งหลายสติจะเป็นผู้รักษาสติจะเป็นผู้ที่ส่งเสริมสติจะเป็นผู้พัฒนาจิตของเราส่งเสริมจิตของเราพัฒนาจิตของเรายกระดับจิตของเราให้ดียิ่งขึ้นไปแต่พวกเราทั้งหลายเราจะเห็นได้ว่าสตินั้นมันจะเป็นผู้ที่เตือนสติเราตลอดเวลาผิดสติมันก็เตือนถูกสติมันก็เตือนสติจะเป็นผู้เตือนจิตตลอดเวลาถ้ามันผิดสติมันก็เตือนจิตให้เราละและถอยออกอยู่ห่างๆแต่ไม่พวกเราทั้งหลายสติมันก็เตือนจิตเราให้เราต้อนรับความดีให้เราอยู่กับความดีอยู่กับความดีอยู่ใกล้ความดีแต่แม้สติมันก็เตือนทั้งสองอย่างสติมันเตือนจิตให้อยู่กับความดีงามเช่นให้สติมันจะเตือนจิตและให้จิตละอาศัยศีลสมาธิปัญญาสติมันจะเตือนจิตเราอย่าอยู่ห่างศีลสมาธิปัญญามันจะบอกให้เราอย่างนี้สติมันก็จะบอกว่าศีลสมาธิปัญญาเป็นสิ่งที่มีคุณค่าต่อจิตเป็นสิ่งที่จิตพึงอยู่ใกล้อยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วเกิดประโยชน์เป็นประโยชน์ต่อจิตสติมันจะเตือนแบบนี้พวกเราทั้งหลายอะไรก็แล้วแต่อย่างที่บอกละมันต้องมีสติที่จะแก้ไขทุกอย่างสติเป็นผู้แก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างขนาดเดียวกันสติก็เป็นผู้พัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขสำเร็จก็เพราะสติจะพัฒนาสำเร็จก็เพราะสติจะแก้ปัญหาสำเร็จก็เพราะสติการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ถ้ามีสติก็จะเปลี่ยนแปลงได้ง่ายถ้าเราขาดสติก็จะเปลี่ยนแปลงได้ยากสติประกอบไปด้วยสัจจะวิริยะขันติสติประกอบไปด้วยสติสัจจะวิริยะขันติเปลี่ยนแปลงไปสู่ความดีงามยิ่งขึ้นไปเช่นคนยากจนมีสติมีสัจจะมีวิริยะขันติ
คนยากจนจะกลายเป็นคนที่มีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้ชีวิตจึงเกิดคำว่าการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความดีงามเราขาดสติก็ขาดเมื่อเราขาดสติก็ขาดสัจจะขาดวิริยะขาดขันติก็ให้เราคงสภาพคำว่ายากจนเหมือนเดิมยากจนเหมือนเดิมอดอยากเหมือนเดิมนี่แหละพวกเราทั้งหลายสติจะเป็นผู้เปลี่ยนแปลงชีวิตสติเป็นผู้ยกระดับจิตสติจะเป็นผู้เปลี่ยนแปลงอยู่ทำให้เราอยู่ดีกินดียิ่งขึ้นไปในพวกเราทั้งหลายเมื่อเรามีสติเราก็จะเป็นคนที่อดทนเมื่อเรามีสติเราจะเป็นบุคคลที่มีวิริยะภาคเพียรเมื่อเรามีสติเราจะใช้สมาธิเมื่อเรามีสติเราจะงดใช้ความคิดนะพวกเราทั้งหลายสำคัญที่สุดก็คือสติมันจะให้เราใช้สมาธิมันจะไม่ให้เราใช้ความคิดก็อาศัยแค่ตาเห็นรูปจะไปตัดสินใจก็ไม่ได้ความคิดอาศัยแค่หูอย่างเดียวแต่ถ้าสตินั้นจะต้องอาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจรวมกันเป็นหนึ่ง6 คนถูกคน6 คนนี้ต้องยอมรับเช่นตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะทั้ง6ต้องมีเสียงเดียวยอมรับกันเป็นเอกภาพนี่แหละคือความสงบในพวกเราทั้งหลายพวกเราต้องมีสติพิจารณาว่าสติเป็นผู้พัฒนาจิตถ้าเรามีสติสิ่งที่ตรงข้ามกับสติก็ทุเลาเบาบางลงความโลภความโกรธความหลงก็ทุเลาเบาบางลงถ้าเรามีสติมันก็จะไปหยุดยั้งสิ่งที่เรารู้สึกได้เพราะสตินั้นจะเป็นผู้หยุดสติจะเป็นผู้หยุดสิ่งที่เป็นอธรรมสิ่งที่เป็นอกุศลถ้าเรามีสติพวกเราทั้งหลายถ้ามีสติมันก็จะมีพลังให้เราอยู่เหนือความโลภความโกรธความหลงอีกเรามีสติพวกเราทั้งหลายสิ่งที่ไม่มีค่าก็คือความโลภความโกรธความหลงเป็นสิ่งที่ไม่มีค่าสำหรับสติสิ่งที่มีค่าสำหรับสติก็คือความสงบเกิดขึ้นที่กายที่จิตที่ใจของเรานี่คือสำคัญที่สุดในพวกเราทั้งหลายเราต้องพิจารณาทุกวันนี้คนทั้งโลกมีแต่ความคิดทุกวันนี้คนทั้งโลกใช้ความคิดนั้นเป็นเรื่องเฉพาะส่วนตนจะเห็นแต่ผลประโยชน์ส่วนตนจะเห็นแต่ได้ที่เราจะต้องได้ในความได้ของเรามันทำลายความเสียหายให้กับบุคคลอื่นเราไม่สนใจเห็นไหมแล้วเราว่ามันอยู่กันเรียกว่าความคิดอยู่กับความไม่เป็นจริงจากที่เราได้แต่เราก็ไปทำสิ่งนั้นไปทำสิ่งที่เราได้เนี่ยเกิดความเสียหายอีกในพวกเราทั้งหลายความคิดมันเป็นเฉพาะส่วนตนมันยังไม่เป็นของสากลถ้ามันเป็นของสากลแล้วมันต้องอาศัยสมาธิต้องอาศัยสติมันจะทำสิ่งใดมันจะไม่ให้สิ่งรอบๆตัวนั้นปริบทนั้นเกิดความเสียหายเดือดร้อนดังลูกที่มีสติจะไม่ทำให้พ่อแม่ร้องไห้เสียใจนั่นแหละนั่นแหละคือจะต้องคิดถึงรอบผลเสียผลลัพธ์ได้คิดถึงสิ่งที่มันเป็นบวกสิ่งที่มันเป็นลบปรากฏกับเราไม่ให้เกิดกระทบกับพ่อกับแม่กับบุคคลอันที่เราเป็นที่รักของเรานี่แหละคือตัวสตินี่คือตัวสมาธิมันจะมองรอบด้านแต่ส่วนความคิดนั้นไม่เป็นความคิดก็ความคิดคือความอยากความคิดคือความโลภเห็นแต่ตนเองเป็นหลักการได้มาซึ่งวัตถุสิ่งของต่างๆเราจะไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อน
เราจะเอาให้ได้สภาพโลกมันจึงเป็นเช่นนี้สภาพมนุษย์โลกมันจึงอยู่แบบลำบากอดอยากเพราะเราใช้ความคิดถ้าชาวโลกกลับมาใช้สติแล้วโลกใบนี้จะสงบสุขครอบครัวก็สงบสุขเพราะครอบครัวใช้ความคิดครอบครัวจึงเกิดคำว่าวุ่นวายครอบครัวใดที่ใช้สติครอบครัวนั้นจะสงบสุขอย่างที่บอกแล้วว่าสติจะรู้เท่าทันสิ่งที่เหตุการณ์ที่มันเกิดเหตุการณ์ที่มันเกิดเนี่ยเป็นลบเนี่ยเช่นลูกโมโหหงุดหงิดไม่พอใจพ่อและแม่อย่างเนี้ยแม่ก็มีสติจะอยู่เหนือลูกตนเองแม่ก็มีสติจะควบคุมอารมณ์จะไม่โต้ตอบไม่ตอบสนองที่ลูกสำแดงอาการออกอาการโต้ตอบแม่ว่าให้แม่แสดงกิริยาอาการให้พ่อกับแม่เห็นไหมพ่อแม่มีสติพ่อแม่ก็หยุดอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่พอใจนั้นได้ในพวกเราทั้งหลายนี่แหละคืออานุภาพของธรรมะในสตินั้นมันจะมีพลังพวกเราทั้งหลายมันเป็นประโยชน์เรากลับมาสนใจสติมากกว่าสนใจจิตจิตของเรามันไปอาศัยความคิดมันก็ไม่มีคำว่าจบสิ้นถ้าจิตอาศัยสติมันจะมีคำว่าจบสิ้นมันจบสิ้นด้วยสติกับปัญญาชีวิตโลกวันนี้มันจบชีวิตของเรามันอาศัยความคิดมันจะไม่มีคำว่าจบสิ้นและไม่มีคำว่าสิ้นที่สิ้นสุดไม่มีคำว่าจบสิ้นและสิ้นสุดเพราะความคิดก็เหมือนเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A สายพันธุ์ B แปรสภาพไปตลอดเวลาเป็นไวรัสสารพัดไวรัสที่อยู่ในร่างกายของเราเห็นไหมไวรัสงูสวัสด์นึกดูนี่มันไปหมดแรกคือความคิดมันแปรสภาพมันเหมือนเชื้อโรคนั่นแหละคือความคิดของเราในพวกเราทั้งหลายเราต้องพิจารณาสตินั้นเป็นเครื่องป้องกันสติเป็นเครื่องป้องกันความคิดสติเป็นผู้ควบคุมความคิดสติเปรียบเสมือนวัคซีนสติเปรียบเสมือนวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A สายพันธุ์ B เราฉีดวัคซีนเห็นไหมป้องกันอย่างนั้นแหละแต่พวกเราทั้งหลายป้องกันโรคสารพัดโรคนั่นคือสติเป็นเครื่องป้องกันถ้าสติมีตัวตนก็เหมือนเชื้อก็เหมือนยาวัคซีนนั่นแหละเหมือนวัคซีนที่เราไปฉีดป้องกันสายพันธุ์ A สายพันธุ์ B เนี่ยไข้หวัดใหญ่พวกเราทั้งหลายสติเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราต้องให้จิตพึ่งพาสติเราต้องให้จิตอาศัยสติเมื่อเราอาศัยสติจิตก็จะอยู่กับความเป็นจริงจิตก็จะละความคิดจิตก็มาแสวงหาความสงบจิตมันก็ละความสุขจิตมันก็ทิ้งความทุกข์ถ้าสุขยังเกิดทุกข์ยังเกิดอยู่ในกายความสงบมันจะไม่เกิดเพราะฉะนั้นสติมันจึงบอกให้จิตละทุกข์ละสุขความสงบถึงจะเกิดถ้าตลับใดจิตแล้วจะมีสุขมีทุกข์ความสงบมันจะไม่เกิดเพราะสุขก็ดีทุกข์ก็ดีเป็นสิ่งที่กีดขวางกั้นความสงบในพวกเราทั้งหลายเราจะต้องละความสุขความทุกข์เราจะต้องอยู่เหนือความสุขความทุกข์ความสงบถึงจะเกิดความสงบถึงจะเกิดเราต้องอยู่เหนือมันแต่พวกเราต้องพิจารณาว่าชีวิตของเรานั้นมันต้องอาศัยธรรมพึ่งพาธรรมแม่มีสติแม่มีสติแม่นั้นก็มีความสุขแม่มีสติแม่ก็เป็นผู้สร้างความสุข
แม่มีสติแม่ก็เป็นการมอบความสุขให้กับลูกตนเองและแล้วว่าสติเนี่ยพวกเราทั้งหลายสร้างความดีงามให้กับชีวิตของเราสติได้สร้างความดีงามส่วนความคิดทำลายความดีงามของเราความคิดคือตัวทำลายนะสติเป็นผู้ที่สร้างชีวิตเราให้เกิดความดีงามสติเช่นฤดูหนาวกำลังปรากฏขนาดนี้สติมันก็รู้ว่าเรามีเสื้อกันหนาวอยู่เสื้อกันหนาวปีที่แล้วที่เราซื้ออยู่มันก็ยังมีอยู่ใช้ได้อยู่สติมันก็บอกให้เราใช้เสื้อกันหนาวตัวเก่านี่แหละมันสร้างสรรค์ชีวิตเรานี่แหละมันทำให้ชีวิตเราเกิดความดีงามส่วนความคิดในพวกเราทั้งหลายปีที่แล้วเราก็ซื้อเสื้อกันหนาวปีนี้ฤดูหนาวกำลังปรากฏมันก็จะความคิดมันก็ต้องการซื้อเสื้อกันหนาวตัวใหม่อีกนี่แหละความคิดคือความโลภคิดเองเองใส่เสื้อกันหนาวตัวใหม่ไม่จะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้คิดเองเองใส่เสื้อกันหนาวตัวเก่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าความคิดอยู่กับความไม่เป็นจริงส่วนสตินั้นอยู่กับความเป็นจริงคือใส่เสื้อกันหนาวตัวใหม่ตัวเก่าใส่แล้วเป้าหมายคือวัตถุประสงค์ก็คือให้ร่างกายอบอุ่นให้ร่างกายอบอุ่นนั่นแหละคือเป้าหมายของการใส่เสื้อผ้าผู้ที่มีสติผู้ที่อาศัยสติจึงอยู่กับความเป็นจริงเสื้อก็ใส่เสื้อหลายๆตัวซ้อนกันมันก็สามารถทำให้ร่างกายอบอุ่นได้เนี่ยนี่แหละคือผู้ที่มีสติก็ไม่ต้องใช้เงินแต่คนที่ขาดสติไปอาศัยความคิดจะซื้อเสื้อกันหนาวฤดูหนาวทุกปีก็ซื้อเสื้อแล้วซื้อเสื้อกันหนาวทุกปีพวกเราทั้งหลายเนี่ยไอ้จิตผู้ไม่รู้มันก็สะสมดังคนจำนวนมากสะสมเสื้อผ้านั่นแหละซื้อตัวแล้วตัวเล่าซื้อตัวแล้วตัวเล่ากางเกงเสื้อผ้าน่ะไม่มีที่สิ้นสุดมันจะไปจบตรงไหนล่ะพวกเราทั้งหลายความคิดไม่มีที่สิ้นสุดบอกให้เรารู้ชีวิตเราจะสิ้นสุดได้ต้องมีสติจิตเราจะมีสิ้นสุดได้ต้องสติสตินี่แหละจะทำให้ความสุขมีวันที่สิ้นสุดสตินี่แหละจะทำให้ความทุกข์มีวันที่สิ้นสุดสตินี่แหละจะทำให้ความโลภมีวันที่สิ้นสุดความโกรธมีวันที่สิ้นสุดความหลงมีวันที่สิ้นสุดสติถ้ามีตัวตนก็เหมือนน้ำยาล้างห้องน้ำนะสติถ้ามีตัวตนก็เปรียบเสมือนน้ำยาล้างห้องน้ำวิกซองความโลภความโกรธความหลงความสุขความทุกข์เปรียบเสมือนคราบที่มันเปื้อนติดฝาผนังห้องน้ำนะเราเอาน้ำยาล้างห้องน้ำวิกซองเป็นลาดลงนี่มันจะออกสิ่งคราบที่เปื้อนมันออกหมดในพวกเราทั้งหลายคราบที่เปื้อนออกหมดจึงฝากให้พวกเราได้มีสตินั้นมันมีพลังและมันมีอานุภาพกำจัดขจัดสิ่งที่เป็นอธรรมสิ่งที่เป็นอกุศลออกไปจากกายออกไปจากจิตสติเป็นผู้ที่สร้างสรรค์ให้กายกับจิตอยู่กับศีลสมาธิปัญญาให้กายกับจิตอาศัยสัจจะวิริยะขันติเรียกว่าสติสัจจะวิริยะขันติมันก็มีค่าเท่ากับยามเฝ้าบริษัทเท่ากับพนักงานอยู่บริษัทจะทำหน้าที่ปกป้องผลประโยชน์ของบริษัทจะสร้างสรรค์บริษัทให้เกิดคำว่าเจริญรุ่งเรืองงอกงามนั่นแหละสติสัจจะวิริยะขันติเราจะเห็นว่าพนักงานบริษัทไหนก็แล้วแต่มีสติก็จะเป็นผู้ปกป้องผลประโยชน์ของบริษัทพนักงานคนไหนที่มีแต่ความคิดก็จะทำลายผลประโยชน์ของบริษัทเพราะเราบอกแล้วว่าความคิดอยู่กับความไม่เป็นจริงสติอยู่กับความเป็นจริงจะปกป้องในพวกเราทั้งหลายบุคคลที่มีสติเดินผ่านก๊อกน้ำ
ก๊อกน้ำมันเปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ยคนที่มีสติก็จะเป็นผู้ที่เสียสละบุคคลที่มีสติก็จะเป็นบุคคลที่เห็นผลประโยชน์ก็ไปปิดก๊อกน้ำปิดวาล์วน้ำเห็นไหมไม่ให้น้ำมันไหลไม่ให้น้ำมันออกเสียดายน้ำนี่แหละผู้ที่มีสติเป็นผู้ที่ปกป้องผลประโยชน์ทั้งที่ไม่ใช่ของเราแค่เราเดินผ่านก็จะไปปิดก๊อกน้ำวาล์วน้ำได้ส่วนคนที่มีความคิดจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเป็นคนที่มีความคิดเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเห็นก๊อกน้ำมันไหลตรงนั้นมีคนเปิดก๊อกน้ำไว้วาล์วน้ำไว้น้ำมันไหลมันก็เดินผ่านมันไม่รู้สึกใดๆทั้งสิ้นนั่นแหละคนที่มีความคิดจะเห็นแก่ตัวมันจะไม่เสียสละก็ปล่อยให้น้ำมันไหลอย่างนั้นแหละมันไม่สนใจพวกเราทั้งหลายคนที่มีสติกับคนที่มีความคิดแตกต่างคนที่ใช้สติคนที่ใช้ความคิดก็แตกต่างกันเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายคนที่บำเพ็ญตนเป็นสาธารณประโยชน์คนนั้นแหละมีสติพวกเราทั้งหลายคนที่สนับสนุนบุคคลที่บำเพ็ญตนต่อสาธารณประโยชน์คนเหล่านั้นก็มีสติเห็นไหมรู้ว่าองค์กรนี้วัดนี้สถานที่นี้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเขาก็ไปสนับสนุนให้ข้าวปลาอาหารปัจจัย4เงินทองไปสนับสนุนองค์กรนั้นให้เป็นตัวแทนเราทำดีเพื่อชาติเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองอย่างนี้ผู้ที่มีสติคือจึงเป็นผู้ที่เสียสละดังครูบาเจ้าศรีวิชัยเห็นไหมเป็นผู้ที่เสียสละสร้างถนนขึ้นสู่พระธาตุดอยสุเทพเห็นไหมนั่นแหละผู้ที่มีสติบำเพ็ญตนประพฤติตนเป็นประโยชน์เกิดประโยชน์ดังครูบาเจ้าศรีวิชัยหลวงปู่มั่นก็เป็นผู้ที่มีสติสลัดความสุขของตนเองไปแสวงหาความจริงอันที่แท้จริงก็คือแก่นแห่งธรรมหลวงปู่มั่นจึงได้พบธรรมบรรลุธรรมหลวงปู่มั่นจึงเอาธรรมที่รู้ธรรมมาอบรมสั่งสอนสาวกทั้งหลายสั่งสอนลูกศิษย์ทั้งหลายสั่งสอนพระสงฆ์ทั้งหลายให้รู้ตามและปฏิบัติตามสืบเนื่องต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันนี้แต่ที่เพราะสตินั่นแหละพวกเราทั้งหลายจะเป็นผู้เสียสละเพราะนั้นหลวงปู่มั่นก็เป็นผู้ที่เสียสละไม่เห็นแก่ส่วนตนเห็นแก่ประโยชน์ของชาติศาสนาของโลกเป็นหลักเพราะฉะนั้นหลวงปู่มั่นจึงได้ค้นพบความจริงเสียสละหลวงปู่มั่นเสียสละการเป็นมนุษย์หลวงปู่มั่นจึงอยู่เหนือมนุษย์เพราะหลวงปู่มั่นมีธรรมนี่แหละทำให้เราอยู่เหนือมนุษย์ในพวกเราทั้งหลายทำให้เราอยู่เหนือมนุษย์หลวงปู่มั่นมีธรรมหลวงปู่มั่นจึงอยู่เหนือมนุษย์ทั้งประเทศไทยหลวงปู่มั่นจึงอยู่เหนือมนุษย์ทั้งโลกเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายธรรมเนี่ยจึงอยู่เหนือโลกธรรมได้อยู่เหนือโลกธรรมได้อยู่เหนือธรรมชาติในพวกเราทั้งหลายธรรมอยู่เหนือธรรมชาติร่างกายของหลวงปู่มั่นหลวงครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นธรรมชาติแต่หลวงปู่มั่นครูบาเจ้าศรีวิชัยปฏิบัติตนประพฤติตนด้วยธรรมให้อยู่เหนือธรรมชาติหลวงปู่มั่นจึงอยู่เหนือคนทั้งโลกที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นเป็นรายการทางสายเอกดำเนินรายการโดยพระประชานาถมุนีเจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนาเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์ตำบลทัตตารามอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เชิญท่านติดตามศึกษาธรรมะการปฏิบัติธรรมได้ในคราวครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับชยาสนากตาโพธาเชตวามารังสวาหานังจตุสาจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพธาอันทเวสตินาย
กาสัพเพปเตนทิตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราสิเสปเตนทิโตไมหังโกโทธัมโมทวิโลจเนสังโฆปเตนทิโตไมหังปุเรสัพพคุณากโรหะทะเยเมอนุโรธโทสาเรโพโทจะทังกิเนโกนันโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกนากิเนสวะเนไมหังอาสุงอานันทราอุโรกาสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามาโสตะเกเกสันเตเตนทิภาคาสเมงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโวกุมารกาสโปเทโรมเหสิเจนตวาทโกโสมัยหังวัฒเนนิจังปเตทาสิกุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาเลนันทสิวะเดเทราปัจจอิเมชาตานราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิระเตเจนะอังคมังเกสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิตังคิเนเมตสุตกังอาชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปเรตันจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานานาวรสังยุตตาสัตตาปาการรังกตาวาตาเปตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสเกเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาชังหิวิหารันตังมหิตะเลสัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวะมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจารามิชินปัญชเรทำไมศิษยานุศิษย์จำนวนมหาศาลถึงเคารพรักและศรัทธาท่านบนโลกนี้มีบุคคลผู้สร้างคุณประโยชน์ต่อมวลมนุษย์อยู่มากมายและเราก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นหนี้บุญคุณบุคคลเหล่านั้นอยู่ไม่น้อยเฟรมิงผู้ค้นพบยาเพนิซิลินมาดามแมรี่คูรีผู้ค้นพบเรเดียมที่ใช้รักษามะเร็งพี่น้องตระกูลไรท์ผู้คิดค้นเครื่องบินอารันเทอริงผู้คิดค้นคอมพิวเตอร์หรือแม้แต่นักวิทยาศาสตร์ที่มีความเป็นอัจฉริยะระดับโลกอย่างนิวตันและไอน์สไตน์เพราะถ้าไม่มีพวกเขาเราก็อาจไม่มีตึกสูงๆไม่มีเส้นใยนำแสงเครื่องจักรกลอำนวยความสะดวกรถยนต์เครื่องซักผ้าเครื่องปั่นน้ำผลไม้ต่างๆบุคคลเหล่านี้ล้วนคิดสิ่งประดิษฐ์ต่างๆเพื่อให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไม่ต้องอยู่ในถ้ำก่อไฟแบบเดิมๆ
จึงทำให้ในปัจจุบันเรามีชีวิตที่แสนจะสะดวกสบายแต่ทำไมความสะดวกสบายที่มีมากขึ้นไม่เคยช่วยให้ความทุกข์ในวัฏสงสารลดน้อยถอยลงเลยอีกทั้งความทุกข์ยังคงอยู่กับเราและเกิดขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่มีวันสิ้นสุดถ้าหากมีใครสักคนค้นพบวิธีหนีออกจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายได้เพื่อให้เราไม่ต้องทุกข์อีกเพื่อให้เราไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายบุคคลนี้จะมีคุณอนันต์กับโลกใบนี้สักเพียงไรแต่ทว่า 2,600 กว่าปีมานี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบหนทางแห่งการดับทุกข์ทำให้คนที่เกิดในยุคนั้นจำนวนหนึ่งสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานตามท่านโดยไม่ต้องกลับมาเกิดแก่เจ็บตายไม่ต้องมาใช้เทคโนโลยีที่สะดวกสบายบนความทุกข์อีกแต่หลังจากที่พระองค์ปรินิพพานไปแล้ว500ปีสิ่งที่พระองค์ทรงค้นพบคือวิชาธรรมกายที่ทำให้มนุษย์ยุคนั้นสามารถนิพพานตามพระองค์ได้เลือนหายไปจนกระทั่งมีภิกษุรูปหนึ่งเอาชีวิตเป็นเดิมพันมุ่งมั่นต่อธรรมปฏิบัติจนกระทั่งค้นพบวิชาธรรมกายที่หายสาบสูญไปขึ้นมาใหม่และได้พร่ำสอนมนุษย์ให้เข้าถึงหลักแห่งการพ้นทุกข์แต่ทว่าภิกษุรูปนี้มีใจปรารถนาไม่ใช่เพื่อจะไปนิพพานเพียงรูปเดียวหรือช่วยสรรพสัตว์ไปเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่ท่านได้ตั้งมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ไว้ว่าจะขอขนสรรพสัตว์ไปให้หมดทั้งภพ3ทุกภพทุกจักรวาลและขอเข้านิพพานเป็นคนสุดท้ายด้วยมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่นี้เองทำให้ท่านต้องแก้โจทย์ที่ยากและยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาโดยท่านต้องคิดว่าจะใช้วิธีการใดถึงจะทำให้ตัวท่านและสรรพสัตว์ทั้งหมดทั้งมวลพ้นจากภพ3และจะต้องทำอย่างไรถึงจะรื้อวัฏสงสารเพื่อไม่ให้มนุษย์ทุกคนกลับมาเกิดแก่เจ็บตายอีกด้วยความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าตรงนี้เองทำให้หลวงปู่ท่านจริงจังกับธรรมปฏิบัติอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันคือในวันขึ้น15ค่ำเดือน10พุทธศักราช2460ท่านได้เข้าไปนั่งสมาธิณวัดโบสถ์บนบางคูเวียงซึ่งก่อนที่ท่านจะนั่งก็ได้บอกกับเพื่อนภิกษุด้วยกันว่าจะตายก็ตายเถิดปล่อยให้ได้นั่งตามใจชอบเถิดถ้าไม่มีคุณธรรมอะไรไม่เห็นอะไรไม่เป็นอะไรอย่างนี้เลี้ยงไว้ก็เสียเข้าสุกเปล่าๆไม่มีประโยชน์อะไรเพราะท่านได้ตั้งสัจจาอธิษฐานว่าถ้ายังไม่เห็นธรรมตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็นจะไม่ยอมลุกจากที่ไปจนตลอดชีวิตคือจะขอยอมตายตรงนั้นอีกท่านยังได้ตั้งจิตกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าขอให้พระองค์ทรงเมตตาโปรดประทานธรรมที่พระองค์ทรงตรัสรู้แล้วแก่ข้าพระพุทธเจ้าแม้จะเป็นเพียงส่วนน้อยนิดก็ยินดีถ้าหากบรรลุธรรมแล้วจะเกิดโทษแก่พระศาสนาก็อย่าได้ทรงประทานเลยแต่ถ้าจะเป็นคุณแก่พระศาสนาแล้วขอได้โปรดประทานแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดข้าพระพุทธเจ้าจะขอรับเป็นทนายพระศาสนาต่อไปจนตลอดชีวิตและในที่สุดท่านก็ได้บรรลุธรรมเข้าถึงพระธรรมกายในคืนนั้นเองและที่น่าทึ่งมากไปกว่านั้นคือหลวงปู่ท่านได้ค้นพบสิ่งที่เหนือกว่าและวิเศษกว่านักวิทยาศาสตร์อย่างสิ้นเชิงเช่นวิธีเข้านิพพานเป็นนิพพานตายวิธีเดินสมาบัติในกสิณเพื่อตรวจดูภพต่างๆวิธีระลึกชาติวิธีตรวจนิพพานภพ3โลกันวิธีขยายดวงเห็นดวงจำดวงคิดดวงรู้วิธีตรวจดวงบุญดวงบาปดวงไม่บุญไม่บาปเป็นต้นนอกจากนั้นวิชามรรคผลนิพพานที่หลวงปู่ท่านค้นพบและปฏิบัติมาโดยตลอดทำให้เกิดเรื่องราวอันศักดิ์สิทธิ์ทรงคุณค่าและน่าสนใจเกินกว่าที่เราจะคาดคิดมากซึ่งผู้รวบรวมก็ได้นำมาเรียบเรียงด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายเพื่อให้ผู้อ่านค้นพบคำตอบด้วยตัวเองว่าทำไมจึงมีศิษยานุศิษย์จำนวนมหาศาลเคารพรักและศรัทธาหลวงปู่วัดปากน้ำได้มากถึงขนาดนี้บทที่2อานุภาพหลวงปู่ยุคต้นวิชาตอนที่1เห็นพระธรรมกายด้วยตาเนื้อณน่านฟ้าวัดปากน้ำเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่เป็นที่โจทย์ค้านกันเป็นอย่างมากซึ่งจะถือว่าเป็นเรื่อง Talk of the Town ในช่วงนั้นก็ได้เพราะสมัยที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่หนังสือพิมพ์ก็ได้ตีพิมพ์รูปของท่านและเรื่องราวความมหัศจรรย์ในวันวิสาขบูชา
จนกลายเป็นความฮือฮาที่แพร่สะพัดไปทั่วประเทศโดยเล่าถึงการปรากฏของพระพุทธเจ้าบนท้องฟ้าในวันเวียนเทียนสมโพธิซึ่งก่อนหน้าที่จะมีการตีพิมพ์เรื่องราวของท่านลงหนังสือพิมพ์หลวงปู่ท่านก็มีกิตติศัพท์เรื่องลือกึกก้องว่าท่านเป็นพระที่เก่งในทางวิปัสสนามากถึงในระดับที่ว่าสามารถอาราธนาพระพุทธเจ้าในอายตนะนิพพานมาให้เห็นด้วยตาเนื้อแบบจะๆซึ่งเรื่องราวนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเป็นประจำในพิธีเวียนเทียนในวันวิสาขบูชาและวันมาฆบูชาซึ่งในช่วงพิธีเวียนเทียนตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นหลวงปู่จะให้พวกที่ทำวิชาทั้งหมดมาพร้อมกันในโรงงานทำวิชาแม้ว่าในช่วงเวลานั้นจะไม่ใช่เวรของตนก็ตามจากนั้นก็ใช้วิชาธรรมกายช่วยกันอาราธนาพระธรรมกายให้มาปรากฏเหนือน่านฟ้าวัดปากน้ำอีกทั้งยังกลั่นแก้ธาตุธรรมของผู้มาเวียนเทียนให้สะอาดบริสุทธิ์และเปิดเห็นจำคิดรู้เพื่อให้เห็นพระธรรมกายซึ่งผู้ที่จะเห็นปรากฏการณ์นี้ได้นั้นจะต้องอยู่ในอาการสงบสำรวมกายวาจาใจต้องทำจิตให้เป็นสมาธิในขณะเวียนเทียนด้วยซึ่งในแต่ละปีก็จะมีสาธุชนจำนวนมากได้เห็นปาฏิหาริย์ณน่านฟ้าวัดปากน้ำแบบจะซึ่งบางคนก็เห็นพระปฏิมากรลอยอยู่เหนือน่านฟ้าปางสมาธิบ้างปางประธานพรบ้างบางคนก็เห็นองค์พระจำนวนมหาศาลลอยอยู่เต็มท้องฟ้าซึ่งพอเห็นแล้วก็ปีติขนลุกชูชันจนบางคนถึงกับปล่อยโฮร้องไห้ออกมาด้วยความดีอกดีใจหรือบางคนแม้เลิกเวียนเทียนแล้วขณะนั่งเรือจ้างออกจากวัดไปถึงท่าน้ำตลาดพลูแต่พอเหลียวหลังกลับไปดูเหนือพระอุโบสถก็ยังสามารถเห็นพระพุทธเจ้าแก้วใสลอยอยู่เหมือนเดิมซึ่งเรื่องนี้มีพยานที่มีตัวตนจริงที่ได้พบเห็นเป็นจำนวนมากมายอีกทั้งยังมีหลักฐานอยู่ในหนังสือของหลวงภูมินาถสนิทสืบตังครัตน์ซึ่งเป็นมหาดเล็กคนโปรดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6ว่าครั้งหนึ่งก่อนวันวิสาขบูชาพุทธศักราช 2489 ข้าพเจ้าได้รับคำบอกเล่าจากหลวงพ่อวัดปากน้ำว่าพิธีเวียนเทียนในวันวิสาขบูชาปีนี้หลวงพ่อได้อาราธนาอัญเชิญเสด็จพระพุทธองค์ให้เสด็จมาปาฏิหาริย์มาทรงเป็นประธานในพิธีด้วยทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตรวม300 คนเดินเวียนไปจวนจะครบ3 รอบมีอุบาสกผู้หนึ่งเอะอะขึ้นว่าเขาได้เห็นพระพุทธนิมิตปาฏิหาริย์ปรากฏอยู่บนท้องฟ้าและชี้ให้ทุกคนดูในขณะนั้นและที่น่าทึ่งมากไปกว่านั้นมีบุคคลที่ไม่เชื่อและไม่ศรัทธาเดินทางมาพิสูจน์เป็นจำนวนมากเช่นคุณสุธรรมจันกลัดอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลอุทธรณ์ซึ่งได้กล่าวยืนยันว่าปกติท่านเป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆถึงขนาดทักท้วงว่าพระพุทธเจ้าท่านเสด็จปรินิพพานไปนานถึง 2,500 กว่าปีแล้วทำไมยังสามารถเสด็จมาให้เห็นได้อีกและด้วยเหตุนี้จึงทำให้ท่านเดินทางไปพิสูจน์โดยพาภรรยาคือคุณพยอมไปเวียนเทียนด้วยกันและสุดท้ายก็ได้เห็นปาฏิหาริย์เหนือน่านฟ้าจริงๆด้วยตาตัวเองและทันทีที่เห็นท่านก็รีบคุกเข่ากราบลงกับพื้นพระอุโบสถวัดปากน้ำทันที3 ครั้งจากนั้นก็รีบตรงเข้าไปยังพระอุโบสถแล้วไปก้มลงกราบที่หน้าตักของหลวงปู่ทั้งที่ขนยังลุกสู้ไม่หายแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานฝากเนื้อฝากตัวขอให้ได้เกิดมาเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทุกชาติหรือแม้แต่คุณโชติวณิกเกียรติเดิมเป็นคนที่ไม่เลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่วัดปากน้ำเลยถึงขนาดพูดกับพี่สาวของตัวเองคือคุณชัดวณิกเกียรติที่มาวัดปากน้ำเป็นประจำว่าวัดใกล้ๆบ้านก็มีทำไมต้องไปทำบุญที่วัดปากน้ำด้วยเป็นเพราะติดใจพระรูปใดรูปหนึ่งหรือถูกหลวงปู่หลอกหรือเปล่าแต่พอคุณโชติได้เดินทางมาพิสูจน์และได้มาเห็นปาฏิหาริย์เหนือน่านฟ้าในวันเวียนเทียนด้วยตัวเองแบบจะก็เลยเข้าใจและรีบเข้าไปขออนุญาตกราบที่เท้าหลวงปู่ท่านเพื่อขออโหสิกรรมที่เข้าใจผิดและหลังจากนั้นคุณโชติก็เปลี่ยนใจหันมาเข้าวัดปฏิบัติธรรมและกลายเป็นอุปถากวัดปากน้ำโดยมาทำบุญถวายน้ำอ้อยแด่หลวงปู่อยู่เป็นประจำจากปรากฏการณ์เหนือน่านฟ้านี้เองเป็นการประกาศอานุภาพของพระรัตนตรัยที่ยกใจมหาชนผู้ที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาหรือที่เลื่อมใสแล้วให้เกิดความเลื่อมใสยิ่งขึ้นไป
ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้ดำเนินรอยตามการประกาศธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงใช้วิธีการสอนอยู่3อย่างที่เรียกว่าปาฏิหาริย์3เพื่อลดทิฏฐิมานะผู้เห็นผิดให้กลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องซึ่งปาฏิหาริย์3อย่างได้แก่อิทธิปาฏิหาริย์การแสดงฤทธิ์ที่พ้นวิสัยของสามัญมนุษย์ได้อย่างน่าอัศจรรย์อาเทศนาปาฏิหาริย์การดักใจทายใจคนได้อย่างน่าอัศจรรย์และอนุสาสนีปาฏิหาริย์คำสั่งสอนจูงใจคนให้นิยมเชื่อถือตามได้อย่างน่าอัศจรรย์ดังในครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ตอนที่เสด็จไปโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และเสด็จกลับลงมาในวันมหาปวารณาซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงใช้พุทธานุภาพเปิดโลกทั้ง3ทำให้มนุษย์และเหล่าเวนยสัตว์ทั้งหลายสามารถมองเห็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าที่มาส่งพระองค์ซึ่งเป็นเหมือนกองทัพชาวสวรรค์ที่เลื่อนลอยลงมาจากนภาอากาศมีความยิ่งใหญ่ประดุจพระเจ้าจักรพรรดิเสด็จออกญาตราทัพโดยเหล่าเทวดาได้ลงมาทางบันไดทองมหาพรหมลงมาทางบันไดเงินส่วนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงทางบันไดแก้วมณีขณะที่พระองค์ทรงเปล่งรัศมีสว่างไสวเรืองรองไปทั่วโลกธาตุทำให้เหล่าสรรพสัตว์ที่อยู่บนโลกทั้ง3คือสวรรค์มนุษย์นรกสามารถเห็นกันและกันในเวลาเดียวกันทั้งเทวดามนุษย์สัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานอสุรกายต่างเห็นกันและกันด้วยตาเนื้อเป็นอัศจรรย์ด้วยพุทธานุภาพซึ่งเมื่อสรรพสัตว์เห็นความอัศจรรย์เช่นนี้แล้วก็ต่างเกิดมหาปิติพากันตั้งความปรารถนาที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าเพราะเห็นพุทธานุภาพนั้นอีกทั้งบางคัมภีร์ยังกล่าวไว้ว่าแม้แต่มดซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานยังมีความรู้สึกนึกคิดปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าด้วยตอนที่2สยบกองทัพงูณวัดปากน้ำในสมัยก่อนที่วัดปากน้ำจะมีงูชุมมากซึ่งถ้าชุมแล้วต่างคนต่างอยู่ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่นี่เจ้างูมันเล่นมากัดพระกัดเนรและกัดแม่ชีกันเยอะถึงขนาดกลายเป็นแรงบันดาลใจทำให้แม่ชีหลายคนต้องหัดจับงูให้เป็นอย่างเช่นแม่ชีปุกท่านจะมีบ่วงเอาไว้คล้องคองูโดยเฉพาะซึ่งพอคล้องได้ก็จะเอาไปปล่อยหรืออย่างแม่ชีนาคท่านก็โดนงูกัดเป็นอาชีพจนเจ้าหน้าที่ที่สถานสวภาจำหน้าท่านได้เพราะต้องนั่งเรือไปฉีดเซรุ่มแก้พิษงูอยู่เป็นประจำเรื่องก็มีอยู่ว่าแม่ชีนาคท่านเป็นแม่ชีที่ได้ธรรมกายมีญาณทัศนะแม่นยำมากเพราะท่านรักการปฏิบัติธรรมและมีอัธยาศัยชอบไปปักกลดอยู่ในป่าช้าที่เขาเก็บศพที่ยังไม่ได้เผาเอาไว้เป็นป่าช้าที่อยู่ในวัดปากน้ำปัจจุบันเป็นที่ตั้งของตึกคณะเนคขำซึ่งป่าช้าที่ว่านี้มีหญ้าขึ้นรกเต็มไปหมดดังนั้นจึงเป็นที่ซ่องสุมของบรรดางูต่างๆอย่างมากมายแต่เนื่องจากป่าช้าเป็นสถานที่ที่เงียบสงบเย็นสบายทำให้แม่ชีนาคชอบไปมากเพราะไปทีไรก่อนจะเข้าที่นั่งสมาธิท่านจะสวดเจริญพระพุทธมนต์อิติปิโส108จบก่อนและที่น่าทึ่งก็คือท่านจะสวดไปเรื่อยๆโดยไม่ต้องมีลูกประคำมานั่งนับเลยโดยเฉพาะเวลาปกติซึ่งโดยปกติเวลาคนทั่วไปสวดครบ1จบเขาจะเลื่อนลูกประคำเพื่อนับไปลูกหนึ่งซึ่งพอเลื่อนไปจนครบทั้งเส้นก็เท่ากับสวดครบ108จบพอดีเพราะสร้อยประคำเส้นหนึ่งมีลูกประคำ108ลูกแต่เนื่องจากแม่ชีนาคมีวิชาธรรมกายที่หลวงปู่สอนท่านจึงไม่ต้องนับลูกประคำให้เสียเวลาคือท่านจะเข้าถวายเพลในวันนั้นว่าหลวงพ่ออย่างนั้นอีกเลย4เป็นประจำปู่ผงก็จะเอาน้ำมาให้ท่านล้างหน้าล้างตาหลวงปู่คิดว่าหลวงปู่ท่านพูดไปเรื่อยแต่ต่อมาปรากฏว่าขออาราธนาพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทั้งหมดอีกขจรเล่าให้ท่านฟังว่าก่อนหน้านั้นหลวงจบได้ยินผู้คนจำนวนมากร่ำลือกันว่าหลวงปู่วัดปากน้ำพาไปนรกสวรรค์ได้หลวงจบก็เลยพาภรรยาไปวัดปากน้ำบ้าง
เพราะอยากรู้ว่าพ่อตาที่ตายไปแล้วไปอยู่ที่ไหนและพอหลวงจบไปกราบหลวงปู่วัดปากน้ำท่านก็ให้พระ1 รูปและแม่ชี1 คนที่ได้ธรรมกายนั่งไปดูให้ว่าพ่อตาหลวงจบตายแล้วไปอยู่ที่ไหนซึ่งก็พบว่าไปอยู่สวรรค์ชั้นยามาเพราะสมัยตอนเป็นมนุษย์พ่อตาของหลวงจบเคยสร้างโบสถ์ไว้ที่วัดยายร่มเมื่อหลวงจบได้ฟังดังนั้นก็ตกตะลึงเพราะสงสัยว่าทำไมถึงรู้ได้ขนาดนั้นเพราะหลวงจบไม่เคยบอกเรื่องนี้กับหลวงปู่วัดปากน้ำหรือบอกกับพระและแม่ชีที่นั่งเข้าที่ดูให้เลยคือพ่อตาของหลวงจบได้สร้างโบสถ์ไว้ที่วัดยายร่มจริงๆและเพื่อให้แน่ใจหลวงจบก็เลยซักโน่นซักนี่ปรากฏว่าพระและแม่ชีที่ได้ธรรมกายนั้นสามารถตอบถูกหมดทั้งที่ไม่เคยรู้จักหรือรู้ข้อมูลของหลวงจบมาก่อนเลยอีกคราวหนึ่งลุงฉลอมมีแก้วน้อยซึ่งเป็นหลานชายของหลวงปู่วัดปากน้ำเล่าให้ฟังว่าพ่อแท้ๆของหลวงจบเป็นแขกฆ่าวัวฆ่าควายแต่หลังจากพ่อของหลวงจบตายไปแล้ว20 ปีหลวงจบก็ไม่ได้ข่าวคราวของพ่อเลยเพราะแกไม่มาเข้าฝันอะไรใครทั้งนั้นด้วยเหตุนี้หลวงจบก็เลยไปกราบหลวงปู่ซึ่งหลวงปู่ท่านก็เลยสั่งแม่ชีที่ได้ธรรมกายให้นั่งไปดูแม่ชีก็บอกว่าพ่อของหลวงจบไปอยู่ในนรกเพราะตอนเป็นมนุษย์ฆ่าวัวฆ่าควายขายเป็นประจำวันละ 3-5 ตัวแล้วแม่ชีก็บอกต่ออีกว่าพ่อของหลวงจบชื่อโตรูซึ่งพอแม่ชีพูดถึงชื่อพ่อของหลวงจบเท่านั้นเองหลวงจบก็ร้องไห้แล้วคลานเข้าไปกราบหลวงปู่ทันทีเพราะแม่ชีไม่เคยรู้ประวัติของหลวงจบมาก่อนแต่วิชาธรรมกายที่หลวงปู่สอนแม่ชีกลับทำให้สามารถรู้เรื่องของหลวงจบและบอกชื่อพ่อของหลวงจบได้ถูกต้องด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้หลวงจบเกิดความศรัทธาหลวงปู่และวิชาธรรมกายมากจึงทำให้นับจากวันนั้นหลวงจบเลิกนับถือศาสนาเดิมแล้วเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธและกลับไปบอกน้องชายที่ชื่ออามัดว่าให้เลิกอาชีพฆ่าวัวฆ่าควายแบบพ่อเสียเพราะกลัวน้องชายตายแล้วต้องตกนรกเหมือนพ่อตอนที่26ช่วยผู้ตายขึ้นมาจากนรกลุงสายันศรีธนชัยเล่าให้ฟังว่าตอนแม่ของลุงตายลุงเสียใจมากเพราะคิดไม่ถึงว่าแม่จะตายจากไปเร็วขนาดนี้อีกทั้งยังคิดว่าถ้าแม่หายป่วยแล้วจะรับแม่จากจังหวัดชัยนาทมาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพด้วยความเสียใจที่แม่ด่วนจากไปตรงนี้เองทำให้ลุงเที่ยวพยายามเสาะแสวงหาถามพรรคพวกเพื่อนฝูงด้วยกันว่ามีพระที่ไหนบ้างที่สามารถนั่งทางในไปดูหรือตรวจได้ว่าคนที่ตายไปแล้วไปอยู่ที่ไหนจนกระทั่งลุงได้มาเจอเพื่อนคนหนึ่งบอกว่ามีหลวงพ่อรูปหนึ่งอยู่วัดปากน้ำท่านเก่งมากเพราะท่านรู้หมดว่าใครตายแล้วไปอยู่ที่ไหนจากนั้นลุงก็ไม่รอช้ารีบหาทางไปวัดปากน้ำแล้วก็เข้าไปกราบหลวงปู่โดยบอกท่านว่าหลวงพ่อครับผมเป็นห่วงแม่มากแม่ผมตายแล้วไปอยู่ที่ไหนครับจากนั้นหลวงปู่ก็สั่งแม่ชีชั้นว่าอ้าวตรวจให้เขาหน่อยสิจากนั้นแม่ชีก็นั่งสมาธิเข้าที่ไม่ถึง5 นาทีแล้วตอบว่าแม่จะต้องไปนรกแต่ยังไม่ลงนรกเพราะรอการตัดสินอยู่เพราะกรรมจากชาติหนึ่งได้มาส่งผลคือในอดีตชาติแม่ของลุงสายันคั้นกะทิใส่กระทะวางไว้กับพื้นเพื่อเอาไว้ทำกับข้าวแต่อยู่ๆก็มีไก่ที่เลี้ยงไว้ในบ้านเดินเข้ามาเหยียบทำให้กะทิหกหมดแม่ของลุงสายันก็เลยโมโหขว้างไม้ไปถูกขาของไก่อย่างแรงจนมันบาดเจ็บขาบวมมากทรมานอยู่หลายวันจนกระทั่งตายซึ่งพอลุงสายันได้ฟังดังนั้นก็ทึ่งเพราะแม่ของลุงตายเนื่องจากเป็นมะเร็งที่ขาหนำซ้ำขายังมีอาการปวดบวมทรมานมากซึ่งเหมือนกับไก่ที่ได้รับความทรมานก่อนตายทั้งที่ลุงสายันก็ไม่เคยเล่าเรื่องอาการขาบวมอย่างทรมานของแม่ให้หลวงปู่วัดปากน้ำหรือแม่ชีชั้นฟังมาก่อนเลยและด้วยความทึ่งผสมความตกใจนี่เองลุงสายันจึงรีบเรียนถามหลวงปู่ทันทีว่าแล้วกระผม
จะช่วยท่านได้อย่างไรครับซึ่งหลวงปู่ก็บอกว่าต้องเอาบุญไปให้จากนั้นลุงสายันจึงรีบเอาเงินไปทำบุญสร้างโรงเรียนปริยัติและทำบุญถวายสังฆทานเพื่ออุทิศให้แม่จากนั้นหลวงปู่ท่านก็ให้แม่ชีเอาบุญไปให้เพื่อทำการเปลี่ยนภพภูมิจนพ้นจากนรกและพากายละเอียดของแม่ลุงสายันไปอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตอนที่27รู้ความประพฤติลูกศิษย์ด้วยญาณทัศนะแม้ในวัดปากน้ำมีพระเณรและแม่ชีจำนวนมากแต่ถ้าลูกศิษย์แอบไปทำอะไรไม่ดีก็ไม่สามารถปกปิดหลวงปู่ได้เพราะท่านรู้ได้ด้วยญาณทัศนะเรื่องนี้ลุงเตชะวันมณีวันวรวุฒิท่านเล่าให้ฟังว่าในครั้งที่ลุงเตชะวันเคยบวชเป็นเณรอยู่กับหลวงปู่วัดปากน้ำมีวันหนึ่งที่หลวงปู่ไม่อยู่ลุงเตชะวันได้ไปแอบเก็บชมพู่มะเหมี่ยวตอนกลางคืนแล้วกัดกินกลืนลงไปด้วยความหิวแต่พอจะกัดลงไปคำที่2ก็คิดได้ว่าเอ๊ะเราจะกินดีไหมนะและพอคิดได้ตอนนั้นก็โยนชมพู่ที่เหลือทิ้งทันทีเรื่องที่ลุงเตชะวันแอบกินชมพู่ตอนบวชเป็นเณรนั้นไม่มีใครรู้ใครเห็นเลยแต่ก็หนีไม่พ้นญาณทัศนะหรือความอย่างรู้ของหลวงปู่เพราะวันต่อมาขณะที่หลวงปู่ลงรับแขกลุงเตชะวันก็ได้ไปปูอาสนะให้หลวงปู่ตามปกติแต่วันนี้หลวงปู่ได้มองหน้าลุงเตชะวันและพอหลวงปู่ใกล้จะรับแขกเสร็จคือเหลือแขกอยู่2 คนคือยายแก่ๆหลวงปู่ท่านก็เอี้ยวตัวมาถามลุงเตชะวันซึ่งในขณะนั้นเป็นเณรว่าเมื่อคืนเองไปปีนชมพู่ใช่ไหมวะแหมพอเองกินเข้าไปแล้วนึกขึ้นได้ค่อยทิ้งแล้วอย่างนี้ที่กลืนลงไปศีลมันจะเหลือหรือวะและเมื่อลุงเตชะวันฟังดังนั้นหน้าก็ชาทันทีเพราะอายโยมทั้ง2 คนนั้นมากเพราะหลวงปู่พูดเหมือนอยู่ในเหตุการณ์เลยแถมหลวงปู่ยังรู้ความคิดทั้งหมดของลุงเตชะวันประดุจเป็นตัวลุงเตชะวันเองอีกด้วยและนับจากวันนั้นลุงเตชะวันก็ไม่กล้าทำผิดอย่างนั้นอีกเลยตอนที่28ทำไมพระของขวัญพระผงวัดปากน้ำถึงศักดิ์สิทธิ์และมีอานุภาพมากในสมัยที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ท่านผลิตพระผงวัดปากน้ำหรือพระของขวัญออกมามากถึง3 รุ่นละ 84,000 องค์ซึ่งรวมทั้ง3 รุ่นก็เท่ากับมีจำนวนมากถึง 252,000 องค์เพราะพระของขวัญหลวงปู่มีความศักดิ์สิทธิ์มากมีชื่อเสียงถึงขนาดมีผู้คนจำนวนมหาศาลทั้งในประเทศและต่างประเทศเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปรับพระของขวัญของหลวงปู่ที่วัดปากน้ำด้วยตัวเองหลวงปู่ท่านมีดำริให้สร้างพระของขวัญขึ้นเพื่อหาทุนสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมซึ่งท่านจะมอบให้กับญาติโยมที่มีกุศลศรัทธาร่วมบริจาคเงินทำบุญตั้งแต่25 บาทขึ้นไปเพื่อไว้เป็นเครื่องตรึกระลึกนึกถึงบุญซึ่งพระผงที่สร้างขึ้นนั้นเป็นรูปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปางประธานพรด้านหลังจารึกอักษรขอมว่าธรรมขันธ์และหลวงปู่ตั้งชื่อว่าพระของขวัญพระของขวัญ นี้เป็นพระผงที่มีส่วนผสมของดอกไม้หอมที่ใช้บูชาพระประจำเช้าเย็นเช่นดอกมะลิดอกบัวเกสรดอกไม้ซึ่งนำมาตากแห้งแล้วป่นผสมกับผงแป้งและที่สำคัญคือมีเส้นเกษาของหลวงปู่ผสมอยู่ด้วยซึ่งหลังจากผสมเสร็จแล้วก็นำมาปั้นเป็นก้อนแล้วอัดเป็นบล็อกออกมาพระของขวัญ นี้หลวงปู่ท่านจะมอบให้1 องค์ต่อ1 คนเท่านั้นไม่ว่าคนนั้นจะทำบุญมากแค่ไหนก็จะได้แค่องค์เดียวและที่สำคัญยังฝากรับแทนกันไม่ได้หรือแม้รับไปแล้วถ้าทำหายไปจะมารับใหม่ก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะหลวงปู่บอกว่าพระของขวัญแต่ละองค์นั้นมีเจ้าของหมดแล้วซึ่งก็หมายถึงว่าหลวงปู่ท่านคำนวณเอารายละเอียดของผู้ที่ทำบุญกับท่านมาทั้งในอดีตปัจจุบันมาซ้อนในกลางพระของขวัญด้วยวิชาธรรมกายแล้วเชื่อมให้ติดกันซึ่งจะเข้าใจเพิ่มเติมก็ต่อเมื่อได้มานั่งสมาธิจนเข้าถึงพระธรรมกายและได้ศึกษาวิชาธรรมกายการรับพระของขวัญ
ต้องรับจากมือหลวงปู่ถึงจะศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเพราะเวลาหลวงปู่มอบให้ท่านจะใช้วิชาธรรมกายบรรจุพระของขวัญซ้อนติดลงไปในศูนย์กลางกายของผู้รับด้วยและเมื่อบรรจุแล้วพระนิพพานท่านก็จะซ้อนความศักดิ์สิทธิ์ผ่านพระของขวัญซึ่งเป็นเสมือนสื่อไปยังผู้เป็นเจ้าของพระของขวัญแล้วจะบันดาลให้ความปรารถนาของเจ้าของพระสำเร็จได้โดยง่ายการที่พระของขวัญของหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์และมีอานุภาพอันไม่มีประมาณได้นั้นเป็นเพราะหลวงปู่วัดปากน้ำท่านกราบทูลพระธรรมกายของพระพุทธเจ้าทั้งหมดว่าจะผลิตของขวัญเอาไว้ให้สำหรับผู้มีบุญที่ได้ทำบุญสร้างโรงเรียนพระปริยัติขึ้นมาโดยหลวงปู่ท่านขออาราธนาพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะมีมากน้อยขนาดไหนทั้งที่เข้านิพพานไปแล้วตั้งแต่ดึกดำบรรพ์หรือเข้านิพพานไปเก่าๆแก่ๆมีธาตุธรรมแก่ๆกายใหญ่โตสวยงามมีอานุภาพมากมีพลังบุญพลังบารมีมากโดยไม่ซ้ำธาตุซ้ำธรรมไม่ซ้ำพระพุทธเจ้าคือพอท่านอาราธนาออกมาชุดหนึ่งท่านก็เอาพลังบุญพลังบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิเฉียบขาดเอาบุญศักดิ์สิทธิ์มาทำความศักดิ์สิทธิ์ให้บังเกิดขึ้นกับพระของขวัญโดยทำตลอดต่อเนื่อง24ชั่วโมงตั้งแต่วันเข้าพรรษาจนถึงวันออกพรรษาซึ่งผู้รับพระของขวัญองค์แรกก็คือหลวงปู่วัดปากน้ำโดยท่านต้องทำบุญสร้างโรงเรียนพระปริยัติก่อนเพราะหลวงปู่ท่านถือว่าพระของขวัญนี้เป็นของพระนิพพานท่านแค่เป็นผู้ควบคุมดูแลในการผลิตเท่านั้นดังนั้นก่อนจะรับท่านจึงร่วมทำบุญด้วยตนเอง25 บาทแล้วรับไว้1 องค์เป็นองค์ปฐมคือเป็นองค์แรกจากนั้นพระเณรในวัดและเจ้าภาพที่ทำบุญตั้งแต่25 บาทขึ้นไปก็รับเป็นองค์ต่อไปและที่สำคัญเมื่อมีผู้รับพระของขวัญไปแล้วหลวงปู่ท่านก็ยังคุมทีมงานทำวิชาให้ทำความละเอียดทับทวีความศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดขึ้นกับพระของขวัญอย่างตลอดต่อเนื่องตลอดวันตลอดคืนเพื่อให้พระของขวัญศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นไปคือเมื่อพระของขวัญไปอยู่กับบุคคลใดแล้วก็ให้ไปบันดาลให้เขาสมความปรารถนาให้ไปปกปักรักษาชีวิตและทรัพย์สินของเขาเมื่อเวลาเขาจะเดินทางไปเหนือล่องใต้โดยทางรถทางเรือหรือไปด้วยยวดยานพาหนะอันใดก็ขอให้เขาอย่ามีเหตุเพศภัยให้มีปาฏิหาริย์ไม่ซ้ำปาฏิหาริย์หลวงปู่ท่านเคยพูดว่าคนที่ได้รับพระของขวัญไปจะมีสมบัติติดตัว1,000 ล้านซึ่งการที่หลวงปู่ท่านเปรียบเทียบอย่างนี้เพราะการถวายปัจจัย25 บาทเพื่อสร้างโรงเรียนพระปริยัติในช่วงนั้นเป็นการทำถูกเนื้อนาบุญคือถูกองค์พระธรรมกายนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วนเพราะได้ทำกับหลวงปู่และพวกที่เข้าถึงพระธรรมกายโดยตรงดังนั้นแม้จะทำบุญจำนวนน้อยเวลาบุญส่งผลก็จะได้มากและแม้ทำบุญจำนวนมากเวลาบุญส่งผลก็จะได้มากยิ่งขึ้นไปเป็นทัพทวีเหมือนบัณฑิตในการก่อนที่ได้ถวายทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียวเวลาบุญส่งผลก็ทำให้เขาได้เป็นถึงพระเจ้าจักรพรรดิมีสมบัตินับอนันต์นับภพนับชาติไม่ถ้วนเลยทีเดียวแม้ว่าในบางครั้งหลวงปู่ท่านอยากจะให้พระของขวัญแก่ผู้ใดเป็นการส่วนตัวท่านก็ยังต้องให้ผู้นั้นบริจาคปัจจัยทำบุญสร้างโรงเรียนพระปริยัติให้แก่วัดเหมือนกันเพราะท่านถือว่าท่านผลิตพระของขวัญออกมาก็เพื่อวัดไม่ใช่ทำเพื่อส่วนตัวดังนั้นจึงมอบพระของขวัญให้ผู้ใดไปเปล่าๆไม่ได้ที่สำคัญหลวงปู่ยังประกาศไม่ให้ใครนำพระของขวัญออกไปแจกนอกวัดอย่างครั้งสมเด็จป๋าพระสังฆราชองค์ที่17พูดกับหลวงปู่ว่าจะขอพระของขวัญจากหลวงปู่เพื่อเอาติดตัวไปตามหัวเมืองต่างๆและเมื่อใครต้องการก็จะให้เป็นของขวัญแก่เขาซึ่งหลวงปู่ก็บอกว่าทำอย่างนั้นไม่ได้พระของเรามีคุณภาพจริงผู้อยากได้ต้องมาเอาเองถ้าเอาไปอย่างนั้นของดีก็กลายเป็นของเก๊ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสและหลวงปู่ยังพูดแถมท้ายอีกว่าอย่ากลัวเลยไป
84,000 องค์2 หนก็ไม่พอแจกซึ่งเป็นจริงอย่างที่หลวงปู่พูดไว้ไม่มีผิดทั้งที่ทางวัดไม่ได้ทำใบปลิวแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์อะไรใหญ่โตเลยแต่เมื่อคนที่รับพระของขวัญจากหลวงปู่ไปแล้วได้เจออานุภาพและเรื่องราวความมหัศจรรย์อย่างเหลือเชื่อก็ทำให้ข่าวความศักดิ์สิทธิ์ของพระของขวัญแพร่สะพัดกระจายออกไปอย่างรวดเร็วจนทำให้มีคนข้ามน้ำข้ามทะเลเหมารถเหมาเรือแห่กันมาจากต่างจังหวัดจากต่างประเทศเพื่อไปขอรับพระของขวัญกันอย่างเนืองแน่นประดุจวัดปากน้ำมีงานมหรสพโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันวิสาขบูชามีคนเดินทางไปรับพระของขวัญมากถึง 1,500 คนจนทำให้หลวงปู่ท่านต้องย้ายสถานที่แจกพระของขวัญไปที่อุโบสถโดยจัดระบบระเบียบในการมอบพระของขวัญใหม่โดยหลวงปู่ท่านจัดให้มีพระภิกษุคอยจัดคนเข้าออกจากอุโบสถคนละประตูคือประตูหน้าเป็นทางเข้าไปรับพระและเมื่อรับแล้วให้ไปออกทางประตูหลังและแต่ละรอบของการรับพระนั้นหลวงปู่ท่านก็จะให้คนทยอยเข้ามาเต็มอุโบสถก่อนจากนั้นท่านก็สั่งปิดประตูซึ่งเมื่อสาธุชนทยอยกันรับไปเรื่อยๆจนคนในอุโบสถเริ่มน้อยลงแล้วหลวงปู่ท่านจึงสั่งให้เปิดประตูรับคนเข้าไปใหม่ในวันหนึ่งหลวงปู่ท่านจะอธิบายให้ผู้ที่จะรับพระของขวัญได้ทราบถึงวิธีอาราธนาพระของขวัญเป็นร้อยรอบซึ่งแต่ละรอบท่านยังเล่าถึงอานุภาพพระของขวัญที่มีคนรับไปแล้วได้ประสบกับตัวเองไว้ดังนี้บัดนี้ท่านทั้งหลายทั้งหญิงและชายได้เสียสละเวลาให้เป็นส่วนของพระพุทธศาสนาโดยตรงมาสมทบทุนสร้างโรงเรียนพระปริยัติที่ท่านได้เสียสละโลกียทรัพย์สร้างโรงเรียนพระปริยัติอย่างนี้ได้ชื่อว่าทำถาวรวัตถุไว้ในพระพุทธศาสนาเรียกว่าเป็นศาสนสมบัติให้ศาสนาแล้วท่านผู้สร้างสมบัติให้ศาสนานั่นแหละจักเป็นเหตุที่ตั้งให้มีสมบัติไม่รู้จักสิ้นเสื่อมเหตุนี้ท่านทั้งหลายที่ได้เสียสละทรัพย์ลงไปแล้ว25 บาท30 บาท50 บาทตามศรัทธาของตนที่สละลงไปนั้นได้ชื่อว่าทำผลถาวรให้แก่เจ้าของทรัพย์นั่นเองซึ่งจะได้รับผลต่อไปในภายภาคหน้าที่ฝากไว้ในพระพุทธศาสนาเช่นนี้ไม่เสื่อมทรามนับชาติไม่ถ้วนเพราะท่านบริจาคของท่านสละทรัพย์ก็จะส่งผลของมนุษย์ให้ในทิพย์ก็จะส่งผลที่เป็นทิพย์ให้ในกามภพนี้จะได้สมบัติในภายหน้านับประมาณไม่ได้เหตุนี้ดังนี้ท่านทั้งหลายได้เป็นผู้อุปถัมภ์พระศาสนาเช่นนี้ฝ่ายทางพระศาสนาที่ได้รับสมบัติของท่านก็จะมีของตอบแทนแก่ท่านคือของศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งซึ่งเราทั้งหลายยังไม่เคยพบเคยเห็นว่าศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้อาจจะเป็นไปได้จริงหรือคาดคะเนไม่ถูกผู้พูดนี้เองเป็นผู้อาราธนาพระพุทธเจ้าในนิพพานมีธรรมกายมากด้วยกันไปอาราธนาพระพุทธเจ้ามานับพระนิพพานไม่ถ้วนนับอสงไขยก็ไม่ถ้วนมาผลิตพระของขวัญ นี้ให้ปรากฏขึ้นในมนุษย์ธรรมกายในมนุษย์นี้ก็ได้เข้าสมทบด้วยดูแลการงานนั้นๆท่านทำอย่างไรก็ทำไปตามท่านพระพุทธเจ้าท่านจัดแจงทำทั้งนั้นตั้งแต่วันเข้าพรรษาจนกระทั่งถึงวันออกพรรษาวินาทีหนึ่งไม่ได้หยุดเลยท่านกระทำความศักดิ์สิทธิ์ของท่านพอออกพรรษาแล้วพอได้อรุณก็สำเร็จด้วยความประสงค์ของท่านในการผลิตของขวัญองค์ต้นทรงรับสั่งว่าของศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้บังเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลกแล้วก็หับพระโอษฐ์ทีเดียวเมื่อรับสั่งดังนี้แล้วเราก็คำนวณว่าศักดิ์สิทธิ์เพียงแค่ไหนเพียงใดคำนวณไม่ถูกผู้พูดนี้ก็ได้ลงมือแจกในวันแรม6 ค่ำเป็นวันเกิดของผู้พูดนี้ได้แจกของขวัญออกไปอัศจรรย์ต่างๆความศักดิ์สิทธิ์ของขวัญ นั้นผู้ที่ได้รับไปแล้วนางเขียวบางไผ่เป็นผู้หญิงอายุ80 กว่าได้รับพระเอาไปแล้วเอาไปไว้บนหลังมุ้งพอค่ำลงเท่านั้นเปล่งรัศมีสว่างเต็มบ้านเต็มช่องพากันตกตะลึงเพราะไม่รู้เรื่องอะไรกัน
ทะเลิกทะลักไปตามกันพักใหญ่นานอยู่แล้วแสงนั้นก็ค่อยโทรมลงไปโทรมลงไปก็มารวมอยู่ที่สว่างหลังมุ้งนางเขียวก็รู้ว่าพระของขวัญเอาไว้ที่นั่นแสงสว่างนี้ออกจากพระของขวัญนั่นเองแต่เช้าเชียวมาหาผู้พูดนี้บอกว่าท่านเมื่อคืนนี้แสงสว่างเกิดที่บ้านดิฉันพระท่านเปล่งรัศมีสว่างเชียวเดิมทีก็ไม่รู้ว่าอะไรแล้วก็มารวมอยู่ที่พระจึงรู้ว่าพระรูปร่างนางเขียวเมื่อวันมารับพระของขวัญ นั้นมีโรคภัยไข้เจ็บเป็นประจำอยู่คืนเดียวเท่านั้นเวลามาบอกเช้าร่างกายเปล่งปลั่งไปหมดแปลกกว่าปกติเดิมทีเดียวผิวพรรณเกลี้ยงเกลาไปหมดดูสะอาดสะอ้านมีผิวพรรณวรรณะเขารู้สึกว่าของขวัญ นี้อัศจรรย์แปรชั่วเป็นดีได้ขนาดนี้เชียวหนอเรารู้สึกว่าศักดิ์สิทธิ์เพียงแค่นี้แลหรือผู้ที่รับพระของขวัญไปบูชาคล้องติดตัวก็จะได้เจออานุภาพพระของขวัญกันมากมายหลายแบบซึ่งบางคนก็เจอพระของขวัญของตัวเองพูดได้คือเวลามีเหตุเพศภัยพระของขวัญก็จะเปล่งเสียงเตือนเจ้าของให้ไปทางโน้นทางนี้จนกระทั่งรอดปลอดภัยหรือวันดีคืนดีวันขึ้น15 ค่ำอยู่ๆพระของขวัญก็แสดงอานุภาพให้เจ้าของเห็นโดยการลอยขึ้นแล้วเปล่งรัศมีเป็นแสงขาวนวลเท่าลูกมะพร้าวลอยออกไปและพอถึงเวลาก็ลอยกลับคืนมาหรือบางคนก็เจออานุภาพทำมาค้าขึ้นร่ำรวยจนตัวเองแปลกใจหรือบางคนตกต้นตาลสูงแล้วไม่เป็นอะไรก็มีหรือบางคนประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกคนอื่นตายหมดแต่ตัวเองกลายเป็นคนเดียวที่รอดมาได้อย่างเหลือเชื่อนอกจากนี้ยังมีบางคนที่ประสบอุบัติเหตุร้ายแรงโดยคนรอบข้างที่ไปด้วยกันเสียชีวิตหมดแต่ตัวเองซึ่งแขวนพระของขวัญติดตัวกลับรอดชีวิตมาได้อย่างน่าอัศจรรย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารที่ออกรบในสมัยสงครามเกาหลีหลวงปู่ท่านเล่าว่าที่เขาเล่าในทางเกาหลีทหารอังกฤษอเมริกันทหารฝรั่งกำลังคุยกันมีทหารไทยอยู่บ้างลูกระเบิดทำลายมันตกลงกลางประชุมกำลังคุยกันอยู่นั้นปึงเดียวเท่านั้นตายหมดเหลือไทยคนเดียวมีของขวัญอยู่ในตัวฝรั่งให้เหรียญกล้าหาญแก่คนไทยคนนั้นอย่างปรากฏอยู่นี่ความศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเรื่องอภินิหารและความศักดิ์สิทธิ์ของพระของขวัญ นี้หนังสือพิมพ์บางกอกไทม์ปีที่6สัปดาห์ที่280วันจันทร์ที่23พฤษภาคมพุทธศักราช2503ได้เสนอข่าวตีพิมพ์จดหมายของ10 ตรีวาสนาอาคมวัฒนะแห่งกรมผสมที่21ที่เขียนมาจากเกาหลีซึ่งได้เล่าถึงอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของพระของขวัญที่ตนและเพื่อนอีกคนหนึ่งได้รับไปจากพระเดชพระคุณหลวงปู่ว่ากระสุนปืนใหญ่ของข้าศึกยิงถูกคลังกระสุนไฟไหม้ถังน้ำมันจนเกิดเป็นแสงอร่ามไปทั่วผู้ที่พักอยู่ในที่นั้นต้องกระจัดกระจายไปปืนและเครื่องเหล็กละลายไปกับกองไฟใหญ่นั้นเพื่อนทหารคนหนึ่งทิ้งห่อพระไว้ตอนสายๆเพลิงค่อยสงบลงจึงรีบรุดไปยังที่นั่นกันก็เห็นพระอันน่าประหลาดที่ห่อผ้าเช็ดหน้าแขวนเด่นอยู่กับเสาเหล็กเป็นที่ประหลาดใจแก่ทหารทั้งหลายเป็นอันมากเพราะแม้แต่เหล็กก็ยังละลายแต่ผ้าขาวที่ห่อพระไม่ได้ลงเลขยันอะไรกับพระอีกองค์หนึ่งยังคงอยู่ในสภาพปกติมิได้เสียหายเลยเป็นพระเครื่องวัดปากน้ำภาษีเจริญส่วนพระเครื่องของอาจารย์ต่างๆแหลกละเอียดอีกทั้งตนเองนั้นก็รอดตายจากสมรภูมิหลายต่อหลายครั้งเนื่องจากมีการยิงขนาดเผาขนกันไม่เว้นแต่ละวันก็รอดมีชัยมาได้ทุกครั้งบางครั้งอยู่ในวิถีปืนที่ยิงมาอย่างหนักถ้าไม่มีโอกาสเพ่งศูนย์กลางตัวก็เพียงภาวนาดังกล่าวและระลึกถึงอาจารย์คือหลวงปู่ก็พอแล้วสามารถคุ้มกันได้และพลอยคุ้มกันเพื่อนฝูงไปได้อีกด้วยตอนที่29ปาฏิหาริย์จีวรหลวงปู่คติโบราณของคนไทยมักนิยมนำเอาผ้าจีวรหรือของที่เนื่องด้วยพระภิกษุผู้ทรงคุณวิเศษนำติดตัวไปไหนมาไหนด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคลแคล้วคลาดจากพยานอันตรายต่าง
ซึ่งไม่ว่าจะไปออกรบจะเดินทางหรือไปทำภารกิจต่างๆก็จะนิยมเอาผ้าจีวรของเกจิอาจารย์ที่ตัวเองนับถือตัดเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อพกติดตัวเอาไว้ซึ่งผ้าจีวรของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำก็เช่นเดียวกันเป็นสิ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากเพราะสิ่งใดที่เนื่องกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ล้วนมีอานุภาพอันไม่มีประมาณทั้งสิ้นเรื่องนี้ลุงฉลอมมีแก้วน้อยหลานชายของหลวงปู่ที่เป็นอุปถากคนใกล้ชิดท่านได้เล่าให้ฟังว่าอะไรที่เกี่ยวเนื่องด้วยหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างอย่างลุงเองขอผ้าไตรครองจากหลวงปู่ไว้ซึ่งเป็นผ้าที่หลวงปู่ท่านครองติดตัวอยู่ตลอดเวลาซึ่งลุงได้เอ่ยปากขอตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ว่าหลวงพ่อครับถ้าหลวงพ่อมรณภาพผมขอผ้าไตรครองหลวงพ่อไว้ปกป้องรักษาจะได้ไหมครับซึ่งหลวงปู่ท่านก็พยักหน้าและรับคำว่าดังนั้นเมื่อหลวงปู่มรณภาพไปจริงๆหนึ่งในทีมอุปถากที่ดูแลหลวงปู่ด้วยกันจึงได้เก็บผ้าจีวรผืนนี้ไว้สำหรับลุงฉลอมเพื่อเป็นเครื่องเตือนสติให้คนใกล้ชิดหลวงปู่ระลึกนึกถึงหลวงปู่และที่สำคัญยังเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่เอาไว้คุ้มครองตนเองให้รอดปลอดภัยในทุกสถานที่ด้วยเหตุนี้ลุงฉลอมจึงได้เอาผ้าจีวรที่ตนเองได้รับมานั้นมาตัดแบ่งเป็นชิ้นส่วนเล็กๆเพื่อแจกให้หมู่ญาติซึ่งหนึ่งในจำนวนที่ได้รับนั้นก็มีหลานชายคนหนึ่งของลุงฉลอมซึ่งมีอาชีพขับรถแท็กซี่ลุงฉลอมเป็นห่วงหลานคนนี้มากเพราะกลัวว่าทำอาชีพขับแท็กซี่แล้วจะถูกจี้ปล้นหรือถูกฆ่าเพราะในช่วงนั้นมีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องนี้มากฉะนั้นลุงหลอมก็เลยตัดจีวรชิ้นเล็กๆมอบให้หลานชายนำไปใส่กรอบห้อยคอไว้อีกทั้งยังย้ำกับหลานชายว่าเมื่อเองจะขับแท็กซี่ทุกครั้งนะให้อาราธนาหลวงพ่อคุ้มครองให้รอดพ้นจากเหตุเพศภัยต่างๆนะซึ่งหลานชายก็รับคำแล้ววันหนึ่งหลานชายของลุงฉลอมก็ได้ประจักษ์ถึงอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของจีวรหลวงปู่เข้าอย่างจังคือวันนั้นมีผู้มาว่าจ้างให้ขับแท็กซี่ไปต่างจังหวัดแต่ขณะที่รอผู้ว่าจ้างเข้าไปเอาของในบ้านอยู่ๆก็มีชายแปลกหน้าเข้ามาจ้างวานให้ไปส่งยังสถานที่ใกล้เคียงแห่งหนึ่งแต่เนื่องจากหลานชายรับงานว่าจ้างเอาไว้แล้วจึงตอบปฏิเสธไปด้วยเหตุนี้จึงทำให้ชายแปลกหน้าไม่พอใจอย่างมากที่ถูกปฏิเสธจึงหงุดหงิดพานเอาเท้าไปเตะและเอามือทุบลงไปที่รถแท็กซี่ซึ่งเมื่อหลานชายเห็นดังนั้นจึงรีบตะโกนบอกว่าอย่าเตะอย่าเตะนี่มันรถของผมนะเมื่อหลานชายพูดอย่างนั้นชายแปลกหน้าก็เลยบันดาลโทสะยกใหญ่จึงควักปืนที่พกติดตัวขึ้นมาทันทีโดยกะจะยิงให้ตายพอหลานลุงฉลอมเห็นดังนั้นก็ตกใจสุดขีดนึกขึ้นทันทีว่ามันเล่นกันขนาดนี้เชียวหรือนอกจากเตะรถแล้วยังจะควักปืนมายิงอีกพอหลานชายเห็นท่าไม่ดีจึงรีบวิ่งหนีแต่ชายแปลกหน้าคนนั้นก็รีบวิ่งตามมาติดๆพร้อมกับยกปืนไล่ยิงหลานชายทีเดียว6 นัดซ้อนแต่โชคเข้าข้างเพราะกระสุนไม่โดนหลานชายเลยแม้แต่นัดเดียวจากเหตุการณ์นี้ทำให้หลานชายของลุงฉลอมทวีความตกใจขึ้นไปอีกแล้วเสียหลักสะดุดขาตนเองวิ่งหกล้มลงไปกองกับพื้นทันใดนั่นเองชายแปลกหน้าก็กระโดดนั่งคล่อมล็อกตัวหลานชายทันทีพร้อมกับเอาปืนจ่อที่แสกหน้าผากโดยกะจะยิงให้ตายช่วงนาทีวิกฤตใกล้ความตายนี่เองหลานชายของลุงฉลอมก็ได้ตะโกนออกมาอย่างสุดเสียงว่าหลวงพ่อช่วยด้วยหลวงพ่อช่วยด้วยและขณะเดียวกันชายแปลกหน้าก็ไม่รอช้ารีบเหนี่ยวไกปืนยิงแชะแรกเลยแต่อนิจจาลูกปืนไม่ยอมออกชายแปลกหน้าก็ไม่ยอมแพ้จึงเหนี่ยวไกต่อไปอีกและพอกดยิงกระสุนก็ไม่ออกอีกเลยทำให้ชายแปลกหน้ายิ่งโมโหหนักขึ้นไปอีกจึงเงื้อแขนกะจะเอาปืนที่อยู่ในมือตบกลางแสกหน้าซัดให้ตายตรงนั้นแต่เสี้ยววินาทีระทึกที่ปืนกำลังฟาดลงที่แสกหน้านั่นเองอยู่ๆชายแปลกหน้าคนนั้นและหลานชายลุงฉลอมก็เห็นผ้าจีวรผืนใหญ่ลอยมาปัดหน้าชายคนนั้นทันทีจนชายแปลกหน้าเกิดอาการผงะตกใจแล้วล้มลงไปกองกับพื้นจากนั้นก็เกิดความกลัวขึ้นทันที
และวิ่งหนีไปในที่สุดทำให้หลานชายของลุงฉลอมรอดชีวิตมาอย่างหวุดหวิดลุงฉลอมได้เปิดเผยถึงความรู้สึกที่มีต่อจีวรของหลวงปู่ผืนนี้ว่าแม้แต่ตัวลุงเองซึ่งมีอายุ80 กว่าปีแล้วก็พกจีวรชิ้นนี้ติดตัวตลอดเวลาเพราะมันทำให้นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่หวนนึกถึงภาพเก่าๆตอนที่เป็นอุปถากดูแลหลวงปู่และพอยิ่งนึกก็ยิ่งปลื้มก็เลยเอาจีวรชิ้นเล็กๆนี้ติดตัวตลอดซึ่งไม่ว่าลุงจะไปไหนลุงจะแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุทุกครั้งอย่างเหลือเชื่อคือมันเกือบจะเจอนะแต่ก่อนที่ลุงจะเจอคนอื่นเขาเจอไปก่อนหรือไม่อุบัติเหตุก็เกิดตามหลังลุงไปแค่นิดเดียวคือคนที่ถัดจากลุงเจอแทนทำให้ลุงแคล้วคลาดปลอดภัยทุกครั้งตอนที่30เห็นบ้านเมืองในอนาคตสมัยก่อนนั้นวัดปากน้ำยังไม่มีถนนตัดเข้าไปถึงดังนั้นผู้ที่จะเดินทางมาวัดปากน้ำต้องมาทางเรือหรือเดินตามทางเท้าแคบๆต่อมาหลวงปู่จึงสั่งให้คนตัดถนนที่มีความกว้างขนาดเท่ารถยนต์แล่นได้ผ่านเข้ามาในวัดจึงทำให้ถนนสายนี้กลายเป็นถนนที่ใหญ่ที่สุดในวัดตอนนั้นผู้คนทั้งหลายพากันประหลาดใจว่าทำไมหลวงปู่จึงให้ตัดถนนใหญ่โตอะไรขนาดนั้นซึ่งท่านก็ตอบว่าต่อไปรถยนต์จะเข้าถึงวัดแต่ก็มีหลายคนที่ไม่เชื่อคำพูดของท่านเพราะท่านไม่เห็นวี่แววว่าจะเป็นไปได้อีกทั้งการเดินทางไปวัดปากน้ำสมัยนั้นนิยมไปกันทางเรือจึงทำให้บางคนถึงกับพูดว่าอีก100 ปีรถยนต์ก็ยังเข้าไม่ถึงวัดแต่แล้วหลังจากที่หลวงปู่ท่านมรณภาพได้2 ปีเท่านั้นรถยนต์ก็แล่นเข้าไปจอดถึงในวัดจริงๆตรงตามที่หลวงปู่พยากรณ์ไว้ทุกประการซึ่งเรื่องทำนองนี้ลุงสมจิตฉ่ำรัศมีได้เล่าให้ฟังว่าหลวงปู่เคยพูดให้ลุงฟังว่าต่อไปยุคเองจะได้เห็นปราสาท3 ฤดูซึ่งพอลุงฟังก็หัวเราะเพราะไม่เชื่อหลวงปู่แต่ปรากฏว่าต่อมามีคอนโดมิเนียมติดแอร์ทำให้นอนหลับสบายทั้ง3 ฤดูคือปรับให้ร้อนให้หนาวตามใจได้ทุกฤดูและหลวงปู่ยังพูดอีกว่าอีกหน่อยจะไม่ต้องใช้หม้อดินหุงต้มจะมีหม้อทิพย์จะมีหูทิพย์ตาทิพย์ซึ่งพอลุงฟังก็หัวเราะอีกคิดว่าหลวงปู่ท่านพูดไปเรื่อยแต่ต่อมาปรากฏว่ามีนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้นคือมีหม้อหุงข้าวแบบเปิดปุ๊บติดปั๊บมีโทรศัพท์มีโทรทัศน์ซึ่งหลวงปู่ท่านก็หมายถึงหูทิพย์ตาทิพย์และที่สำคัญหลวงปู่ท่านยังบอกอีกว่าคลองจะเป็นถนนถนนจะเป็นเส้นขนมจีนซึ่งปัจจุบันก็คือทางด่วนนอกจากนี้หลวงปู่ท่านยังบอกอีกว่าต่อไปจะมีถนนสายใหญ่สายนี้จะไปจังหวัดตราดจังหวัดชลบุรีซึ่งก็คือสายบางนาในปัจจุบันทั้งที่ตอนช่วงที่หลวงปู่พยากรณ์นั้นถนนสายบางนายังเป็นสวนเป็นทุ่งนาอยู่เลยแต่หลวงปู่ท่านรู้ท่านเห็นผังบ้านเมืองล่วงหน้าเป็น10 ปีตอนที่31ข้าวหลวงปู่ทำให้อิ่มทิพย์ลุงฉลอมมีแก้วน้อยหลานชายผู้เป็นอุปถากของหลวงปู่ท่านเล่าให้ฟังว่าขณะที่หลวงปู่อาพาธจะมีน้องๆหลานๆของท่านมาคอยดูแลอุปถากคือละอองอาผงอาแบนอาแกละอาเทพเจริญและตัวลุงหลอมเองรวมแล้ว7 คนซึ่งอุปถากทั้ง7 คนจะกินอาหารที่เหลือจากหลวงปู่ทุกวันแต่เป็นที่อัศจรรย์มากคืออาหารที่เหลือจากหลวงปู่ก็ไม่ได้เหลือเยอะแยะอะไรเลยและก่อนที่ทุกคนจะมานั่งกินรวมกันต่างก็คิดตรงกันว่าถ้าไม่อิ่มค่อยไปซื้อข้าวข้างนอกมากินเพิ่มและเมื่อคิดดังนั้นต่างคนก็ต่างกินข้าวที่เหลือจากหลวงปู่กันแค่คนละคำ2 คำแต่พอกินเข้าไปแล้วทุกคนก็แปลกใจว่าทำไมถึงรู้สึกอิ่มและไม่หิวอีกหนำซ้ำบางวันลุงประยูนและแม่ชีท้วมซึ่งมาเยี่ยมหลวงปู่ที่โรงพยาบาลก็จะมานั่งกินด้วยซึ่งรวมแล้วเป็น9 คนซึ่งแม้จะมีตัวอาหารเพิ่มแต่กินแล้วก็ยังอิ่มอยู่ดี ซึ่งพวกอุปถากของหลวงปู่ทั้ง7 ถึง 9 คนนี้
กินกันแบบนี้เป็นแรมปีก็ไม่รู้สึกหิวแถมน้ำหนักยังไม่ลดอีกด้วยจนทุกคนได้แต่นั่งแปลกใจกันเองและพยายามถามกันไปกันมาว่าอิ่มไหมซึ่งทุกคนก็ยืนยันว่าอิ่มอย่างไม่น่าเชื่อตอนที่32บอกเวลามรณภาพหลวงปู่ท่านเป็นผู้มีญาณทัศนะแม่นยำจึงทำให้ท่านรู้เวลามรณภาพของตัวท่านเองดังนั้นในปีพุทธศักราช 2497 ก่อนที่หลวงปู่จะมรณภาพ5 ปีท่านจึงได้เรียกประชุมลูกศิษย์ทั้งในวัดและนอกวัดเป็นกรณีพิเศษณศาลาการประเรียนเพื่อแจ้งให้ทราบว่าท่านจะถึงการมรณภาพในอีก5 ปีข้างหน้าซึ่งท่านก็ได้สั่งลูกศิษย์ลูกหาไว้ว่าภารกิจการงานใดที่ท่านได้ดำเนินไว้ดีแล้วก็ขอให้ช่วยกันสานต่อทำภารกิจนั้นๆต่อไปเรื่อยๆโดยอย่าทอดทิ้งอีกทั้งหลวงปู่ยังได้ชี้แจงโครงการพัฒนาวัดปากน้ำในอนาคตว่าให้คณะศิษย์ช่วยกันทำต่อไปให้สำเร็จซึ่งต่อจากนั้นอีก2 ปีคือในช่วงเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2499 หลวงปู่ท่านก็เริ่มอาพาธจากนั้นท่านก็ได้ตัดสินใจเผาศพโยมแม่ของท่านในปีพุทธศักราช 2500 หลวงพ่อสุบินแห่งวัดหัวเขาจังหวัดสุพรรณบุรีหรือพระพุทธศาสนาโสพลที่เคยทำวิชาอยู่กับหลวงปู่ได้เล่าให้ฟังว่าในวันที่1 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2502 ซึ่งหลวงปู่ท่านเห็นในที่ว่าในไม่ช้าท่านจะต้องมรณภาพแน่ๆท่านจึงเรียกพระเนนแม่ชีที่ได้ธรรมกายมารวมกันหมดในโรงงานทำวิชาและหนึ่งในนั้นก็มีหลวงพ่อสุบินอยู่ด้วยจากนั้นหลวงปู่ท่านก็สั่งงานในขณะที่ท่านเอนหลังลืมตาว่าพระเนนชีปุกชียานีตรีทาทองแท้ให้อยู่ในโรงงานทำโรงงานแต่ชีลูกจันทร์ต่อไปจะต้องทำงานใหญ่แทนหลวงพ่อต้องทำงานนอกโรงงานอย่างโด่งดังที่สุดใหญ่ที่สุดสายธาตุสายธรรมเขาสั่งอย่างนั้นจากนั้นท่านก็นิ่งและวันที่2 กุมภาพันธ์ท่านก็พูดน้อยลงจนกระทั่งวันที่3 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2502 เวลา 15:05 นาทีท่านมรณภาพด้วยอาการสงบตอนที่33พระตายจะเลี้ยงพระเป็นก่อนหลวงปู่มรณภาพท่านสั่งไว้ว่าอย่าเผาศพท่านเพราะท่านบอกว่าพระตายจะเลี้ยงพระเป็นให้คอยดูต่อไปเพราะจะมีคนไปทำบุญสวดพระอภิธรรมร่างของท่านเรื่อยๆและเขาก็จะไปทำบุญที่วัดปากน้ำซึ่งก็เป็นอย่างที่หลวงปู่พูดไว้ไม่มีผิดคือปัจจุบันวัดปากน้ำเจริญรุ่งเรืองมากมีสิ่งปลูกสร้างเพื่องานพระพุทธศาสนาจนแน่นขนาดทั่วทั้งพื้นที่มีเจ้าภาพไปทำบุญที่วัดปากน้ำไม่ขาดสายซึ่งปัจจุบันมีคนจองเป็นประธานกฐินพระราชทานล่วงหน้านานถึง454 ปีนับเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากซึ่งสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ท่านได้เมตตาเล่าว่าทางสมาคมศิษย์หลวงพ่อวัดปากน้ำได้เป็นผู้ริเริ่มทำตรงนี้มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2504 ซึ่งก็มีพุทธศาสนิกชนจองเป็นประธานเอกในการถวายภาพพระกฐินพระราชทานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้ในปัจจุบันมียอดผู้ที่จองเป็นประธานเอกยาวนานไปจนถึงปีพุทธศักราช 3008 คือจองล่วงหน้านานถึง454 ปีซึ่งผู้จองคนล่าสุดซึ่งจะได้เป็นประธานเอกในพุทธศักราช 3008 เป็นแม่ชีภายในวัดปากน้ำชื่อว่าแม่ชีปัทมาวงศ์สุนทรซึ่งผู้ที่ได้เป็นประธานเอกในปีที่ผ่านมาวงเล็บพุทธศักราช 2554 คือนายชนะกาญจนวัฒน์อายุ 65 ปีนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ที่จองเป็นประธานเอกล่วงหน้านานถึง37 ปีและสำหรับปัจจัยที่ได้จากการทอดกฐินในปีพุทธศักราช 2554 นี้จะนำไปสมทบทุนจัดสร้างพระมหาเจดีย์มหารัชมงคลที่จะมีพิธีสมโภชในปีพุทธศักราช 2555
อีกทั้งจะมีคณะพระธุดงค์มากถึง 1,500 รูปเดินธุดงค์อัญเชิญรูปหล่อทองคำแท้ของหลวงปู่วัดปากน้ำขนาดเท่าครึ่งขององค์จริงจากวัดพระธรรมกายไปวัดปากน้ำภาษีเจริญระหว่างวันที่ 2-6 เมษายน พุทธศักราช 2555 เพื่อไปประดิษฐานหน้าวัดปากน้ำภาษีเจริญด้วยตอนที่ 34 ชื่อรอดแต่ไม่รอดวิชาธรรมกายเป็นวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่หายสาบสูญไปหลังจากพุทธปรินิพพานประมาณ500 ปีซึ่งหลวงปู่ท่านได้ปฏิบัติธรรมอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันและค้นพบขึ้นมาใหม่วิชานี้มีคุณวิเศษอันไม่มีประมาณและได้สร้างความอัศจรรย์ให้กับวงการพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากหากคนไม่ได้มาปฏิบัติหรือไม่ได้มาเห็นอานุภาพกับตาตัวเองจริงๆก็จะเชื่อได้ยากเช่นวิชาการระลึกชาติการรู้วาระจิตการดับเดือนดับดาวการปัดลูกระเบิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่2การรักษาโรคเป็นต้นซึ่งความมหัศจรรย์อันไม่มีประมาณนี้ทำให้คนที่ไม่ได้มาศึกษามักจะกล่าวหาว่าหลวงปู่อวดอุตริมนุสธรรมทั้งที่คำว่าธรรมกายก็มียืนยันไว้ในพระไตรปิฎกอย่างชัดเจนหลายแห่งแต่หลวงปู่ท่านก็ไม่หวั่นไหวและยิ่งไปกว่านั้นท่านยังทำการสอนและเผยแผ่วิชาธรรมกายจนกลายเป็นที่ยอมรับและมีคนหันมานับถือศรัทธาท่านเป็นจำนวนมหาศาลแต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่รู้สึกไม่พอใจหลวงปู่ถึงขนาดพูดเหยียดหยามถึงขั้นรุนแรงว่าใครอยากไปเป็นอสุรกายจงไปเรียนธรรมกายที่วัดปากน้ำซึ่งข่าวนี้ก็ได้ทราบถึงหลวงปู่จึงทำให้ท่านพูดว่าคนเช่นเราไม่ใช่ไร้ปัญญาชั่วก็รู้ดีก็เห็นเราจะฆ่าตัวเราเองเพราะความปรารถนาทำไมที่เขาพูดหาว่าเราอย่างนั้นบางคนคงจะไม่รู้จักคำว่าธรรมกายมีอยู่ที่ไหนหมายเอาใครเขาอาศัยความไม่รู้มาว่าเราผู้ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเมื่อผู้ไม่รู้มาติเตียนเราความไม่รู้ของเขาจะลบล้างสัจธรรมของพระพุทธศาสนาได้อย่างไรถ้าจะกลบก็กลบได้เพียงชั่วคราวไม่ช้าดวงแก้วของพระพุทธศาสนาก็จะเปล่งรัศมีให้ผู้มีปัญญาเห็นด้วยสายตาของตนเองด้วยความที่มีคนไม่เข้าใจหลวงปู่หลายเรื่องจึงทำให้เกิดเหตุการณ์อันไม่คาดคิดขึ้นคือเกิดอาชญากรรมขึ้นในวัดซึ่งวันนั้นพระกมลศิษย์ที่ถูกใจของหลวงปู่ในด้านเทศนาใช้ปฏิภาณและด้านปฏิบัติชั้นดีเทศนาหัวข้อธรรมเกี่ยวกับพระกรรมฐานซึ่งหลวงปู่ก็ฟังอยู่ด้วยและเมื่อเทศเสร็จแล้วในช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกาเป็นช่วงเวลาที่ต่างคนก็ต่างแยกย้ายเตรียมกลับที่พักของตนแต่ทันใดนั้นเองมีผู้ร้ายเข้ามาลอบสังหารหลวงปู่วัดปากน้ำที่หน้าศาลาการประเรียนขณะที่หลวงปู่กำลังออกมาจากศาลาเพื่อกลับกุฏิโดยผู้ร้ายได้ใช้ปืนยิงหลวงปู่ทำให้กระสุนถูกจีวรท่านทะลุ2 รูและผู้ร้ายก็เอาปืนยิงนายพร้อมซึ่งเป็นอุปถากผู้ติดตามทำให้กระสุนถูกปากนายพร้อมทะลุแก้มเป็นแผลสาหัสแต่ไม่ถึงแก่กรรมครั้นหลังจากที่จับผู้หญิงได้ชื่อนายรอดแต่หลวงปู่ท่านก็เมตตาไม่ถือโทษโกรธไม่เอาเรื่องเอาความอะไรเลยแต่เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีด้านกฎหมายไม่ยอมจึงกราบเรียนหลวงปู่ว่าต้องเป็นไปตามกฎหมายเพราะหากไม่ทำตามกฎหมายอีกหน่อยกฎหมายจะไม่ศักดิ์สิทธิ์จากนั้นนายรอดที่ลอบยิงหลวงปู่ก็ติดคุกอยู่นานจนกระทั่งถึงกำหนดวันที่นายรอดจะต้องออกจากคุกซึ่งหลวงปู่ท่านได้เห็นในที่และทักขึ้นว่าวันนี้นายรอดออกจากคุกแต่จะไม่รอดซึ่งก็จริงๆคือเมื่อนายรอดออกจากคุกมาแล้วก็โดนคู่อริยิงตายทันทีนับจากนั้นชื่อเสียงของหลวงปู่ก็โด่งดังขึ้นไปอีกจนมีศิษยานุศิษย์หันมาให้ความเคารพนับถือท่านอย่างล้นหลามแต่คนไม่ชอบท่านก็ยังมีอยู่จึงทำให้มีคนลอบวางยาพิษหลวงปู่โดยแอบใส่ในภัตตาหารของท่าน
แต่หลวงปู่ท่านก็เห็นในญาณท่านจึงรู้ล่วงหน้าก่อนทุกครั้งและถ้าสำรับอาหารไหนมียาพิษหลวงปู่ท่านจะเอาช้อนเงินจุ่มลงไปเพื่อพิสูจน์ให้ดูแล้วช้อนเงินก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำทันทีตรงนี้ปู่ผงน้องชายที่เป็นอุปถากของหลวงปู่เคยเล่าให้น้าองุ่นฟังว่ามีครั้งหนึ่งหลวงปู่ท่านไม่ยอมบอกอยู่ๆก็บอกแค่ว่าให้เอาอาหารในสำรับไปทิ้งทำให้อุปถากนึกเสียดายไม่ยอมทิ้งเลยเอาไปวางไว้ก่อนแต่พอดีมีหมาแมวมากินทำให้หมาแมวตายทันทีหลวงปู่จึงตำหนิพร้อมทั้งพูดว่าในสำรับมันมียาพิษสิ่งที่น่าทึ่งมากก็คือผู้ที่แอบลอบวางยาพิษเพื่อทำร้ายหลวงปู่ไม่เคยทำสำเร็จเลยแม้แต่ครั้งเดียวอีกทั้งยังไม่มีใครทำอะไรท่านได้เลยด้วยเหตุนี้จึงทำให้หลวงปู่มีชื่อเสียงขจรกระจายเรื่องลือขึ้นไปอีกคือดังอย่างไม่ต้องโหมโรงทำให้ท่านมีลูกศิษย์ลูกหาเพิ่มมากขึ้นเป็นทวีคูณจนมีแต่คนบอกว่าหลวงปู่ท่านศักดิ์สิทธิ์จริงแต่หลวงปู่กลับบอกว่าธรรมกายต่างหากล่ะที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งถ้าพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ของวิชาธรรมกายแล้วมีเรื่องหนึ่งที่ปู่ผงเล่าให้น้าองุ่นฟังในช่วงหลวงปู่ทำวิชาในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ว่าอยู่ๆก็มีลูกระเบิดตกลงกลางวงฉันทำให้ทุกคนตระหนกตกใจกันมากแต่หลวงปู่ท่านก็นิ่งๆและบอกว่าไหนให้ลองเอาระเบิดลูกนี้ไปพิสูจน์ดูซิว่ามันด้านหรือเปล่าซึ่งปรากฏว่ามันไม่ด้านจึงเป็นเหตุทำให้เกิดความฮือฮาและแปลกใจกันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชว่าแล้วทำไมมันถึงไม่ระเบิดซึ่งปู่ผงก็บอกว่าก็บุญและอานุภาพวิชาธรรมกายละสิจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้และหลังจากนั้นวิชาธรรมกายก็ได้เผยแผ่อย่างกว้างไกลขึ้นไปอีกจนมีผู้หันมาสนใจนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมกันมากและเข้าถึงพระธรรมกายจนเกิดพยานทางศาสนาขึ้นอย่างมากมายและกลายเป็นที่ยอมรับมาอย่างยาวนานนับตั้งแต่บัดนั้นถ้าสังเกตให้ดีจะพบว่าหากวิชาธรรมกายของหลวงปู่เป็นของเทียมคือไม่ใช่ของแท้หรือไม่ได้ประกอบด้วยเหตุและผลหรือไม่เกิดประโยชน์แก่ผู้ปฏิบัติแล้วถึงแม้จะโด่งดังได้ก็โด่งดังเพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นแล้วก็จะดับไปในที่สุดแต่ตรงกันข้ามวิชานี้กลับสืบทอดกันมาเป็นมรดกอย่างช้านานอีกทั้งอย่างรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับทำให้มีผู้สนใจและปฏิบัติธรรมตามอย่างท่านมายาวนานกว่า95ปีแล้วเริ่มนับตั้งแต่พุทธศักราช 2460 ซึ่งเป็นปีที่หลวงปู่บรรลุธรรมค้นพบวิชาธรรมกายจนถึงปัจจุบันปีพุทธศักราช 2554 บทที่ 3 เรื่องไม่ลับแต่คนรุ่นหลังไม่รู้ที่น้าองุ่นคุยกับปู่ผงปู่ผงมีแก้วน้อยเป็นหนึ่งในอุปถากใกล้ชิดหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญและมีศักดิ์เป็นน้องชายหลวงปู่เพราะพ่อปู่ผงเป็นโยมน้าของหลวงปู่ปัจจุบันถึงแก่กรรมเมื่ออายุได้90ปีน้าองุ่นสุขเจริญมีศักดิ์เป็นหลานของหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญเพราะทวดของน้าองุ่นเป็นพี่สาวของโยมแม่หลวงปู่ปัจจุบันในปีพุทธศักราช 2554 อายุ67ปีอยู่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีการตายของมนุษย์อาจทำให้เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์คนนั้นดับลงไปด้วยแต่ก่อนที่ประวัติศาสตร์จะเลือนรางไปมากกว่านี้เราจึงได้ตัดสินใจเดินทางไปยังบ้านเกิดของหลวงปู่วัดปากน้ำเพื่อไปพบกับน้าองุ่นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อมาสืบค้นถึงบุคคลในประวัติศาสตร์แม้ท่านจะละจากโลกนี้ไปนานแล้วก็ตามโดยมีน้าองุ่นเป็นคนเล่าและเรื่องที่เล่าก็ไม่ใช่ความลับแต่เป็นเรื่องที่คนรุ่นหลังไม่รู้หรือรู้ไม่หมดในวันนี้เรากำลังจะเปิดเผยให้ท่านรู้เรื่องราวทั้งหมดประดุจอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นด้วยกันน้าองุ่นเป็นหลานของหลวงปู่ที่ไปมาหาสู่กับปู่ผงบ่อยๆจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิตปู่ผง
เรื่องที่น้าองุ่นเล่าเป็นเรื่องราวที่ได้พูดคุยกันตามประสาญาติสนิทกับปู่ผงซึ่งได้ถูกบันทึกไว้ในความทรงจำที่ชัดเจนของน้าองุ่นและจะมาถ่ายทอดให้เราได้รับรู้กันปู่ผงเป็นคนสุพรรณบุรีโดยกำเนิดมีอาชีพค้าไม้ค้ำต้นส้มปู่ผงจะหอบเอาไม้ค้ำต้นส้มไปขายแถวบางมดพอไปบางมดทีไรก็แวะไปหาหลวงปู่ที่วัดปากน้ำซึ่งตอนที่หลวงปู่เริ่มป่วยญาติของท่านต่างส่งลูกๆของตัวเองไปคอยช่วยอุปถากรวมแล้วทั้งหมด6 คนหนึ่งในนั้นก็คือปู่ผงซึ่งเป็นอุปถากคนสำคัญผู้มีศักดิ์เป็นญาติผู้น้องของหลวงปู่ที่ได้อุปถากรับใช้ใกล้ชิดหลวงปู่ก่อนที่ท่านจะมรณภาพเป็นเวลาถึง2 ปีเต็มปู่ผงเล่าให้น้าองุ่นฟังว่าได้ไปอุปถากหลวงปู่วัดปากน้ำตอนอายุ40 กว่าตอนนั้นหลวงปู่อายุประมาณ70 กว่าปีอุปถากจนกระทั่งท่านมรณภาพช่วงที่หลวงปู่ป่วยท่านไม่เอาใครหมอที่โรงพยาบาลถามท่านว่าทำไมไม่เอาพระลูกวัดมาดูแลท่านบอกไม่เอาน้องชายดีกว่าคนอื่นไม่เอานี่ท่านพูดเองถึงแม้ท่านจะป่วยแต่ท่านก็ตื่นตี 4เป็นประจำปู่ผงก็จะเอาน้ำมาให้ท่านล้างหน้าล้างตาหลวงปู่มีเก้าอี้หวายอยู่ตัวหนึ่งท่านนั่งอยู่บนนั้นปู่ผงก็นั่งอยู่ตรงนั้นคอยจนกว่าอาหารจะมาประมาณตี 5กว่าอาหารมาแล้วก็เอามาจัดเตรียมท่านก็จะฉันเวลาฉันท่านจะตะล่อมข้าวให้กลมอยู่กลางจานแล้วตักทีละช้อนละช้อนท่านจะทำให้ข้าวในจานกลมตลอดพอฉันเสร็จท่านก็นั่งรับแขกเมื่อหมดเวลารับแขกท่านก็ไปทำงานของท่านคือนั่งวิปัสสนาพอ5 โมงถึงจะออกมาฉันเพลเสร็จแล้วก็รับแขกต่อเลยพอรับแขกเสร็จก็ไปทำงานของท่านต่อตอนหลังท่านป่วยมากทำอะไรไม่สะดวกเวลาจับอะไรมือก็จะสั่นเวลาตักข้าวก็สั่นหกหมดปู่ผงต้องป้อนท่านความอดทนของท่านเด็ดขาดเลยยิ่งช่วงที่ไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลสิริราชนอนอยู่ที่นั่น6 เดือนท่านไม่เคยบ่นว่ากูเมื่อยตรงนั้นเมื่อยตรงนี้เลยไม่เคยบ่นเจ็บปวดอะไรเลยอดทนจริงๆแถมขนาดป่วยท่านก็ยังรับแขกแต่ทางโรงพยาบาลให้เข้าเยี่ยมเป็นเวลาไปกันเยอะแยะเลยหลวงปู่ท่านก็นั่งหลับตาบนเก้าอี้พวกญาติโยมก็นั่งสมาธิล้อมท่านอยู่เป็นอย่างนี้ทุกวันพฤหัสบดีจะมากกว่าเพื่อนช่วงที่ปู่ผงอุปถากหลวงปู่อยู่ช่วงท่านสบายๆท่านก็จะออกมานั่งเก้าอี้คุยกับปู่ผงว่าไอ้ผงที่พวกมึงมาพยาบาลกูนะพวกมึงเบื่อกันไหมปู่ผงก็ตอบท่านไปว่าไม่เบื่อหลวงปู่ท่านก็พูดว่าที่พวกมึงพยาบาลกูนะมึงรู้ไหมว่ามันดี100 ดีพันแล้วนาที่มึงปฏิบัติกูเนี่ยมึงปฏิบัติพระอื่น10 องค์ยังไม่เท่าปฏิบัติกูองค์หนึ่งหรอกตอนนั้นแม่ชีถนอมก็นั่งอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยแม่ชีถนอมเป็นแม่ชีที่เข้าถึงพระธรรมกายหลวงปู่จึงให้ไปดูว่าผู้ปฏิบัติหลวงปู่ตายแล้วไปไหนแม่ชีถนอมนั่งเข้าที่ดูอยู่พักหนึ่งแล้วตอบว่าคนปฏิบัติหลวงพ่อต้องขึ้นสวรรค์เจ้าค่ะอย่างน้อยก็ดาวดึงส์ที่กุฏิของหลวงปู่ท่านไม่มีสมบัติอะไรเลยไม่มีอะไรเลยจริงๆถ้าเป็นพระอื่นต้องมีบ้างความจริงท่านจะซื้ออะไรก็ได้เงินท่านถมถืดเยอะแยะไปแต่ท่านไม่เอาเลยมีแต่อัฐบริขารและที่นอนที่ท่านใช้อยู่เท่านั้นอย่างอื่นไม่มีเลยเพราะท่านไม่สะสมมีคนไปทักท่านว่าโอ้โหหลวงพ่อสร้างตึกอะไรให้พระอยู่แล้วหลวงพ่อมาอยู่อย่างนี้ทำไมหลวงพ่อไม่สร้างที่อยู่ให้มันดีบ้างล่ะท่านบอกว่าไม่เอาเราให้เขามีความสุขก็พอใจแล้วเราจะอยู่ยังไงก็อยู่ได้จะกินยังไงก็กินได้ให้เขามีความสุขก็แล้วกันเขามาอยู่กับเราต้องให้ความสุขแก่เขาอย่าให้เดือดร้อนให้ได้รับความร่มเย็นโรงเรียนมีครูมีอยากเรียนก็เรียนเลยใครอยากบิณฑบาตก็ไปใค
รไม่ไปก็มีข้าวให้จากนั้นน้าองุ่นก็เล่าชีวิตส่วนตัวของปู่ผงว่าตั้งแต่น้ารู้จักปู่ผงมาน้าก็เห็นชีวิตแกลำบากมากตั้งแต่ยังไม่มีครอบครัวหรือตอนมีครอบครัวแล้วก็ลำบากบ้านที่ปู่ผงอยู่น้าไม่อยากให้ใครไปเลยเพราะสภาพมันแย่เหลือเกินเป็นกระต๊อบไม้เก่าๆเล็กๆพื้นที่กินที่นอนครัวทุกสิ่งทุกอย่างใช้พื้นที่เดียวกันหมดใต้ถุนบ้านก็สกปรกยุงชุมเป็นน้ำคร่ำเหม็นๆปู่ผงมีชีวิตที่ลำบากยากจนถึงขนาดหลวงปู่ท่านต้องเอ่ยปากให้ปู่ผงทำบุญตรงจุดนี้ปู่ผงเคยเล่าให้น้าฟังถึงตอนที่หลวงปู่พูดกับปู่ผงไว้ว่าไอ้ผงมึงเอาเงินมาทำบุญสร้างโรงเรียนปริยัติกับกูซึ่งปู่ผงก็ตอบท่านไปว่าทำไมจะต้องมาเอาเงินกับผมด้วยล่ะหลวงพี่ก็รู้ว่าผมไม่มีให้ไปเอากับนายห้างสวัสดิ์หรือคุณนายล้อมสิเขาก็สร้างให้แล้วหลวงปู่ก็บอกปู่ผงว่าไอ้ผงที่มึงยากจนอยู่ทุกวันนี้เพราะมึงไม่มีสายสมบัติติดตัวมาเลยมันถึงได้ยากจนถ้ามึงเอาเงินมาทำบุญกับกู25 บาทเนี่ยเท่ากับมึงจะได้สมบัติ1,000 ล้านติดตัวเชียวนะภพชาติต่อไปมึงจะไม่จนแบบนี้ปู่ผงก็เลยไปหาเงินมา25 บาทมาทำบุญสร้างโรงเรียนปริยัติกับหลวงปู่และหลวงปู่ก็บอกต่อว่าที่มึงทำบุญกับกูน่ะถูกพระธรรมกายนับอสงไขยองค์ไม่ถ้วนทีเดียวต่อไปคำว่าจนไม่ต้องพูดกันละต่อไปอีกกี่ภพกี่ชาติก็มีสายสมบัติติดตัวไปจะไม่ยากไม่จนอีกพอน้าฟังปู่ผงเล่าเรื่องนี้จบแล้วมารู้ถึงบุพกรรมของแกทีหลังว่าที่ปู่ผงจนมากก็เพราะอดีตชาติแกเคยเกิดเป็นมหาดเล็กที่ไม่ชอบทำทานและคิดเสียดายทรัพย์ที่พระราชาเอามาบริจาคและมักคิดในใจกลัวว่าสมบัติพระราชาจะหมดด้วยกรรมนี้เองทำให้ปู่ผงเกิดมาชาตินี้ทั้งจนทั้งลำบากนี่ขนาดแกแค่คิดเสียดายแทนนะแล้วคนที่ห้ามทำบุญกับหลวงปู่หรือขวางการทำบุญกับท่านน้าไม่อยากจะนึกเลยว่าชาติหน้าเขาจะลำบากยากจนขนาดไหนน้าว่าเรื่องนี้มันให้ข้อคิดเพราะจริงๆหลวงปู่ท่านไม่ได้อยากได้เงินของปู่ผงเลยสักนิดเพราะมีคนแห่ไปทำบุญกับท่านเหลือเฟือและท่านจะช่วยปู่ผงโดยให้เงินปู่ผงไว้ใช้โดยไม่ลำบากก็ยังได้แต่หากใช้วิธีนี้ชาติหน้าปู่ผงก็ยังลำบากยากจนอยู่ดีแต่ท่านคิดช่วยปู่ผงโดยให้ปู่ผงทำบุญทั้งที่เงิน25 บาทมันมากสำหรับปู่ผงจริงๆแต่ท่านก็ยังให้ปู่ผงทำเพื่อไม่ให้ปู่ผงต้องเกิดมาจนอีกชาติหน้าหลังจากที่ปู่ผงทำบุญกับหลวงปู่ไปแล้วท่านก็ได้มอบพระของขวัญให้ปู่ผงองค์หนึ่งท่านบอกว่าให้เก็บพระของขวัญไว้ให้ดีมึงรู้ไหมถ้าใครเอาไปบูชาเท่ากับมีสมบัติเป็น1,000 ล้านทีเดียวถ้าบูชาดีๆก็เท่ากับมีสมบัติจักรพรรดิทีเดียวซึ่งปู่ผงก็ได้ทำตามที่หลวงปู่แนะนำและนำพระของขวัญพกติดตัวจนวันที่ได้พบกับอานุภาพในวันที่ขึ้นรถเมล์จากสุพรรณมานครปฐมพอรถเมล์วิ่งมาถึง3 แยกก็คว่ำทั้งคันคนในรถ11 คนหัวร้างข้างแตกแขนหักเลือดออกแต่ปู่ผงไม่เป็นอะไรเลยซึ่งปู่ผงอัศจรรย์ใจมากอีกหนครั้งที่หลานชายแกขับแท็กซี่ไปชนมารถพังหมดใครเห็นก็นึกว่าไม่รอดพอถามว่ามึงรอดมาได้ยังไงวะหลานชายก็บอกว่าเหมือนมีคนจับอุ้มออกไปซึ่งในรถมีรูปหลวงปู่วัดปากน้ำแปะอยู่หน้ารถทำให้รอดมาได้ตั้งแต่ปู่ผงรู้จักวัดพระธรรมกายแกก็ได้ไปวัดแต่ก็ไปไม่ค่อยไหวเพราะชรามากแล้วถ้าจะไปต้องให้คนพาไปแต่น้าสังเกตเห็นว่าปู่ผงปีติดีใจในทุกครั้งไม่ว่าวัดจะมีการทำบุญอะไรโดยเฉพาะบุญที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่น้ายังชวนแกไปวัดพระธรรมกายเลยน้าบอกแกว่าหลวงพ่อธรรมชโยท่านจะสร้างวิหารเอาไว้ประดิษฐานรูปหล่อทองคำของหลวงปู่ไปเอาบุญกันไหมปู่ผงแกตอบว่ากูอยากไป
แต่กูขี้เยี่ยวลำบากที่กูอยากไปเพราะหลวงพี่เคยบอกกูว่าใครทำอะไรให้หลวงพี่ไม่ว่าท่านตายแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่ได้บุญไม่ต้องพูดกันละวะน้าก็ถามปู่ผงว่าทำไมไม่ต้องพูดล่ะปู่ผงบอกว่าก็ได้บุญมากนะสิน้าก็ถามต่อว่าได้บุญขนาดไหนปู่ผงบอกว่าบอกไม่ถูกประมาณไม่ได้หลวงพี่ท่านว่าเป็นไขกับทีเดียวและสุดท้ายน้าก็ถามปู่ผงว่าตกลงจะไปแน่หรือเปล่าปู่ผงบอกว่าแน่แล้วปู่ผงก็ถามว่ามึงจะมารับกูหรือเปล่าน้าก็บอกว่ามาปู่ผงมักจะพูดเสมอว่าหลวงปู่ท่านเป็นคนจริงทำอะไรแล้วทำจริงอย่างที่หลวงปู่เคยพูดให้ปู่ผงฟังว่าถ้าไม่ชนะมารจะไม่ไปไหนยอมตายอยู่ที่วัดปากน้ำถ้าสู้ไม่ได้ท่านไม่ยอมถึงตายแล้วเกิดใหม่ท่านก็ต้องปราบมารให้สิ้นเชื้อตอนที่หลวงปู่สู้กับมารมันถามหลวงปู่ว่าจะปราบหรือจะโปรดหลวงปู่บอกว่าปราบมันบอกหลวงปู่ว่ามีแต่เขาจะโปรดหลวงปู่เก่งขนาดไหนจะปราบหลวงปู่บอกปราบอย่างเดียวไม่โปรดด้วยความที่เราเป็นลูกหลานแท้ๆของหลวงปู่สิ่งหนึ่งที่เราห่วงกันมากก็คือกลัววิชาธรรมกายที่หลวงปู่อุตส่าห์ค้นพบจะไม่มีผู้สืบทอดเรื่องนี้น้าเคยได้ยินปู่ผงคุยกับปู่ใสซึ่งเป็นหลานหลวงปู่คุยเรื่องนี้กันเป็นปีถามกันไปถามกันมาอยู่หลายครั้งปู่ใสพูดกับปู่ผงว่าถ้าหลวงพี่เป็นอะไรไปก็ห่วงแต่วัดปากน้ำว่าพระเถรเนนชีจะพากันอดปู่ผงก็ตอบว่าหลวงพี่น่ะไม่ห่วงหรอกวัดปากน้ำท่านห่วงวิชาธรรมกายของท่านแต่ในช่วงหลังปู่ผงก็มาบอกปู่ใสว่าตอนนี้หลวงพี่ท่านไม่ห่วงแล้วนะปู่ใสถามว่าทำไมปู่ผงก็ตอบอีกว่าหลวงพี่ท่านบอกว่าผู้สืบทอดวิชาน่ะเกิดแล้วปู่ใสก็ถามว่าใช่ญาติเราหรือคนในวงวานของเราหรือเปล่าปู่ผงก็ตอบว่าเปล่าเป็นคนสิงห์บุรีเรื่องผู้สืบทอดนี้เป็นเรื่องที่อยู่ในใจน้ามาตลอดจนกระทั่งน้าได้มีโอกาสมาทราบประวัติหลวงพ่อธรรมชโยจากหนังสือโลกทิพย์เมื่อ20กว่าปีก่อนนี้ว่าท่านเป็นคนสิงห์บุรีและได้ศึกษาวิชาธรรมกายของหลวงปู่จากคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงพอน้าและญาติอ่านเสร็จตอนหลังก็จ้างรถชวนญาติหลวงปู่มาวัดพระธรรมกายมากราบหลวงพ่อธรรมชโยกัน10 กว่าคนพอเจอท่านเท่านั้นแหละป้าละอหลานสาวแท้ๆของหลวงปู่ท่านก็ปล่อยโฮร้องไห้ใหญ่เลยบอกพวกเรามาถูกทางแล้วเพราะหลวงปู่เคยบอกไว้ว่าคนได้ธรรมกายจะสว่างแบบนี้และนับจากนั้นน้าก็ไปวัดสร้างบารมีเรื่อยมาและย้อนกลับไปหาปู่ผงใหม่ให้แกช่วยเล่าเรื่องเกี่ยวกับผู้สืบทอดให้น้าฟังอีกแกบอกว่าเคยถามหลวงปู่เรื่องนี้หลายครั้งและแกก็ยังย้ำในอีกครั้งล่าสุดว่าหลวงพี่เคยบอกอีกในช่วงที่อาพาธมากๆใกล้มรณภาพว่าคนดีเข้ามาแล้วจะมาแทนมาจากทางสิงห์บุรีคนนั้นเขาดีเขามีวิชาธรรมกายเด่นมากบุญบารมีของเขามากเขาจะเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกต่อมาในบั้นปลายชีวิตปู่ผงมองไม่เห็นมีอาการเหมือนเป็นตาต้อจึงได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อธรรมชโยให้หมอไปรักษาตาให้แต่หมอบอกว่าประสาทตาตายหลายปีแล้วไม่สามารถรักษาหายได้ต่อมาปู่ผงเสียชีวิตด้วยโรคอัมพฤกษ์ขณะที่อายุได้90 ปียังมีอีกมากที่เกี่ยวกับหลวงปู่และคุณวิเศษของท่านจะให้เล่าต่อเดี๋ยวจะไม่จบแต่สิ่งหนึ่งที่น้าอยากจะบอกคือการที่น้าได้มาเป็นลูกหลานหลวงปู่แท้ๆเป็นสิ่งที่ทำให้น้าภูมิใจที่สุดเพราะหลวงปู่ท่านจะรื้อสัตว์ขนสัตว์ไปจนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรมน้าจึงได้อธิษฐานตอกย้ำทุกครั้งขอให้ได้เกิดเป็นสายเลือดเป็นเชื้อสายของท่านอีกทุกภพทุกชาติและขอให้ได้มาเล่าเรื่องราวของท่านเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับท่านถ้าน้าไม่รู้ก็ขอให้รู้ที่รู้แล้วก็ขอให้จำได้แม่นยำ
เพื่อเอาไว้ถ่ายทอดให้คนรุ่นหลังฟังเพื่อช่วยท่านทำรงไว้ซึ่งวิชาธรรมกายงานใดที่ใครทำไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่แต่มาถึงมือน้าจะขอเอาชีวิตเป็นเดิมพันทำให้สำเร็จทุกอย่างและสุดท้ายนี้ก็ใกล้วันหล่อหลวงปู่ทองคำเข้ามาทุกวันแล้วอย่าลืมชวนกันไปเอาบุญกับท่านเยอะๆนะบทที่4พลิกชีวิตด้วยบุญหล่อรูปเหมือนหลวงปู่ด้วยทองคำหากคุณมาเจอสามีภรรยาคู่หนึ่งที่เข้าวัดพระธรรมกายพร้อมกับมีหนี้สินท่วมตัวเหยียบ2 ล้านบาทหนำซ้ำบ้านและรถกำลังจะถูกยึดคุณจะคิดไหมว่านับจากนั้นเพียงแค่3 ปีเขาจะผงาดขึ้นมาเป็นเศรษฐีเงินล้านคุณอภิเชษฐ์มดแสงผู้เป็นสามีและคุณสมบุญเขตสุภโชติกุลผู้เป็นภรรยาเล่าว่าปี 2551 นับเป็นช่วงที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตก็ว่าได้ถือเป็นช่วงที่สิ้นไร้ไม้ตอกมากที่สุดเพราะเป็นหนี้บัตรเครดิตทั้งหมด7 ใบหนำซ้ำอย่างตกอยู่ในสภาพที่กำลังจะไม่มีที่ซุกหัวนอนเพราะบ้านและรถกำลังจะถูกยึดซ้ำร้ายเรายังแอบคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะหาทางหนีไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้อยากไปอยู่ในที่ที่ไม่มีใครรู้จักเพราะเครียดมากจนไม่รู้จะหาทางออกให้กับชีวิตที่ยากจนขนาดนี้ได้ยังไงและที่แย่หนักไปกว่านั้นก็คือความจนมันไม่ได้ครอบงำเฉพาะเรา2 สามีภรรยาเท่านั้นเพราะเรามีลูกชายเล็กๆอายุ5 ขวบและแม่แท้ๆที่ต้องทนตกทุกข์ได้ยากอยู่บนความจนกับเราด้วยอย่างเช่นเวลาลูกชายร้องกินนมเย็นปั่นเราเองก็ยังไม่มีปัญญาจะซื้อให้เขากินเหมือนเด็กคนอื่นๆเลยอีกทั้งเรายังได้แต่มองด้วยอาการน้ำตาซึมที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะชีวิตเรา2 สามีภรรยาไม่ได้ร่ำรวยมาแต่อ้อนแต่ออกคือพอเรียนจบก็เป็นมนุษย์เงินเดือนที่หาเช้ากินค่ำเหมือนคนธรรมดาทั่วไปแต่เนื่องจากตอนหลังเราทั้งสองอกหักจากงานประจำที่ทำอยู่ก็เลยลาออกมาทำธุรกิจขายตรงด้วยกันซึ่งเราทั้งสองก็ล้มลุกคลุกคลานอยู่ในธุรกิจนี้นานถึง7 ปีหนำซ้ำพอทำไปทำมาก็ยิ่งจนลงจนหนี้สินท่วมหัวมากถึง2 ล้านบาททำให้เราหาทางออกให้กับชีวิตไม่ได้แต่โชคยังดีในช่วงเวลาที่กำลังสิ้นไร้ไม้ตอกนี่เองก็มีพี่คนหนึ่งชวนไปวัดพระธรรมกายเราก็ได้แต่ปฏิเสธเขาไปหลายครั้งจนสุดท้ายก็มาคิดใหม่ว่าไปก็ไปยอมไปตามคำชวนของเขาสักครั้งจะได้จบเขาจะได้ไม่ต้องมาตื้ออะไรอีกเราก็เลยยอมไปวัดครั้งแรกในเดือนตุลาคม 2551 ด้วยเหตุนี้จึงทำให้มีโอกาสไปกราบรูปหล่อหลวงปู่วัดปากน้ำทองคำในมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีจนเราเกิดความรู้สึกดีและปีติมากอย่างบอกไม่ถูกหลังจากนั้นเพียงแค่สัปดาห์เดียวเราก็ทราบว่าทางวัดพระธรรมกายจะมีการหล่อหลวงปู่ทองคำองค์ที่5เลยรู้สึกดีใจแบบสุดๆคิดขึ้นทันทีว่าจะต้องไปร่วมพิธีนี้ให้ได้ทั้งที่จากเดิมคิดว่าจะไปวัดนี้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแต่เนื่องจากการหล่อพระด้วยทองคำที่ใหญ่มากขนาดนี้หาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วอีกทั้งตั้งแต่ออกมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็ไม่เคยทำบุญอะไรที่ให้อานิสงส์มากถึงขนาดนี้มาก่อนทำให้พอถึงวันจริงขณะที่หลวงพ่อกำลังทำพิธีหล่อหลวงปู่อยู่เราเกิดเป็นอะไรก็ไม่ทราบคืออยู่ๆมันก็เกิดมหาศรัทธาอย่างแรงกล้าขนลุกชูชันปีติดีใจalert จนต้องเอาเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตที่มีติดตัวอยู่แค่ 1,000 บาททำบุญหล่อหลวงปู่ทันทีซึ่งพอทำเสร็จเราก็ไม่รู้เป็นอะไรไปอีกคือเอาแต่ร้องไห้น้ำตาไหลพรากขนลุกชูชันยิ้มไม่หุบเลยจนต้องหันไปถามพี่ข้างๆว่าพี่หญิงเป็นอะไรไปไม่รู้คือตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยมีอาการแบบนี้ซึ่งพี่ข้างๆเขาก็บอกว่าเขาเรียกว่าอาการปลื้มจากนั้นเราก็อธิษฐานในใจกับหลวงปู่ว่าด้วยบุญที่ลูกตั้งใจเอาเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตทำบุญหล่อหลวงปู่ไปนั้นขอให้ตัวลูกพ้นวิกฤตชีวิตในครั้งนี้ให้ได้ให้หมดหนี้หมดสินสามารถกลับมาลืมตาอ้าปากได้และนับจากนั้นเป็นต้นมา
ชีวิตเราก็เริ่มพลิกเลยคือมีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นเรื่อยๆเพราะช่องทางดีๆโอกาสดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตที่เราเองก็คาดไม่ถึงคือมีคนมาแนะนำธุรกิจขายตรงตัวใหม่ให้กับเราอีกแต่เนื่องจากชีวิตเราผ่านความชอกช้ำในธุรกิจขายตรงมาอย่างโชคโชนนานถึง7 ปีแล้วก็เลยทำให้รู้สึกไม่มั่นใจเพราะกลัวจะกลับไปจนหนักกว่าเดิมเข้าไปอีกดังนั้นเรา2 คนจึงปรึกษากันว่าจะต้องเติมบุญให้ตัวเองก่อนจึงจะเริ่มทำธุรกิจตัวใหม่ได้ด้วยการส่งสามีไปบวชรุ่น 7,000 รูป 7,000 ตำบลซึ่งก็โชคดีค่ะที่วัดพระธรรมกายเขาให้บวชฟรีเพราะตอนนั้นเราไม่มีเงินซื้อแม้กระทั่งเสื้อขาวที่ต้องใส่ก่อนบวชเลยและพอบวชเสร็จก็ออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับธุรกิจขายตรงตัวใหม่โดยอธิษฐานขอหลวงปู่ว่าขออย่าให้เป็นอย่างครั้งที่ผ่านๆมาซึ่งก็อัศจรรย์อย่างเหลือเชื่อจริงๆคือเราได้เงินก้อนใหญ่จากธุรกิจใหม่ในระยะเวลาที่รวดเร็วและเป็นจำนวนมากถึง 380,000 บาทจากนั้นเราก็เอามาทำบุญต่อบุญโดยการทอดกฐินปี 2552 ไป1 แรกของชีวิตทันทีและพอทำบุญเสร็จก็อธิษฐานเอาบุญต่อบุญอีกจนมีรายได้เข้ามาอย่างอัศจรรย์ทำให้สามารถสร้างองค์พระได้ครบทั้งครอบครัวและมีเงินมากถึงขนาดเอามาทำบุญทอดกฐินในปี 2553 ได้ถึง2 จากนั้นเราก็อธิษฐานเอาบุญต่อบุญอีกจนธุรกิจของเราดีขึ้นแบบพรวดพลาดก้าวกระโดดจนสามารถใช้หนี้2 ล้านบาทสามารถไถ่รถและบ้านคืนได้แบบหมดจดและที่น่าทึ่งที่สุดก็คือมีเงินทำบุญสร้างอาคารพระผู้ปราบมารในปี 2554 พุ่งสูงไปที่1 แรกของชีวิตซึ่งบุญที่ได้ทำเพื่อเชื่อมสายบุญกับหลวงปู่นี่เองทำให้เกิดปรากฏการณ์ประหลาดและประทับใจแบบสุดๆเพราะอยู่ๆธุรกิจของเราก็โตแบบพุ่งกระฉูดปรูดปราดมีเงินทะลักเข้ามาจากทุกทิศทางมีรายได้ก้อนโตระดับ M หลังจากที่ทำบุญ M ไปแค่2 เดือนเท่านั้นเองและพอถึงตรงนี้ก็อยากจะบอกทุกคนว่าเราพลิกชีวิตด้วยบุญจากการหล่อทองหลวงปู่จริงๆเพราะตลอด7 ปีที่ผ่านมาเราไม่ได้ขี้เกียจเลยอีกทั้งยังขยันอดหลับอดนอนทำธุรกิจขายตรงเหนื่อยจนสายตัวแทบขาดและยังไม่ประสบความสำเร็จเลยอีกทั้งยิ่งทำก็ยิ่งติดลบแต่พอเราได้ทำบุญหล่อหลวงปู่จนช่องทางบุญในตัวเราถูกเปิดขึ้นหลังจากนั้นเมื่อเราคิดจะทำอะไรมันก็ง่ายไปหมดทำให้ทุกวันนี้ผิดกับเมื่อก่อนมากคือเรา2 คนทำงานอยู่ที่บ้านมีเวลาไปทำบุญหมดหนี้หมดสินมีบ้านหลังใหม่ราคาหลายล้านส่วนลูกชายและแม่ก็มีชีวิตที่สุขสบายแถมมีเงินทำบุญเป็น M ช่างน่าอัศจรรย์จริงๆและพอถึงงานบุญหล่อหลวงปู่องค์นี้ครอบครัวเราก็ตั้งใจจะทำบุญหล่อทองท่านด้วยทองคำ1 กิโลกรัมเพราะบุญนี้เป็นบุญใหญ่ที่มีอานิสงส์พลิกชีวิตคนในครอบครัวเรามาแล้วบทที่ 5ทำไมต้องหล่อหลวงปู่ด้วยทองคำแท้พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกายหรือหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นพระภิกษุที่เปี่ยมล้นไปด้วยคุณธรรมและคุณวิเศษอย่างจะนับจะประมาณไม่ได้ดังนั้นศิษยานุศิษย์ผู้เคารพศรัทธาเลื่อมใสท่านจากทั่วทุกมุมโลกจึงพร้อมใจกันหล่อรูปเหมือนท่านด้วยทองคำแท้การหล่อรูปเหมือนของหลวงปู่ด้วยทองคำเป็นการประกาศให้โลกรับรู้ถึงคุณความดีของท่านด้วยวิธีอันชาญฉลาดเพราะการหล่อท่านด้วยทองคำจะทำให้ชาวโลกต่างสงสัยและเกิดคำถามตามมาอย่างนับไม่ถ้วนว่าทำไมต้องหล่อท่านด้วยทองคำและนั่นเป็นโอกาสที่เหล่าศิษยานุศิษย์จะได้เล่าถึงประวัติคุณธรรมคุณวิเศษและมโนปณิธานของท่านและชักชวนให้บุคคลเหล่านั้นทำตามข้อวัดปฏิบัติอันดีงามของท่านอีกทั้งเมื่อระยะเวลาผ่านไปจนเข้าสู่ยุคที่ทองคำหายากและราคาสูงมากกว่านี้หรืออีก1,000 ปีข้างหน้าก็จะเกิดคำถามให้โจทย์ขานซ้ำๆอย่างไม่รู้จบว่าทำไมชาวโลกยุคหนึ่งจึงเกิดมหาศรัทธาอย่างแรงกล้า
ร่วมใจกันหล่อรูปเหมือนท่านด้วยทองคำแท้ซึ่งเป็นวัสดุที่มีมูลค่ามหาศาลขนาดนั้นและปริศนาตรงนี้เองจะตรึงให้ชาวโลกมุ่งค้นหาคำตอบว่าท่านเป็นใครสำคัญอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลที่กำลังประสบความทุกข์และดิ้นรนเพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์อยู่ในขณะนั้นเมื่อได้มาพบรูปเหมือนหลวงปู่ที่หล่อจากวัสดุที่มีค่าสูงสุดก็จะสนใจหันมาศึกษาเรื่องราวของท่านจนเกิดความเลื่อมใสรู้สึกซาบซึ้งและหันมาปฏิบัติธรรมเพื่อหาทางพ้นทุกข์ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังเช่นหลวงปู่ดังนั้นการหล่อรูปเหมือนหลวงปู่ด้วยทองคำจึงถือเป็นมหากุศลอันยิ่งที่จัดว่าเป็นอามิสบูชาที่ก่อให้เกิดการปฏิบัติบูชาอย่างต่อเนื่องในอนาคตอย่างไม่ขาดสายเพราะเมื่อชาวโลกได้มาสักการะบูชาท่านแล้วก็จะปฏิบัติตามอย่างท่านและการปฏิบัติบูชานั้นเป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นการบูชาอย่างสูงสุดเหตุแห่งความยากในการหล่อรูปเหมือนหลวงปู่การหล่อรูปเหมือนหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญไม่ใช่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นง่ายๆดังนั้นสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านไม่ควรพลาดโอกาสในการสั่งสมบุญนี้เพราะการหล่อรูปเหมือนหลวงปู่วัดปากน้ำเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นท่ามกลางเหตุความยากดังต่อไปนี้คือ 1. พระภิกษุที่เปี่ยมล้นด้วยคุณธรรมคุณวิเศษและเป็นเนื้อนาบุญที่มีความบริสุทธิ์บริบูรณ์เช่นหลวงปู่วัดปากน้ำเป็นบุคคลที่บังเกิดขึ้นได้ยากมากอีกทั้งท่านต้องมีบุญที่สั่งสมมาทางด้านนี้มากหรือมีคุณธรรมมากพอที่จะดลใจให้มนุษย์ยุคนี้เกิดมหาศรัทธาอย่างแรงกล้าคิดหล่อท่านด้วยวัตถุธาตุอันเลิศเช่นทองคำแท้ 2. ทองคำเป็นวัสดุที่มีราคาสูงลิบอย่าว่าแต่การหล่อหลวงปู่ด้วยทองคำจะเป็นเรื่องยากแสนยากเลยแค่จะหาบุคคลผู้ดำริหรือคิดริเริ่มในการหล่อก็นับว่าเป็นการยากมากแล้วดังนั้นการหล่อหลวงปู่ด้วยทองคำแท้จึงเป็นโอกาสที่เกิดได้ยากยิ่ง 3. ในโลกนี้มีน้อยคนนักที่สามารถเป็นศูนย์รวมใจในการรวบรวมทองคำแท้จำนวนมหาศาลมาหล่อพระ 4. ผู้ที่คิดจะหล่อรูปเหมือนหลวงปู่ต้องมีบุญที่เคยสั่งสมมากับท่านหรือแม้ไม่เคยสั่งสมบุญมากับท่านก็ต้องมีบุญพิเศษอื่นๆที่เคยสั่งสมมาในอดีตมาดลจิตดลใจให้เกิดปัญญาคิดสร้างบุญใหญ่เพื่อต่อบุญให้กับตนเองได้ 5. หากเราเป็นผู้มีทรัพย์น้อยแต่เกิดมหาศรัทธาคิดอยากจะหล่อพระขนาดใหญ่ด้วยทองคำแท้ทั้งองค์ตามลำพังตลอดชีวิตนี้เราก็คงหมดโอกาสที่จะได้บุญใหญ่นี้ไปเนื่องจากมีทรัพย์ไม่พอ 6. แม้คนที่มีทรัพย์มากสามารถหล่อพระทั้งองค์ตามลำพังด้วยทรัพย์ส่วนตัวได้การหล่อก็จะไม่ทรงพลานุภาพเท่ากับการหล่อพระที่เกิด